มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กไก่จะมาเล่าซีรีส์เรื่องใหม่คราวนี้เป็นเรื่องยาวมีทั้งหมด30ตอนนะคะชื่อเรื่องสตรีเช่นฆ่าหาได้ยากยิ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะทุกคนได้เฉินตูหลิงกับซินหวินหลายมาเล่นเป็นพระนางมีนิยายด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องนี้นะปรับมาจากนิยายค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าถ้าใครอยากไปอ่านนิยายก็คือกดไปได้ตามลิงก์ที่ให้มานี้เลยนะทุกคนเปิดเรื่องมาเป็นเสียงนางเอกหรือว่าจวงหานเยี่ยนที่รับบทโดยเฉินตูหลิงเล่าเรื่องอดีตให้เราฟังว่าคืนที่นางเอกเกิดท่านปู่ก็เสียชีวิตนักพรตทำนายว่านางเอกเป็นผีเท้าแดงมาเกิดจะนำหายนะมาให้ทางบ้านนางเอกก็เลยโดนส่งตัวไปต้านโจที่อยู่ไกลเป็นพันลี้ไปฝากเลี้ยงบ้านเพื่อนร่วมเรียนของพ่อนางเอกแล้วนางเอกก็คือโตมาแบบโดนคนบ้านนี้ทารุณมาตลอดกินไม่เคยอิ่มนอนไม่เคยอุ่นนางโดนกรอกหูว่านางไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่ว่ามีแม่เป็นสตรีสูงศักดิ์ตลอด17ปีคำว่าครอบครัวอะไรไม่รู้จักทั้งนั้นนางเอกก็คือน่าสงสารมากแล้ววันหนึ่งนางเอกก็เกือบโดนอาที่เลี้ยงมาติดเหล้าบ้าราคะลงมือขืนใจนางเอกคือพยายามสู้อย่างสุดฤทธิ์แล้วเดือนนึงต่อมานางเอกก็ฝ่าหิมะสภาพเหมือนขอทานเข้าเมืองหลวงโอ้ยน่าสงสารแล้วนางเอกก็ไปลงที่หน้าจวนสกุลจวงเด็กน้อยชื่ออาจือแต่งตัวน่ารักออกมาเห็นก็ก้มลงถามว่าพี่สาวเป็นอะไรไหมซุนหมัวได้ยินนางเอกพึมพำว่าเป็นใครก็ตะโกนว่าคุณหนูสามกลับมาแล้วก็ไปตามคนไม่นานต่อมาพระเอกหน้าเหี้ยมมาจากศาลต้าหลี่มาถามนางเอกว่าคดีที่อากับอาสะใภ้ที่เลี้ยงนางเอกมาโดนฆ่าส่งไปที่ศาลต้าหลี่แล้วนางเอกหนีตายมาได้ไงนางเอกบอกว่าคนลงมือคือโจรสลัดอุ๊ยพระเอกเปลี่ยนมาถามว่าแล้วนางเอกหาโจรสกุลจวงเจอได้ยังไงที่เมืองหลวงนางเอกก็บอกว่านางแค่ลองถามดูเท่านั้นมันก็ไม่ยากพระเอกถามว่าโจรสลัดแต่งตัวยังไงนางเอกก็ตอบได้อย่างชัดเจนอ้างว่าต้องจำหน้าพวกมันให้ได้เพื่อไปชี้ตัวล้างแค้นให้อากับอาสะใภ้ใส่ตาพระเอกไม่เชื่อนางเอกเลยอะโอ้โหใส่ตาเข้มมากส่วนนางเอกก็ดูอ่อนแอไอไม่หยุดพอพระเอกไปแล้วสาวใช้ที่ชื่อซูหงบอกว่าพระเอกชื่อจิงฟู่อินซีเป็นรองตุลาการศาลต้าหลี่และเป็นคู่มั่นนางเอกตั้งแต่อยู่ในท้องด้วยเฮ้ยซินหวินหลายคือแบบหล่อร้ายมากฉันรักเขาตั้งแต่เป็นโม่ฟางในเทียบท้าปัตตภีแล้วนะนางเอกมองส่งด้วยสายตาคมกริบนี่มันคู่รักกิ่งทองใบรับรองแพทย์ใช่ไหมซูหงเล่าต่อว่าหลายปีก่อนการมั่นหมายถูกเปลี่ยนคนเป็นคุณหนูใหญ่กับพระเอกแทนแต่นางไม่สะดวกเล่าเรื่องในบ้านมากไปกว่านี้เปลี่ยนมาเล่าว่าพระเอกเก่งมากทำคดียากๆอย่างคดีสำนักดาราศาสตร์ได้นางเอกแค่ยิ้มนิดเดียวเรียกพระเอกเป็นพี่เขยเบาๆสายตาสองคนนี้คือร้ายทั้งคู่ดูทรงจะเป็นตัวร้ายที่จับได้บทพระนางปะเนี่ยพระเอกกลับมาทำงานต่อได้ข่าวจากมู่เฟิงเจ้าหน้าที่ศาลต้าหลี่ว่าคนยังไม่สารภาพก็เลยไปดูเจอใต้เท้าห่วงที่ปรึกษาสำนักสารบัญกลางโดนจับยกบ้านและด่าพระเอกเป็นชุดเลยบอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนพ่อพระเอกนะแต่พระเอกเจอหน้าก็จัดการให้คนทรมานเอามีดปักมือใต้เท้าห่วงเอารายชื่อมาโชว์หราบอกว่าเผยกงก่อตั้งสำนักดาราศาสตร์กำจัดคนเห็นต่างจนก่อกบฏตอนนี้เผยกงชิงจบชีวิตในคุกไปแล้วใต้เท้าห่วงคิดว่าตัวเองยังจะรอดเหรอลูกน้องเป็น10พร้อมใจกันหันหลังส่วนพระเอกคุกเข่าลงพูดนิ่งๆว่าทรัพย์สมบัติของเผยกงอยู่ไหนกันแน่กระซิบว่าถ้าบอกจะใช้กลยุทธ์จักรจั่นลอกคราบช่วยเอาไหมแต่ว่าใต้เท้าห่วงด่าพระเอกต่อก็เลยเจอพระเอกเอามีดเสียบพุงจนหมดลมพระเอกร่ายความผิดยาวเหยียดบอกว่าสมควรตายแล้วก็เช็ดมือตัวเองที่เปื้อนเลือดสะอาดก่อนเคลื่องภาชนะทิ้งแล้วจากไปส่วนนางเอกก็ตั้งการ์ดสูงกับที่บ้านจากประสบการณ์ที่ผ่านมาถึงแม้นางเอกจะเป็นลูกเมียเอกคนเดียวของสกุลจวงก็เหอะอนุโจที่ให้กำเนิดลูกชายรีบฝ่าหิมะมาดูนางเอกรีบสะจนล้มต่อหน้านางเอกเลยเห็นนางเอกใส่เสื้อน้อยชิ้นก็เอาเสื้อคลุมตัวเองให้บอกให้เรียกนางว่าแม่เล็กโจก็ได้นางเอกก็เลยขอร้องให้พานางไปกราบผู้อาวุโสหน่อยแม่เล็กโจเหลือบเห็นแล้วว่ามือนางเอกนี่มีแต่รอยแผลระหว่างทางแม่เล็กโจบอกว่าวันนี้เที่ยงมีงานมั่นหมายของน้องสี่ลูกชายของนางกับลูกสาวคนรองของเสนาหารแต่ว่ามีปัญหาทะเลาะกันพ่อนางเอกกำลังแก้ไขอยู่นางเอกรู้ดีว่าเป็นเพราะนางแน่นางมีชะตาทำให้ปู่ตายตั้งแต่ตอนที่นางเกิดอากับอาสะใภ้ก็ตายไปอีกแต่แม่เล็กโจปลอบว่าอย่าไปคิดมากทัญญาหรือเหล่าไทยดูแข็งแรงสุดๆกินยาบำรุงไม่หยุดจนเลือดกำเดาไหลแต่พอได้ยินว่านางเอกจะมาก็รีบปฏิเสธว่าไม่พบอ้างว่าป่วยนางเอกรู้ทันถัดมาแม่เล็กโจก็พานางเอกมาที่หอเจียนเจียเรือนของแม่นางเอกหรือฮูหยินใหญ่แต่ว่าไม่ได้เข้าแม้แต่ประตูหน้าจ้าเรือนนี้ล็อกอยู่ตลอดนางเอกยังได้ยินเสียงของจวงอุ๋ยซานคุณหนูรองโวยวายอยู่ในนั้น
แม่เล็กโจเล่าว่าจวงอุ๋ยซานเลี้ยงม้าก่อกวนความสงบก็เลยโดนกักบริเวณไม่มีอะไรมากแล้วเสนอให้นางเอกย้ายมาอยู่ที่เรือนนางด้วยกันตกค่ำซูหงเอาขนมมาให้ชิมนางเอกได้แต่คิดในใจว่าเมื่อก่อนนางได้กินแต่ขนมถั่วเขียวที่ทางนี้ส่งมาแต่ซูหงเพิ่งจะบอกว่าขนมถั่วเขียวสำหรับคนรับใช้เจ้านายได้กินขนมที่ดีกว่านี้มากนางเอกได้ยินเสียงแม่เล็กโจสั่งสาวใช้ห้ามละเลยนางเอกเด็ดขาดแต่ว่าเพราะเดิมเรือนเราก็ขัดสนขอจ่ายเงินเดือนสาวใช้ช้าหน่อยพวกสาวใช้บางคนประท้วงว่าจะรับนางเอกมาเป็นภาระเพิ่มทำไมแม่เล็กโจก็ปรามว่าพวกเราเป็นสตรีต้องคอยดูแลกันสาวใช้มารายงานว่าเรือนน่าวุ่นวายไปใหญ่แล้วจนแม่เล็กโจรีบไปดูนางเอกออกมาถามรายละเอียดยายสาวใช้ชื่อหลางที่รังเกียจนางเอกก็กล้ามากพูดเหน็บนางเอกแบบไม่เห็นหัวจนนางเอกทำนิ่งๆว่าบ่าวพลังปักต้องทำยังไงซูหงบอกว่าต้องโดนตบปากแต่ไม่ทันไรจวงอุ๋ยฉือหรือว่าคุณชายสี่น้องสี่ของนางเอกก็มาหาแม่เล็กโจถึงนี่จวงอุ๋ยฉือมาถึงก็เรียกนางเอกเป็นผีเท้าแดงหลังสอบทันทีว่านางเอกย้ายมาที่นี่เรือนปีกข้างที่ใหญ่ที่สุดของอุ๋ยฉือตอนนี้แบ่งให้นางเอกพักอุ๋ยฉือได้ยินปุ๊บก็แล่นเข้าไปคว้าของนางเอกมาโยนทิ้งบอกว่าทำลายงานแต่งตัวเองยังจะมาแย่งที่พักอีกอุ๋ยฉือตั้งหากที่เป็นลูกชายคนเดียวของพ่อนางเอกดวงซวยทำคนตายแล้วยังทำให้พ่อต้องบากหน้าไปขอโทษคนอื่นหาว่าเป็นความผิดนางเอกจะไล่ไปจากนี่นางเอกพูดว่านางผิดไปแล้วก่อนอมยิ้มว่าที่ทำลายกันผิดที่นางไปทำลายการแต่งงานการหวังไต่เต้าคนมีอำนาจของอุ๋ยฉือได้ยินก็เดือดจัดผลักนางเอกตกสระบัวที่มีน้ำแข็งบางๆปกคลุมอยู่นางเอกลุกแล้วก้าวออกมายิ้มว่าตีนางจนตายบ้านนั้นเขาก็ไม่ยอมให้อุ๋ยฉือแต่งเข้าไปรอบอุ๋ยฉือจะลงไม้ลงมือต่อแต่บ่าวชายรีบห้ามและแม่เล็กโจก็กลับมาพอดีแม่เล็กรีบขอโทษขอโพยนางเอกว่าเป็นความผิดนางที่ตามใจลูกจนเสียคนเดี๋ยวจะไปรายงานพ่อตามจริงอย่างแน่นอนนางเอกยิ้มถามว่าแม่เล็กโจอยู่นี่มานานยังแม่เล็กบอกว่านานมากแล้วแต่งเข้ามาก่อนพ่อจะแต่งฮูหยินใหญ่แม่นางเอกยิ้มบอกว่าการกระทำแม่เล็กเหมือนแต่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะอุ๊ยนางเอกฉลาดมากนางเอกถามเรื่องคนที่แต่งกับพระเอกขึ้นมาแม่เล็กก็บอกว่าคือจวงอุ๋ยฉินลูกสาวนางเองทำหน้าเศร้าบอกว่าตายไปหลายปีแล้วน้ำตาคลอไม่ยอมเล่าว่าตายได้ยังไงแล้วให้นางเอกพักผ่อนพอซูหงเอายาแก้ไอเย็นมาให้นางเอกกลับไม่ดื่มแต่ยกไปให้ทัญญาแทนสาวใช้รีบโกหกว่าทัญญาพักผ่อนไปแล้วตอนนี้เองก็มีคนชุดดำถือดาบมานางเอกเอากล่องยารับไว้แล้ววิ่งเข้าไปปกป้องทัญญาพอดีบ่าวในบ้านมาทันมือสังหารก็เลยหนีไปนางเอกล้มลงไปบนพื้นหันไปอีกทีก็เห็นพระเอกยืนอยู่นิ่งๆแล้วอะอะไรคะเนี่ยเดือดตั้งแต่ตอนแรกพระเอกดื่มชาบอกว่าพอดีตั้งใจมาดูนางเอกเรื่องคดีต้านโจแล้วถามว่าคิดว่าอุ๋ยฉือไปจ้างคนมาเก็บนางหรอแม่เล็กโจรีบบอกว่าเข้าใจผิดหรือเปล่านางเอกก็บอกว่าคงไม่ใช่แต่พระเอกตอบกลับว่านางเอกเพิ่งกลับเข้าบ้านรู้ได้ยังไงว่าคนไหนนิสัยเป็นยังไงอุ๋ยฉือเข้ามากับปากดีไม่สนพระเอกเดินนิ่งๆหันไปขู่ให้สาวใช้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นซูหงก็เลยยอมเล่าเรื่องทั้งหมดนางเอกยอมรับว่านางเป็นฝ่ายยั่วยุอุ๋ยฉือจริงๆจนอุ๋ยฉือพูดว่าจะตีนางให้ตายพระเอกหันไปพูดว่าจะพาอุ๋ยฉือกลับศาลต้าหลี่แม่เล็กโจละลังมากบอกให้รอพ่อนางเอกกลับมาก่อนดีไหมจังหวะนี้ฮูหยินใหญ่หรือแม่นางเอกชื่อจริงหรวนซีเหวินก็เข้ามาแบบนั่งรถเข็นค่ะถามเสียงเฮียมว่าไหนใครว่าที่นี่ไร้คนคุมมาถึงก็สั่งโบยนางเอก30ทีข้อหาก่อความวุ่นวายในเรือนหลังจนพระเอกอดเหลือบมองนางเอกไม่ได้นางเอกหันไปมองแม่น้ำตาคลอใส่ตาว่างเปล่าในใจนางเอกเศร้ามากว่าแม่ไม่ใช่ที่พึ่งพิงอะไรให้นางได้เลยก่อนโดนโบยนางเอกถามว่านางทำผิดอะไรสาวใช้ข้างกายฮูหยินใหญ่ก็บอกว่าเพราะนางเอกเอาเรื่องไปฟ้องคนศาลต้าหลี่เรื่องในบ้านก็ต้องจัดการกันเองแต่นางเอกข้ามหัวผู้ใหญ่นางเอกบอกว่านางไม่ได้ฟ้องฮูหยินใหญ่กลับสั่งเสียงเฉียบขาดให้ตีนางเอกซะหลังโดนโบยไปหลายทีแม่เล็กโจก็รีบเข้ามาขอความเมตตาแทนฮูหยินใหญ่เยาะเย้ยว่าท่าทางอย่างกับสองคนนี้เป็นแม่ลูกกันแท้ๆเลยนะแม่เล็กโจรีบปล่อยบอกว่าถ้าจะลงโทษก็รอให้นางเอกแข็งแรงกว่านี้ดีไหมแม่เล็กโจก็เลยโดนสาวใช้ข้างกายฮูหยินใหญ่ตบเอาที่มาก้าวไก่การดูแลบ้านจนนางต้องรีบขอโทษแล้วก็ตบหน้าตัวเองรัวๆต่อจวงอุ๋ยซานวิ่งมาถามฮูหยินใหญ่ว่าทำไมต้องทำกับแม่นางแบบนี้ด่าว่าฮูหยินใหญ่อวดบารมีจนโดนตบไปอีกคนฮูหยินใหญ่มองดูทั้งหมดแล้วพูดแค่ว่าให้โบยนางเอกต่อทันทีโอ้ยอีหยังทัญญาเข้ามาจะระงับศึกเพราะว่าอุ๋ยซานไปตามมาแต่ว่าทัญญาก็ช่วยอะไรไม่ได้หงอกับฮูหยินใหญ่สุดๆได้แต่เสียงอ่อนบอกว่าอย่าลงมือหนักไปจนมี
ใครคิดต้องขึ้นศาลแล้วเพ่นไปเลยจวงอุ๋ยซานหันมาด่าว่านางเอกเป็นผีเท้าแดงทั้งหมดก็เป็นเพราะนางเอกทั้งนั้นก็เจอฮูหยินใหญ่ด่าสองแม่ลูกหาว่าคิดจะแย่งอำนาจการดูแลจวนงั้นสิจนสองแม่ลูกเงียบแล้วฮูหยินใหญ่ก็บอกว่าจวงอุ๋ยซานพูดถูกอย่างหนึ่งนางเอกไม่ควรกลับมาแล้วสั่งให้ไล่นางเอกออกไปจากจวนชีวิตนี้ห้ามกลับมาอีกแม้แต่ก้าวเดียว OMG อะไรคะเนี่ยทำร้ายหรือว่าปกป้องคะตอนที่นางเอกโดนลากออกไปฮูหยินใหญ่แลดูน้ำตาคลออยู่นะตอนยังเด็กนางเอกแอบอ่านหนังสือมากมายแค่หวังให้แม่ชอบตัวเองบ้างตอนที่ได้เจอกันพอนางเอกกลับบ้านมาเห็นสภาพนางเอกที่โดนโบยแล้วก็โดนหิ้วปีกจะลากออกไปพ่อก็เลยรีบรับตัวนางเอกไว้แล้วจะพากลับเข้าข้างในแต่ฮูหยินใหญ่โผล่มาเสียงดังถามว่าใครกล้าลืมไปแล้วหรอว่านางเอกคือผีเท้าแดงไม่ใช่คนบ้านนี้กลับมาวันแรกก็ทำรายงานแต่งอุ๋ยฉือมือสังหารก็บุกมานางเอกกับสกุลจวงดวงชงกันถ้าให้อยู่ต่อต้องมีเคราะห์ร้ายแน่แม่เล็กโจกับอุ๋ยซานรีบวิ่งมาเพิ่มคนลูกก็ฟ้องใหญ่คนแม่ก็เอาหน้าบวมๆมาบอกว่าไม่เป็นไรฮูหยินใหญ่น้ำตาร่วงแต่สีหน้าเย็นชาเหมือนเดิมบอกถ้าไม่เห็นด้วยก็เชิญพาตัวนางเข้าโถงบรรพชนลงโทษได้พ่อนางเอกรีบบอกว่าให้นางเอกอยู่เหอะพ่อเองก็อยากรับนางเอกกลับมาทุกปีแต่เพราะฮูหยินใหญ่ขวางไว้ฮูหยินใหญ่พูดเลยว่าเป็นไงนางเอกได้ยินชัดไหมเกลียดนางหรือยังที่ทำให้นางเอกตกต่ำอยู่ที่ต้านโจนางเอกที่ร้องไห้อยู่นานแล้วบอกว่านางไม่ได้ลำบากนางแค่คิดถึงท่านแม่เท่านั้นฮูหยินใหญ่ใส่ตาอ่อนโยนขึ้นนิดเดียวนางเอกพูดต่อว่าได้ยินมาตลอดว่าแม่นางเป็นสตรีสูงศักดิ์มีทั้งหน้าตาและความรู้อยากเจอแม่อยากให้แม่ปกป้องแต่ฮูหยินใหญ่หัวเราะเหมือนคนบ้าบอกว่าบ้านเดิมของนางมีป้ายอภัยโทษยังโดนประหารทั้งครอบครัวขานางก็พิการเพราะคลอดนางเอกยังจะมีหน้ามาให้นางคุ้มครองอีกนางปกป้องตัวเองยังไม่ได้เลยจากนั้นฮูหยินใหญ่ก็กรี๊ดบอกว่าสกุลจวงมีแต่ผีร้ายกินคนรู้งี้นางควรเผาบ้านนี้ส่งไปยมโลกให้มันจบไปเลยซะดีกว่าสติสตังไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยเล่นดีไม่ไหวในที่สุดเรื่องนี้ก็จบลงนางเอกคิดในใจว่าแม่นางผ่านอะไรมาบ้างกันแน่พระเอกที่รออยู่นานแล้วเดินออกมาพ่อนางเอกก็เข้าไปคุยด้วยแล้วพระเอกก็ปิดห้องสืบสวนนางเอกต่อบอกว่านางเอกจงใจยุหวี่ฉือรู้ทันว่านางเอกตั้งใจก่อความวุ่นวายเพื่อทดสอบสถานะและความสัมพันธ์คนในบ้านนี้หาคนที่นางเอกจะพึ่งพิงใช่ไหมล่ะนางเอกใส่ตาซื่อมากบอกว่านางโตมาที่บ้านนอกไม่เข้าใจที่พระเอกพูดมาสักคำพระเอกก็มาใกล้มากถามว่านักฆ่าคนนั้นนางเอกก็ล่อมาละสินางเอกรีบบอกว่าชายหญิงแตกต่างนางจะเรียกคนแล้วนะแต่พระเอกกลับพูดว่าในสายตาตัวเองคนร้ายไม่แยกชายหญิงเรียกคนมาเลยก็ได้จะได้ดูกันว่านางเอกผู้หญิงตัวคนเดียวดันโดนจากต้านโจมาถึงนี่ได้ยังไงพอนางเอกไม่ตอบพระเอกก็เปลี่ยนมาถามว่าทำไมต้องกลับมาที่นี่ให้ได้นางเอกไม่หลบตาบอกว่านางแค่อยากมีบ้านเหมือนคนอื่นเท่านั้นก่อนจะน้ำตาร่วงเงียบพระเอกจับมือนางเอกแบบไม่ทันตั้งตัวจนนางเอกสะดุ้งแต่ที่พระเอกมอบให้คือยาทาแผลสูตรลับของซานต้าหลี่พระเอกจากไปทิ้งคำพูดแค่ว่าอย่าเสียใจภายหลังก็แล้วกันพอเข้ามาดูนางเอกแล้วก็ระลึกถึงเพื่อนร่วมเรียนที่เลี้ยงนางเอกมาบอกว่ามีบุญคุณที่ช่วยเลี้ยงนางเอกมาให้โอ๊ยพ่อแล้วก็บอกอย่าไปโกรธแม่เลยในใจแม่มีนางเอกอยู่ต้องใช้เวลาด้วยกันอีกสักหน่อยพ่อตำแหน่งไม่สูงแต่บ้านเราพอมีสมบัติต่อไปนี้พ่อจะดูแลนางเอกเองพูดไปพ่อก็น้ำตาเหมือนจะไหลนะพอพ่อไปแล้วมือสังหารก็ย้อนกลับมาว้ายมือสังหารเป็นสตรีชื่อว่าไฉจิ้งทั้งหมดเป็นแผนนางเอกจริงๆไฉจิ้งห่วงนางเอกมากรีบบอกว่าฮูหยินใหญ่ไม่ใช่คนดีจะไปจัดการแต่นางเอกห้ามไว้บอกยังไงก็เป็นแม่และที่นี่คือเมืองหลวงไม่ง่ายเหมือนต้านโจนางเอกบอกว่าที่นี่มีเงื่อนงำเต็มไปหมดให้ไฉจิ้งไปซ่อนตัวก่อนไฉจิ้งบอกว่าชีวิตนางได้นางเอกช่วยไว้ถึงแม้นางเอกจะไม่ต้องการให้นางตอบแทนแต่นางจะทำทุกอย่างตามที่นางเอกบัญชาแน่นางเอกนิ่งๆเล่าต่อว่านางเข้าใจความสัมพันธ์ในบ้านนี้หมดแล้วแม่เล็กโจทำเป็นแบ๊วๆใสๆคอยดึงพ่อไว้ส่วนลูกๆของแม่เล็กโจก็มีนิสัยวางอำนาจบาดใหญ่ย่าก็เป็นแค่ตำแหน่งลอยๆเอาตัวเองรอดไปวันๆไม่สนใครส่วนฮูหยินใหญ่แม่นางคือผู้กุมอำนาจที่แท้ทรูที่ทุกคนกลัวแต่ละคนมีเอเจนดาแน่นอนนางเอกมีแค่ไฉจิ้งคนเดียวที่เชื่อใจได้ให้ไฉจิ้งปกป้องตัวเองให้ดีและที่นางกังวลที่สุดก็คือซานต้าหลี่นางเอกคิดถึงพระเอกขึ้นมาไฉจิ้งออกมาลอบฟังได้ยินแค่ว่าพระเอกกำลังพาลูกน้องออกเดินทางไกลวันต่อมานางเอกลุกขึ้นได้อุ๊ยยาพระเอกดีเหล่าสาวใช้แห่กันมาดูแลแต่งตัวให้นางเอกมียายหลังอริคนเดิมทำหน้าบอกบุญไม่รับวีซ่านวีชือสองพี่น้องไปให้อาหารมาแล้วเมาส์กันว่า
เมื่อวานที่นางกับแม่เล็กโจไปร่วมวงด้วยก็เพราะหาจังหวะหนีออกจากการโดนหูหญิงใหญ่กักบริเวณตั้งหากธัญญาเรียกทุกคนในบ้านไปกินข้าวยกเว้นนางเอกก็เลยได้แต่ยิ้มอ่อนกินข้าวคนเดียวหวี่ชื่อกับหวี่ซานบีบพ่อว่าถ้าจะเก็บนางเอกไว้สองพี่น้องจะออกจากบ้านแม่เล็กโจรีบห้ามลูกธัญญาก็อ้างว่าไม่ใช่เจ้าบ้านให้พ่อจัดการเองพ่อคอตกบอกว่าห่วงหน้าที่การงานอันน้อยนิดนางเอกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดจะไล่นางเอกที่สมซานมากลับไปได้ยังไงอ้าวที่แท้พ่อแค่ห่วงหน้าที่การงานตัวเองอะแล้วพ่อก็เล่าว่าบ้านของไต้เท้าหานคนที่หวีฉืออยากจะแต่งลูกสาวเขาเข้าบ้านเนี่ยบอกมาว่าก่อนปีใหม่ให้ไล่นางเอกไปซัดถึงจะรับปากแล้วก็เลยหันมาบอกว่าให้หวีฉือยกเลิกเรื่องนี้ไปเหอะแต่หวีฉือไม่ยอมบอกว่าถ้าไม่ได้แต่งกับคนนี้จะไปออกบวชพ่อถึงกระตบโต๊ะแต่ก็ไม่เด็ดขาดใดๆสาวใช้ก็เลยเสนอว่าให้นางเอกแต่งงานออกเรือนไปสินี่ก็เป็นการแก้ปัญหาอีกทางนึงนะแต่ว่าพอแม่เล็กโจเรียกแม่สื่อมาคุยหลายต่อหลายคนทุกคนก็เพ่นกันแนบสู้หงคอยมารายงานนางเอกว่าคนนี้ก็แม่สื่อคนที่6แล้วนางเอกแอบมาบอกไฉจิ้งว่านางไม่ยอมแต่งหรอกมาถึงที่นี่แล้วนางจะไม่ยอมโดนบงการอีกต่อไปที่แม่สื่อทั้งหลายเพ่นหนีก็เพราะว่านางเอกชื่อเสียงย่ำแย่พ่อนางเอกทุ่มสุดกำลังเชิญรองเสนาหารมากินข้าวบ้านกะใช้โอกาสนี้พูดเรื่องแต่งงานพ่อนางเอกกับแม่เล็กโจมาเก็บผักสมุนไพรที่ปลูกเองอย่างอารมณ์ดีสาวใช้ก็วิ่งมาบอกว่าธัญญาเจอผีเข้าพ่อกับแม่เล็กโจวิ่งมาดูธัญญาสาวใช้กับหมัวโมรีบใส่ไฟกันใหญ่ว่าจะซ้ำรอยท่านปู่ไหมเพราะอาการเหมือนกันเป๊ะซูหงเองก็วิ่งมารายงานนางเอกอย่างไวหวี่ซานเข้ามาหานางเอกถึงห้องบอกมาดูแลความเป็นอยู่แต่ที่จริงมาริบทานกับผ้าห่มไปทั้งที่นี่คือหน้าหนาวนะรังแกกันเกินกลับไปก็ยังสอนน้องชายว่าวิธีทำร้ายคนไม่ได้มีแค่ตะโกนว่าจะฆ่าซะหน่อยสอนว่าพรุ่งนี้ให้ทำตัวดีๆเดี๋ยวพี่วางแผนให้เองสองพี่น้องวาดฝันใหญ่โตว่าจะแต่งลูกสาวรองเสนาหารเข้ามาแล้วตัวมันก็จะได้ตำแหน่งการงานดีๆตกข้ามซูหงโดนหลังขวางไว้ไม่ให้เข้าไปฟ้องพ่อนางเอกเนี่ยหนาวแทบตายแล้วในห้องนางเอกมีแค่เทียนไขกับเสื้อคลุมที่กันหนาวได้จู่ๆเทียนไขก็ดับทำให้นางเอกเจอจดหมายที่ซุกไว้ไฉจิ้งมารายงานว่านักพรตที่ทำนายว่านางเอกคือผีเท้าแดงคือนักพรตต้วนและนักพรตต้วนเนี่ยเข้าเมืองมาแล้วด้วยนางเอกคิดได้เลยว่าสงสัยจะมีคนเอาลูกไม้เดิมมาเล่นอีกถึงสถานการณ์เร่งด่วนแต่ไม่แน่ว่าอาจจะแก้ไขได้ด้วยจดหมายที่ได้มาจากเทียนไขที่จริงนางเอกรู้ทันตั้งแต่ตอนที่ธัญญาป่วยแล้วนางเอกคิดในใจว่าการอยู่เมืองหลวงได้ต้องกำจัดชื่อเสียงผีเท้าแดงของนางออกเป็นอันดับแรกตัดกลับไปในอดีตนางเอกใช้ปิ่นแทงอากับอาสะใภ้ที่เลี้ยงมาเพื่อเอาตัวรอดไฉจิ้งมาชวนนางเอกไปด้วยกันแต่นางเอกเป็นคนเลือกเองว่าจะมาเมืองหลวงกลับบ้านสกุลจวงแล้วนางเอกก็ทำลายหลักฐานปิ่นนั้นด้วยการทิ้งปิ่นลงไปในบ่อน้ำพระเอกมาถึงต้านโจถึงที่เกิดเหตุแล้วก็เจอกับปิ่นจนได้โอ้ยอย่าอุตส่าห์งมเจอส่วนนางเอกก็ได้เจอกับนักพรตต้วนที่บ้านในวันถัดมาที่เป็นวันงานเลี้ยงจริงๆนักพรตต้วนมาแบบไม่ได้เชิญบอกว่าจับยามสามตาว่าที่นี่มีภัยก็เลยมาช่วยพอได้ยินจากนางเอกว่าธัญญาป่วยก็อาสาตรวจให้ทันทีแหมทำเป็นหลายอย่างดีนะแกพอจับชีพจรเสร็จก็บอกทันทีว่านี่เหมือนเมื่อ17 ปีก่อนคือที่นี่มีผีร้ายอ้างว่าต้องเปิดแท่นบูชานางเอกถามเรื่องบ้านเกิดของนักพรตต้วนแล้วก็ทักเบาๆว่าหิมะตกให้ระวังพื้นลื่นเอาแล้วนักพรตต้วนเข้าแก๊ปตามใบโพยที่ได้รับมาจากเทียนไขหวี่ฉือพาเพื่อนร่วมงานพ่อจะไปเยี่ยมอาการป่วยธัญญาก็เลยมาเห็นพิธีของนักพรตต้วนพวกเพื่อนร่วมงานรวมใต้เท้าหานว่าที่พ่อตาหวี่ฉือก็เลยปักหลักอยู่ดูส่วนหวี่ฉือก็วิ่งมาส่งซิกกับแม่เล็กโจแหมจังหวะนี้การทำนายของนักพรตต้วนก็ดูขลังอย่างยิ่งนักพรตต้วนบอกว่านี่เรื่องใหญ่มากเลยถ้าอยากช่วยชีวิตธัญญาก็ต้องใช้ชีวิตแลกกับผีร้ายและผีเนี่ยคือเลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อนางเอกทุกคนพร้อมใจกันหันมามองนางเอกทันทีพ่อพยายามแบบอ่อนแอว่าไม่ละมั้งแต่นักพรตต้วนมีวันเดือนปีเกิดของผีร้ายแต่กลายเป็นของหวี่ซานจ้าทุกคนงงกันหมดส่วนนางเอกได้แต่มองบนนักพรตต้วนบอกว่าเมื่อ17 ปีก่อนอาคมอ่อนแอขออภัยนางเอกด้วยที่ทายผิดที่จริงนางเอกเป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่กลับมาเกิดเป็นสมบัติล้ำค่าของที่บ้านอะไรคะเนี่ยกลับหน้ามือเป็นหลังเท้าหวี่ซานกลับพาคนบุกมาตอนนี้จับนักพรตต้วนบอกให้แจ้งทางการเลยนางมีหลักฐานเพราะหลังเห็นกับตาว่าเมื่อวานนางเอกแอบเจอกับนักพรตต้วนแล้วก็มอบเงินทองให้แล้วก็ตามไปถึงโรงรับจำนำแล้วเห็นว่านักพรตต้วนเอาเครื่องประดับที่แม่เล็กโจมอบให้นางเอกไปจำนำแหมละครหยาบๆแบบนี้ก็กล้าเล่นเนาะหาว่านางเอกจงใจจ้างนักพรตต้วนมาอีกทีนึง
แล้วอุ๋ยซานก็ใช้ให้คนตบนักพรตต้วนให้พูดความจริงมาเดี๋ยวนี้ฮูหยินใหญ่ได้ข่าวแล้วก็สั่งเสียงเรียบว่าให้หมัวมัวออกไปดูตอนนี้นักพรตต้วนก็โดนตีจนฟันหลุดเลือดอาบก็เลยสารภาพว่านางเอกจ้างมันมานางเอกหันไปมองรู้ทันว่าคนบงการเรื่องนี้เบื้องหลังไม่ใช่สองพี่น้องแต่เป็นแม่เล็กโจนางเอกคิดในใจว่าจะไม่ยอมปล่อยนางไปง่ายๆแน่แล้วนางเอกก็พูดว่านางได้เจอกับนักพรตต้วนจริงนางแค่อยากให้ทุกคนเห็นว่านักพรตต้วนเชื่อถือไม่ได้ตั้งแต่ต้นโดนคนซื้อตัวแล้วนางเอกก็ถามนักพรตต้วนว่า17 ปีก่อนรับสินบนใครล่ะนางเอกเดินไปจ้องหน้าแม่เล็กโจจนนางไม่กล้าสบตานางเอกพูดจาฉัดฉานจนอุ๋ยซานรีบพูดขัดบอกถ้านางเอกไม่ใช่ผีเท้าแดงแล้วทำไมท่านย่าถึงไม่หายป่วยจังหวะนี้เฉินหมัวคนของฮูหยินใหญ่ก็พาตัวพ่อครัวที่แม่เล็กโจจัดหามาให้ท่านย่าโดยเฉพาะพ่อครัวสารภาพว่าใส่เห็ดพิษลงไปทำให้เกิดภาพหลอนแถมยังทำของหวานที่แสลงกับยาบำรุงท่านย่าจนล้มป่วยไม่ฟื้นพ่อครัวรีบบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเฉินหมัวก็บอกว่าพ่อครัวไม่รู้แต่บ้านเรามีคนที่บ้านเดิมทำร้านขายยานะแม่เล็กโจรีบคุกเข่าว่านางจ้างพ่อครัวผิดเองสองพี่น้องก็รีบพูดว่าแม่ตัวเองไม่เกี่ยวส่วนพ่อก็ยังคิดว่าทั้งหมดเป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นแต่เฉินหมัวกัดไม่ปล่อยแม่เล็กโจกับอุ๋ยซานชงใหญ่ว่าคนที่ซื้อการพลูมาให้พ่อครัวทำขนมคือฮูหยินใหญ่นี่นานางเอกเห็นแล้วว่าพ่อห่วงแต่หน้าตาเอาแต่มองไปทางเพื่อนร่วมงานตลอดก็เลยกล่าวมาบอกว่าการทำเรื่องนี้ให้กระจ่างถึงจะเป็นการดีต่อหน้าเพื่อนร่วมงานนะแล้วก็บอกวิธีแก้พิษเห็ดป่าสั่งคนให้ไปทำตามเพื่อช่วยท่านย่าเดี๋ยวนี้แล้วนางเอกก็หันไปบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะนักพรตต้วนก่อความวุ่นวายวีฉือยังขุดไม่เลิกว่านางเอกซื้อตัวนักพรตต้วนไปไม่ใช่หรอใต้เท้าหานเองก็เห็นด้วยนางเอกแฉว่านักพรตต้วนเป็นโจรแน่นอนให้ถลกแขนเสื้อดูรอยประทับที่ต้นแขนได้เลยนักพรตต้วนรีบขู่ว่ารู้จักคนในรั้วในวังจนพ่อนางเอกละล้าละลังอีกแหละแต่นางเอกพูดเก่งกว่าบอกว่าถ้าปล่อยไปหลอกผู้สูงศักดิ์เราก็ยิ่งแย่นะสิเฉินหมัวจัดการพุ่งไปเปิดแขนเจอคำว่าโจรจริงๆที่นางเอกรู้ก็เพราะว่ากระดาษที่ได้มาจากโพยในเทียนไขในเขียนไว้ครบจ้านักพรตต้วนแถว่านั่นมันอดีตแต่นางเอกรู้ทันว่ามันยังโดนตามจับอยู่เลยบอกว่าถ้ายอมพูดว่าใครบงการเมื่อ17 ปีก่อนจะยอมปล่อยไปไม่งั้นก็เข้าคุกแล้วนางเอกก็หันไปมองแม่เล็กโจจนอุ๋ยซานเต้นผางนักพรตต้วนเลยยอมบอกว่าชีนั่นแหละที่ทำแม่เล็กโจรีบปฏิเสธส่วนอุ๋ยซานย้ำว่านางเอกแอบนัดพบกับนักพรตต้วนจริงๆนะนางเอกเลยหันไปถามหลังว่าที่ว่าเห็นนางคือเห็นใครหลังบอกว่าไม่เห็นหน้าแต่จำได้จากเสื้อคลุมว่าในจวนมีแค่ตัวเดียวแม่เล็กโจเพิ่งสั่งทำใหม่ให้นางเอกเลยท้าให้ไปร้านตัดผ้าว่าตัดมา1หรือว่า2ชุดกันแน่แม่เล็กโจเล่นละครเบอร์ใหญ่ว่านางเอกไม่ยอมรับนางก็ไม่เป็นไรไม่เห็นต้องทำร้ายกันบอกจะใช้ความตายพิสูจน์ความบริสุทธิ์วิ่งไปชนเสาหินจนหัวแตกทุกคนก็เลยวุ่นวายจะไปช่วยนางกันหมดส่วนนักพรตต้วนรีบขอร้องให้นางเอกปล่อยตัวตามสัญญาแต่นางเอกบอกว่า17 ปีนี้นางแค้นนักพรตต้วนแทบตายจะปล่อยไปง่ายๆได้ยังไงเล่าทุกคนค่อยๆแห่แหนกันออกไปจากตรงนี้ส่วนนางเอกยืนอยู่คนเดียวโล่งใจว่านางได้กำจัดชื่อเสียงเลวร้ายออกไปแล้วมโนเห็นตัวเองยื่นมือให้กับตัวเองในวัยเด็กที่มีสภาพยิ่งกว่าขอทานยื่นรองเท้าให้แล้วก็กอดตัวเองเอาไว้ที่นางเอกเข้มแข็งได้แบบนี้ก็เพราะโดนทำร้ายมาหนักมากจริงๆสุดท้ายงานแต่งที่หวี่ฉือต้องการก็ล่มไม่เป็นท่าทันยาฟื้นในอีก2 วันแม่เล็กโจโดนกักบริเวณไม่กี่วันแล้วก็หักเงินครึ่งปีเรื่องทั้งหมดหลังยายสาวใช้โดนเป็นแพะรับบาปไปจ้าสิ่งที่นางเอกสงสัยที่สุดก็คือทำไมเฉินหมัวมาได้ถูกจังหวะเหมือนเตรียมการไว้นานแล้วและใครกันที่แอบช่วยนางแบบอ้อมๆไม่ยอมเปิดเผยตัวถึงแม้นางจะกำจัดชื่อเสียงเลวร้ายได้แต่หนทางข้างหน้าคงไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกทันยายอมให้นางเอกเข้าพบปลอบว่าลำบากมามากเลยนะแล้วก็บอกว่าอายุขนาดนี้ต้องคิดเรื่องแต่งงานได้แล้ววันนี้คือวันย่ำหิมะหาดอกเหมยก็คืองานที่จะมีคุณชายคุณหนูได้พบกันขยันขยอให้นางเอกไปแม่เล็กโจมาช่วยแต่งตัวปักปิ่นให้นางเอกบอกว่านางรู้สึกผิดมากเพราะหลังเป็นคนของนางที่อยู่ข้างกายอุ๋ยซานนางเอกบอกว่าหลังแค่ทำเพื่อเจ้านายเท่านั้นแม่เล็กก็รีบว่านางเอกเมตตาแต่นางเอกบอกว่านางก็เปล่านะนางโตมาบ้านนอกเป็นคนที่มีแขนต้องชำระแม่เล็กโจก็เลยรีบเปลี่ยนมาชมว่านางเอกงดงามคงต้องหาผู้ชายดีๆได้แน่อุ๋ยซานเข้ามาเห็นนางเอกก็แอบขำแต่นางเอกฉลาดลากตัวอุ๋ยซานมานั่งแล้วปักปิ่นทั้งหมดที่แม่เล็กโจเพิ่งปักให้นางลงไปบนหัวอุ๋ยซานบอกว่าอุ๋ยซานแก่กว่านางควรต้องแต่งตัวยิ่งกว่าอุ๋ยซานรีบแย้งว่านางไม่ใส่ของทองบ้านนอกแบบนี้นางเอกยิ้มเย็นบอกว่านี่แม่เล็กโจเพิ่งให้แหมคิดว่านางเอกไม่รู้เรื่องจวงอุ๋ยซานน้ำท่วมปากต้องออกนอกบ้านสภาพปิ่นทองเต็มหัวเป็นสภาพบ้านนอกเข้ากรุงสุดๆนางเอกตามออกมาแตะปิ่นเบาๆส่งใส่ตากวนประสาทให้แต่พอนางเอกขึ้นรถม้าไปอุ๋ยซานก็ส่งซิกให้คนจูงม้า
ระหว่างทางคนจูงม้าขอไปทำธุระเบาตรงที่รกร้างห่างไกลสู้หงประคองนางเอกลงมาสองสาวระแวงว่าต้องมีอะไรแน่คือคนขับรถม้าก็หายไปอย่างนานพอดีมีรถม้าของผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายวีเหวินฉางอันผ่านมาก็เลยเชิญนางเอกขึ้นมาบนรถบอกว่าเดี๋ยวไปส่งบอกว่ารู้จักกับพ่อนางเอกให้นางเอกเรียกตัวเองว่าลุงอีเหวินก็ได้นางเอกก็เลยตกลงลุงวีเหวินทักว่านางเอกเหมือนแม่จนนางเอกถามว่ารู้จักกับแม่นางด้วยหรอลุงวีเหวินบอกว่าสมัยสาวๆแม่นางเอกโดดเด่นเป็นหนึ่งไม่มีสองหนุ่มๆบัณฑิตเกินครึ่งมีแต่ชื่นชมแล้วก็อดแนะนำไม่ได้ว่าแม่นางเอกมีความลำบากใจอย่าแค้นแม่เลยนะพอใกล้ถึงสวนขอเหมยที่จัดงานนางเอกก็ลงจากรถมาแล้วเดินเข้ามาวีซานเห็นนางเอกเข้ามาจนได้ก็หงุดหงิดด้านพระเอกก็มางานนี้เหมือนกันโอ๊ยหล่อกลับมาแล้วเหรอคะพ่อพระเอกเข้ามาก็มาหานางเอกเลยบอกว่าเก็บของนางเอกได้ระหว่างทางแต่ในมือก็คือปิ่นที่เป็นอาวุธของนางเอกพระเอกก้าวมาปักให้นางเอกยายจวงวีซานเห็นภาพนี้เขาก็อึ้งสีหน้าผิดหวังเสียใจมากมีคนแอบรักพระเอกแล้วหนึ่งนางเอกนั่งลงคุยกับพระเอกปฏิเสธว่าปิ่นนี้ไม่ใช่ของนางสองคนนี้ดันปิ่นกันไปมาเกี่ยงกันสุดฤทธิ์พระเอกบอกว่าก็จะดึงดันว่าเป็นของนางให้ได้จะทำไมนางเอกก็เลยถามว่าแล้วนางไปล่วงเกินพระเอกเมื่อไหร่พระเอกบอกว่าตัวเองเป็นขุนนางซานต้าหลี่ในเมื่อนางเอกไม่ยอมรับจะเอาปิ่นนี้ไปให้ซานต้าหลี่ก็ได้นางเอกก็เลยบอกว่าในเมื่อพระเอกมีใจนางยอมรับไว้ก็ได้พระเอกแกล้งดึงปิ่นไว้อย่างนั้นไม่ยอมปล่อยแล้วก็ทิ้งท้ายว่าขอให้นางเอกได้เจอคนที่ถูกใจพอนางเอกจะกลับสองพี่น้องก็ชี้หน้านางเอกบอกจะฟ้องพ่อเพราะว่าตอนนี้มีแต่คนหลีกเลี่ยงพระเอกเพราะพระเอกล่วงเกินขุนนางไปตั้งเยอะในคดีสำนักดาราศาสตร์จนโดนลอบสังหารวีซานมองปิ่นในมือนางเอกแล้วก็หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีส่วนนางเอกก็คิดหนักว่าพระเอกไปต้านโจเรื่องอากับอาสะใภ้ตายพระเอกติดใจอะไรนักแต่พอเจอหน้านางเอกกลับไม่ยอมพูดถึงคดีนี้สักคำหลังจากวันนั้นพระเอกก็เงียบไปแต่นางเอกจิตใจไม่สงบไฉจิ้งมาบอกว่าไปสืบแล้วพระเอกชื่อเสียงเฉาโฉเพราะคดีสำนักดาราศาสตร์จริงแต่เพราะทำงานมานานกุมความลับคนเยอะก็เลยใช้จุดนี้ป้องกันตัวได้ตลอดที่ผ่านมาพระเอกโดนลอบสังหารมาแล้ว6 ครั้งไฉจิ้งจะไปเก็บพระเอกแต่นางเอกเอ่ยปากห้ามพระเอกยังคงตามหาเบาะแสเงินที่เผยกงซ่อนไว้แต่ก็ให้มู่เฟิงหาเอกสารเรื่องคดีโจรสลัดต้านโจมามู่เฟิงบ่นว่าถ้าว่างก็หาเงินกลับมาก่อนดีกว่าไหมลูกพี่คำนั้นพระเอกเลิกงานแล้วซื้อถังหูลู่2 ไม้พ่อค้าเห็นคราบเลือดในมือพระเอกก็ตกอกตกใจระหว่างเดินกลับในจุดเปลี่ยวพระเอกโดนไฉจิ้งใส่ผ้าปิดหน้ามารอบสังหารโอ้โหไฉจิ้งฝีมือไม่ธรรมดาแต่ว่าพระเอกคือเกือบจะกระชากผ้าปิดหน้าไฉจิ้งออกได้พระเอกได้รับบาดเจ็บที่แขนก็เลยปาดาบปักผนังแล้ววาร์ปกลับไปถึงจวนซึ่งไฉจิ้งก็ตามไปถึงนั่นนางเอกนั่งห่วงไฉจิ้งอยู่พ่อนางเอกก็มาหาถึงเรือนพอได้ฟังจาก2 พี่น้องลูกแม่เล็กโจแล้วพ่อทำหน้าลำบากใจว่ามีคนซุบซิบว่านางเอกคิดจะแต่งกับพระเอกไปเป็นฮูหยินทดแทนคนโตที่ตายไปพ่อเล่าว่าบ้านเรากับพระเอกรู้จักกันมานานเลยมั่นกันไว้ตอนแรกที่มั่นก็เป็นนางเอกนี่แหละแต่ว่าพ่อของพระเอกตายไปเมื่อปีที่แล้วนางเอกสงบมากถามว่าพี่หญิงใหญ่แต่งแทนใช่ไหมพ่อเล่าว่าใช่แล้วก็บอกพี่สาวว่าก็ตายเพราะโดนพิษและคดียังไม่ปิดทิ้งไว้แค่ลูกสาว5 ขวบที่ชื่ออาจือที่แท้เด็กน้อยที่นางเอกเจอตอนมาถึงบ้านนี้วันแรกก็คือลูกพระเอกนี่เองนางเอกหน้าซีดตัวสั่นเลยเพราะว่าไฉจิ้งไปเก็บพระเอกอยู่พอพ่อออกไปไฉจิ้งก็เข้ามาบอกว่ารอบสังหารไม่สำเร็จพระเอกบาดเจ็บเล็กน้อยไฉจิ้งก็เลยจัดการขังพระเอกไว้ในบ้านแล้วก็วางเพลิงเรียบร้อยนางเอกฟังจบก็พุ่งออกไปที่โจรสกุลฟู่ทันทีนางเอกมาถึงเรือนสกุลฟู่ก็โดนเผาไปอย่างเยอะบ่าวกับเจ้านายพากันขนของหนีตายกันออกมานางเอกกำลังอึ้งก็เห็นพระเอกอุ้มอาจือออกมาอย่างปลอดภัยนางเอกสีหน้าโล่งใจมากส่วนพระเอกก็หันมาเห็นนางเอกแล้วเหมือนกันพระเอกก้มลงมาปลอบอาจือพอเงยหน้ามาก็ไม่เห็นนางเอกแล้วนางเอกเดินมาซุดนั่งข้างกำแพงไฉจิ้งตามมานางเอกก็ถามเลยว่าไม่รู้หรอว่าพระเอกมีลูกสาวอยู่คนนึงไฉจิ้งบอกว่ารู้แต่คิดว่าไม่สำคัญนางเอกมองหน้าไฉจิ้งเงียบๆที่ข้างๆมีเด็กน้อย2 คนมาเล่นพลุกันอยู่นางเอกจับมือไฉจิ้งบอกว่าเด็กน้อยคือคนบริสุทธิ์เราจะเพิ่มคนชะตารันทดแบบพวกเราที่เป็นเด็กกำพร้าคนนึงครึ่งกำพร้าคนนึงไม่ได้นางเอกให้ไฉจิ้งหลบออกไปนอกเมืองเพื่อความปลอดภัยสักระยะเช้าวันต่อมาหวี่ฉือมาตามนางเอกบอกว่าพ่อให้ไปกินข้าวด้วยนางเอกอ้างป่วยแต่หวี่ฉือบอกว่าพระเอกมาก็เลยต้องตามนางเอกไปสร้างภาพว่าไม่ได้รังแกนางเอกฟีลเหมือนว่านางเอกได้กินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าทุกวันว่างั้นเถอะพอนางเอกนั่งลงพระเอกก็เอาเรื่องไฟไหม้บ้านตัวเองจนวอดมาพูดค่ะบอกว่าอยากจะขอพักที่นี่สัก 2-3 วัน
เพราะว่าจะให้อาจือไปกินนอนที่ศาลต้าหลี่ก็ไม่สะดวกหวีซานแอบทำหน้าดีใจส่วนพ่อนางเอกก็ตกลงค่ะพระเอกถามหาที่พักนางเอกขึ้นมาทันทีบอกเอาเรื่องคดีต้านโจมาอ้างบอกว่าจะได้คุยกับนางเอกง่ายๆหน่อยจับฆาตกรฆ่าคนได้เมื่อไหร่จะต้องแขวนคอพวกมันรบกวนทุกคนมาชมด้วยนะนางเอกนี่คือได้จะส่งยิ้มอ่อนแต่สายตาเหี้ยมเกรียมไปให้หวีซานไม่พอใจมากลุกจากโต๊ะเลิกกินข้าวทันทีพอนางเอกมานั่งกลุ้มใจรู้ดีว่าพระเอกเจ้าวางแผนต้องมีอะไรแน่ถึงได้มาพักที่นี่ยายลูกสาวตัวดีหวีซานก็ชอบผู้ชายแบบแสดงออกนอกหน้าไม่รู้เหมือนกันว่าให้พระเอกพักนี่มันจะดีหรือไม่ดีแม่เล็กโจพยายามชงใหญ่ว่าสายตาที่พระเอกมองนางเอกมันแปลกๆหวีซานอารมณ์ไม่ดีหาเรื่องสาวใช้จนนางเอกได้ยินนางเอกบอกซูหงว่านางเพิ่งเก็ตว่าหวีซานมีใจให้พระเอกก็เลยขู่นางสารพัดที่จะไล่นางไปก็คงกลัวเรื่องพระเอกนี่แหละเพราะเดิมมันคือการมั่นหมายระหว่างนางกับพระเอกอยู่แล้วด้วยซูหงบอกว่าตอนที่คุณหนูใหญ่เป็นฝ่ายแต่งไปนะหวีซานโวยวายไม่หยุดแต่เพราะตอนนั้นนางยังเด็กเกินแต่งงานออกไปไม่ได้ไฉจิ้งยังคงคอยอยู่ไม่ได้ออกไปนอกเมืองถามนางเอกว่าลงมือเก็บพระเอกไปเลยดีไหมไหนๆก็พักใกล้กันอยู่แล้วแต่นางเอกบอกว่าไม่ได้ไม่งั้นพระเอกต้องโบยโทษนี้มาลงบนหัวนางแน่นอนแล้วนางเอกก็ให้ไฉจิ้งไปหาที่พักก่อนซูหงมาเชิญนางเอกว่าพระเอกเรียกไปพบหวีซานก็มายืนหน้างำหน้างอนางเอกเข้ามาเห็นพระเอกทำม้าไม้ให้อาจือใหม่เพราะว่าโดนเผาไปแล้วอาจือเห็นนางเอกก็เรียกเป็นพี่สาวชวนเล่นทันทีโอ้ยน้องน่ารักพระเอกสั่งให้นางเอกเลี้ยงอาจือให้ตอนกลางวันที่จริงนางเอกก็ไม่พอใจแต่อาจือน่ารักจนนางเอกพูดต่อไม่ออกก่อนไปพระเอกขู่เบาๆว่าให้ดูแลลูกให้ดีไม่งั้นคงรู้ผลลัพธ์พอนางเอกถามว่าทำไมต้องเป็นนางพระเอกบอกแค่ว่านางเอกเป็นคนอ่อนโยนใจดีนางเอกพาอาจือกลับห้องมาทำว่าวด้วยกันหวีซานมาถึงก็จะชิงตัวเด็กพออาจือไม่ยอมไปเรียกนางเอกเป็นพี่สาวหวีซานก็เหน็บนางเอกว่าแหมเสนอตัวเป็นแม่เลี้ยงเลยนะนางเอกพูดนิ่งๆว่าให้ระวังคำพูดหวีซานยิ่งปรี๊ดคว้าว่าวมาเหยียบย่ำเละแล้วก็จะพาตัวเด็กไปนางเอกเลยลุกไปคว้ามือหวีซานลากไปข้างนอกบอกนางไม่คิดจะแย่งผู้ชายด้วยเด็กก็ไม่ได้เต็มใจเลี้ยงหวีซานแถว่านางก็เปล่าคิดอะไรกับพระเอกซะหน่อยแค่ไม่ชอบขี้หน้านางเอกแล้วสั่งสาวใช้ให้เปิดประตูหน้าต่างห้องนางเอกพร้อมจะเอาถ่านออกไปคราวนี้นางเอกไม่ยอมจ้าจิกหัวสาวใช้นางเลยบอกคราวนี้นางจะไม่ทนถ้าอาจือไม่สบายจริงๆก็ลองดูว่าพระเอกจะมาถามความเอาจากหวีซานหรือเปล่ารอพระเอกกลับมาจากศาลต้าหลี่ชีก็ไปเสนอตัวดูแลลูกเขาเลยจ้านางเอกยินดีมากแล้วนางเอกก็กลับมาช่วยอาจือทำว่าวใหม่เด็กน้อยซื่อบอกพวกผู้ใหญ่นี่แปลกๆพ่อก็เหมือนกันไม่ชอบบ้านก็เลยเผาซะเลยพ่อทำเทียนตกจนเกิดเพลิงไหม้ทัญญาจะเรียกคนมาดับเพลิงพ่อก็ไม่ยอมบอกว่าไหนๆก็ไม่แล้วไม่ไปทั้งหลังเลยก็แล้วกันเอาพระเอกร้ายมากจ้านางเอกได้ฟังก็ถึงกับอึ้งแค่นหัวเราะเบาๆบอกอาจือว่าพ่อนางช่างน่าเลื่อมใสแท้พระเอกอยู่ศาลต้าหลี่พูดเรื่องจะหาเมียให้กับมู่เฟิงแต่พูดไปพูดมากลับบอกว่าเมืองหลวงกินคนหาภรรยาต้องเป็นคนกล้าหาญมีไหวพริบแยกบุญคุณความแค้นมีปณิธานปกป้องบ้านได้ไม่ต่างกับบุรุษอ้อยนี่มันนางเอกนี่นามู่เฟิงงงว่าทำไมแปลกๆแต่มู่เหยียนทักว่าลืมไปแล้วหรอว่าอดีตฮูหญินของพระเอกตายได้ยังไงพระเอกกลับมารับอาจือที่หลับไปแล้วนางเอกคาดคั้นถามว่าพี่หญิงใหญ่ของนางตายยังไงพระเอกบอกว่าเป็นยาพิษที่ต้องการสังหารพระเอกแต่ว่าจับพลัดจับผลูเป็นพี่สาวนางเอกดื่มไปแทนนางเอกถามว่าทำไมต้องฆ่าพระเอกด้วยพระเอกก็บอกว่าเพราะพระเอกรู้ความลับดำมืดของพวกเจ้าอุ๊ยแรงใช้คำว่าพวกเจ้าด้วยพระเอกอุ้มอาจือออกมาหวีซานที่ดักรออยู่ก็วิ่งมาถามเลยว่าทำไมต้องให้นางเอกดูแลอาจือด้วยนางต่างหากที่เห็นอาจือเติบโตมาพระเอกเนียนบอกว่านางเอกอดทนใจเย็นกว่าหวีซานทนไม่ไหวถามเลยว่าหรือพระเอกจะชอบนางเอกได้ยินคำนี้ยังเบนหน้าหลบนี่เจ๊ก็พูดตรงๆพระเอกหันไปบอกนางเอกแค่ว่าพรุ่งนี้จะเอาอาจือมาฝากใหม่แล้วก็ไปเลยทิ้งระเบิดไว้แน่นอนว่านางเอกเจอหวีซานด่าใส่เป็นชุดแต่นางเอกใจเย็นสวนกลับไม่หยุดเหมือนกันส่วนพระเอกได้ยินเสียงสองสาวเถียงกันหมดก็อารมณ์ดีจนอาจือที่ตื่นมาทักว่าพ่อยิ้มอะไรเนี่ยนางเอกเดินวนไปมาเครียดอยู่คนเดียวในคืนนี้ว่าเหมือนพระเอกรู้ทุกอย่างแต่ก็ทำเป็นนิ่งไว้สำหรับนางพระเอกเหมือนเพชฌฆาตถือมีดดักอยู่ข้างหลังตลอดนางเอกเกลียดความรู้สึกนี้มากเลยตั้งใจจะออกไปพูดกับพระเอกให้รู้เรื่องแต่พอออกมาก็เห็นพ่อนางกำลังคุกเข่าอยู่กับพื้นคุยกับพระเอกอยู่ว่าก่อนหน้านี้ที่สำนักฮั่นหลินที่ทำงานพ่อนางเอกมีคนเอาของมีค่ามาให้พ่อ
บอกให้ไปช่วยพูดกับพระเอกทีคือคนพวกเนี่ยเคยมีนอกมีในกับสำนักดาราศาสตร์ตอนรุ่งเรืองแล้วกลัวจะโดนพระเอกกวาดล้างร้องไห้บอกว่าที่บ้านมีแม่ที่แก่นี่นู่นนั่นพากันคุกเข่าขอร้องให้พ่อนางเอกช่วยหน่อยพ่อได้แต่บอกทุกคนว่าตัวเองก็เคยได้รับผลประโยชน์จากเผยกงกงเช่นกันยังเอาตัวไม่รอดตัดมาในคืนนี้ที่พระเอกเพิ่งย้ายมาพ่อกางภาพวาดโบราณล้ำค่าแล้วบอกแม่เล็กโจที่มาที่ไปของภาพนี้ว่าตัวเองหลอนกลัวพระเอกแทบตายแล้วที่นางเอกเห็นก็คือพ่อเอาภาพวาดมาให้พระเอกบอกว่าเคยช่วยกงข้อสอบให้หลานชายห่างๆของเผยกงกงพ่อคุกเข่าขอให้พระเอกเห็นแก่อดีตฮูหยินช่วยตัวเองสักครั้งนางเอกวิ่งมาแอบฟังส่วนพระเอกให้พ่อลุกขึ้นบอกว่านี่คือเรื่องเล็กๆถ้าจะให้จับทุกคนทุกเรื่องคุกคงไม่พอขังคนอีกอย่างตอนนี้มีเรื่องสำคัญอื่นด้วยพ่องงว่าจับคนไปหมดแล้วไม่ใช่หรอพระเอกนิ่งไปนิดนึงก่อนจะพูดว่าเป็นเรื่องสมบัติที่หายไปของเผยกงกงว่าเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนแล้วให้พ่อเอาภาพวาดไปคืนแต่ว่าพ่อไม่กล้าเก็บภาพวาดแล้วจ้าบอกฝากพระเอกเก็บไว้ดีกว่าตลอดเวลาที่คุยกันเนี่ยนะก็แทบไม่กล้าสบตาพระเอกเลยพอพ่อไปแล้วพระเอกก็เรียกนางเอกให้ออกมาทันทีนางเอกจะเดินหนีก็เจอมู่เหยียนสกัดไว้พระเอกเรียกนางเอกไปคุยที่ห้องถามว่ามีเรื่องอะไรนางเอกถามเลยว่าในเมื่อพระเอกมีงานสำคัญจะถอไปต้านโจเพื่อหรือว่าเอาคดีโจรสลัดบังหน้าแต่ไปตามหาสมบัติกันแน่โอ้โหนางเอกฉลาดมากนางเอกบอกว่าต้านโจไกลก็ไกลท่าเรือก็เยอะไปซ่อนของที่นั่นสมเหตุสมผลที่สุดแล้วพระเอกกลับหาว่านางเอกโกหกนี่ที่เคยบอกว่าอากับอาสะใภ้เลี้ยงมาอย่างดีแล้วพระเอกก็เริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดของชีวิตนางเอกที่ท่านอาโรคจิตสอบไม่ติดเลยใช้นางเอกท่องบทความไม่หลับไม่นอนนอกบ้านนางเอกก็เจอเด็กคนอื่นรังแกไม่หยุดหย่อนนางเอกคงจะแค้นจัดจนวันหนึ่งได้โอกาสสะสางถามว่าเรื่องนี้กับเรื่องที่บอกว่าโจรสลัดมาปล้นเรื่องไหนจริงเรื่องไหนโกหกกันแน่นางเอกฟังแล้วก็หน้านิ่งมากบอกไม่รู้เหมือนกันจะขอตัวลาแต่พระเอกจับแขนเสื้อนางเอกเลิกขึ้นถามว่าแผลพวกนี้มาจากไหนโอ้โหแขนนางเอกมีแต่แผลเป็นนางเอกไม่ทันจะตอบอุ๋ยซานก็ถือโคมเข้ามาหาพระเอกพอเห็นภาพนี้ก็ทิ้งโคมเดินหนีไปด้วยความโมโหนางเอกสะบัดหลุดแล้วเอาแขนเสื้อปิดลงถามว่าตกลงพระเอกจะเอายังไงแน่เผาบ้านตัวเองแล่นมาอยู่บ้านนางรู้ว่าวีซานหลงรักก็มาทำให้นางเข้าใจผิดเล็งเป้ามาที่นางเอกถ้าสงสัยนางเอกก็ส่งหลักฐานเข้าศาลต้าหลีไปสิพระเอกยิ้มนิดเตือนว่าคำโกหกของนางเอกมันเปราะบางเหลือเกินขอแค่มีคนคิดจะสืบก็เจอความจริงไม่ยากคนโกหกที่เก่งๆนะเขาจะไม่พูดโกหกหรอกนางเอกไม่พูดอะไรเดินสับๆจากไปด้วยความหงุดหงิดที่จริงพระเอกเขาอยากช่วยนางเอกใช่ไหมเนี่ยตอนมู่เหยียนมาช่วยพระเอกทำม้าไม้ให้อาจือต่อก็อดถามไม่ได้ว่าพระเอกเป็นคนให้ส่งเบาะแสเรื่องนักพรตต้วนไปนี่นาแล้วทำไมไม่บอกไปตรงๆอ้าวจริงด้วยเห็นไหมพระเอกบอกว่าพูดไปก็เหมือนอวดผลงานส่วนที่เดาได้ว่านักพรตต้วนต้องเข้ามาเพราะคนบงการต้องเลือกโจมตีจุดอ่อนที่สุดของนางเอกอยู่แล้วก็ที่เขียนไปกำกวมเพราะว่าถ้านางเอกยังเดาไม่ออกก็ไม่ต้องช่วยต่อมู่เหยียนเองก็ตกใจว่านางเอกฉลาดมากที่ต่อจุดได้ว่าพวกเราไปตรวจสอบสมบัติเผยกงกงพระเอกบอกนั่นนะสิแล้วก็บอกว่าจะไม่รายงานเรื่องบุตรบุญธรรมของเผยกงกงขึ้นไปถ้าหาสมบัติเจอจะแบ่งให้มู่เหยียนมู่เฟิงคนละ2 ส่วนแล้วพระเอกเอาเอง6 ส่วนบอกที่ผ่านมาไม่เคยสนใจเงินทองแต่ตอนนี้ก็ต้องคิดเผื่ออาจือไว้บ้างมู่เหยียนจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยพระเอกแค่ยิ้มบอกว่าถือซะว่าตัวเองไม่ได้พูดกันแล้วกันโอ๊ยเดาทางพระเอกไม่ออกคือตลอดมาพระเอกเป็นขุนนางซื่อสัตย์ไม่เคยยุ่งวีซานกลับไปโมโหว่านางเอกโกหกไหนบอกไม่สนพระเอกแต่กลับมาลักลอบพบกันยามดึกจับไม้จับมือแล้วนางก็สั่งสาวใช้ว่าพรุ่งนี้ให้ไปโรงหมอไปเอาหมอนที่คนป่วยฝีดาษเคยใช้กลับมากะจะให้นางเอกติดเชื้อฝีดาษซะเลยหลังหายใบหน้าก็ต้องมีแผลเป็นนี่ก็จะโหดไปปะเจ๊สาวใช้คนสนิทไม่ยอมแต่วันต่อมาก็ต้องทำตามคำสั่งอยู่ดีตอนที่สาวใช้เอาหมอนมาเปลี่ยนไฉจิ้งมองเห็นแล้วไฉจิ้งก็เลยส่งซิกเรียกนางเอกมาเล่าว่าไปสืบมาละนี่คือหมอนฝีดาษฝีมือวีซานนางเอกยิ้มให้ไฉจิ้งเอาข้าวของไปเผาทิ้งแล้วก็ไปเอาสะเก็ดแผลคนป่วยฝีดาษมาด้วย2 พี่น้องวีชื่อวีซานขนของล้ำค่ามาให้ทัญญารัวๆเป็นของขวัญปีใหม่นางเอกหน้าซื่อๆเดินมาหยิบเสื้อคลุมขนจิ้งจอกมาลองแล้วเอ่ยปากขอซึ่งอันเนี้ยเป็นของที่วีซานให้ทัญญาทำเอา2 พี่น้องด่านาง
เอกชุดใหญ่นางเอกไม่สนเข้าไปอ้อนจนธัญญายอมยกให้นางเอกได้ของปุ๊บก็ไปปั๊บแหมสะใจแล้วนางเอกก็เอาสะเก็ดฝีดาษที่ได้มาบอกไฉจิ้งว่าจะปลูกฝีดาษเองด้วยการเอาสะเก็ดเนี้ยบดแล้วสูดเข้าจมูกวิธีนี้นางจะติดฝีดาษจริงแต่อาการไม่รุนแรงแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันก็คือคำพูดพระเอกเมื่อวานทำให้นางคิดได้ว่าคนโกหกที่เก่งจริงจะไม่พูดคำเท็จนางเอกกะป่วยจริงให้วีซันสมหวังแล้วให้ไฉจิ้งไปสืบซิว่าใครที่นั่นที่ร่วมมือกับวีซานตั้งใจจะไม่ปล่อยวีซานไว้ธัญญาบ่นให้พ่อนางเอกฟังเรื่องที่นางเอกชิงเสื้อคลุมขนจิ้งจอกไปซูหงก็เดินหน้าเครียดเข้ามารายงานว่านางเอกอาจจะติดฝีดาษตอนนี้เองที่หมออูจากโรงหมอที่วีซานไปจิกหมอนมาก็โผล่มาบอกว่าจะมารักษาฝีดาษให้คนป่วยที่นี่ซูหงรีบพูดว่านางไม่ได้เชิญหมอมาจริงๆนะนางเอกนอนสมด้วยพิษฝีดาษเสียงอ่อนแอบอกว่านางอยู่แต่ในจวนหมอถามว่าสัมผัสกับอะไรแปลกๆไหมนางเอกก็บอกแค่ว่าเพิ่งได้เสื้อคลุมมาใหม่หมอพลิกดูก็เห็นแล้วว่าที่คอเสื้อผิดปกตินางเอกเก่งมากมาเหนือเมฆแม่เล็กโจเดาเรื่องนางเอกได้ว่าเป็นฝีมือลูกสาวก็เข้ามาคาดคั้นพอวีซาเล่านางก็ด่าเลยว่าทำไมให้สาวใช้คนสนิทไปทำเล่าอ้าวนะกลัวโดนจับได้ว่างั้นเถอะวีซาเล่าต่อว่าเด็กที่โรงหมอนั่นน่ะเกิดกลัวขึ้นมาก็เลยแฉจนหมออู่มาดูถึงจวนแต่ว่านางให้สาวใช้คนสนิทหนีไปแล้วนางจะขอรับโทษเองนางก็เจอแม่เล็กด่าซ้ำว่าตกลงชีวิตนางหรือว่าสาวใช้กันแน่ที่สำคัญกว่าหมออู่มาขอโทษพ่อกับย่าบอกว่าเด็กฝึกงานสารภาพว่ามีบ่าวจวนนี้เอาหมอนคนไข้ฝีดาษจากโรงหมอไปรู้แค่ชื่อของสาวใช้คนนั้นหมอตามหาของไม่เจอแต่เจอเสื้อคลุมที่มีสะเก็ดฝีดาษอยู่แล้วก็บอกขอรับผิดเต็มที่ถ้าพ่อคิดจะฟ้องทางการแต่พ่อก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละกลัวเสียชื่อมากบอกให้หมอรีบรักษาก็พอเสร็จแล้วพ่อก็ปรีแตกจะเรียกตัววีซานมาแต่แม่เล็กโจชิงพานางมามอบตัวก่อนคะมาถึงก็สั่งลูกสาวคุกเข่าให้อธิบายทุกอย่างวีซานบอกว่านางทำไปเพราะนางชอบพระเอกนางรับไม่ได้ที่นางเอกจงใจแย่งชิงแต่ท่านย่ากลับลุกมาถามว่าทำไมต้องจงใจทำร้ายย่าด้วยทำเอาสองแม่ลูกงงไปหมดนางเอกเองก็มาเช่นกันจ้าเอาผ้าปิดหน้ามาพร้อมหอบผ้าผ่อนมาคุกเข่าที่หน้าเรือนบอกพ่อกับย่าว่านางจะขอกลับต้านโจดีกว่าวันหน้านางจะไม่มาเหยียบเมืองหลวงอีกแล้วนางเอกโทษตัวเองทุกอย่างจนท่านย่าบอกว่าที่จริงถ้านางเอกไม่เอาเสื้อคลุมไปคนป่วยก็ต้องเป็นย่านางเอกบอกแค่ว่านางสมควรได้รับทำท่าไอแคกแล้วก็จะจากไปวีจันปรีจัดหาว่านางเอกจงใจใส่สะเก็ดฝีดาษที่เสื้อคลุมใส่ร้ายนางนี่นางเอกรับว่าใช่ฟิลเหมือนโดนวีซันบังคับธัญญารีบถามว่าหรือนางเอกมาขอเสื้อไปเพราะรู้อะไรมาบอกว่าให้พูดความในใจที่เก็บไว้ได้เลยนางเอกก็บอกนางแค่กลัวว่าถ้าย่าป่วยหรือว่าพ่อการงานไม่ก้าวหน้าเดี๋ยวมีปัญหาอีกธัญญาฟังออกแล้วว่าอ๋อมีคนจงใจทำให้ย่าป่วยเพื่อขุดเรื่องผีเท้าแดงอีกชอบความสตอของนางเอกมากจากคนมายกไร่แถมยังมีการอวยพรให้วีซันกับพระเอกได้ครองคู่กันวีซันปรีดหาว่านางเอกวางแผนนางเอกก็บอกว่าไม่มีใครกล้าเอาชีวิตตัวเองมาล้อเล่นให้วีซันปล่อยนางไปเหอะแล้วทำท่าจะเดินออกไปวีซันที่โมโหมากก็พุ่งมาคว้านางเอกแต่ว่าคว้าไม่ทันจะถึงตัวนางเอกก็แกล้งล้มเหมือนโดนผลักโอ้โหซ้อมมากี่รอบจ้ะแล้วก็คือไม่มีใครเห็นด้วยนะพ่อเลยด่าวีซันแล้วมาประคองนางเอกแม่เล็กโจเดินเกมไวมากรีบให้บ่าวมาพาตัวลูกสาวไปกักบริเวณทันทีพ่อกับย่าสงสารนางเอกสุดๆยิ่งยาก็ยิ่งเสียใจเลยที่นางเอกรับโรคไปแทนนางหันไปกระซิบบอกพ่อให้นางเอกย้ายเรือนด่วนแม่นางเอกเป็นคนโผล่มาขัดจักบอกว่าให้นางเอกพักกับนางดีที่สุดด้วยสายตาสุดร้ายกลัวใจท่านแม่มากหวังดีแหละแต่กลัววิธีการพอนางเอกเข้ามาประตูข้างหลังก็คือล็อกทันทีแม่เนี่ยสั่งล็อกเรือนของตัวเองตลอดเวลาจ้าส่วนนางเอกก็ได้แต่คิดว่าแม่มาช่วยทุกครั้งที่นางเจอด่านยากนี่จะได้อาศัยชายคาเดียวกันแล้วแต่จะดีหรือร้ายก็ไม่รู้ตกค่ำนางเอกได้ยินเสียงกระพรวนที่ข้อเท้าสาวใช้นางเอกออกมาขอให้จุดโคมแต่สาวใช้ไม่กล้าบอกว่าต้องรอให้ฮูหยินใหญ่อนุญาตตอนนี้เองสาวใช้ข้างกายแม่ก็มาตามว่าแม่ให้มาเชิญพอนางเอกมาถึงแม่ก็ให้เฉินมัวเอายาทาแก้แผลเป็นจากฝีดาษมายื่นให้แล้วก็มอบเงินทองของมีค่าบอกให้เอาไปรักษาตัวและเงินนี้ทำให้นางเอกอยู่ได้อีกเป็น10 ปีพอนางเอกอึ้งก็ถามว่าไม่พอหรอแล้วจัดการถอดกำไลต่างหูโยนให้บอกว่าให้นางเอกไปจากที่นี่นางเอกไม่ยอมแม่ก็บอกว่าลูกไม้ตื้นๆของนางเอกหลอกแม่ไม่ได้หรอกที่นี่ไม่ใช่บ้านนางเอกให้ไปซะและอย่ากลับมาอีกนางเอกเถียงคำไม่ตกฟากจนแม่ยังชมว่าเก่งนางเอกบอกว่าที่เลี้ยงมาก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่านางเก่งเหมือนแม่บอกว่าก็ได้ในเมื่อเอาเรื่องใส่เลือดมาพูดงั้นก็อยู่ที่นี่ซะแล้วสั่งสาวใช้สวมกำไลข้อเท้าที่มีกระพรวนดูสิว่านางเอกจะอยู่ที่นี่ต่อได้อีกสักกี่วันสายตาแม่คือท้าทายสุดๆมันต้องมีอะไรแน่แม่ถึงพยายามไล่นางเอกขนาดนี้
หวีซานโผล่มากินข้าวกับพระเอกและอาจือคือว่าคำสั่งกักบริเวณนางเนี่ยทำอะไรนางไม่ได้นางหนีมาพระเอกบ่นลอยๆว่าไม่เห็นนางเอกพักใหญ่หวีซานก็ทำหน้ายิ้มเยาะบอกว่านางเอกรักษาตัวอยู่จากฝีดาษต่อให้หายก็คงมีแผลเป็นทางหน้าอาจือรีบหันไปถามพ่อว่านางเอกป่วยหรอแต่พระเอกปากแซบบอกอ๋อหวีซานแค่อิจฉาความงามของนางเอกเท่านั้นแล้วพระเอกก็ให้มู่เหยียนไปตามหัวมัวมาจับหวีซานกลับไปรับโทษนางรีบบอกว่านางจะอยู่ดูแลอาจือให้พระเอกก็กินข้าวแบบไม่สนใจบอกจะส่งอาจือไปให้แม่ตัวเองดูแลมีการคีบกับข้าวที่หวีซานคีบให้อาจือออกแบบเนียนๆแม่เล็กโจไปช่วยพ่อนางเอกทำครัวพูดกล่อมว่าหวีซานโดนสาวใช้หลอกเอาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายนางเอกแล้วก็ถามเรื่องนางเอกจนพ่อยอมจะปล่อยหวีซานหลังย่าหายโกรธส่วนนางเอกก็สุขภาพดีขึ้นเยอะแล้วซูหงโดนธัญญาเรียกมาถามอาการแต่ซูหงก็ตอบได้แค่ว่าอาการนางเอกให้ถามจากฮูหยินใหญ่ดีกว่าทำเอาย่าปวดหัวเป็นห่วงบ่นว่าฮูหยินใหญ่แข็งกร้าวออกปานนั้นไม่รู้ว่านางเอกจะเป็นยังไงบ้างพระเอกเองก็มาถึงหน้าเรือนฮูหยินใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่แม้แต่จะเคาะประตูจ้ามีคนแอบห่วงเลยนะฉันว่านางเอกหายดีแต่ว่าหน้าตาซีดเซียวเพราะโดนหมัวเอาภาพบุรุษมาให้เลือกแต่งตามคำสั่งฮูหยินใหญ่อีกแล้วแกนางเอกโซเซมาจะกินข้าวแต่ว่าอาหารของนางมีแค่น้ำข้าวต้ม1 ชามนางเอกหันไปประชดว่าลำบากแม่คัดว่าที่ลูกเขยให้มีให้แต่งออกไปไกลกว่านี้อีกไหมล่ะคือที่ส่งมาให้เลือกเนี่ยนะแต่งออกไปบ้านนอกบ้านนาทั้งนั้นเฉินหมัวบอกว่าแม่นางเอกพูดชัดเจนว่าก็ยังดีกว่าเกลือกกลัวน้ำโคลนอยู่ที่เมืองหลวงนางเอกสวนหมัวว่านางจะไม่แต่งงานอยู่กตัญญูกับพ่อแม่ไปชั่วชีวิตหมัวก็กระดูกแข็งพอกันบอกได้ค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้ก่อนไปนางเอกร้องขอข้าวสวยแต่เจอปฏิเสธสาวใช้เดินผ่านมาเอาขนมจากธัญญามาส่งให้ก็เจอหมัวริบนางเอกได้ยินก็มายื้อแย่งเจอแม่หาว่าทำไมไม่กี่วันก็ลงไม้ลงมือกับบ่าวแล้วนางเอกคือได้กินแค่น้ำข้าวต้มวันละชามมาหลายวันสีหน้าแม่นางเอกคือแบบยิ้มเยาะมากบอกว่าผอมลงแล้วนี่งั้นก็เลือกสามีสักคนสิดีกว่าอยู่รองรับแม่คนนี้แล้วโยนขนมที่ธัญญาส่งมาให้นางเอกลงบ่อปลาต่อหน้าต่อตานางเอกจะร้องไห้แล้วถามว่านางทำผิดอะไรแต่ฮูหยินใหญ่ไม่ใจอ่อนบอกว่าทั้งจวนเนี้ยไม่มีใครช่วยนางเอกได้หรอกยอมรับชะตากรรมซะเถอะนางเอกก็เลยพูดไปร้องไห้ไปบอกว่าถ้ายอมรับชะตากรรมนางคงตายไปนานแล้วที่ต้านโจวต่อให้แม่ขาพิการตอนคลอดนางแล้วนางเกี่ยวอะไรด้วยตอนอุ้มท้องได้ถามนางไหมว่านางเต็มใจมาเกิดหรือเปล่าพ่อยังมีนานๆทีส่งจดหมายไปแล้วแม่เคยทำอะไรให้นางบ้างแม่ปรี๊ดเลยด่าว่านางเอกสมกับเป็นลูกพ่อต่อไปนี้ก็ไม่ต้องมีไมตรีกันอีกแล้วให้สาวใช้ขังนางเอกในห้องปิดล็อกประตูหน้าต่างให้หมดโอ้ยแม่มีอะไรก็พูดกันดีๆไหมอย่าสงสารนางเอกมากพอนางเอกไปแล้วแม่ก็คิดถึงอดีตว่านางเป็นคนลงมือแกะสลักลูกกุญแจอายุยืนให้กับนางเอกกับมือถามตัวเองในใจว่าต้องทำยังไงถึงจะปกป้องนางเอกช่วยชีวิตได้โอ๊ยฉากนี้ฉันน้ำตาร่วงตามแล้วทั้งบทนี้ยายแม่เล็กโจนางก็มายืนแอบดูอยู่จ้ามู่เหยียนมารายงานพระเอกว่าลุงอีเหวินของนางเอกจู่ๆก็สนใจคดีเผยกงเรียกดูเอกสารแอบสืบเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงทั้งหมดไม่อยู่ในอำนาจผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายของลุงอีเหวินซะหน่อยแล้ววันนี้ลุงหวีเหวินก็นัดขุนนางจากอี้หนานมาคุยพระเอกจัดแจงให้เท่าแก่เลือกห้องให้เสร็จสับลุงหวีเหวินเอาเรื่องแก้ไขกฎหมายมาอ้างบอกอยากรู้จักกับคนในสมาคมพ่อค้าตั้นโจวแต่ขุนนางอี้หนานรู้แก่ว่าในเมืองหลวงก่อนนี้คนที่พอจะแนะนำได้มีแค่เผยกงขุนนางอี้หนานรู้ว่าต้องเกี่ยวกับเผยกงก็ขอตัวกลับทันทีพระเอกที่ฟังอยู่ข้างๆก็สั่งให้คอยจับตาดูลุงหวีเหวินซะเลยตกค่ำนางเอกใช้ปิ่นไขกำไลที่ข้อเท้าออกจนได้เก่งไม่ไหวนางเอกโซเซไปที่ประตูหน้าต่างกลับเจอทางตันแต่นางเอกได้ยินเสียงหมัวเปิดประตูหน้านางเอกเปลี่ยนเป็นสายตาเข้มแล้วก็ส่งเสียงร้องเฉินหมัวเลยเข้ามาดูนางเอกด้วยความเป็นห่วงพอเจอนางเอกเอาเก้าอี้ฟาดหัวแล้วนางเอกก็วิ่งหนีแต่ก่อนจะได้ออกประตูหน้าก็เห็นลุงหวีเหวินเปิดประตูเข้ามาเอ้าไหนบอกว่าไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนางเอกย่องไปแอบฟังได้ยินลุงหวีเหวินอยากสงสารแทนการเจอหน้าแต่แม่นางเอกติงว่ามันไม่ปลอดภัยลุงหวีเหวินบอกว่าในเมืองหลวงลือกันเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงแม่นางเอกก็บอกว่าต้องเสี่ยงพอดีเฉินหมัวออกมาเห็นนางเอกก็ตะโกนแล้วพุ่งมาจับตัวนางเอกไว้ลุงอีเหวินตามมาดูเพราะเสียงแม่นางเอกกลับเข็นรถออกมาบอกให้ลุงกลับเข้าไปก่อนแม่ถามนางเอกว่าได้ยินอะไรบ้างนางเอกบอกอ๋อได้ยินหมดแล้วขึ้นเสียงว่าฮูหยินใหญ่แอบนัดพบบุรุษดึกดื่นแม่ปรี๊ดบอกให้ส่งนางเอกไปเรือนนาจนกว่าจะแต่งงานก็แล้วกันนางเอกพยายามดิ้นบอกนางไม่แต่ง
แล้วจังหวะนี้พระเอกก็พาคนถือคบเพลิงเข้ามาเหลือบมองนางเอกนิดนึงก่อนจะประกาศว่านางเอกยังแต่งงานตอนนี้ไม่ได้พระเอกเอาคดีฆาตกรรมที่ต้านโจมาอ้างบอกมีหลักฐานใหม่เลยต้องสอบสวนนางเอกเป็นการส่วนตัวแต่ว่าหลักฐานคืออะไรก็ไม่พูดให้นางเอกตามกลับซานต้าลีเดี๋ยวนี้นางเอกก็เลยเปลี่ยนเป็นโดนลูกน้องพระเอกจับกุมแทนพระเอกยังทิ้งท้ายบอกแม่นางเอกว่าก่อนจบคดีห้ามนางเอกออกจากเมืองหลวงแม้แต่ครึ่งก้าวพระเอกพานางเอกมาที่คุกนางเอกมีสะดุดที่เห็นคนอื่นโดนทรมานแต่ก็นิ่งมากจนพระเอกบอกว่านางเอกไม่เหมือนคนอื่นจริงๆนางเอกเล่าว่าที่บ้านนอกเห็นกันเชือดหมูเชือดวัวประจำเห็นนานๆเข้าก็ชินเองพระเอกเชิญนางเอกนั่งลงกินข้าวนางเอกมองปุ๊บก็พูดเลยว่ามีแต่ของที่นางชอบทั้งนั้นพระเอกบอกชินแล้วล่ะที่จะสังเกตว่าใครชอบกินอะไรตอนวางยาพิษจะได้สะดวกดีโอ๊ยเธอไปช่วยเขามาหรือว่าเธอเรียกเขามาข่มขู่กันแน่พระเอกนางเอกยิ้มอ่อนแล้วซัดข้าวไม่หยุดพระเอกบอกว่าไม่ได้ช่วยนางแต่ว่าเรียกนางมาสอบสวนถามว่าแม่กับลุงวีเหวินคุยอะไรกันนางเอกถามว่าทำไมพระเอกก็ไม่ยอมตอบสรุปนางเอกก็พูดว่านางได้ยินไม่ชัดเหมือนจะเป็นบทกวีโบราณแต่พระเอกรู้ทันถามว่าจะให้ใช้เครื่องทรมานกับนางไหมนางเอกบอกก็ตามใจดิพระเอกเลยมาไม้ใหม่เรื่องอดีตของพ่อแม่และลุงวีเหวินว่าท่านตานางเอกเนี่ยเป็นมหาบัณฑิตฮั่นหลินมีลูกศิษย์มากมายแน่นอนว่ารวมทั้งพ่อนางเอกกับลุงวีเหวินแต่ว่าบ้านสกุลรวนของแม่ทำให้เต้โกรธก็เลยบ้านแตกสาแหรกขาดแล้วตอนนั้นลุงวีเหวินไม่อยู่ไปราชการที่ชิงโจวกว่าจะกลับมาพ่อกับแม่นางเอกก็แต่งงานกันไปแล้วจากนั้นลุงอีหวนก็ตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับพ่อนางเอกตลอดและไม่ยอมแต่งงานเลยว่ากันว่ายังรักแม่นางเอกไม่เลิกนางเอกถามเลยว่าแล้วสกุลรวนทำไมตกอับแต่พระเอกไม่ตอบบอกต้องการรู้ว่าแม่กับลุงอีหวนวางแผนอะไรกันอยู่ตัวเองใช้คำสั่งศาลต้าหลี่ขวางการแต่งงานให้นางเอกได้นะพอเห็นนางเอกไม่พูดก็พูดถึงปิ่นห่านป่าอาวุธสังหารอากับอาสะใภ้ขึ้นมาลอยๆจนนางเอกวางตะเกียบดังปังถามว่าจะให้สืบยังไงก็ว่ามาพระเอกบอกว่าจะเปิดทางให้แม่กับลุงอีหวนได้พบกันแล้วจะติดต่อกับนางเอกผ่านทางเสียงดนตรีตอนจะกลับพระเอกคลุมเสื้อให้ด้วยตัวเองค่ะจนนางเอกอึ้งไปนิดกับความเมตตาที่โปรยมากระทันหันเกือบจะดีแต่พระเอกบอกว่าอย่าลืมทำตัวน่าสงสารเยอะๆยังไงนางเอกก็ถนัดเรื่องนี้ที่สุดไม่กี่วันต่อมานางเอกได้ยินเสียงพระเอกเล่นดนตรีจริงๆนางเอกก็เลยรีบย่องเข้ามาในห้องแม่ก่อนก็เลยได้ยินว่าลุงวีหวนนัดเจอแม่เร่งด่วนเพราะได้จดหมายลับจากเจ้าหว่างซานหัวหน้าสมาคมการค้าต้านโจจะขอเข้าพบทั้งที่ปีที่แล้วตอนเจอกันนะคนนี้ไม่ปริปากอะไรเลยแม่ฉลาดมากว่านี่น่าจะแค่อย่างเชิงแต่ว่าถ้าคนมาเป็นพยานบวกหลักฐานในมือแม่ต้องสามารถเอาคนนั้นถึงตายได้งั้นเราควรต้องเริ่มลุงวีเหวินอยากให้รอตัวเองรวบรวมหลักฐานอีกหน่อยแต่แม่ปฏิเสธบอกว่าจะไม่รอแล้วที่ห่วงก็คือลูกสาวคนเดียวที่อายุยังน้อยลำบากมามากไม่อยากให้โดนดึงมาพัวพันขอแค่ทั้งชีวิตนี้ของนางเอกสงบราบรื่นก็พอนี่ไงใจจริงของแม่แล้วแม่จะเล่นงานใครคะทั้งหมดนี้นางเอกก็คือได้ยินหมดเลยแม่เล็กโจได้ข่าวจากสาวใช้ว่าเฉินหมัวมัวพาผู้ชายลับๆล่อๆเข้าหอเจียนเจียของฮูหญิงใหญ่ไปนางก็เลยอมยิ้มร้ายเปลี่ยนชุดจากนั้นก็วิ่งไปฟ้องพ่อนางเอกเซตอัพว่าตราขุนนางของพ่อหายไปแล้วแหมเนียนชนะบอกว่ามีโจรงั้นงุ้นงี้พ่อนางเอกก็เลยสั่งปิดประตูแล้วไล่คนทุกห้องทุกเรือนด่วนแม่เล็กโจแอบไปดูทัญญาเสร็จแล้วก็พาคนมากมายไปบุกหอเจียนเจียส่วนพระเอกก็เจอคนเรือนเช่นกันพระเอกได้แต่เหลือบมองไปทางเรือนเจียนเจียแบบใช้ความคิดหมัวรีบมาบอกแม่นางเอกว่าเรือนเราโดนแม่เล็กโจพาคนมาล้อมแล้วแม่นางเอกรู้ทันว่าตัวนางนี่แหละที่โดนพุ่งเป้านางเอกตัดสินใจก้าวออกมาก็เจอแม่ถามก่อนเลยว่าเป็นคนส่งข่าวให้แม่เล็กโจหรอนางเอกบอกนางเปล่าแล้วถามว่าตกลงทั้งหมดที่แม่พยายามจะไล่นางไปกับที่นางได้ยินคืออะไรกันแน่ทุกคนกำลังอึ้งด้านแม่เล็กโจก็ใช้กำลังแล้วนางเอกก็เลยตัดบทว่าเรื่องนี้ไว้ค่อยว่ากันตอนนี้เรื่องด่วนกว่านางจะให้ลุงวีเหวินไปซ่อนในห้องนางเพราะที่แม่เล็กโจต้องการคือทำลายชื่อเสียงของฮูหญินใหญ่ตัวนางเอกเสียชื่อไม่เป็นไรฉายาผีเท้าแดงนางก็ยังทนได้แต่ถ้าแม่พ่ายแพ้จะเสียอำนาจทั้งกระดานแม่น้ำตาคลอถามว่านางเอกไปหัดเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้มาจากไหนแล้วก็จัดการขังนางเอกกับลุงวีเหวินเอาไว้ในห้องก่อนจะออกไปรับหน้าแม่เล็กโจคนเดียวโอ้ยแม่ลูกคุยกันดีๆก่อนเถอะพระเอกเป็นคนมาขวางแม่เล็กโจบอกถ้าจะจับโจรตัวเองสะดวกกว่าแต่แม่เล็กโจไม่ยอมง่ายๆพระเอกขู่ก็แล้วนางก็ยังไม่ยอมเลยจ้าพอคนของแม่เล็กโจเปิดประตูแล้วแห่กันเข้าไปพระเอกก็หันไปส่งสัญญาณให้มู่เหยียนมู่เฟิงทางสายตาสองคนนี้ก็คือวิ่งเลยลุงวีเหวินได้ยินเสียงฮูหญิงใหญ่กับแม่เล็กโจผลัดกันเถียงก็ห่วงจะออกไปแล้วแต่นางเอกรั้งไว้ว่าออกไปตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดพ่อนางเอกเป็นคนเข้ามาห้ามทับ
พวกองครักษ์ที่จะลงมือแต่ก็หันมาบอกว่าตราขุนนางตัวเองหายไปให้ฮูหญิงใหญ่ให้ความร่วมมือหน่อยฮูหญิงใหญ่บอกได้เลยแต่ก่อนคนต้องหย่ากับนางก่อนเดิมนางก็ไม่เคยมีใจให้เพราะที่บ้านนางตกต่ำถึงแต่งมาวันนี้มาถึงคันนี้แล้วก็แยกย้ายกันด้วยดีแล้วกันคราวนี้พ่อนางเอกดื้อด้านมากจะค้นให้ได้ฮูหญิงใหญ่บอกว่าที่นางไม่ยอมให้ค้นเพราะข้างในมีแขกที่พ่อนางเอกคงไม่อยากเจอหน้าหรอกโอ้โหสุดพ่อนางเอกได้ยินแค่นี้ก็ตรงดิ่งจะเปิดประตูแต่แม่ตะโกนเสียงดังถามว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมพ่อนางเอกรีตาแบบจะเข้าไปอยู่แล้วแต่พระเอกก็โผล่มาพร้อมตราประทับบอกว่ามันอยู่ในห้องหนังสือที่เดิมนั่นแหละที่ทำไปเนี่ยนะโจรเนี่ยเหมือนต้องการปั่นหัวคนในโจรมากกว่าเพราะของมีค่าก็ไม่เอาเลยแค่เอาตราขุนนางไปซ่อนพ่อนางเอกข่มสีหน้าร้ายๆแล้วหันกลับมาบอกว่าในเมื่อของได้คืนแล้วงั้นแยกย้ายละกันแต่พ่อนางเอกก็สั่งว่าไม่ให้แม่นางเอกดูแลบ้านอีกต่อไปแล้วยังให้นางเอกย้ายออกจากเรือนแม่ในคืนนี้พอคนไปกันหมดแม่นางเอกก็พยักหน้าให้พระเอกเบาๆแทนคำขอบคุณนางเอกรีบออกมาดูก็เห็นแผ่นหลังแม่ที่ดูโดดเดี่ยวมากตอนลุงวีเหวินออกมาก็เจอพ่อนางเอกดักรออยู่บอกให้ปล่อยวางเรื่องเมียตัวเองซะลุงวีเหวินพูดทันทีว่าไม่เคยทำอะไรไม่ดีไม่งาม20 ปีก่อนลุงกับแม่นางเอกต่างหากที่มีสัญญาแต่งงานถ้าเป็นชะตากรรมคงปล่อยวางได้แต่นี่มันฝีมือคนจะปล่อยวางได้ยังไงว้ายแรงมากพ่อนางเอกไม่ใส่นี่พ่อนางเอกเอาชื่อเสียงแม่มาขู่บอกอย่ามาที่นี่อีกลุงวีเหวินจากไปทิ้งท้ายว่าจะต้องมาทวงแค้นสักวันแน่ทั้งหมดนี้พระเอกแอบได้ยินหมดแล้วพ่อนางเอกทำตาเศร้ากลับมาหาแม่เล็กโจที่ยืนถือร่มคอยอยู่นานสะท้อนใจถามว่ามีอะไรที่นางเคยพยายามแทบตายเพื่อให้ได้มาแต่ว่าไม่ได้บ้างไหมเหมือนสวรรค์พยายามบอกว่าของที่ไม่ใช่ของเราก็ยอมไม่ใช่ของเราวันยังค่ำยายแม่เล็กโจก็รับบทคนดีปลอบใจว่านางผิดเองที่ไปยั่วโมโหฮูหญิงใหญ่ทำให้ผัวกับเมียเอกต้องทะเลาะกันถ้าพ่อนางเอกจะร้ายขนาดนี้ทำไมมองแม่เล็กโจไม่ออกคะงงนางเอกได้ไปอยู่กับท่านย่าถามเลยว่าทำไมผอมลงต่อไปย้ายมาอยู่กับย่าให้สบายใจเดี๋ยวย่าจะขุนเองพอย่าไปไฉจิ้งก็เข้ามาบ่นว่าถ้ายอมให้ไฉจิ้งไปกับนางเอกคงไม่ต้องลำบากขนาดนี้นางเอกนั่งลงถอนหายใจกลัวแม่คิดว่านางเอกมีเจตนาแอบแฝงถ้าเอาไฉจิ้งเข้าไปด้วยอย่างน้อยตอนนี้นางก็รู้แล้วว่าแม่มีเรื่องลำบากใจแต่ไม่รู้ว่ามีความลับอะไรอีกบ้างที่แม่ซ่อนไว้แม่นางเอกนั่งหน้าเศร้าอยู่คนเดียวเฉินหมัวมัวยกยามาแช่ขาที่พิการแม่ก็ไม่เอาร้องไห้โวยวายด้วยความเสียใจว่าขานางรักษาไม่ได้แล้วเฉินหมัวมัวลุกมากอดตบบ่าเบาๆร้องไห้ไปด้วยกันสงสารใครทำแม่คะมันต้องได้รับโทษนะวันต่อมาตอนกินข้าวเช้าพ่อนางเอกมอบอำนาจดูแลโจรให้กับแม่เล็กโจแม่เล็กทำเป็นผู้จาถล่มตัวเองจะไม่รับบอกให้นางเอกเอาไปจัดการแทนแต่แหมลูก2 คนของนางนะยิ้มกว้างเลยนางเอกบอกปัดว่านางไม่เอาจนแม่เล็กโจทำเป็นบอกว่านางยอมดูแลบ้านก็ได้พระเอกก็เอ่ยปากพูดว่าบ้านตัวเองซ่อมได้ครึ่งทางแล้วจะขอย้ายกลับนางเอกก็เลยพูดว่างั้นนางขอย้ายไปอยู่เรือนวี่จู่แทนจะได้ไม่รบกวนทัญญามากเกินไปพวกบ่าวในครัวเมาท์มอยกันเรื่องฮูหญินใหญ่เถาหมัวมัวคนเก่าแก่กินตังพูดลอยๆว่าสงสัยฟ้าจะเปลี่ยนสีไม่นานแม่เล็กโจก็ใส่ชุดสีสันสดใสเข้ามาในครัวทำเป็นเมตตาทุกคนบอกที่นางรับทุกอย่างมาดูแลก็เพราะฮูหญินใหญ่ป่วยเถาหมัวมัวรีบประจบบอกแม่เล็กมีออร่ากว่าฮูหญินใหญ่ตั้งเยอะจนแม่เล็กจัดการย้ายนางจ้าแหมได้ตำแหน่งใหญ่โตโปรโมทอย่างไวแล้วนางก็ทำดีมากนะพาคนไปเรือนเจียของฮูหญินใหญ่เอากุญแจสมุดบัญชีหรือครัวส่วนตัวแล้วก็สั่งทำลายข้าวของเถาหมัวมัวกำเริบถึงขั้นกล้าแย่งบัวรดน้ำเครื่องเคลือบที่แม่นางเอกใช้อยู่จากมือแต่เฉินหมัวมัวแซ่บกว่าเดินมาผลักเถาหมัวมัวกระเด็นแถมด่าไปชุดใหญ่ปากแซ่บมากฮูหญินใหญ่ให้เอาสมุดบัญชีให้นางไปเฉินหมัวมัวก็ปาใส่พื้นแล้วด่าซ้ำว่าเถาหมัวมัวสมองหมาปัญญาควายดูค่ะปากแซ่บเบอร์นี้แม่นางเอกนิ่งมากบอกปล่อยพวกนั้นไปเหอะหวี่ซานเองก็อารมณ์ดีเอาม้าสุดรักมาขี่ใหญ่เพราะปกตินางโดนควบคุมจ้ะนางขี่ม้ามาถึงเรือนเจียด่าเน็บลอยๆว่าคนเรือนเนี้ยไม่ขาเป๋ก็เป็นผีเท้าแดงนางเอกเดินเข้ามาสวนว่าเดรัจฉานที่ไหนส่งเสียงดังเนี่ยหวี่ซานน่ะผ่านไป3 นาทีค่อยคิดได้ว่าโดนนางเอกหลอกด่าหวี่ซานด่ากลับว่านางเอกต่างหากที่เป็นเดรัจฉานนางเอกทำหน้าซื่อบอกเรามีสายเลือดเดียวกันถ้านางใช่แล้วหวี่ซานเป็นตัวอะไรพูดซะจนหวี่ซานต้องขี่ม้าหนีไปนางเอกหันไปหาท่านแม่ที่ใส่ตาว่างเปล่าถามว่าแผนต่อไปแม่จะเอาไงแต่แม่บอกว่ายังไม่ถึงคราวให้นางเอกต้องมาพูดแม่เรียกนางเอกอย่างห่างเหินว่าคุณหนู3แล้วก็สั่งให้ไปจากที่นี่ซะนางเอกเล่าว่าสมัยเด็กนางเคยโดนรังแกกดลงไปในน้ำทะเลเกือบตายจนวันนี้ก็ยังไม่ลืมความสิ้นหวังใกล้ตายแบบนั้นนางเคยอยากให้แม่โอบกอดอยู่เคียงข้างแต่ว่านางเอกทำได้แค่พึ่งตัวเอง
แม่นางเอกน้ำตาคลอพูดว่าเรื่องระหว่างเราจบไปเมื่อ17ปีก่อนตอนแม่ทิ้งนางเอกส่งไปต้านโจดังนั้นระหว่างเราไม่มีใครติดค้างใครทั้งนั้นนางเอกเดินมาสบตาบอกนางไม่เคยโกรธแม่เพราะแม่ไม่ได้ทิ้งนางเพื่อเกียรติยศนางรู้แล้วว่าแม่เองก็จมอยู่ในสระลึกดิ้นรนไม่ต่างกับนางขอร้องทั้งน้ำตาว่าเราไม่ควรเป็นศัตรูกันให้คนอื่นฉวยโอกาสทำร้ายขอร้องแม่ว่าแม่มีความลำบากใจอะไรกันแน่แต่แม่ก็ไม่ยอมพูดนางเอกเอาคำพูดที่นางได้ยินทั้งหมดเมื่อคืนมาพูดใหม่แม่บอกได้แค่ว่าถ้าอยากอยู่บ้านนี้ต่อก็แล้วแต่ไม่ต้องมาหาแม่อีกแล้วนางเอกถามเลยว่าในเมื่อแม่ไม่บอกนางจะไปสืบเองว่า17ปีก่อนใช่ฝีมือแม่เล็กโจไหมนางจะทำให้แม่ได้เห็นว่านอกจากเป็นลูกแล้วนางยังเป็นที่พึ่งให้ได้ด้วยแล้วนางเอกก็ก้มลงแตะที่ขาพิการของแม่บอกนับจากนี้นางจะเป็นขาแล้วก็คอยปกป้องแม่เองคราวนี้แม่ร้อนรนพูดเลยว่าอย่ามาต่อสู้กับพวกนางเลยแต่นางเอกสายตาเข้มแข็งมากบอกว่าไม่ทันแล้วอำนาจอาจเป็นเกียรติยศแต่ก็เป็นจุดอ่อนได้เช่นกันเดี๋ยวนางจะให้แม่ดูเองว่านางจะแย่งอำนาจการดูแลบ้านกลับมานางไม่มีความทะเยอทะยานอะไรแค่อยากเป็นเด็กที่มีแม่กับบ้านตัวเองเท่านั้นแม่พูดพึมพำว่าโลกข้างนอกก็คือบ้านได้นะแต่นางเอกนะหันกลับมาบอกว่าโลกนี้นางมีแค่แม่คนเดียวที่มีสายเลือดเดียวกันและแม่คือบ้านที่แท้ทรูของนางโอ้ยฉันร้องไห้ตามแม่เองก็ร้องไห้แล้วแม่คะลูกพูดขนาดนี้ยอมรับลูกเถอะนี่คือครั้งแรกที่นางเอกมองเห็นสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนที่แม่กลบฝังไว้นางเอกมานั่งเดินหมากกับพระเอกชนะแบบเฉียดฉิวแค่หมากตัวเดียวแต่ที่จริงพระเอกเดาทางหมากนางเอกออกได้ทั้งกระดานพระเอกสอนว่าคนร้ายถ้าโดนบีบมากๆจะกลายเป็นคนดีไปโดยปริยายที่สำคัญต้องทำให้คนอื่นมองให้ชัดเจนว่านั่นน่ะมันคนร้ายอุ๊ยพี่เขาจะสอนแต่พอนางเอกถามเพิ่มพระเอกกลับให้แลกกันว่าเมื่อคืนนี้นางเอกได้ยินแม่กับลุงหวีเหวินคุยอะไรเนี่ยพี่ก็ร้ายแบบนี้จะรักกันกี่โมงนางเอกไม่เต็มใจแต่ก็ยอมบอกว่าครั้งก่อนนะสองคนนั้นพูดเรื่องลูกบุญธรรมของเผยกงกงส่วนเมื่อวานพูดเรื่องสมาคมการค้าต้านโจวเหมือนแม่จะมีหลักฐานถ้ารวมกับพยานก็คงลงโทษคนตามกฎหมายได้แต่ว่าคนที่พูดถึงคือใครนางก็ไม่รู้แล้วพูดกันถึงตรงนี้แม่เล็กโจก็โผล่มานางเอกบอกต่อว่าหลังจากนั้นก็เป็นคำพูดที่ทำให้นางเอกได้รู้ว่าแม่ก็รักนางเช่นกันยิ้มว่าโลกนี้ก็มีใครสักคนให้นางพะวงถึงโถนางเอกตามหาความรักมาตลอดพระเอกก็เลยบอกให้นางเอกอยู่ที่เรือนแม่ต่ออีกหน่อยสืบให้ว่าหลักฐานคืออะไรแต่ไม่ยอมบอกว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นางเอกก็เลยบอกว่าถ้าพระเอกไม่พูดนางจะไม่ช่วยแล้วหันไปยอมรับว่านางเป็นคนสังหารอากับอาสะใภ้เองนางไม่อยากรู้แล้วว่าเบื้องหลังพระเอกวางแผนอะไรไว้แต่เลิกเอาเรื่องนี้มาขู่นางสักทีอยากจับนางก็จับเลยทำเอาพระเอกอึ้งพระเอกแอบยิ้มแล้วก็บอกว่าถ้าส่งตัวนางเอกไปศาลต้าหลี่นางเอกก็คงกลับคำให้การให้ร้ายพระเอกละสิบอกว่าไม่รบกวนนางเอกแล้วก็ได้แต่เอาเรื่องใส่จิ้งมาขู่แทนบอกว่าเรื่องที่นางเอกโดนลอบสังหารกับคนที่เผาบ้านพระเอกเหมือนจะเป็นโจรเสาคนนึงเนี่ยก็กำจุดอ่อนนางเอกไว้ได้ตลอดนางเอกมาบอกไฉจิ้งว่าให้ไปหาที่พักหลบพระเอกถึงพระเอกจะแค่ขู่ก็เหอะแล้วก็บอกแผนต่อไปคือการจัดงานเส้นไหว้กงสีอี้หนานที่วนมาถึงตาจวนเราแน่นอนว่างานนี้แม่เล็กโจถ้าทำสำเร็จคงได้หน้าไฉจิ้งบอกว่ามีนางเอกอยู่คงไม่ได้หรอกมั้งแต่ถ้าต้องการตัวนางเมื่อไหร่ให้เปลี่ยนโคมไฟเป็นสีแดงแล้วนางจะมาช่วยใหญ่แม่เล็กโจมารายงานพ่อว่าก่อนงานเส้นไหว้มีงานรับรองพวกบัณฑิตแทรกมาเนียนๆบอกว่าจะเอาหวี่ซันมาช่วยงานด้วยจะได้เรียนรู้การดูแลบ้านซึ่งพ่อก็ตกลงไม่นานแม่เล็กกับหวี่ซันก็ควงกันมาที่กงสีอี้หนานมาจัดงานเลี้ยงหวี่ซันดูไม่ได้อยากตามมาเลยเฉินมัวรับคำสั่งแม่เล็กโจย่องไปดูตัวพวกบัณฑิตหาคนเข้าตาเพื่อมาแต่งงานกับหวี่ซานแล้วเฉินมัวก็บอกว่ามีอยู่คนหนึ่งดีทุกอย่างยกเว้นแค่จนกับเป็น introvert ชื่อว่าเหอเหวินเซินแม่เล็กโจถามว่ามีคนชื่อหยางผิงมาไหมคนนี้ไม่ใช่บัณฑิตแต่ว่าเป็นครอบครัวของบัณฑิตอีกทีหนึ่งเฉินมัวไม่รู้แม่เล็กโจคือสายตาสุดร้ายเหล่าขุนนางกับบัณฑิตอี้หนานนั่งล้อมวงกินเลี้ยงกันฟิลคนบ้านเดียวกันรู้จักกันไว้ต่อไปจะได้หนับหนุนกันว่างั้นเถอะพวกผู้ชายคุยกันว่าพรุ่งนี้ที่นี่จะจัดสอบย่อยวัดระดับกันเองหวี่ฉือรีบบอกพ่อว่าไม่อยากสอบแต่พ่อบอกไม่ได้งานนี้พระเอกก็มาร่วมงานด้วยค่ะพออาหารลงโต๊ะตะภาพขาหมูก็มาทุกอย่างพร้อมเพรียงลงทุนมากแต่พอจะกินก็มีบัณฑิตโวยว่ามีอาหารจานร้อน6อย่างได้ยังไงบรรยากาศกลายเป็นมาคุนางเอกอธิบายกับหวี่ซานว่าคนอี้หนานเนี่ยห้ามตั้งอาหารร้อน4หรือไม่ก็6อย่างจ้ะเพราะนี่คืออาหารก่อนตายของนักโทษโอ้โหเงิบยายสองแม่ลูกหน้าซีดนางเอกหันไปพยักหน้าให้ซูหงเบาๆแม่เล็กโจรีบไปอ้อนพ่อว่านางเตรียมงานไว้12จานแต่พอดีจานที่นี่แตกไปเยอะเลยต้องยกมาเสิร์ฟก่อนนางส่งคนไปเอาจานที่บ้านมาแล้วแต่พอดีเริ่มงานเวลานี้ก่อนเป็นฤกษ์มงคลที่สำคัญนางเป็นคนเหนือนางก็เลยไม่รู้ธรรมเนียมนี้นางเอกรับถาดคลุมผ้า
แดงจากซูหงมาประกาศมอบอาหารจานที่ 7เป็นดอกไม้ที่ออกเสียงมงคลว่าท่านฮวาหรือว่าสอบได้ที่ 3คือบนโต๊ะมีเมนูที่ชื่อที่ 1 ที่ 2อยู่แล้วไงนางเอกเลยช่วยกู้หน้าพ่อไปได้แบบฉิวเฉียดแล้วนางเอกก็อวยพรให้ทุกคนสอบได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3พวกขุนนางชื่นชมนางเอกกันใหญ่เหอเหวินเซินแอบเก็บดอกเหมยของตัวเองไปจ้ะอุ๊ยตายหรือว่าคู่แข่งพระเอกจะมาแล้วพอรีบมาถามนางเอกว่าเอาจานมาจากไหนนางเอกก็กระซิบว่าเป็นจานสักการะเทพห้ามพ่อบอกใครนะพ่อจัดการลากนางเอกจะมานั่งด้วยที่โต๊ะพวกผู้ใหญ่ฝ่ายชายแทนวีฉือเลยอะแล้วสั่งให้วีฉือไปนั่งกับคนอื่นไปหาความรู้จากพวกบัณฑิตนางเอกได้ทีขยี้ซ้ำว่าดีเลยเพราะช่วงเนี้ยน้องชายการเรียนถดถอยสะใจวีฉืออวดฉลาดบอกว่าไม่จริงซะหน่อยพวกผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะคอยดูนะว่าการสอบย่อยเนี่ยวีฉือสอบเป็นยังไงบ้างพอนางเอกนั่งลงพระเอกที่นั่งติดกันก็กระซิบทันทีว่าแผนเลอเลิศค่ะสาวแล้วไปถูกใจคุณชายบ้านไหนหรือยังทำเอานางเอกหรี่ตามองส่วนวีซานก็หึงสุดๆไปฟ้องแม่ปลอบว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมีคนกำราบนางเอกเองแหละพ่อบอกนางเอกว่าครั้งหน้าให้ช่วยแม่เล็กโจดูแลบ้านดีไหมนางเอกปฏิเสธแต่พวกผู้ใหญ่ร่วมกันพูดว่านางเอกมีความสามารถจนนางเอกตกลงจู่ๆหยางผิงที่หูขวามีรอยแหว่งครอบครัวคนเข้าสอบก็เดินเข้ามาเรียกชื่อนางเอกพูดจาด้วยแบบหยาบๆคล้ายๆอ่ะนั่นไงแผนยายแม่เล็กโจมาแล้วจ้าสองแม่ลูกรีบลุกมาดูเหตุการณ์ท่าทางสนุกสนานอย่างผิงบอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนบ้านเก่าของนางเอกที่ต้านโจนางเอกลุกมายิ้มถามว่าสอบตกไม่ใช่หรอทำไมถึงมาเมืองหลวงได้อย่างผิงพูดเลยว่าที่หูตัวเองแหว่งก็เพราะโดนนางเอกกัดเล่าว่านางเอกสมัยอยู่ต้านโจเป็นคนป่าเถื่อนทำร้ายคนอื่นขโมยของมาเมืองหลวงก็เปลี่ยนท่าทีเป็นลูกคุณเลยนะนางเอกปลายตามองสองแม่ลูกทันทีแต่วีฉือขยี้ซ้ำว่าอยู่ในบ้านนางเอกก็ร้ายกาจเช่นกันตีหน้าซื่อแค่ตอนออกนอกบ้านเท่านั้นแหละพอตบโต๊ะเรียกชื่อวีฉือแล้วพยายามถามว่าเข้าใจผิดกันไหมนางเอกกลับบอกว่าพูดไม่ผิดนางเคยลงไม้ลงมือเพราะนางโดนรังแกก่อนส่วนที่ขโมยก็เพราะว่าคนพวกนั้นขโมยของนางไปพูดกันไม่รู้เรื่องก็ต้องชิงกลับมานางเอกเดินไปใกล้บอกว่าที่กัดหูอย่างผิงก็เพราะว่าอย่างผิงวันๆเอาแต่เรียกนางว่าผีเท้าแดงแล้วก็ขโมยรองเท้านางจนนางต้องเดินเท้าเปล่าเลือดออกที่อย่างผิงคนเรียนหนังสือหนังหาทำกับนางแบบเนี้ยเรียกว่าคนดีแล้วหรือไงฟาดได้ฟาดนางเอกบอกว่าตอนอยู่ต้านโจนางไม่ได้เรียนหนังสือหนังหาอะไรแต่ได้พ่ออบรมมาตลอด2 เดือนนางพยายามเต็มที่ไม่ให้พ่อได้อายอย่างผิงสิเจอหน้าก็เอาเรื่องเก่านางมาพูดแบบนี้วันหน้าจะมีใครอยากคบค้าบ้างพอนางเอกลุกมาไล่อย่างผิงกลับไปนั่งซะอย่างผิงเลยได้แต่โมโหจากไปแม่เล็กโจทำตาอาฆาตมาไร้นางเอกที่เอานางเอกไม่ลงขากลับนางก็อาสามานั่งรถม้าคันเดียวกับนางเอกด้วยนะบอกซาบซึ้งที่นางเอกเซฟบ้านเราไว้ต้องมาขอบคุณดีๆนางเอกก็บอกไม่ต้องเกรงใจก็ได้2 คนนี้ต่างคนต่างรู้แต่ก็ยังพูดจามีดบินในคำพูดพุ่งใส่กันไม่หยุดหย่อนนางเอกขยี้ตอนจบว่าอย่าลืมเรื่องการสอบย่อยพรุ่งนี้ของลูกชายซะละถ้าผลไม่ดีเดี๋ยวพ่อจะลามาโทษว่าแม่เล็กดูแลลูกชายไม่ดียกนี้ให้นางเอกชนะขาดนางเอกไปหาไฉจิ้งด้วยตัวเองเล่าเรื่องหยางผิงว่าอยู่ที่กงสีอี้หนานน่าจะเป็นฝีมือแม่เล็กโจแน่หลังจากนี้ไม่รู้จะมีลูกไม้อะไรอีกไหมไฉจิ้งขมวดคิ้วถามว่าไปเก็บมันเลยไหมแต่นางเอกก็บอกว่าอย่าเพิ่งจะได้ไม่เสี่ยงให้พระเอกจับไฉจิ้งได้แผนนางเอกคือจะไปลงมือกับรากฐานของยายแม่เล็กโจซะเลยวีชื่อก็คือไม่ท่องหนังสือเอาแต่วางแผนกับพี่สาวว่าจะไล่นางเอกไปด้วยการหาคนมาแต่งงานกับนางเอกซะเลยแม่เล็กโจเข้ามาลูกบอกว่าอย่าเพิ่มปัญหาให้นางเลยตอนนี้ขอร้องแล้วแม่เล็กโจก็บอกข้อสอบพรุ่งนี้ให้ลูกชายบอกว่าไม่ต้องตอบเลอเลิศมากแค่ตอบให้สุขุมก็พอแล้ว2 พี่น้องดีใจกันใหญ่แต่พอแม่ไปก็ห่อเหี่ยวว่าถึงจะรู้โจทย์แล้วแต่ก็ยังไม่รู้คำตอบโอ้ยวีซานก็เลยไปที่กงสีอี้หนานไปหาเหอเหวินเซินทั้งที่ไม่รู้จักกันมาแกล้งขอคำอธิบายของโจทย์ที่นางได้มาเหอเหวินเซินรีบซ่อนดอกเหมยวันนี้แล้วก็บรรยายคำตอบแต่วีซานบอกว่าจำไม่ได้ให้เขียนบทความให้นางกลับไปทีพอเหอเหวินเซินถามว่าทำไมไม่ไปถามนางเอกอุ๋ยซันก็เสียงเปลี่ยนเลยค่ะจนผู้ชายต้องยอมเขียนบทความให้ไม่นานอุ๋ยซันก็กลับออกมาพร้อมคำตอบให้น้องมันโอ้โหโกงมากวันต่อมาตอนสอบเหอเหวินเซินเห็นโจทย์ก็ขมวดคิ้วอุ๋ยฉือนี่จดโพยใส่มือมาสมองไปหมดแล้วเหอเหวินเซินขอถอนตัวบอกผู้คุมสอบว่าพอดีเมื่อวานเปิดคัมภีร์เจอหัวข้อนี้พอดีก็เลยไม่อยากจะโกงคนคุมบอกว่านี่เป็นการสอบที่เราจัดกันเองไม่สอบก็ไม่เป็นไรเราชื่นชมว่าเหอเหวินเซินเป็นคนดีผลสอบของอุ๋ยฉือออกมาโดดเด่นทุกคนรุมชมพ่อกันใหญ่พ่อได้แต่รับคำแบบคิ้วกระตุกพอกลับบ้านมาก็เรียกลูกชายมาคุกเข่าทันทีเพราะรู้ว่าลูกไม่มีปัญญาตอบได้แน่ที่จริงพ่อคือฉลาดมากนะเห็นอะไรผ่านตาก็ไม่เคยลืมแต่ว่าไม่ได้สืบทอดมาให้อุ๋ยฉือสักนิดแม่เล็กโจคุกเข่าอีกคนบอกนางเองแหละที่แอบดูโจทย์ในห้องหนังสือพ่อแล้วไปบอกลูกพ่อโมโหถามว่าแล้วเขียนคำตอบเองไหมอุ๋ยฉือโกหกว่าเขียนเองพ่อก็บอกว่าถึงจะรู้โจทย์ล่วงหน้าแต่ว่าเขียนคำตอบได้ดีมาก
ส่วนในการสอบรอบจริงค่อยหาทางไปต่อก็แล้วกันกระดาษคำตอบหวี่ฉือพ่อเก็บไว้แล้วผู้คุมที่เห็นคำตอบก็มีแค่3คนจากนี้ให้ลูกชายถ่อมตัวให้เยอะๆอย่าทำเป็นโดดเด่นแล้วก็เซ็งออกไปแม่เล็กโจคาดคันว่าลูกชายเขียนเองจริงไหม2พี่น้องก็ร่วมมือกันดราม่าหาว่าแม่ไม่เชื่อใจรอดตัวจากแม่ไปได้เฉยไม่นานหวี่ฉือก็ไปกินเหล้ายิ่งดึกยิ่งเมาคนก็ยิ่งโม้พอเพื่อนเสนอให้ท่องบทความหวี่ฉือกลับลืมท่องผิดท่องถูกจนมีคนมาหาเรื่องนางเอกเองก็นั่งฟังอยู่ไม่ไกลตั้งแต่ต้นจนจบพระเอกอยู่ที่นี่ในห้องส่วนตัวชั้น2ได้ยินเสียงก็เดินออกมายืนดูกับมู่เฟิงหลังคนหาเรื่องจากไปนางเอกก็จะกลับแล้วแต่เพื่อนเสเพลของหวี่ฉือเข้ามาก็รอก็ติกนางเอกซะก่อนนางเอกหลบแล้วใส่หัวเบาๆให้ไฉจิ้งพระเอกก็เลยเห็นไฉจิ้งเข้านางเอกตำหนิน้องชายแต่หวี่ฉืออาการหนักยกนางเอกให้เพื่อนบอกเชิญเข้าหอกันได้เลยมู่เฟิงรับคำสั่งพระเอกลงมาเชิญนางเอกขึ้นข้างบนเนี่ยเขามาช่วยนางเอกได้ทุกทีส่วนไฉจิ้งเห็นแล้วว่าพระเอกมองนางอยู่นางก็รีบหลบฉากไปพระเอกบอกนางเอกว่าปลาคืนนี้ของนางเอกติดเบ็ดแล้วนี่แต่ของตัวเองยังเลยนะศาลต้าหลี่ตามจับโจรสาวอยู่นางเอกรู้ว่าพระเอกหมายถึงไฉจิ้งก็ไม่พูดถามว่าแล้วพระเอกมีเหยื่อหรือยังล่ะพระเอกบอกว่าเอาเหยื่อก็นั่งอยู่เนี่ยนางเอกชะงักเลยพระเอกเอากระบี่มาเช็ดบอกอยากประมือกับโจรสาวอีกครั้งนางเอกถามว่าต้องบีบนางขนาดนี้ไหมพระเอกก็เลยถามที่มาความสัมพันธ์รู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วแบบรัวๆนางเอกไม่ตอบพระเอกก็บอกตัวเองช่วยนางเอกตั้งหลายครั้งยังไม่เชื่อใจกันอีกหรอนางเอกจะขอตัวกลับแต่พระเอกเอากระบี่ชี้หน้าถามว่าถ้าจะฆ่านางเอกโจรสาวคนนั้นจะปรากฏตัวไหมคู่แบบเอาจริงจนไฉจิ้งเข้ามาช่วยนางเอกค่ะนางเอกรีบบอกให้ไฉจิ้งหนีไปแต่พระเอกคว้ากระบี่พุ่งเข้าใส่ไฉจิ้ง2คนนี้ประมือกันแย่งนางเอกใช่ไหมคะไฉจิ้งคือโซหลัวมากอดจิ้นไม่ได้จริงๆสุดท้ายไฉจิ้งโดนพระเอกเอากระบี่พาดคอถามหาที่มาแต่นางเอกคว้ากริดมาจ่อคอพระเอกจนไฉจิ้งหนีไปได้ผัวเมียร่วมกันรบพระเอกเป็นตัวร้ายไม่ใช่ผิดพระเอกบิดมือนางเอกง่ายๆบอกว่า2 ครั้งแล้วนะที่จะฆ่าตัวเองนางเอกบอกแค่ว่าเป็นพระเอกที่บังคับนางจะออกไปแล้วแต่ก็ได้ยินเสียงใต้เท้าเก่าจะเข้าห้องนี้พระเอกก็เลยรีบปิดปากนางเอกแล้วลากไปหลบในห้องลับข้างๆนางเอกดิ้นพระเอกก็เลยกอดสะแน่นโอ้ยเปลี่ยนข้างเปลี่ยนเรือทั้ง2คนได้ยินคนในห้องพูดกันว่า3ตุลาการร่วมมือกันทำคดีเผยกงแต่ว่าอำนาจอยู่ในมือศาลต้าหลี่แล้วเมากันเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงว่าซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงนี่แหละตอนนี้เองนางเอกก็เหยียบเท้าแล้วกัดนิ้วพระเอกจนหนีได้พระเอกไม่ฟัง2 คนนี้คุยต่อแต่ตามนางเอกออกมานางเอกฉลาดมากรู้แล้วว่าร้านเหล้านี้เป็นของพระเอกนางเอกบอกว่าถ้าพระเอกไม่เลิกต่อแย่นางจะเอาเรื่องห้องลับที่นี่กับเรื่องที่นางได้ยินไปแฉพระเอกเตือนว่าเล่นกับไฟระวังโดนเผานางเอกก็จ้องตามไม่หลบบอกนางนี่แหละจ้าไฟมีอะไรไหมจะบอกว่าพระเอกระวังโดนเผาว่ากันเถอะมูเฟิงเดินยิ้มกริ่มเข้ามาพระเอกเลยสั่งให้พาตัว2 คนนั้นที่อยู่ในห้องไปสอบสวนไอ้นี่ก็บอกได้ไม่อยู่รบกวนพระเอกนางเอกวอนโดนเท้าเนาะหัวหน้าทีมพายเรือเนาะมู่เฟิงถามเรื่องงานอีกเรื่องอ้อมๆพระเอกก็บอกให้ใส่หัวไปแล้วก็หันมายอมรับกับนางเอกว่าร้านเหล้านี้คือกิจการศาลต้าหลี่จริงแล้วยังเสนอให้นางเอกมาทำงานเป็นสายลับให้บอกว่าใช้ความสามารถไม่ต้องเยอะมากก็พอแล้วนางเอกปฏิเสธตาใสว่านางไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยวันนี้นางแค่มาเปิดหูเปิดตาไม่รู้จักใครด้วยแต่หนุ่มๆที่นางจ้างมาตะกี้มาทวงเงินต่อหน้าต่อตาพระเอกไปเลยจ้านางเอกหน้าแตกละเอียดแต่ก็เก๊กขรึมกลับบ้านไปเลยนางเอกกลับไปทายาแก้ฟกช้ำให้ไฉจิ้งบอกว่าพระเอกอาจจะไม่ได้อยากจับไฉจิ้งจริงๆและวันนี้นางจับจุดอ่อนพระเอกได้แล้วด้านมูเฟิงก็ไปทำอีกงานหนึ่งที่พระเอกสั่งนั่นก็คือมาสั่งสอนเพื่อนอุ๋ยฉือที่รุ่มร่ามกับนางเอกมีคนห่วงแล้วนึงพระเอกซื้อถังหูลูกกับลุงคนเดิมลุงขายไปทุกเท่มูเฟิงวิ่งมาขอเงินจ้ะบอกว่าเรื่องส่วนตัวไม่รวมในเบี้ยเลี้ยงศาลต้าหลี่พระเอกเลยเอาถังหูลูกยัดปากลูกน้องซะเลยวันต่อมาเพื่อนร่วมงานแห่กันมาอวยพรยินดีกับพ่อนางเอกใหญ่ที่ลูกชายเก่งกาจถึงขั้นเหนือกว่าพ่อแล้วเพราะคำตอบของอุ๋ยฉือลือไปถึงพระเนตรพระกันฮ่องเต้จนฮ่องเต้ขอดูกระดาษคำตอบเอาแล้วไงพ่อนางเอกรีบร้อนออกจากบ้านก็มาปะเข้ากับตุลาการศาลต้าหลี่เข้าหนึ่งในนั้นก็มีพระเอกด้วยทุกคนหน้าขรึมบอกอยากเจอพ่ออยู่พอดีอุ๋ยฉือเล่นมาหาแม่เล็กในครัวแต่เจอนางเอกช่วยเตรียมเรื่องเส้นไหว้อยู่อุ๋ยฉือก็เยาะเย้ยเลยว่าฮ่องเต้เนี่ยขอดูกระดาษคำตอบตัวเองวันไหนนะที่ตัวเองรุ่งโรจน์จะไม่ปล่อยนางเอกไปแน่จนนางเอกถามว่าแน่ใจนะว่าจะสู้กับนางจริงแน่ใจนะว่าจะเอาชนะนางได้อุ๋ยฉือก็เลยถอยกรูดแม่เล็กโจมาพอดีอุ๋ยฉือรีบบอกเรื่องดีๆของตัวเองให้แม่ฟังเห็นแม่น่าเครียดก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่มีใครรู้หรอกแต่อุ๋ยซานวิ่งมาเป็นคนที่3บอกว่าศาลต้าหลี่กับใต้เท้าหานมาเรียกคนไปกงสีอี้หนานหมดแล้ว
หวี่ฉือโดนเรียกมาถามต่อหน้าทั้งคนคุมสอบและบัณฑิตทั้งหลายว่าทำไมบทความที่หวี่ฉือยืนยันนั่งยันนอนยันว่าเขียนเองถึงเหมือนคำตอบของใต้เท้าห่านที่สอบหน้าพระที่นั่งเมื่อ20 ปีก่อนได้ชนิดที่ว่าลอกกันมาทุกตัวอักษรพระเอกยืนฟังแล้วก็ปลายตามองนางเอกเบาๆนางเอกเองก็ขมวดคิ้วใต้เท้าห่านหันมาบอกว่าโกงข้อสอบแบบนี้เตะเคืองมากถือว่าเป็นโทษหลอกลวงเบื้องสูงพ่อนางเอกรีบคุกเข่าขอรับโทษใหญ่หวี่ซานวิ่งมาอีกคนบอกว่าคนเขียนตัวจริงคือเหอเหวินเซินไปกันใหญ่เหอเหวินเซินเลยโดนเรียกตัวออกมาเจ้าตัวก็เล่าตามความจริงว่าหวี่ซานมาขอให้เขียนคำตอบให้เมื่อคืนกลายเป็นว่าโดนข้อหาแอบบอกโจทย์ไปอีกค่ะเหอเหวินเซินอ่านคำตอบหวี่ฉือแล้วบอกว่านี่ไม่ใช่บทความตัวเองนะแล้วมีหลักฐานเป็นร่างบทความวันนั้นตอนที่แก้ไปแก้มาอยู่ด้วยพระเอกปลายตามองนางเอกเบาๆเหอเหวินเซินบอกว่าวันนั้นตัวเองถอนตัวออกจากการสอบมีคนคุมสอบเป็นพยานได้ฮองเต้ฝักคำลงโทษมาว่าในเมื่อเป็นการสอบย่อยก็ไม่ผิดมากโทษของหวี่ฉือคือห้ามเข้าสอบตลอดชีวิตและลากตัวไปประจานหน้าศาลต้าหลี่ส่วนพ่อนางเอกเจอหักเงินครึ่งปีโอ้โหแรงมากสะใจสุดนี่คือเบาแล้วเนาะเต้เนาะหวี่ฉือเลยเจอคนลากตัวไปทันทีแม่เล็กโจเพิ่งจะหันไปจ้องหน้านางเอกสงสัยว่าเป็นฝีมือนางเอกหรือเปล่าพ่อกับแม่เล็กโจพาบ่าวมายืนรอหวี่ฉือพอครบกำหนดปล่อยตัวปุ๊บหวี่ฉือก็ร่วงเลยพ่อแม่กับบ่าวรีบพยุงหวี่ฉือกลับขึ้นรถม้าไปพระเอกมองตามบอกมูเฟิงว่าเดี๋ยวจวนสกุลจวงต้องมีเรื่องคลึกครื้นแน่ทัญญาดีใจที่หลานรอดมาได้บอกไม่ต้องเป็นขุนนางก็ไม่เป็นไรนะแต่พ่อนางเอกเป็นห่วงชื่อเสียงค่ะว่าคนคงจะคิดไปว่าพ่อแอบปล่อยข้อสอบให้ลูกหวี่ฉือฟื้นมาแม่เล็กโจก็รีบโอใหญ่บอกพี่สาวไปคุกเข่ารับโทษอยู่หวี่ฉือกระท่อนกระแท่นบอกว่านี่เป็นแผนนางเอกใส่ความแอบสับบทความของเหอเหวินเซินแน่เลยนางเอกผลักประตูเข้ามาบอกอย่ามาใส่ร้ายแต่หวี่ฉือบอกว่าคืนนั้นมีแค่นางเอกอีกคนนะที่เข้ามาที่ห้องตำราของตัวเองคือวันนั้นนางเอกไปจริงเอาขนมไปส่งให้แต่ว่าเจอไล่ไปโดยที่ไม่ได้เข้าไปในห้องตำราสักก้าวเรียกสาวใช้มาถามได้เลยหวี่ฉือรีบเล่าว่าตอนอยู่ร้านเหล้าเมาจนโม้เรื่องคำตอบนางเอกก็อยู่ด้วยนี่นานางเอกบอกว่าวันนั้นพระเอกเรียกนางไปถามเท่าแก่กับพระเอกก็ได้เช่นกันหวี่ฉือหาว่านางเอกโกหกนางเอกก็เลยเล่าว่าวันนั้นหวี่ฉือยังให้เพื่อนมาทำรุ่มร่ามจะให้นางเข้าหอกับเพื่อนตัวเองที่นั่นตรงนั้นจำได้ไหมนางเอกผลัดมาเป็นคนฟ้องบ้างค่ะอุตส่าห์ไม่อยากทำให้พ่อรำคาญใจแต่ในเมื่อมาใส่ร้ายนางแบบนี้นางก็ไม่ยอมแล้วหวี่ฉือรีบบอกว่าตัวเองโดนนางเอกใส่ความพ่อนี่ปัดมืออีลูกชายออกเลยนางเอกพูดต่อเนื่องเป็นชุดว่าหวี่ฉือคงแค้นนางมานานแล้วที่ทำลายงานแต่งแต่จะแค้นยังไงก็ไม่ควรจะโกงข้อสอบนางเอกไม่ใช่คนไปจิกโจทย์หรือไปหลอกให้เหอเหวินเซินเขียนบทความให้ซะหน่อยนอกจากจะไม่สำนึกยังใส่ร้ายนางหวี่ฉือนั่นแหละที่ทำลายชื่อเสียงบ้านเราหวี่ฉือฟังจนโมโหโผไปบีบคอนางเอกแต่เจอพ่อผลักออกแล้วด่าแรงว่าตัวเองผิดเองที่รับแม่เล็กโจเข้าบ้านมาจนคลอดตัวหายนะแบบนี้โอ้โหสะใจหวี่ฉือทำเป็นสลบจนต้องตามหมอแต่พ่อไม่สนพอพ่อกับย่าไปนางเอกก็หันไปสบตาแม่เล็กโจใส่ตาคมกริบนางเอกกลับมาบอกไฉจริงว่านางไม่ได้กะจะบีบหวี่ฉือขนาดนี้และที่จริงนางไม่ใช่คนส่งข่าวเข้าวังด้วยแต่หวี่ฉือเองพอรู้ว่าฮองเต้ปลื้มก็รีบมาขยี้จะไล่นางออกจากบ้านงั้นคงได้เวลาเปิดหน้ากับยายแม่เล็กโจแล้วแม่เล็กโจมาหานางเอกถึงเรือนนางเอกเลยเชิญให้นางเดินหมากด้วยกันคุยไปก็ชิงไหวชิงพริบกันไม่หยุดแม่เล็กโจบอกว่าพ่อสั่งให้ส่งสองพี่น้องไปเรือนนาข้างนอกแล้วบอกนางเอกคงจะแค้นที่แม่เล็กโจแย่งอำนาจจากฮูหยินใหญ่มาละสิบอกว่าเลิกใส่หน้ากากกันดีกว่านางเอกก็ยิ้มบอกนางไม่ได้โกรธเรื่องแย่งอำนาจแต่แม่เล็กโจยุแยงหวี่ฉือเรียกนักพรตต้วนตอนไปงานขอเหมยก็จะให้นางอับอายใส่ทองเต็มหัวลืมแล้วไงแม่เล็กโจยิ้มเสียเสแสร้งบอกนางก็ไม่เคยได้ผลประโยชน์สักครั้งนางเอกก็เลยถามเรื่องการตายของปู่กับใส่ความนางเป็นผีเท้าแดงเมื่อ17 ปีก่อนบอกที่นางกลับมาบ้านเพราะอยากเจอครอบครัวและต้องการสะสางบัญชีเก่าใหญ่แม่เล็กโจก็เลยยุแยงเรื่องแม่แท้ๆแทนแต่นางเอกบอกว่านางไม่แค้นยังไงแม่เล็กเลี้ยงลูกมา2 คนนั้นเป็นแบบนางคงไม่ได้ด่าว่าลูกนางไม่ได้เรื่องว่างั้นเถอะตบหน้าชาอาจเจ็บน้อยกว่านะคะจุดนี้นางเอกเลยถามว่าคิดจะปกป้อง2 พี่น้องไปตลอดชีวิตได้หรอจ๊ะเอาใจมากไปเด็กก็กลายเป็นคนโง่เอาตัวรอดในโลกนี้ไม่ได้นางเอกไม่ได้แค้นที่แม่ไม่ได้เลี้ยงนางมาเพราะความลำบากทั้งหมดของนางก็ทำให้นางกลายเป็นผู้ชนะวันนี้ใหญ่แม่เล็กโจบอกนางเอกคงจะพูดไวไปไหมนางเอกก็เลยบอกว่ามีไม้เด็ดอะไรก็เชิญควักมาเลยค่ะน้อมรอรับใช้เอาเลยค่ะเอาอาวุธเลยไหมคะสาวๆคะ
เฉินหมัวมัวอดชมนางเอกให้ฮูหยินใหญ่ฟังไม่ได้จริงๆว่านางเอกเล่นซะอุ่ยฉือที่เป็นทายาทคนเดียวของจวนล้มไม่เป็นท่าที่พึ่งแข็งแกร่งของแม่เล็กโจก็เป็นอันหมดไปแม่นางเอกเองก็ไม่คิดว่านางเอกจะทำได้ขนาดนี้บอกนางเอกดันทุรังเหมือนนางไม่มีผิดเกรงว่านางเอกยากจะถอนตัวในภายหลังแล้วสาวใช้ก็เอาจดหมายจากลุงหวี่เหวินที่เพิ่งกลับจากต้านโจมาให้ในนั้นเขียนแค่ว่าจัดการเรียบร้อยรอคำสั่งจากแม่ใหญ่แม่เล็กโจฉลาดคิดได้ว่านางเอกต้องมีพระเอกคอยช่วยก็ดำเนินแผนต่อให้เถาหมัวไปเรียกหยางผิงมาเจอหยางผิงเองก็รู้นะว่าแม่เล็กโจคงจะเป็นคนที่ส่งจดหมายตามตัวมันมาเอาคืนนางเอกที่หยางผิงแค้นนางเอกมากก็เพราะหูแหว่งเนี่ยแหละทำให้มันเข้าสอบขุนนางไม่ได้แล้วหยางผิงก็แอบเอาผลชนสูตรของอากับอาสะใภ้ที่เลี้ยงนางเอกติดมาด้วยตามที่แม่เล็กโจบอกในจดหมายแม่เล็กโจกับหยางผิงมั่นใจ 99.9% ว่านางเอกนั่นแหละที่เป็นคนลงมือหยางผิงสั่งรีดเงินแม่เล็กโจได้ก้อนใหญ่เพื่อแลกกับผลชนสูตรพระเอกพามู่เหยียนมาหานางเอกเห็นนางเอกไม่อยากเจอก็ทำเป็นพูดว่าในเรือนซ่อนโจรไว้นางเอกปรี๊ดขอหมายค้นมู่เหยียนต้องบอกว่าลูกพี่ล้อเล่นที่มาเพราะมาส่งยาทาแผลให้หวี่ฉือนางเอกหันหลังกลับบอกงั้นคงมาผิดที่พระเอกก็บอกเลยว่าแม่เล็กโจนัดพบใครบางคนพอเห็นนางเอกไม่แปลกใจเดาได้แต่แรกพระเอกจะกลับเลยทีนี้นางเอกเลยเป็นฝ่ายรังไว้ถามว่าสองคนนั้นวางแผนอะไรกันแต่พระเอกบอกว่าสารต้าหลี่ไม่ได้มีหูตาทุกโรงน้ำชาแต่ว่าการบีบสุนัขจนตรอกมันไม่ใช่เรื่องดีนางเอกมีจุดอ่อนอะไรในมืออย่างผิงอีกหรือเปล่านี่ค่ะเขามาเตือนมาสอนอีกแล้วค่ะนางเอกหันมาถามว่าทำไมถึงช่วยนางเยอะขนาดนี้พระเอกกลับอึ้งไปไม่กล้าสบตาบอกว่าไม่อยากจะโดนข้อหาร่วมมือกับนางเอกปกปิดคดีที่ต้านโจแล้วก็ไปเลยแต่พอพระเอกไปนางเอกมีแอบยิ้มตกค่ำไฉจิ้งถามนางเอกว่าจะเก็บไม่เก็บว่ามาเพื่อนนางเอกบอกว่าอย่างผิงพ่อตายแม่ลำบากเลี้ยงมาเนี่ยก็คือใจอ่อนใจดีมีเมตตาตลอดจนไฉจิ้งบ่นนางเอกจิบชาบอกว่าพวกผู้ชายละทิ้งชีวิตคนง่ายๆก่อสงครามเพื่ออำนาจถ้าทุกคนล้วนใจอ่อนแบบนางคงจะมีคนตายน้อยลงแต่ไฉจิ้งก็เป็นห่วงว่าพรุ่งนี้เป็นวันเส้นไหว้แล้วนะนางเอกก็เลยบอกว่าให้จับตัวอย่างผิงไปขังไว้ละกันจบงานแล้วนางค่อยไปดีลด้วยเงินดูซิว่าจะสลายความแค้นระหว่างกันได้ไหมวันถัดมาในงานเส้นไหว้กงสีอี้หนานนางเอกช่วยแม่เล็กโจเตรียมงานแม่เล็กโจมองหาหยางผิงใหญ่แต่ว่าเจ้าตัวเจอไฉจิ้งจับไปแล้วค่ะหยางผิงฟื้นมาก็ใช้กำไลที่ซ่อนมีดไว้ค่อยๆฟันเชือกมัดข้อมือจนหลุดไม่ธรรมดาเหมือนกันนะไฉจิ้งก็รีบไล่ตามจับพอจบพิธียายแม่เล็กโจเอาป้ายวิญญาณอากับอาสะใภ้มาให้นางเอกบอกว่าที่ต้านโจคงไม่มีใครสักการะทายาทก็ไม่มีนางก็เลยเอามานี่ให้นางเอกได้แสดงความกตัญญูเป็นคนถือเข้าตำหนักไปโอ้โหแรงมากคุณนะพอนางเอกฟังแม่เล็กโจพูดจบก็เห็นดีเห็นงามนางเอกรับป้ายมาจากสาวใช้เหลือบมองอย่างแรงส่วนพระเอกก็มองทุกอย่างนิ่งๆแม่เล็กโจยิ้มสะใจมากว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่นางวางแผนไว้คือนางได้ผลชนสูตรมาไว้ในมือแล้วในนั้นเขียนว่าอาตายเพราะของมีคมคาดว่าคนทำเป็นสตรีสูงเท่ากับนางเอกหลางสาวใช้ที่เคยโดนขับไล่ไปแล้วจู่ๆก็เดินเข้ามาจะตบนางเอกแต่พระเอกช่วยปกป้องหลางตะโกนด่าว่าพระเอกนางเอกอยู่ทีมเดียวกันแฉว่านางเอกคือคนฆ่าอากับอาสะใภ้ถกแขนเสื้อนางเอกให้ทุกคนเห็นแผลเป็นบอกนางเอกพูดมาตลอดเปล่าๆว่าอาสองคนนั้นเลี้ยงนางเอกมาเหมือนลูกในไส้แต่ว่าพอหลางโดนไล่ออกไปนางก็ไปต้านโจและรู้ว่านางเอกโดนทารุณกรรมมาทั้งชีวิตนางเอกเกลียดสองคนนั้นมานานแล้วเล่าแต่ละวีรกรรมของอากับอาสะใภ้ที่ทำกับนางเอกแต่ละเรื่องเนี่ยนะพระเอกเหลือบมองนางเอกด้วยสายตาสงสารแต่หลังเล่าต่อว่านางเอกทนไม่ไหวจนฟันนิ้วก้อยอาขาดนางเอกตอบรับกับพ่อว่าทุกอย่างที่หลังพูดเป็นเรื่องจริงแต่ยังไงคนก็ตายไปแล้วและนางไม่อยากให้พ่อแม่กับครอบครัวต้องเสียใจทุกวันนี้นางลืมอดีตไปหมดก็เลยไม่เคยพูดแต่ยายหลังถึงขั้นรู้ว่าพระเอกเองก็ไปสืบที่ต้านโจแต่กลับมาดันบอกแค่ว่ามีโจรสลัดจริงหมายความว่ายังไงตุลาการเหยียนแห่งศาลต้าหลี่ได้ยินชักทนไม่ไหวหลังก็ควักเอาผลชนสูตรออกมานาทีนี้นางเอกเถียงเลยค่ะว่าหรือทั้งต้านโจมีแค่นางที่เป็นสตรีที่มีปิ่นปักผมเป็นอาวุธตุลาการเหยียนบอกทุกคนว่าในเมื่อมีข้อกังขางั้นจับตัวนางเอกเข้าคุกรอการสอบสวนทันทีพระเอกจะเสนอเป็นคนดูแลคดีแต่ตุลาการเหยียนไม่ยอมก่อนไปนางเอกเหลือบไปมองหน้ายายแม่เล็กโจ1กลุ่มที่ศาลต้าหลี่คนคุมคุกเตรียมใช้เครื่องทรมานให้นางเอกสารภาพซึ่งนางเอกก็รู้ว่านี่ผิดกฎนะแต่คนคุมไม่สนใจสั่งใช้แส้ฟาดนางเอกจนแก้มนางเอกขึ้นรอยเสื้อคลุมก็ขาดมูเฟิงเข้ามายัดเงินบอกให้เลื่อนไปก่อนคนคุมก็ยอมแต่ยอมให้แค่ถึงเที่ยงคืนนี้เท่านั้นมูเฟิงกระซิบบอกนางเอกว่าอย่าเพิ่งวู่วามพระเอกหาทางช่วยอยู่
พระเอกเดินมาที่หน้าห้องทรมานมองนางเอกห่างๆมู่เหยียนก็มารายงานว่าได้คำให้การหลังมาแล้วและปล่อยคนไป2 ลูกน้องถามพระเอกว่าตกลงจะช่วยนางเอกไหมที่บ้านสกุลจวงพ่อนางเอกเดินวนไม่หยุดแม่เล็กโจก็บอกไม่ต้องห่วงนางเอกคนดีผีคุ้มแล้วก็ยังมีพระเอกอยู่ที่ศาลต้าหลี่อีกคนส่วนพ่อก็โทษตัวเองรัวๆที่ส่งนางเอกไปต้านโจซูหงมาขอรับโทษกับฮูหยินใหญ่ที่ไม่ได้ปกป้องนางเอกให้ดีนี่ว่าแล้วคนนี้แม่ส่งมาให้อยู่ข้างกายนางเอกจ้าฮูหยินใหญ่ไม่โทษซูหงแล้วถามว่านางเอกทำจริงไหมซูหงไม่กล้าตอบแม่ก็เก็ตว่านางเอกคงจะทำจริงแม่บอกว่านางไม่คิดช่วยนางเอกหรอกที่ผ่านมาทำทุกวิถีทางไล่นางไปแต่นางเอกก็ไม่ไปเหมือนแม่เมื่อก่อนไม่มีผิดทุกวันนี้แม่เจ็บปวดทรมานมากแต่ก็ย้อนเวลาไม่ได้แล้วการให้นางเอกอยู่ที่นี่ต่อมีแต่หนทางแห่งความตายสายตาแม่ที่พูดถึงนางเอกคืออ่อนโยนมากซูหงอดพูดไม่ได้ว่าถ้าอยากช่วยนางเอกก็ต้องให้นางเอกรอดชีวิตมาได้ก่อนนะฮูหยินใหญ่ยิ้มว่าคนที่อยู่กับนางเอกจะช่วยนางเอกเองแหละถึงแม้ต้องจ่ายค่าตอบแทนราคาสูงก็ตามซูหงยังงงเพราะนางไม่รู้เรื่องไฉจิ้งแต่แม่รู้จ้าพระเอกมาดักรอไฉจิ้งเล่าเรื่องวันนี้ให้ฟังแล้วถามว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นไฉจิ้งบอกว่าเป็นการฆ่าโดยไม่เจตนาแต่ตอนนางไปถึงทุกอย่างก็กระจัดกระจายคนกลายเป็นศพแล้วนางไม่เคยถามนางเอกเหมือนกันปกติไฉจิ้งแค่ทำตามคำสั่งเท่านั้นพระเอกบอกแค่ว่าถ้าโดนตัดสินว่าผิดนางเอกต้องโดนโทษประหารโดนสับเป็นชิ้นๆไฉจิ้งก็เลยจะไปรับผิดแทนบอกว่าขอแค่ช่วยนางเอกได้ก็พอพระเอกนับถือมากแต่ก็บอกว่าถ้าไปมอบตัวตอนนี้มันก็ปลอมไปเพราะนางเอกเคยบอกว่าโจรสลัดมี 7-8 คนบนตัวมีรอยสักด้วยไฉจิ้งฟังถึงตรงนี้ก็ไปสักทันทีโอ้โหไฉจิ้งทำไมดีแบบนี้ไฉจิ้งยังขอร้องพระเอกว่าอย่าบอกนางเอกว่านางช่วยนางเอกเรื่องนี้พระเอกยอมรับแต่ให้ไฉจิ้งบอกว่าระหว่างไฉจิ้งกับนางเอกมีความสัมพันธ์อะไรกันแน่พอถึงเวลาเที่ยงคืนได้เวลาทรมานนางเอกแล้วแต่มู่เหยียนมู่เฟิงถือป้ายคำสั่งจากใต้เท้าเหยียนมาปล่อยตัวนางเอกทันเวลาบอกว่าฆาตกรตัวจริงโดนจับแล้วนางเอกคือแบบน้ำตาคลอเลยอะรู้ว่าไฉจิ้งต้องมาช่วยนางแน่ไฉจิ้งบอกพระเอกว่านางจำชาติกำเนิดไม่ได้จำความได้นางก็อยู่บนเรือเป็นนักฆ่าคอยปกป้องเจ้านายสุดท้ายเจ้านายของนางก็ตายเรือโดนปล้นนางโดดลงน้ำหนีเอาตัวรอดแล้วไฉจิ้งก็ได้นางเอกมาเจอที่ชายหาดคือนางเอกมาปล้นรองเท้าไฉจิ้งเพราะนางเอกไม่มีรองเท้าใส่โอ้โหนางเอกโดนล่ามโซ่ที่ข้อมือด้วยโคตรน่าสงสารพอนางเอกเห็นไฉจิ้งฟื้นก็โยนรองเท้าคืนให้ข้างนึงแบ่งกันสุดท้ายนางเอกก็ทนไม่ได้มาช่วยไฉจิ้งจนไฉจิ้งรอดไฉจิ้งเลยเป็นคนช่วยแกะโซ่ตรวนข้อมือออกให้ฉันจะร้อง2 คนนี้คือเขาช่วยเหลือกันตอนลำบากมานี่เองและปิ่นดำของนางเอกที่เป็นอาวุธสังหารไฉจิ้งก็เป็นคนทำให้ตอนเมื่อกี้คือจะร้องใช่ไหมตอนนี้น้ำตาร่วงแล้วค่ะระหว่างทางที่มาเมืองหลวงไฉจิ้งคุ้มกันนางเอกมาตลอดทางแต่พอใกล้ถึงบ้านนางเอกก็ออกเดินมาเองนางเอกบอกว่าอยากเห็นว่าบ้านที่นางเฝ้าฝันหามาตลอดชีวิตหน้าตาเป็นยังไงตอนนั้นนางเอกยังให้ไฉจิ้งกลับทะเลที่คุ้นเคยไปเถอะแต่ไฉจิ้งทำใจทิ้งนางเอกไปไม่ได้ไฉจิ้งบอกว่าในใจนางเอกมองเห็นนางเป็นสหายแต่สำหรับไฉจิ้งนางเอกคือเจ้านายคนใหม่ไฉจิ้งพร้อมทำทุกอย่างปกป้องสนับสนุนจนกว่าจะตายจากกันไปข้างนึงโหโคตรเศร้าแล้วไฉจิ้งที่อยู่ในคุกก็โดนทรมานหนักจนสลบบนตัวคือไม่เหลือส่วนดีเลยพระเอกเข้ามาหาในคุกถามว่าเสียใจไหมไฉจิ้งก็ยิ้มบอกว่าไม่โอ๊ยน้ำตาไหลไม่หยุดแล้วฉันนางเอกฟื้นมาที่บ้านพ่อยาแม่เล็กโจรีบเข้ามาดูยายแม่เล็กโจใส่ชุดแดงมาเลยนะยะแหมงานมงคลอะไรก่อนนางเอกบอกว่านางไม่รู้เหมือนกันว่ารอดมาได้ยังไงแล้วก็ให้ดูหน้านางที่มีแผลเป็นแม่เล็กโจก็รีบมาโอบนางเอกใหญ่2 สาวก็เลยผสานสายตากันแบบเปรี้ยฉันเป็นนางเอกนี่ฉันตบแล้วนะแกจุดนี้นางเอกเอ่ยปากอยากขอพักผ่อนแต่พระเอกก็เข้ามาตอนนี้บอกทุกคนว่าคดีนี้คนร้ายตัวจริงโดนจับแล้วคือพระเอกจับคนร้ายได้ก่อนนี้แต่ที่ไม่บอกใครเพราะอาจเกี่ยวข้องกับคดีอื่นก็เลยขังไว้พอเกิดเรื่องนี้ที่เกี่ยวพันถึงชื่อเสียงนางเอกกับตัวเองก็เลยส่งตัวคนร้ายให้ศาลต้าหลี่ไปนางเอกรีบถามว่าเป็นใครแต่พระเอกปฏิเสธที่จะบอกนางเอกเหลือบมองแม่เล็กโจบอกว่าเมื่อวานนางโดนใส่ร้ายแต่ยังไงนางก็เป็นพยานคนเดียวนะอยากขอไปที่ศาลต้าหลี่นางเอกพูดจามีเหตุผลแต่พระเอกปฏิเสธค่ะบอกว่าเดี๋ยวถ้าต้องการตัวจะเรียกเองแม่เล็กโจกลับมาก็ให้เถาหมัวเอาเงินให้หลังไปซะแล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกคือยายแม่เล็กโจเนี่ยบงการหลังตั้งแต่แรกนางยังสงสัยว่านางเอกไม่ใสแต่ว่าก็ทำอะไรนางเอกไม่ได้หยางผิงมาทวงเงินกับแม่เล็กโจซึ่งแม่เล็กโจก็เคี่ยวจัดให้ไปแค่ครึ่งเดียวบอกว่าหยางผิงทำงานไม่สำเร็จหยางผิงเลยขู่ว่าจะแฉว่านางคือคนบงการแถมยังบอกว่ามีแผนสำรองถ้ากล้ารอบทำร้ายแม่เล็กโจโดนหนักแน่ตกดึกพอซูหงออกไปจากห้องนางเอกก็ถือโคมแดงออกมาแขวนรอไฉจิ้งคือไฉจิ้งหายไปเลยยันเช้านางเอกเป็นห่วงเพื่อนมากก็เลยบุกไปศาลต้าหลี่ขอพบพระเอก
แต่ก็โดนขวางไว้ข้างนอกนางเอกก็ไม่ยอมแพ้นางรอท่ามกลางหิมะตกทั้งวันยันค่ำจนในที่สุดพระเอกก็ยอมออกมาเอาร่มมากางให้นางเอกเงียบๆนางเอกเข้ามาก็คาดคั้นเลยว่าโจรสลัดคนนั้นเป็นใครกันแน่พอพระเอกไม่บอกนางเอกก็ถามหาไฉจิ้งเอามีดมาจ่อตัวเองจ้าบีบถามว่าเรื่องที่พระเอกพูดที่บ้านนางโกหกทั้งหมดใช่ไหมคนที่ไปรับผิดแทนนางก็คือไฉจิ้งถูกไหมนางเอกบอกว่านางจะไปมอบตัวให้ปล่อยไฉจิ้งไปซะนางจะจบชีวิตตัวเองแต่พระเอกรีบเข้ามาแย่งมีดบอกว่าตัวเองไม่ได้บังคับไฉจิ้งสมัครมาเองเพื่อช่วยนางเอกร้องไห้แต่พระเอกบอกว่าตอนนี้ไร้หนทางจะช่วยไฉจิ้งได้แล้วให้นางเอกเล่ามาให้หมดว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็เลยบอกว่าที่เลี้ยงนางมาเนี่ยอ่านหนังสือมามากมายแต่สอบไม่เคยผ่านก็เลยแค้นพ่อนางที่เป็นแค่คนธรรมดาแต่เลื่อนตำแหน่งอย่างราบรื่นไปเรื่อยก็เลยมาลงกับนางเอกด้านเมียก็มีลูกไม่ได้เลยโดนทุบตีเป็นประจำแล้วเมียก็มาลงกับนางเอกต่ออีกทีนึงที่จริงทั้งหมดนี้นางเอกรับได้แต่วันหนึ่ง2 คนผัวเมียกลับคิดชั่วจะทำไม่ดีไม่ร้ายนางเอกหนีเอาตัวรอดด้วยการใช้ปิ่นแทงอาสะใภ้แล้วนางเอกก็โดนบีบคอเกือบตายแต่คว้าปิ่นที่ตกพื้นมาช่วยตัวเองไว้ทันพระเอกอึ้งไปนานถามว่าทำไมไม่พูดแต่แรกนางเอกบอกว่านางรู้ว่านางไม่มีหลักฐานไร้พยานศาลก็คงไม่รับฟังนางหรอกที่นางมาเมืองหลวงเพราะอยากมีบ้านจริงๆน้ำตาคลอสบตาพระเอกถามว่าจะเชื่อนางไหมพระเอกถามว่าแล้วบ้านคืออะไรนางเอกก็ยิ้มบอกว่าเป็นที่ที่มีคนใส่เลือดเดียวกันพระเอกถามว่าแล้วถ้าคนละใส่เลือดล่ะไม่นับหรอนางเอกกลับบอกว่านางไม่อยากได้บ้านแบบนั้นแล้วนางเอกก็บอกว่าให้พระเอกจับนางเข้าคุกเถอะนางยินดีใช้ชีวิตนางแลกกับชีวิตไฉจิ้งแต่พระเอกบอกว่าไม่ทันแล้วไฉจิ้งกับพวกโจรสลัดที่ไฉจิ้งเคยอยู่ด้วยมีความเกี่ยวข้องกับเผยกงกงและเคยใช้เรือช่วยขนของผิดกฎหมายดังนั้นคดีนี้มันปนเปกันไปกับคดีเผยกงกงแล้วและมันก็ยิ่งยากที่จะช่วยไฉจิ้งออกมาพระเอกกลับมาส่งนางเอกถึงเรือนนางเอกก็ยังคงไม่ละความพยายามอยากช่วยเพื่อนถามพระเอกว่านางบอกทุกอย่างไปหมดแล้วแต่พระเอกไม่เคยพูดเลยว่าทำอะไรอยู่ตั้งแต่ต้นพระเอกก็คอยช่วยนางมาตลอดช่วยวางแผนและส่งข่าวพระเอกยอมรับว่าช่วยจริงถามกลับว่าแล้วนางเอกคิดว่าตัวเองช่วยเพราะอะไรเอากรี๊ดนางเอกน้ำตาไหลแล้วค่อยๆถอดเสื้อคลุมให้พระเอกดูว่านางมีแผลเป็นทั้งตัวส่วนที่อยู่ในร่มผ้าแทบไม่มีเนื้อดีเลยโอ้ยสงสารนางเอกบอกนางรู้ดีว่านางไม่มีสิทธิ์จะขอให้พระเอกช่วยแต่ถ้าพระเอกไม่รังเกียจนางยินดีทำทุกอย่างโอ้โหยอมมอบกายถวายตัวค่ะพระเอกถึงกระถามว่านางเอกคิดได้แค่นี้หรอนางเอกก็บอกว่านางไม่มีอะไรจะตอบแทนได้แล้วพระเอกเข้ามาแตะแผลเป็นเบาๆถามว่าทั้งหมดนี้คือแผลจากต้านโจใช่ไหมถามว่าเสียใจหรือยังที่มาเมืองหลวงนางเอกก็น้ำตาร่วงบอกเสียใจที่นางแข็งแกร่งไม่พอจะช่วยเพื่อนพระเอกเดินมาเฉยคางนางเอกให้สบตาแล้วค่อยๆผลักไปถึงโต๊ะบอกตัวเองไม่ใช่คนดีเต็มใจแน่นะนางเอกตอบว่าขอแค่พระเอกช่วยได้นางก็ยินดีพระเอกที่จริงรู้ทันว่านางเอกแค่ขู่รู้ว่าพระเอกไม่กล้าทำพระเอกจัดการห่มเสื้อคลุมตัวเองให้เกลียดที่ทันกันไม่ไหวไม่ต้องทันกันมากก็ได้ค่ะโอ้ยพระเอกบอกว่าจะพยายามเต็มที่แต่ให้นางเอกเผื่อใจเอาไว้นางเอกรอข่าวจากพระเอกจนมืดข้าวปลาไม่ยอมกินส่วนไฉจิ้งก็โดนทรมานจนไร้ชีพจรตอนเช้าแม่เล็กโจทำมาเป็นพูดกับพ่อว่าจะปีใหม่แล้วมันจะเงียบเหงาไปหน่อยจนพ่อยอมให้รับลูก2 คนกลับบ้านได้เถาหมัววิ่งมารายงานว่าโจรสลัดคนนั้นตายแล้วแม่เล็กโจคิดนิดเดียวแล้วก็ยิ้มร้ายวิ่งมาหานางเอกถึงที่เรือนคือนางคิดได้ไงว่าคนร้ายกับนางเอกเกี่ยวข้องกันเรื่องนี้ทำเอานางเอกเสียอาการได้จริงจนแม่เล็กยิ้มเยาะว่าคนคนนั้นโดนทรมานหนักหน่วงบรรยายเป็นฉากๆจนนางเอกน้ำตาไหลแม่เล็กขยี้ไม่หยุดจนนางเอกบีบคอแม่เล็กด้วยตาไร้แววค่ะแม่เล็กคือเกือบจะคิดแล้วนะนางเอกนี่ความแค้นเข้าตาดีที่พระเอกมาคว้าตัวนางเอกออกมากอดเหมือนว่ามาช่วยแม่เล็กจนแม่เล็กตาลีตะเหลือกหนีไปพระเอกหันมาบอกนางเอกว่าแอบส่งไฉจิ้งออกนอกเมืองไปแล้วนางเอกดีใจมากที่ไฉจิ้งยังไม่ตายอยากไปหาแต่พระเอกรั้งไว้ว่าเดี๋ยวทางสะดวกแล้วจะมารับพอนางเอกได้เจอไฉจิ้งก็พูดไม่ออกเลยร่างกายไฉจิ้งมีแต่บาดแผลพระเอกบอกว่าถ้าไม่หนักขนาดนี้จะตบตาคนอื่นพาหนีมาได้ไงไฉจิ้งฟื้นมาเสียงแห้งขอโทษว่านางถือดาบปกป้องนางเอกไม่ได้แล้วไฉจิ้งชี้ไปที่กล่องดาบบอกว่าต่อไปนี้ให้นางเอกปกป้องตัวเองนางเอกน้ำตาร่วงสัญญาว่าต่อไปนี้จะเป็นคนปกป้องเพื่อนบ้างพระเอกยืนฟัง2 สาวรำลึกความหลังไฉจิ้งบอกว่าจากนี้นางเอกมีบ้านแล้วไม่ต้องเป็นผีเท้าเปล่าอีกต่อไปนางเอกร้องไห้บอกนางเห็นไฉจิ้งเป็นครอบครัวไฉจิ้งพึมพำว่านางรู้จักแค่การเป็นนายบ่าวทำตามคำสั่งได้เจอนางเอกคือโชคดีที่สุดแล้วก็เช็ดน้ำตาให้นางเอกบอกว่าไม่ร้องนะพระเอกมาส่งนางเอกกลับจวนบอกว่าจะส่งคนไปดูแลไฉจิ้งให้แต่ไฉจิ้งจะมาเหยียบเมืองหลวงไม่ได้อีกต่อไปนางเอกอุ้มกล่องดาบออกมาบอกนางจะไม่ลืมบุญคุณแต่ถ้าพระเอกยังไม่บอกเจตนานางคงช่วยเรื่องแม่ไม่ได้พระเอกถามกลับว่าถ้าก่อนหน้านี้พระเอกเอาเรื่องนี้มาแลกกับการช่วยไฉจิ้งจะทำไงนางเอกก็ยิ้มบอกนางจะตามน้ำไปก่อนแล้วค่อยกลับคำทีหลังนี่สิคะพระเอกนางเอกคนจริงค่ะนางเอกเรียกพระเอกโดยชื่อแทนคำว่าพี่เขยแล้วนะถามว่าเชื่อใจพระเอกได้แน่ไหมพระเอกกลับยิ้มให้แทนคำตอบ
นางเอกเดินเข้ามาหาแม่กังร่มให้แทนเฉินหมัวมัวแม่ถามว่าโกรธแม่ไหมที่ไม่ช่วยนางเอกก็ยิ้มบอกว่าขอแค่แม่ปลอดภัยถือว่าเป็นการช่วยนางมากแล้วแม่ยังถามว่าถึงขนาดนี้ยังจะไม่ไปจากที่นี่อีกแต่นางเอกบอกนางเข้าใจแล้วว่าที่แม่พยายามไล่นางเพราะการต่อสู้ระหว่างสกุลใหญ่มีแต่คนแพ้ไม่มีใครชนะแต่นางเอกก็ยังคงไม่อยากจากไปแม่พูดนิ่งๆว่าที่นางเอกเห็นยังไม่ใช่ทั้งหมดนี่มันแค่เปลือกนอกเท่านั้นคราวนี้เสียสละสหายแล้วครั้งหน้าต้องเสียอะไรบ้างต่อให้สุดท้ายชนะมีแต่รอยแผลไร้คนเคียงข้างไร้ความหมายมันไหวหรออีกไม่นานนางเอกจะเข้าใจเองพอถึงปีใหม่2พี่น้องก็กลับมาจริงๆส่วนพระเอกเดินเท้าเปล่าย่ำหิมะฟีลแบบอยากรู้ว่านางเอกที่ไม่มีรองเท้าใส่ตลอดชีวิตมันเป็นยังไงแต่จู่ๆพระเอกก็กระอักเลือดสดๆออกมาโอ๊ยพระเอกเป็นอะไรคะเนี่ยส่วนแม่นางเอกก็เผาจดหมายอะไรไม่รู้ที่ลงท้ายว่าให้ทุกคนพินาศย่อยยับไปพร้อมกันโอ๊ยยิ่งดูยิ่งพีคอารองโคของโจรสกุลฟู่เป็นผู้หญิงร่าเริงมากและเป็นคนดูแลบ้านเพราะแม่พระเอกร่างกายไม่แข็งแรงตอนช่วงปีใหม่ก็วิ่งดูแลจัดโน่นนี่ไม่หยุดตอนที่บ้านนางเอกมาเยี่ยมปีใหม่ก็วิ่งเอาปิ่นเงินมาเทสทุกจานก่อนจะกินกันแม่พระเอกก็แนะนำให้นางเอกได้รู้จักตกค่ำพระเอกมาบอกแม่ว่าฮองเต้ให้เส้นตาย30 วันถ้าคดียังไม่คืบพระเอกต้องโดนแม่อยากให้พระเอกลาออกเพราะแค่อยากเห็นพระเอกกับอาจือมีความสุขปลอดภัยแต่งานยิ่งมาก็ยิ่งพาภัยมาให้พอพระเอกก็จากไปแล้วจากคำพูดแม่ทำให้เรารู้ว่าพระเอกไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่เป็นลูกบุญธรรมอ่ะพ่อแม่แท้ๆพระเอกตายหมดจากสงครามพระเอกเป็นเด็กดีเชื่อฟังมาตลอดให้แต่งกับพี่สาวนางเอกพระเอกก็ยอมแต่งแม่บอกว่าเดิมเราก็โดนคนรอบทำร้ายไม่หยุดถ้าฮองเต้ยังเพ่งเล็งอีกจะใช้ชีวิตกันยังไงแต่พระเอกปลอบว่ามีทางออกแล้วปีใหม่นี้ให้แม่พาคนกลับบ้านเดิมให้สบายใจได้คืนส่งท้ายปีใหม่นางเอกยืนมองอาจือวิ่งเล่นอย่างมีความสุขพระเอกพาอาจือมาขอแตะเอียที่บ้านสกุลจวงนางเอกบอกว่านางยังไม่ได้แต่งงานให้แตะเอียไม่ได้แต่มอบปิ่นเงินเล็กๆให้แทนพระเอกเป็นคนปักปิ่นบนผมอาจือเองบอกว่านาอยากให้อาจือเข้มแข็งปกป้องตัวเองได้อาจือก็ยิ้มยื่นว่าวในมือให้นางเอกบอกนี่คือของขวัญปีใหม่จากพระเอกแล้วก็วิ่งตื่อไปขอเงินอั่งเปาจากท่านตาพระเอกให้แต่ว่าวแต่ไม่ให้เชือกจนนางเอกระแวงอีกแล้วค่ะพอพระเอกบอกว่าจะพาไปเจอคนในครอบครัวอีกคนหรือว่าไฉจิ้งนางเอกถึงได้ยิ้มกว้างระหว่างเดินในเมืองพระเอกมีเหลือบมองนางเอกตลอดไม่ใช่อะไรมีมือที่3ยายหวี่ซานตามมาด้วยแม่ชีก็รักของชีเนาะตอนที่หวี่ซานเลือกซื้อเครื่องประดับพระเอกบอกว่าชอบก็เอาสิเดี๋ยวซื้อให้หวี่ซานหันไปปุ๊บพระเอกก็คว้ามือนางเอกออกวิ่งแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคือมันต้องแห้งแรงเบอร์ไหนคะแค่จุงมือเราก็อารมณ์ดีได้พระเอกพานางเอกมาถึงริมกำแพงแล้วจะพาไปทางหมาลอดนางเอกเห็นพลุอย่างสวยก็หันไปเรียกพระเอกแต่ว่านางเอกลื่นจนกลายเป็นพิงผนังหน้าใกล้พระเอกซะงั้นพระเอกสีหน้าตกใจแต่นางเอกแอบยิ้มโอ๊ยมันสลับบทบาทกันสุดๆไฉจิ้งตอนนี้เดินได้แล้วแต่มือยังถือไม้ไม่ได้ไฉจิ้งเศร้าใจไม่ไหวแต่พอเห็นนางเอกมาก็ตาเป็นประกายนางเอกยังพกวัตถุดิบมาทำเกี๊ยวปีใหม่ให้เหมือนกับที่เคยกินกันกับไฉจิ้งทุกปีที่ต้านโจวพระเอกปฏิเสธเสียงแข็งว่ามือตัวเองมีไว้ฆ่าคนแต่แป๊บเดียวก็มายืนช่วยนางเอกบดแป้งทำเกี๊ยวพระคุณนี่เหมือนเป็นมือที่3มาฟังพระเอกนางเอกเขารำลึกความหลังกันยังไงชอบกลนะพอนางเอกลุกไปเอาเหล้าไฉจิ้งก็ลุกมาคุยกับพระเอกว่าสำหรับนางแล้วนางเอกคือคนสำคัญที่สุดถามว่าพระเอกคิดว่านางเอกเหมือนอะไรพระเอกถอดผ้ากันเปื้อนตอบว่านางเอกเหมือนห่านป่าโดดเดี่ยวที่ไม่กลัวหนาวฝืนสร้างรังด้วยตัวเองนางเอกโกหกมาตลอดมีแค่ตอนที่บอกว่าเข้าเมืองหลวงมาเพราะอยากมีบ้านแววตานางเอกทั้งจริงใจทั้งขมขื่นไฉจิ้งตอนนี้ก็เลยหันมายิ้มให้พระเอกได้นางเอกเห็น2คนนี้คุยกันก็อมยิ้มดีใจตอนจะกลับนางเอกจับมือพระเอกขึ้นมาแล้วก็หันไปสบตาขอบคุณเรื่องคืนนี้ที่ช่วยไฉจิ้งนางเอกจะไม่ลืมและตอบแทนแน่นอนตอนนี้มันแฮปปี้มากบ้านนางเอกตั้งโต๊ะเตรียมกินข้าวหวี่ซันงอนป่องบอกนางเอกหนีไปกับพระเอกแล้วนางเอกเข้ามาพอดีอ้างว่าดูการละเล่นเพลินไปหน่อยพอเห็นขนมถั่วเขียวนางเอกก็อึ้งพอยิ้มบอกว่าได้ยินว่านางเอกชอบเลยทำส่งไปให้ที่ต้านโจทุกปีแล้วถามว่าฝีมือพ่อเป็นยังไงบ้างนางเอกหยิบมาน้ำตาร่วงคิดในใจว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นในครอบครัวเสียดายที่ขาดท่านแม่มาฉลองกันตอนที่ทุกคนดูพลุแม่นางเอกก็เข้ามาด้วยสีหน้าเด็ดเดี่ยวพร้อมกับเฉินหมัวมัวแม่นางเอกกินข้าวไป3 คำก็วางตะเกียบแรงมากพ่อนางเอกรีบเอาใจใหญ่แต่แม่สั่งเฉินหมัวมัวแจกของขวัญปีใหม่เลยแม่เล็กโจได้กล่องอันว่างเปล่าส่วนธัญญาได้กระจกไว้ส่องจิตใจส่วนพ่อนางเอกได้ขนมหวินหนีที่แม่เคยทำให้ตอนแต่งงานกันใหม่
บรรยากาศสุดจะมาคุพอยืนให้แม่กินก่อนแม่ก็รับมากัดบอกว่าไม่มีพิษแต่พอกินไปก็คายทันทีเพราะขมปีแม่บอกว่าชีวิตคนเรามันขมหรือหวานเราล้วนสร้างกันเองที่ผ่านมาชอบหาว่าแม่ไม่มากินข้าวปีใหม่ปีนี้มาแล้วนะของขวัญก็ให้แล้วกลับก่อนนะบายโอ้ยพีคทุกครั้งที่แม่มานางเอกสัมผัสได้จากการกระทำว่าเดี๋ยวต้องมีเรื่องใหญ่แน่ไม่นานเถาหมัวก็กลับมาบอกแม่เล็กโจว่าพ่อนางเอกกับขุนนางใหญ่อีกหลายคนไม่ได้กลับออกจากวังส่วนฮูหยินใหญ่เอาสัญญาของบ่าวไปคืนให้ทุกคนบอกให้แยกย้ายกันไปได้ธัญญาแล่นมาเอ็ดแม่ว่าตอนนี้ต้องควรหาทางช่วยผัวก่อนไหมเฉินหมัวมัวเถียงกลับไม่หยุดว่าฮูหยินใหญ่เป็นสตรีจะยื่นมือไปถึงในวังได้ยังไงปล่อยพวกบ่าวไปจะได้มีคนบริสุทธิ์เคราะห์ร้ายน้อยลงหน่อยปกติธัญญาหลับหูหลับตาไม่สนเรื่องในบ้านนี่นาฮูหยินใหญ่ขยี้ซ้ำว่าสงสัยได้กระจกเมื่อตอนปีใหม่เลยยอมเผยร่างจริงได้มั้งธัญญาทำอะไรแม่นางเอกไม่ได้แม่เล็กโจกับโผล่มาอีกคนมาคุกเข่าคืนอำนาจดูแลจวนเฉยเลยบอกนางไร้ความสามารถแม่นางเอกรับมาแบบสวยๆแล้วก็สั่งกักบริเวณ3แม่ลูกเป็นอันดับแรก2พี่น้องโดนขังยังไม่รู้เรื่องรู้ราววิ่งไปฟ้องแม่ให้พ่อมาจัดแม่เล็กขึ้นเสียงบอกพ่ออาจจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วพวกเราก็ไม่รู้จะรอดชีวิตไหมส่วนนางเอกไปหาแม่ประชดว่ายินดีด้วยถามว่าแม่กับลุงอุ๋ยเหวินร่วมมือกันพังสกุลจวงทำไมแม่นางเอกยิ้มอ่อนบอกนางทำอะไรยังไม่ถึงคราวให้นางเอกมาซักไซนางเอกถามว่าพ่อทำอะไรกันแน่เฉินหมัวก็มารายงานว่าทหารมากันแล้วตอนนี้แม่นางเอกยังคงสงบนิ่งสุดๆหรือว่าที่แม่สั่งขัง3แม่ลูกเพราะกลัวไอ้3แม่ลูกหนีใช่ไหมคะแม่ด้านพระเอกก็ส่งลูกสาวกับแม่แล้วก็ท่านอาออกไปพอดีกับตอนที่ทหารมาพวกทหารนี่คือไปล้อมไว้หลายจวนมากลุงวีหวนใส่ชุดขุนนางเข้าบ้านนางเอกมาบอกว่ามาตรวจสอบคดีสำนักดาราศาสตร์ในฐานะผู้ตรวจการฝ่ายซ้ายเพราะลูกบุญธรรมเผยกงซ่อนตัวอยู่ในเหล่าคุณน้ำขุนนางที่โดนคุมตัววันนี้โอ้คุณพระพ่อนางเอกจะเก่งกาจปืนนั้นเลยลุงวีหวนบอกว่าก่อนได้รับการยืนยันว่าพ่อนางเอกบริสุทธิ์ให้ทุกคนย้ายไปอยู่ในการควบคุมที่กงสีอี้หนานแต่ถ้าผิดแล้วก็จะต้องโดนโทษประหารยึดทรัพย์ทั้งสกุลขุนนางทั้ง10คนโดนขังอยู่ในหอหนึ่งมีทหารเฝ้าพร้อมอ่างอาบน้ำไม่รู้เหนือรู้ใต้ว่าโดนอะไรก่อนจะมีคนสังเกตว่าพวกเราคือขุนนางอี้หนันกันหมดเลยในนี้มีใต้เท้าหานกับใต้เท้าเหยียนที่เป็นหัวหน้าศาลต้าหลี่ด้วยลุงวีเหวินก้าวมาพูดแกมบังคับให้ทุกคนอาบน้ำซะเพราะตัวเองทำคดีสำนักดาราศาสตร์ต่อมีคนรู้เลยว่านี่หาตัวลูกบุญธรรมเผยกงนี่เพราะคนสนิทเผยกงโดนตอนทุกคนเพื่อแสดงความภักดีลุงวีเหวินยอมรับว่าใช่คนซ่อนอยู่ใน10คนนี้แหละพ่อนางเอกชงทันทีว่าพ่อพระเอกก็คนอี้หนานแต่รอดได้เพราะตายไปแล้วลุงวีเหวินบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวมีการตรวจสอบแน่แต่ถ้าใครอยากรีบกลับบ้านก็รีบอาบน้ำให้ตรวจสอบบัดเดี๋ยวนี้หลังจากทุกคนอาบน้ำกงก็ออกมารายงานว่าทุกคนเป็นชายแท้ไม่ผ่านการตอนสักคนเอาเงิบลุงวีเหวินขมวดคิ้วบอกว่าหรือลูกบุญธรรมคนนี้ไม่โดนตอนไม่เป็นไรไปลงมือกับคนในครอบครัวแทนก็แล้วกันคนในครอบครัวขุนนางที่เหลือถูกพาตัวมากงสีอี้หนานกันหมดนางเอกหันไปก็เห็นพระเอกโดนพาตัวมาเหมือนกันแต่มาคนเดียวพระเอกบอกว่าแม่กับคนอื่นเพิ่งไปเยี่ยมญาตินางเอกรีบถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกไม่ทันตอบคนสกุลเติ้งก็โวยวายด่าลุงวีเหวินชุดใหญ่ทุกคนที่กงสีอี้หนานเครียดกันหมดยกเว้นพระเอกที่ดูชิลจัดส่วนแม่นางเอกก็ยื่นมือเหมือนอยากไปแตะจันสีหน้าแบบเดาไม่ออกแม่น่ากลัวที่สุดแล้วลุงวีเหวินก้าวมาพูดแกมขู่ทุกคนว่าที่นี่มีทั้งหมด12ครอบครัวลูกบุญธรรมเผยกงซ่อนตัวอยู่ในนี้แหละใครมีเบาะแสให้รายงานมาในมือลุงมีกระบี่อาญาสิทธิ์ของฮ่องเต้ที่สามารถประหารก่อนกราบทูลทีหลังได้หลังยามจื่อจะทยอยสังหารทีละคนจนกว่าจะจับตัวคนได้เล่นเอาคนที่ปากดีเมื่อกี้พูดไม่ออกบางคนก็สลบไปเลยสีหน้าแม่นางเอกสงบแตกต่างจากคนอื่นมองลุงวีเหวินแบบปล่อยวางมากพร้อมกับน้ำตาไหลเบาๆนางเอกรีบเข็นแม่กลับเข้าไปข้างในแม่คะแม่ทำอะไรคะนางเอกบอกให้แม่พูดความจริงมาทั้งหมดที่แม่พยายามไล่นางไปกับความแค้นที่แม่มีต่อพ่อก้มลงมากระซิบว่าหรือแม่กะใช้โอกาสนี้ใส่ความว่าพ่อคือลูกบุญธรรมเผยกงกันแน่ใหญ่แม่เล็กโจมายืนแอบฟังอยู่แต่แม่ตอบนางเอกว่านางเอกกับผู้จาไร้สาระเครียดทำไมแม่ไม่บอกลูกไปตามตรงว่าอะไรเป็นอะไรส่วนนางเอกก็มีปมอยากรักษาครอบครัวนี้ไว้เพราะนางอยากมีบ้านพระเอกโดนคนสกุลเติ้งคาดขันว่าที่พ่อพระเอกจบชีวิตเพราะหนีความผิดหรือเปล่าพ่อพระเอกนั่นแหละที่เป็นลูกบุญธรรมเผยกงครอบครัวคนอื่นก็ตามน้ำเลยว่านั่นน่ะสิถ้าบ้านพระเอกผิดก็รีบไปสารภาพซะพวกเราจะได้ไม่โดนไปด้วยพระเอกหันมาตอบกลับว่าเผยกงมีเรือนลับอยู่นะแล้วเคยมีรถม้าคนสกุลเติ้งไปที่นั่นด้วยแหละเติ้งฉานหลานสาวสกุลเติ้งน้ำตาคลอออกมาพูดแทนว่าเผยกงเชิญคนไปทั่วไม่มีใครกล้าไม่ไปคนสกุลเติ้งเลยหันไปหาเรื่องคนอื่นแทนว่าใครใส่ความบ้านฉันสมน้ำหน้ามาก
พระเอกหันไปเห็นว่าแม่ลูกกับอาตัวเองโดนทหารจับมาแบบกึ่งบังคับลงมือเบาๆพระเอกขึ้นค่ะลงมือกับทหารทันทีซัดคนหัวหน้าซักกระเด็นและคว้ากระบี่มาชี้พวกทหารรีบพูดว่าพวกเราก็ทำหน้าที่เช่นกันอย่าทำให้ลำบากใจเลยวีซานอยากมาดูพระเอกแต่เจอแม่นางสกัดดาวรุ่งอาจือวิ่งร้องไห้จะมาหาพ่อเล่นเอาพระเอกยิ่งไม่อยากปล่อยกระบี่นางเอกเดินเข้ามาถามพระเอกว่าอยากตายทั้งบ้านหรอพระเอกยอมให้นางเอกแย่งกระบี่ไปโยนทิ้งลงพื้นส่วนนางเอกก็ใช้เหตุผลพูดว่ายังไม่ถึงเวลาสังหารคนใครกันแน่ที่ฝ่าฝืนคำสั่งจนพวกทหารยอมให้พระเอกเข้าไปหาอาจือได้นางเอกขอพบลุงวีเหวินอยากบอกว่านางมีเบาะแสแต่หัวหน้าทหารไม่เชื่อจ้าผลักนางเอกกลับไปดีนะที่พระเอกรับนางเอกไว้ได้ได้กอดกันเบาๆพอเข้ามาข้างในพระเอกก็ขอบคุณที่นางเอกช่วยพูดแต่นางเอกอยากรู้เรื่องจริงมากกว่าคาดคันว่าทำไมพระเอกถึงส่งครอบครัวออกไปได้ก่อนล่วงหน้าพระเอกกลับบอกว่าถ้าเป็นงั้นจริงพระเอกก็ต้องส่งคนออกไปนานแล้วสิไม่ใช่วันนี้พระเอกบอกว่านี่มันแค่แผนบีบคั้นทรมานใจคนไม่ได้ลงมือฆ่าจริงหรอกนางเอกก็รู้แต่นางสงสัยมากว่าสมบัติเผยกงที่ตามหากันอยู่มันเยอะมากนักหรอถึงได้วุ่นวายขนาดนี้พระเอกตอบแค่ว่าคดีนี้คนยิ่งรู้หน่อยก็ยิ่งดีที่นางเอกเคยเล่าว่าแม่กับลุงวีเหวินวางแผนอะไรสักอย่างพระเอกก็เดาได้ว่าเป็นเรื่องนี้แม่นางเอกกับลุงวีเหวินน่าจะจัดฉากแน่นอนแต่ขนาดนางเอกยังง้างปากแม่ไม่ได้แล้วพระเอกจะเอาความสามารถที่ไหนมาทำได้เล่านางเอกได้แต่ถอนหายใจบอกคงได้แต่รอแล้วพระเอกบอกว่าก็ใช่อีกอย่างพระเอกอยากจะดูเหมือนกันว่าแม่นางเอกเตรียมทางหนีทีไล่อะไรไว้จังหวะนี้หัวหน้าทหารพาคนมาจับคุณชายคนหนึ่งไปค่ะบอกว่าจับฉลากได้เป็นคนแรกแล้วพาไปเชือดหลังฉากทำเอาทั้งครอบครัวร้องไห้ส่วนคนอื่นก็ขวัญเสียกันไปหมดระหว่างที่ทหารทยอยจับคนไปฆ่าเรื่อยๆจนถึงตอนเช้าก็ถึงตาอุ๋ยฉือบ้างหัวหน้าทหารมาแบบเลือดอาบแม่เล็กโจเสนอตัวไปแทนแต่ทหารก็ไม่ยอมอุ๋ยฉือและลำละลักบอกว่ามีเบาะแสแต่ทหารก็ไม่สนลากตัวอุ๋ยฉือออกไปเลยนางเอกได้แต่เหลือบมองแม่นิ่งๆแม่เล็กโจมาคุกเข่าต่อหน้านางเอกกับแม่บอกยอมเป็นวัวเป็นม้าขอแค่ช่วยลูกหน่อยหวีเฉือไม่รู้เรื่องหรอกพอนางเอกกับแม่เงียบก็บอกว่านางได้ยินหมดแล้วว่าหายนะวันนี้เกี่ยวข้องกับ2แม่ลูกขึ้นเสียงจนทุกคนแห่มากดดันชี้ว่าลูกบุญธรรมเผยกงคือพ่อนางเอกหรือเปล่าแม่นางเอกไม่พูดอะไรซักคำนางเอกก้าวมาบอกว่าเรื่องนี้มีลุงวีเหวินเป็นคนนำทำไมเราต้องยอมด้วยพวกเราคนมากกว่าทหารที่ล้อมอีกมาร่วมมือกันตีฝ่าทหารดีกว่าแม่นางเอกคือมองนางเอกด้วยสายตาไม่อยากจะเชื่อมีคนด่าว่านางเอกเจตนาไม่บริสุทธิ์นางเอกเลยตบไปทีนึงบอกว่านางไม่ยอมอยู่เฉยๆรอความตายใครคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ก็มาด้วยกันละครตบตาสอบสวนคนนี้นางเอกจะเปิดโปงเองคุณหนูเติ้งเป็นคนแรกที่ตามนางเอกมาส่วนคนที่โดนนางเอกตบก็มาเป็นคนที่2นางเอกคือปลุกระดมม็อบได้จริงด้วยแฮะเหลือพระเอกกับแม่นางที่ยังนิ่งอยู่นางเอกหันไปยิ้มกับแม่นิดเดียวว่าแม่กับนางจะมาตายเปล่าแบบนี้ไม่ได้แม่นางเอกคือน้ำตาร่วงแล้วส่วนพระเอกก็ยังยืนอยู่เฉยๆนางเอกพาทุกคนไปเผชิญหน้ากับทหารเรียกลุงวีเหวินออกมาจนในที่สุดลุงวีเหวินก็ต้องส่งทหารมาเชิญตัวนางเอกไปคุยกันจนได้พอเจอหน้านางเอกก็ถามทันทีว่าได้สังหารคนไปจริงไหมลุงวีเหวินบ่นเบาๆว่าประเมินนางเอกต่ำไปหน่อยคนทั้งหมดยังอยู่แค่เล่นละครขู่คนเท่านั้นแหละไม่ว่าจะเป็นฮ่องเต้หรือว่าคนในกงสีอี้หนันก็ตามทุกคนในนั้นถือว่าเป็นพยานทั้งนั้นนางเอกถามว่าตกลงวางแผนอะไรไว้กันแน่ลุงวีเหวินก็ได้แต่ถอนหายใจแรงนางเอกถามว่าที่ไม่แต่งงานคงปล่อยวางใครไม่ได้ละสิลุงวีเหวินก็ไม่ตอบบอกว่าในเมื่อนางเอกรู้แล้วยังจะถามไปอีกทำไมนางเอกเลยเอาแม่นางมาขู่ว่าถ้าไม่พูดความจริงนางจะไปบอกครอบครัวที่เหลือให้รุมแม่นางซะโอ้โหนางเอกแซ่บเวอร์ลุงวีเหวินยังถึงกับอึ้งนางเอกขยี้ต่อว่าลุงเองก็โดนแม่เอาความรักมาต่อรองให้ทำเรื่องนี้ใช่ไหมเรามาช่วยกันหาทางออกกันดีกว่าในที่สุดลุงก็ยอมเล่าว่าหัวหน้าสมาคมการค้าอี้หนานติดต่อลุงมาแบบคลุมเครือแล้วหายเงียบไปลุงเลยไปเองถึงต้านโจวหัวหน้าสมาคมยอมรับว่ามีคนของเผยกงใช้สมาคมฟอกเงินสินบนมหาศาลมาตลอดแต่ตัวตนลึกลับมากเคยเจอแค่ครั้งเดียวเห็นหน้าไม่ชัดรู้แค่อายุ40เป็นขุนนางเกิดที่อี้หนานแค่นั้นคนทั้งหมดที่เข้าแก๊ปเนี่ยมีทั้งหมด12คนแต่ว่าตายไปแล้ว1คนคือพ่อพระเอกลุงวีเหวินนะพาหัวหน้าสมาคมไปเข้าเฝ้าเต้แล้วเต้ให้ลุงวีเหวินทำคดีนี้แบบลับๆแม่นางเอกเองก็รู้เช่นกันแม่นางเอกอยากให้จับพ่อนางเอกมาดำเนินคดีนางเอกก็เถียงเลยว่าแล้วจะมายัดใส่พ่อนางได้ยังไงลุงไม่ทันอธิบายทหารก็พาแม่นางเอกเข้ามาบอกแม่นางเอกแจ้งว่ามีเบาะแสพอแม่เข้ามาก็หันไปถามลุงเลยว่าบอกนางเอกไปหมดแล้วหรอลุงพยายามบอกให้แม่นางเอกพอแค่นี้นางเอกถามเลยว่าเพื่อทำลายพ่อแล้วขนาดนางก็ไม่สนใจแล้วหรือไงแต่แม่บอกว่าช่วยไม่ได้นะแม่พยายามไล่นางเอกไปแล้วทุกวิถีทางนางเอกขึ้นเสียงว่าแต่ถึงยังไงแม่ก็จะป้ายสีพ่อไม่ได้แม่นางเอกเลยบอกดีงั้นเดี๋ยวจะให้นางเอกได้ดูหลักฐานแล้วก็
จัดการคว้าปิ่นตัวเองมาแทงหลังมือน้ำตาไหลเข็นรถออกไปลุงอีเหวินได้แต่รั้งนางเอกไว้บอกว่าให้ปล่อยแม่ไปเหอะแม่นางเอกออกไปก็ตะโกนบอกว่านางโดนทรมานไม่ไหวนางขอยอมรับว่าสามีนางคือลูกบุญธรรมเผยกงกงและที่บ้านมีทางลับเชื่อมไปเรือนส่วนตัวของเผยกงกงจริงๆด้วยธัญญาแทบสุดส่วนแม่เล็กโจทำหน้าไม่อยากจะเชื่อ OMG พ่อนางเอกเห็นเงียบๆติ่มๆนี่มันร้ายลึกนี่ที่แท้เมื่อ2 ปีก่อนแม่นางเอกกับเฉินหมัวมัวค้นเจอทางลับพวกทหารรีบตามไปดูก็เจอจริงๆด้วย2 ปีก่อนแม่ให้เฉินหมัวมัวโรยผงแป้งสีแดงไว้ก่อนออกจากทางลับแล้วก็จับได้ว่าพ่อนางเอกเหยียบแป้งนี้จริงๆพอพ่อนางเอกรู้เรื่องก็รีบก้มลงคำนับว่าโดนใส่ความทำท่ากลัวปลกส่วนที่กงสีอี้หนานทุกคนได้รับการปล่อยตัวยกเว้นบ้านนางเอกอาจือเป็นห่วงนางเอกแต่ว่าพระเอกปลอบว่านางเอกไม่เป็นไรแน่มูเฟิงมารายงานพระเอกว่าฮองเต้ให้ศาลต้าหลี่ทำคดีนี้ร่วมกับสำนักตรวจการใต้เท้าเหยียนเรียกตัวพระเอกไปพบแล้ว2 พี่น้องคิดว่าแม่นางเอกใส่ร้ายธัญญาสวดมนต์ไม่หยุดส่วนแม่เล็กโจทำหน้าครุ่นคิดแม่นางเอกให้เฉินหมัวมัวจากไปแต่เฉินหมัวมัวไม่ยอมคุกเข่าเรียกแม่นางเอกด้วยชื่อจริงน้ำตาคลอว่าสกุลหรวนก็เหลือแค่เรา2 คนแล้วแม่เองก็ไม่เคยมองว่านางเป็นบ่าวขอร้องให้นางได้อยู่ส่งแม่เดินทางเป็นครั้งสุดท้ายลุงอีเหวินเข้ามาพร้อมลูกน้องบอกว่าพ่อนางเอกไม่ยอมรับแต่หลักฐานพร้อมลุงมาเพื่อตรวจนับครอบครัวเข้าคุกพรุ่งนี้จะประหารทั้งบ้านธัญญาได้ยินก็จะเป็นลมทันทีส่วนแม่นางเอกสายตาแบบในที่สุดก็ถึงวันนี้ลุงอีเหวินอ่านรายชื่อทุกคนยกเว้นนางเอกคนเดียวจนอีซันกรีดถามว่าแล้วนางเอกล่ะทำไมไม่โดนจับลุงอีเหวินบอกว่าอ๋อจากบัญชีเนี้ยนางเอกโดนลบชื่อออกไปเมื่อ2 ปีก่อนไปเป็นลูกบุญธรรมของคนที่เลี้ยงนางเอกมาโอ้โหตั้งแต่แม่รู้เรื่องก็จัดการเอาชื่อนางเอกออกไปเป็นอันดับแรกสุดมากนางเอกไปคว้าบัญชีมาดูด้วยสายตาไม่อยากเชื่อแม่น้ำตาไหลมองลุงอีเหวินแบบขอบคุณลุงอีเหวินเองก็ทำใจไม่ได้เดินออกไปนางเอกร้องไห้หันมาถามแม่ว่าทั้งหมดนี้มันเพื่ออะไรกันแน่แม่เสียงอ่อนโยนตอบว่าถ้านางเอกไม่รู้อะไรก็จะไม่มีความแค้นใดๆทั้งนั้นยิ้มทั้งน้ำตาบอกว่าแบบนั้นนางเอกจะได้มีชีวิตต่อไปได้ระหว่างเราแม่ลูกจบกันวันนี้ไว้ค่อยพบกันใหม่ชาติหน้านี่น่าจะเป็นรอยยิ้มจริงใจแรกของแม่ที่มีให้นางเอกตั้งแต่ฉันดูมาเนี่ยโอ๊ยน้ำตาร่วงไปด้วยคนนางเอกได้แต่ร้องไห้เต็มหน้าคิดในใจว่าที่นางตามหาบ้านอย่างยากลำบากหรือว่าที่แท้แล้วมันเป็นความผิดกันแน่ครอบครัวนางเอกโดนทหารพาตัวไปแบบอกสั่นขวัญแขวนยกเว้นแม่นางเอกที่สีหน้าโล่งใจส่งสายตากับยิ้มนิดๆให้ลุงอีเหวินแทนคำขอบคุณฟีลแบบอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำมากแม่หันไปมองนางเอกที่ยืนส่งกับเฉินหมัวมัวที่คำนับกับพื้นน้ำตาร่วงแค่นิดเดียวส่วนนางเอกเองก็ร้องไห้เงียบๆนางเอกเดินอย่างโดดเดี่ยวกลับบ้านเห็นภาพตัวเองเหมือนขอทานเข้าเมืองหลวงมาแล้วก็ถามตัวเองในวันนี้ว่าที่ตามหาบ้านอยู่เจอหรือยังแล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตาพระเอกพาทหารมายึดทรัพย์ที่สกุลจวงบ้านทั้งหลังเหลือแค่นางเอกคนเดียวเท่านั้นพระเอกถามว่าจะเอาไงต่อแต่นางเอกลุกมาคัดค้านว่านางไม่เชื่อหรอกว่าพระเอกไม่รู้เรื่องอะไรเลยนางยังมีเวลาอีกวันหนึ่งก่อนประหารยังไงก็ต้องพยายามช่วยแม่กับสกุลจวงอย่างเต็มที่นักโทษประหารควรได้สิทธิ์เยี่ยมญาติแต่พระเอกย้ำว่านางเอกไม่มีฐานะเป็นญาตินี่เพราะนางเอกโดนลบชื่อออกไปแล้วนางเอกจะไปที่คุกเองแต่พระเอกรั้งแขนเตือนว่าถึงไปแม่ก็ไม่ยอมให้พบนางเอกส่วนว่านางไม่มีบ้านไม่มีแม่ชีวิตนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมพระเอกบอกว่าสกุลฟู่ยินดีให้นางเอกเข้าพักแต่นางเอกปฏิเสธบอกว่านางไม่อยากจะพึ่งชายคาคนอื่นอีกแล้วมู่เหยียนวิ่งมารายงานพระเอกว่าพ่อนางเอกกลับคำให้การอีกแล้วค่ะตอนนี้เรียกร้องจะขอเจอนางเอกพระเอกเลยพานางเอกเข้าคุกมาเจอพ่อก็ยังขอร้องจะคุยกัน2 ต่อ 2ซึ่งพระเอกไม่ยอมง่ายๆยอมแค่หันหลังห่างไปอีก3 ก้าวนางเอกรีบถามว่าพ่อเกี่ยวข้องจริงหรอพ่อก็พยักหน้าเบาๆบอกว่าพ่อเองก็ลำบากใจที่โดนเผยกงบีบพ่อเองก็เลือกไม่ได้จับมือว่ามีแค่นางเอกที่เป็นความหวังให้นางเอกหาวิธีช่วยหน่อยระหว่างที่พูดมือก็เขียนตัวอักษรให้นางเอกสุดฤทธิ์พอพระเอกหันมาก็ทำเป็นจับมือนางเอกบอกว่าต่อให้มีหลักฐานก็ให้ระวังคนอื่นมาทำลายเอาใครทำผิดคนนั้นต้องรับโทษความผิดที่คนก่อนๆก่อไว้ไม่สมควรให้คนข้างหลังมารับกรรมพระเอกฟังถึงตรงนี้ก็สุดจะทนบอกว่าไหนอะเรื่องที่ว่าจะสั่งเสียคือที่พ่อพูดมามีแต่น้ำทั้งนั้นพอออกมาจากคุกนางเอกก็มุ่งไปหานายหน้าขายบ้านทันทีซึ่งนี่คือเบาะแสที่พ่อให้ไว้นายหน้าบอกว่าซื้อขายบ้านหลังนี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนแล้วนางเอกยัดเงินจนนายหน้ายอมบอกว่าเจ้าของเก่าคือซุ่นผิงอ๋องอู่โหย่จื้อท่านอ๋องคนนี้เป็นคนอี้หนานเข้าเขาแต่นายหน้าเตือนว่าซุ่นผิงอ๋องถึงจะเป็นอ๋องต่างแท้ไร้อำนาจแต่ชื่อเสียงโด่งดังว่าไม่ใช่คนดีนี่ก็หายตัวไปหลายวันแล้วสงสัยจะโดนศัตรูคู่แค้นลักพาตัวไปที่จวนเหลือแค่พระชายาคนเดียวที่อยู่ดูแล
นางเอกใช้เวลาไม่นานก็ส่งตัวเองไปเป็นสาวใช้ข้างกายพระชายาได้นางเอกเห็นพระชายามีรอยช้ำที่ต้นคอก็ทำน้ำชาหกใส่จะดูรอยช้ำเพิ่มแกล้งพูดว่าที่นางได้มารับใช้ในเรือนชั้นในเป็นฝีมือท่านอ๋องจัดการพระชายาได้ยินแบบนั้นก็กลัวจัดจนนางเอกถามว่าหรือพระชายากลัวโดนทุบตีเลยลงมือให้ท่านอ๋องหายตัวไปโอ้โหนางเอกก็กล้าขนาดแล้วนางเอกก็แอบว่านางเป็นญาติท่านอ๋องนางแซ่อูบอกนางจะไปฟ้องเต้พระชายาสงบทันทีบอกว่าก็ไปสินางโดนทำร้ายมาตั้งแต่ปีที่3ที่แต่งงานกันท่านอ๋องตายไปก็ดีนางจะได้ไม่โดนทุบตีอีกครั้งนางไม่ใช่คนลงมือรอกแต่ถ้าอยากรู้โน่นไปหอหงหลิวถามหานางลมคนสนิทท่านอ๋องไปนางเอกก็ 5G มากเวอร์แป๊บเดียวซื้อสัญญาทาสของม่านคนรู้ใจท่านอ๋องออกมาได้นางเอกไปหาม่านถามข่าวแต่ม่านก็ไม่รู้เหมือนกันบอกได้แค่ว่าอ๋องคนนี้ผิดปกติไม่เคยขึ้นเตียงกับนางสักครั้งแถมยังห้ามนางเอาเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นสงสัยจะเสื่อมสมรรถภาพนางเอกปฏิติดประต่อได้ทันทีว่าท่านอ๋องคงเป็นคนของเผยกงที่โดนตอนนางก็คิดว่าขอแค่หาตัวท่านอ๋องเจอก็จบแล้วม่านพูดต่อว่านางเอกใจดีผิดกระสานต้าหลี่เลยฟังไปฟังมาก็คือพระเอกคะที่เคยมาถามเรื่องนี้กับม่านก่อนหน้ามู่เหยียนมารายงานทุกการกระทำของนางเอกให้พระเอกฟังพระเอกอดชมไม่ได้ว่านางเอกเก่งมากไวขนาดนี้ที่จริงพระเอกเห็นหมดแล้วว่าพ่อบอกอะไรนางเอกจ้าพระเอกบอกมู่เหยียนว่าพ่อนางเอกคิดจะโบยให้ท่านอ๋องไงถ้านางเอกทำได้ก็ช่วยสกุลจวงได้จริงบอกให้รอดูต่อไปเหอะคนต่อไปที่นางเอกจะมาหาก็คือตัวเองพูดจบปุ๊บนางเอกก็มาปั๊บนางเอกนั่งเล่นตราประทับกับอาจือบอกว่าป้ายห้อยเอวของพ่อก็ประทับออกมาได้สวยเช่นกันพอพระเอกเดินเข้ามาอาจือก็อ้อนพ่อขอเอาตราของพ่อไปเล่นทันทีพระเอกรู้ทันนะแต่ก็ยอมยื่นให้นางเอกบอกพระเอกว่านางมาขอพักที่นี่ตามที่พระเอกเชิญพระเอกถามเอาจริงอะทำไมยอมแพ้ง่ายนางเอกก็แอบอ่อนแอบอกนางยังหาข้าวกินไม่ได้นับประสาอะไรจะไปเกาะคลื่นลมถ้าพระเอกไม่ยินดีนางจะไปหาที่พักอื่นพอพระเอกตกลงนางเอกก็ขอข้าวกินสักมื้อพอนางเอกจะเดินไปพระเอกก็รู้ทันนะว่านางเอกจะไปเอาตราที่อาจือมากกว่ามั้งนางเอกสะดุดเกือบล้มใส่มู่เหยียนแล้วแอบว่าเปล่าแล้วก็ออกไปเงียบๆพระเอกไปดูอาจือที่ยังเล่นตราของพระเอกอยู่พระเอกวางใจหันไปสั่งคนในจวนให้หาอาหารกับที่พักให้นางเอกหน่อยแต่บ่าวบอกว่าเห็นนางเอกรีบร้อนออกไปแล้วนะพระเอกก็เลยรีบหันไปถามมู่เหยียนว่าตราของแกล่ะนางเอกจิกตราสารต้าหลีของมู่เหยียนไปเรียบร้อยนางเอกฉลาดเกินแล้วนางเอกก็วิ่งไปหามู่เฟิงบอกว่าพระเอกมีอันตรายเหมือนจะเกี่ยวกับท่านอ๋องบอกมู่เหยียนให้มาตามมู่เฟิงไปช่วยมีป้ายของมู่เหยียนมายืนยันด้วยมู่เฟิงเชื่อสนิทใจพานางเอกขึ้นม้าไปทันทีพระเอกตามมาที่ศาลต้าหลี่อย่างไวพอได้ยินว่านางเอกขึ้นมามู่เฟิงไปแล้วก็รีบหันหัวม้าตามระหว่างทางนางเอกพยายามเนียนหลอกถามเรื่องท่านอ๋องแต่ก็ไม่ได้คำตอบมู่เฟิงพานางเอกมาที่บ้านร้างนอกเมืองตะโกนหาพระเอกกับมู่เหยียนแต่ก็ไร้เสียงตอบรับทีนี้มู่เฟิงรู้แล้วค่ะว่าโดนหลอกก็เลยคว้ากระบี่มาขวางนางเอกบอกให้นางเอกพูดมาเดี๋ยวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกกับมู่เหยียนตามมาทันตรงนี้พระเอกมาถึงก็สั่งให้มู่เฟิงลดอาวุธแล้วหันไปดุนางเอกแต่นางเอกสวนว่าพระเอกเองก็โกหกนางไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ถามว่าทำไมพระเอกต้องซ่อนตัวท่านอ๋องไว้ที่นี่พระเอกให้2ลูกน้องออกไปข้างนอกรินชาให้นางเอกดื่มบอกเลิกหาเหอะที่นี่ไม่มีท่านอ๋องและก็ไม่มีอาวุธที่นางเอกใช้งานได้ถามว่าพ่อนางบอกอะไรนางกันแน่ที่นางเสี่ยงทุกอย่างก็แค่เพื่อตามที่พ่อบอกเนี่ยนะนางเอกเลยบอกว่าพระเอกส่งคนติดตามนางหรอแต่ก็ถามว่าทำไมหัวหน้าสมาคมการค้าต้องเข้าเมืองมาฟ้องเต้ตอนนี้มันตรงกับที่พระเอกเพิ่งไปต้านโจมาพอดีพระเอกไม่ยอมรับง่ายๆแต่นางเอกเดาว่าพระเอกได้คำให้การของหัวหน้าสมาคมมาแล้วตั้งแต่ตอนนั้นแต่หลักฐานไม่เพียงพอพระเอกได้ยินว่าในมือแม่นางมีหลักฐานก็เลยให้หัวหน้าสมาคมติดต่อลุงอีเหวินเพื่อให้แม่เปิดเผยหลักฐานในมือพระเอกถึงได้นิ่งมากตอนอยู่ที่กงสีแล้วก็ส่งคนที่บ้านตัวเองออกไปได้ทันนางเอกบอกว่าแม่นางกับลุงอีเหวินร่วมมือกันจริงแต่มีพระเอกชักใยเบื้องหลังอีกทีหนึ่งนี่นาพระเอกจ้องตานางเอกไม่หลบถามว่าทำไมตัวเองต้องทำแบบนั้นด้วยนางเอกก็เดาได้อีกว่าพระเอกมีเส้นตาย30วันจากฮ่องเต้จนพระเอกหัวเราะบอกว่าฉลาดจริงคะแนนเชื่อมโยงแกดแพทเอาไปเต็ม100แต่พระเอกก็บอกว่าต่อให้นางเอกเดาได้แต่พ่อนางเอกยอมรับแล้วว่าตัวเองเป็นลูกบุญธรรมของเผยกงพระเอกไม่ได้ปรักปรำซะหน่อยนางเอกขึ้นเสียงว่าแล้วทำไมแม่นางต้องตายตามไปด้วยล่ะพระเอกย้อนว่านี่คือสิ่งที่แม่ต้องการต่างหากถ้าพระเอกบอกว่าท่านอ๋องอยู่ไหนนางเอกจะไปลากตัวมาแล้วทำลายแผนการหลายปีของแม่หรือไงนางเอกตอบโดยไม่คิดว่านางต้องช่วยแม่ให้ได้ทั้งชีวิตนางเพิ่งรู้ว่าการได้รับการปกป้องจากแม่มันเป็นยังไงไม่ว่าแม่จะมีแขนแค่ไหนก็จะช่วยแม่จัดการเองวันหน้าแต่วันนี้นางจะไม่ยอมให้แม่ตายไปพร้อมสกุลจวงเด็ดขาดพระเอกก็เลยบอกว่าท่านอ๋องตายไปแล้วศพโดนฝังอยู่ที่นอกเมืองนี่แหละนางเอกก็ไม่ยอมแพ้จ้าบอกขอแค่ศพไม่เน่าก็ยังพิสูจน์ได้
แต่นางเอกเริ่มมึนหัวแล้วนางเอกก็เลยรู้ว่าที่แท้พระเอกวางยาสลบแต่นางเอกก็ยังฝืนเดินต่อไปได้ไม่ถึงหน้าบ้านนางเอกก็ล้มนางเอกกระท่อนกระแท่นขอร้องให้พระเอกไว้ชีวิตแต่พระเอกกลับบอกว่าตัวเองสิต้องพูดเพราะว่านางเอกเดาผิดไปเรื่องหนึ่งที่จริงพระเอกไม่ได้ซ่อนตัวท่านอ่องไว้แต่ท่านอ่องตายไปนานแล้วพระเอกจับตัวท่านอ่องไปสืบสวนแต่ท่านอ่องใจเสาะเกินโดนทรมานรอบเดียวก็ตายเลยถ้าโดนเอาเรื่องท่านอ่องขึ้นมาพระเอกเองก็ไม่รอดเช่นกันมันพิสูจน์ยากว่าท่านอ่องตายเพราะอ่อนแอหรือว่าโดนทรมานดังนั้นถ้านางเอกไปขุดศพท่านอ่องพระเอกก็แย่แน่หรือว่านางเอกจะเอาชีวิตพระเอกไปแลกกับคนทั้งสกุลจวงนางเอกเถียงว่าอย่ามาพูดดีพระเอกคิดแผนนี้มาก็ไม่เคยคิดเผื่อนางเหมือนกันนี่นานางเอกก็มีสิทธิ์จะตายพร้อมคนอื่นในบ้านถ้าไม่ได้ถูกแม่ช่วยไว้เมื่อ2 ปีก่อนนางเอกคว้าปิ่นดำของนางออกมาจะลงมือแต่พระเอกหลบทันพระเอกจับข้อมือนางเอกไว้บอกว่านี่มัน3 ครั้งแล้วนะที่นางเอกคิดฆ่าตัวเองนางเอกจะร้องไห้บอกนางเคยคิดว่าระหว่างเรามีความเป็นไปได้อื่นแล้วนางเอกก็สลบไปเพราะฤทธิ์ยาพระเอกรับตัวนางเอกไว้มองหน้านางเอกที่น้ำตาไหลเงียบๆโอ้ยจะรักกันกี่โมงคะพี่นางเอกฟื้นมาก็ยังคงไม่ยอมแพ้ออกไปหาที่ฝังศพท่านอ่องตามที่พระเอกพูดพอเจอจุดที่น่าจะใช่ก็ใช้มือเปล่าขุดดินจนเลือดออกเต็มมือไปหมดแล้วนางเอกก็ขุดจนสำเร็จไปหารถเข็นมาลากศพไปได้โอ้ยสุดมากเวอร์พระเอกแอบดูอยู่ห่างๆอดถามกับลูกน้องไม่ได้ว่าตัวเองทำผิดไปไหมนะมูเหยียนมูเฟิงบอกว่าปล่อยนางเอกไปแบบนี้พระเอกอาจจะไม่รอดเอาเราเองก็มีบ้านมีครอบครัวเหมือนกันนี่นาแต่พระเอกก็เข้าใจนางเอกไปอีกว่านางเอกมีแม่เป็นความอบอุ่นเดียวบนโลกนี้ปล่อยนางเอกไปก็แล้วกันคดีนี้ค่อยหาทางสืบใหม่ก็ได้ฉันก็ว่าแล้วรถลากมาจากไหนพระเอกแอบเตรียมไว้ให้สินะสปอยมากที่ลานประหารหิมะตกท่วมแม่นางเอกสีหน้าสงบอยู่คนเดียวส่วนลุงหวีเหวินสายตาว่างเปล่าพ่อนางเอกโวยวายเหมือนอยากพูดอะไรจนใต้เท้าเหยียนสานต้าหลี่ดึงผ้าอุดปากออกพ่อนางเอกตะโกนว่าต้องการร้องขอความยุติธรรมจวนเนี้ยพ่อซื้อต่อจากท่านอ๋องอีกทีหนึ่งพ่อไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องด้วยแม่นางเอกนะถึงกระหันขวับไปมองหน้าลุงวีเหวินบอกว่าท่านอ๋องหายตัวไปแล้วหลักฐานเองก็แน่นหนาให้ยอมรับชะตากรรมเหอะลุงวีเหวินจัดการโยนไม้สั่งให้ลงมือประหารแต่กลับมีเสียงกลองข้างๆดังขึ้นก่อนนางเอกฉันลากศพท่านอ๋องเข้ามาทันแล้วก็ตีกลองรัวๆมากสู้คนจริงๆนางเอกเอ้ยนางเอกตะโกนว่าศพท่านอ๋องที่เป็นพักพวกเผยกงอยู่นี่แล้วแก้เสือที่ห่ออยู่ให้ทุกคนดูแม่นางเอกใส่หน้าใส่ตาสุดผิดหวังส่วนพ่อคือสายตาโล่งใจสุดๆนางเอกพูดได้แค่นี้ก็ล้มลงสลบไปเลยในที่สุดนางเอกก็ฟื้นมาข้างเตียงมีท่านพ่อและท่านย่าคอยอยู่ท่านย่าสวดมนต์ขอบคุณบรรพบุรุษรัวๆพ่อบอกว่านางเอกสลบไปหลายวันไข้ก็ไม่ยอมลดนางเอกถามหาแม่พ่อก็บอกว่ายังอยู่ดีบ่นว่าแม่เจอทางลับแต่ไม่เชื่อใจพ่อทำให้บ้านเราต้องรับเคราะห์แบบนี้แต่ว่าพ่อดุแม่ไปแล้วนิดหน่อยไม่ได้ลงโทษอะไรเนี่ยนางเอกช่วยแม่ได้ก็ต้องรับผลที่ตามมาเนาะนางเอกถามหาลุงอุ๋ยเหวินพ่อก็บอกว่าที่เคยแค้นกันเป็นเรื่องเก่าๆวันหน้าคุยกันดีๆก็ได้แล้วให้นางเอกรักษาตัวให้ดีท่านย่าบอกว่าตอนนี้ชื่อเสียงนางเอกงดงามไปทั่วว่ากล้าหาญและกตัญญูนางเอกรีบลงจากเตียงไปหาแม่นางเอกคือหน้าซีดมากที่ผ่านมาแม่ไม่ยอมกินอะไรทั้งนั้นพอนางเอกมาแม่ก็ให้เฉินหมัวไล่ไปเสียงแห้งบอกว่านางเอกทำร้ายแม่ทั้งชีวิตนางเอกบอกนางไม่เสียใจแต่แม่ก็คว่ำถาดอาหารเสียงดังมากเฉินหมัวทนไม่ไหวลากนางเอกออกมาบอกเลิกทำอะไรโง่ๆได้แล้วนางเอกต้องการอะไรกันแน่นางเอกจะเข้าไปหาท่านแม่ถามหาความจริงก็เจอเฉินหมัวสกัดบอกนางทนดูแม่ลูกเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วในเมื่อนางเอกอยากรู้ความจริงนักนางจะบอกให้เองเฉินมัวบอกว่าแม่นางเอกแต่งเข้ามาตอนแรกก็ดีกับพ่อได้2 ปีพอตั้งท้องพ่อก็คาดหวังอยากได้ลูกชายมากๆหมอเองก็บอกว่าใช่แต่แม่สัมผัสได้ว่าลูกน่าจะเป็นผู้หญิงมากกว่าพอแม่ท้องปุ๊บปู่นางเอกก็ป่วยเฉยยายแม่เล็กโจก็ลงมือจ้างนักพรตต้วนมาใส่ร้ายลูกที่ยังไม่เกิดทันทีค่ะบอกให้ระวังคนที่จะเกิดมาจะเอาชีวิตท่านปู่ไปวิธีแก้เคล็ดก็คือให้ฟาดขาเบบีให้หักแล้วท่านปู่ก็อาการสุดตอนแม่นางเอกคลอดพอดีนักพรตต้วนบอกให้พ่อตัดสินใจซะแม่เป็นคนตั้งชื่อนางเอกแบบคาดหวังให้นางเอกมีชีวิตที่ดีและปลอดภัยแต่พอเฉินหมัวรายงานเรื่องนักพรตต้วนแม่นางเอกก็หน้าเปลี่ยนวูวามคว้าอาวุธจะไปทำร้ายนักพรตต้วนแต่เฉินหมัวเตือนสติว่ามันน่าจะเป็นฝีมือแม่เล็กโจแน่แม่นางเอกจะพานางเอกออกไปจากที่นี่แต่พ่อนางเอกสั่งล็อกประตูทุกบานแม่ไปขอให้ท่านย่าช่วยแต่ท่านย่าปิดหูปิดตาเอาแต่สวดมนต์อยู่ในห้องไม่ยอมช่วยใดๆแม่นางเอกก็เลยไปหาแม่เล็กโจแต่ไร้การตอบรับแม่นางเอกยอมถึงขั้นคุกเข่าหน้าเรือนแม่เล็กโจยอมแลกทุกอย่างแล้วแม่เล็กโจก็ยังกอดลูกสาว2 คนไม่สน4 สน 8
แม่นางเอกก้มหัวคำนับจนหน้าผากเลือดอาบก็แล้วนางก็ยังไม่สนน่ะสุดท้ายนักพรตต้วนจะลงมือหักขานางเอกจริงๆแม่นางเอกน้ำตาไหลบอกนางจะพาลูกจากไปไม่ย้อนกลับมาอีกแต่พ่อกลับพูดว่านี่เรากำลังทำเพื่อทุกคนรวมทั้งนางเอกด้วยแม่นางเอกเด็ดเดี่ยวมากเถียงว่านักพรตต้วนหลอกลวงเด็กเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ยังบอกไม่ได้แล้วแม่นางเอกก็รับดาบนักพรตต้วนด้วยมือเปล่าจนเลือดอาบบอกว่าถ้ามีใครสักคนที่ผีเข้าในบ้านนี้ก็คือนางไม่ใช่นางเอกซะหน่อยแม่กรีดว่าคนที่ข่มจนท่านปู่ตายโดนผีเข้าสิงก็คือแม่ล้วนๆพ่อนางเอกถึงกับพูดว่าวันหน้าเราค่อยมีลูกกันใหม่แต่แม่รักนางเอกมากกว่าบอกว่าให้ลงมือกับนางซะผีร้ายจะได้ออกจากนางไงในที่สุดพ่อนางเอกก็ยอมโอ้โหพ่อคนอะไรวะเนี่ยสุดท้ายแม่นางเอกก็เลยโดนฟาดจนขาหักพิการจนถึงทุกวันนี้โอ้โหฉันร้องไห้ไม่ไหวสงสารแม่มากไม่แปลกใจแล้วจ้ะที่แม่มีท่าทีกับคนทั้งบ้านแบบนี้ไม่มีใครดีสักคนนางเอกฟังจนน้ำตาร่วงเฉินมัวบอกว่านอกจากจะโดนพรากลูกไปแม่ก็ยังเดินไม่ได้แต่อยู่บนรถเข็นมาตลอด17ปีนางเอกวิ่งร้องไห้เข้ามาดูขาแม่แม้ว่าแม่จะผลักใส่ยังไงนางเอกก็ได้เห็นรอยแผลเป็นที่ขาแม่มากมายในที่สุดแม่ร้องไห้บอกว่านางเอกก็ไม่ต่างกับคนอื่นๆทั้งเหยียดหยามและทำร้ายนางอีกคนแม่ยื่นมือมาหยิบรองเท้าจนล้มลงไปกับพื้นนางเอกเข้าไปกอดแม่ร้องไห้หนักมากแม่เองก็ร้องไห้เช่นกันบอกว่านางเอกไม่ควรกลับมาเลยแม่ทนอยู่ในนรกนี้มาได้ตั้งนานนางเอกจะกลับมาอยู่ด้วยกันทำไมแม่เล็กโจเป็นแค่ดาบในมือพ่อเท่านั้นแหละบอกว่าตั้งแต่เรื่องที่บ้านแม่วอดวายตอนช่วงที่จะแต่งงานยันเรื่องท่านปู่จบชีวิตแล้วใส่ร้ายนางเอกก็คือพ่อทั้งนั้นแม่บอกแม่อดทนรอให้เผยกงแบ็กอัพชิ้นใหญ่ของพ่อตายถึงได้เปิดโปงพ่อแต่นางเอกบอกว่ามันไม่คุ้มนะที่แม่ต้องมาตายพร้อมคนชั่วไปด้วยเราสองแม่ลูกนับจากวันนี้ควรจะมีชีวิตให้ดีๆนี่นาแต่แม่บอกว่าแม่ใช้ความแค้นเป็นแรงให้มีชีวิตอยู่ตอนนี้อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเข้าใจไหมแม่จับมือนางเอกไว้นางเอกรีบบอกว่านางไม่ได้จะให้แม่ปล่อยวางความแค้นแต่การมีชีวิตอยู่เพื่อคนชั่วมันก็เป็นการทรมานตัวเองอย่างหนึ่งขอร้องให้แม่เลิกอยากตายให้โอกาสนางเอกช่วยแม่ตามหาคนกับเรื่องราวที่ทำให้แม่อะไรอาวรณ์โลกนี้ได้ไหมในที่สุดแม่ก็ค่อยๆแตะหน้านางเอกแล้วก็กอดนางเอกเอาไว้ในที่สุดนางเอกก็ได้รับอ้อมกอดจากแม่ใต้เท้าเหยียนเรียกนางเอกมาพบบอกว่าศพท่านอ๋องที่นางเอกพามาเป็นตัวจริงนางเอกเลยขอให้คืนความยุติธรรมให้พ่อนางใต้เท้าเหยียนบอกว่าแน่นอนแต่ว่าท่านอ๋องตายไปแบบนี้ไม่ได้ถามว่านางเอกได้ศพมาจากไหนนางเอกหันไปมองพระเอกที่ยืนอยู่ใต้เท้าเหยียนก็บอกว่าพระเอกยอมรับแล้วว่าเคยพาตัวท่านอ๋องมาศาลต้าหลี่และใช้เครื่องทรมานนางเอกบอกว่านางโดนโจรลักพาตัวไปแล้วโจรจะฝังนางกับศพเพื่อปิดปากพอดีว่าศพนั้นคือท่านอ๋องแต่โจรเป็นใครนางเอกก็ไม่รู้ใต้เท้าเหยียนได้แต่ปลายตามองสองคนนี้พระเอกออกมาส่งนางเอกพูดเตือนว่าคนเราไม่โชคดีทุกครั้งนะนางเอกบอกว่าในเมื่อเราต่างคนต่างมีจุดอ่อนกันละกันก็ขอให้อยู่กันอย่างสงบไม่งั้นนางไม่รับประกันว่าวันหน้าจะพูดอะไรออกมาบ้างพอนางเอกมารับนางเอกถึงนี่เห็นพระเอกอยู่ด้วยก็ชวนไปกินข้าวพระเอกปฏิเสธว่างานยุ่งพ่อก็อวยพรให้พระเอกจับตัวลูกบุญธรรมเผยกงได้ไวๆแล้วพานางเอกกลับไปแหมนี่ก็กล้าพูดพ่อนางเอกพานางเอกไปกราบไปวิญญาณท่านปู่นางเอกถามเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงขึ้นมาบอกว่าในคุกพ่อพูดถึงอยู่ว่าพ่อลำบากใจเช่นกันนางจะหาทางช่วยพ่อเองพ่อแอปเป็นคนบริสุทธิ์ทันทีค่ะแล้วหยิบธูปส่งให้นางเอกบอกนางเอกคือคนที่มีอนาคตสดใสที่สุดแล้วพอนางเอกหันหลังปุ๊บพ่อนี่ก็สายตาเปลี่ยนเลยค่ะนางเอกปักธูปแล้วก็บอกว่าขอแค่บ้านเราสงบสุขแบบที่พ่อพูดก็พอแล้วและเสนอตัวจะดูแลจวนพ่อกลับบอกว่านางเอกยังไม่ผ่านพิธีปักปิ่นนางเอกก็เลยเสนอให้พ่อจัดพิธีให้นางแล้วค่อยส่งมอบก็ได้พ่อก็เอาเรื่องงานมาอ้างใหญ่ว่ายุ่งมากนางเอกเลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แม่จัดงานปักปิ่นแทนก็ได้จนพ่อต้องตอบรับเอาละจ้ะได้เวลาชิงไหวชิงพริบแล้วใช่ไหมไม่กี่วันต่อมาก็ถึงพิธีปักปิ่นของนางเอกเดินเข้ามาในชุดสีแดงอมส้มสวยงามสดใสมากแม่นางเอกน้ำตาคลอมองนางเอกด้วยความรักผมของนางเอกที่ปักปิ่นแล้วคือหรูหราม้าเห่าสุดๆค่ะพอนานิ่งมอบอำนาจการดูแลจวนให้นางเอกไปหวีซันทำหน้าสุดเซ็งอยู่คนเดียวจู่ๆบ่าวก็มารายงานว่าขนาดเหมียวกุ้ยเฟยก็ยังส่งของขวัญมาให้คนในงานพูดกันว่าสมัยก่อนมีสองสาวเป็นเพื่อนรักกันคือแม่นางเอกกับเหมียวกุ้ยเฟยทุกวันนี้เหมียวกุ้ยเฟยยังเป็นที่โปรดปรานของเต้อยู่เลยแต่แม่นางเอกสีหน้านิ่งสุดๆนางเอกเข็นรถแม่ออกมาแม่บอกว่าหลังแต่งงานก็ต่างคนต่างเก็บตัวไม่ค่อยได้เจอกันหรอกลุงอีเหวินเอาของขวัญมาให้นางเอกเช่นกันยอมรับกับแม่ว่าโดนเต้พักงานจริงดีเหมือนกันจะได้ใช้โอกาสเนี่ยไปจากเรื่องวุ่นวายที่นี่แค่มีห่วงที่ปล่อยวางไม่ลงเท่านั้นบอกให้แม่นางเอกตัดสินใจเรื่องนี้ให้ตัวเองหน่อยแม่นางเอกกลับบอกว่านางคงได้แต่อวยพรให้ทางที่ลุงเลือกน้ำตาคลอว่านางเสียเวลาไปครึ่งชีวิตทำอะไรไม่ได้แล้วลุงพยายามบอกว่าแม่ยังมีอีกครึ่งชีวิตที่เหลือนะแต่สุดท้ายก็ยอมตัดใจกลับไปอย่างโดดเดี่ยวแม่นางเอกไม่ยอมให้โอกาสตัวเองเลยสักครั้งนางเอกได้แต่แตะบ่าแม่ปลอบใจพอลุง
ลุงไปแล้วพระเอกก็มาอีกคนนางเอกนี่คือแบบนาไม่อยากจะมองพระเอกเลยจ้าพระเอกพานางเอกไปถงบรรพบุรุษถามว่าเคยคุยกับพ่อเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงหรือยังนางเอกตอบว่าถามแล้วแต่พ่อพูดว่าที่พ่อพูดไปวันนั้นเพื่อเอาตัวรอดเฉยๆที่จริงนางก็ไม่กล้าเชื่อใจพระเอกเช่นกันพระเอกเล่าว่าตอนที่นางเอกสลบไปพ่อเองก็พูดแบบนี้กับซานต้าหลี่พระเอกหยิบธูปมาดมบอกว่าธูปนี้เรียกว่าธูปสงบวิญญาณคนทั่วไปเขาไม่ใช้กันจ้ะเพราะเชื่อว่ามันเอาไว้สะกดวิญญาณพ่อนางเอกใช้สิ่งนี้สะกดวิญญาณปู่มาตลอดนางเอกคิดถึงที่แม่พูดแล้ววางธูปลงบอกพระเอกเดาไปเองป่ะแต่พระเอกรู้ทันว่านางเอกต้องสังเกตได้แล้วว่าพ่อไม่ใช่คนขี้ขลาดแบบที่พ่อสร้างภาพถ้าพ่อโดนจับได้ว่าเป็นลูกบุญธรรมเผยกงอีกครั้งเมื่อไหร่รับรองว่าทั้งบ้านไร้คนรอดแน่โดยเฉพาะแม่ที่นางเอกเป็นห่วงที่สุดเจอคำนี้ของพระเอกเข้าไปนางเอกถึงกระสุดลมหายใจเลยจ้าพระเอกเตือนว่าถ้าอยากตัดไฟแต่ต้นลมต้องรีบหาหลักฐานให้เจอก่อนซานต้าหลี่และเสนอให้มาวางแผนร่วมกันกับตัวเองเพราะคดีท่านอ๋องทำให้พระเอกเจอพักงานเรามาร่วมมือกันส่งพ่อนางเอกกลับคุกพระเอกจะได้กลับไปทำงานส่วนนางเอกก็จะได้แก้แค้นโดยที่คนในครอบครัวไม่เดือดร้อนโอ้โหข้อเสนอมันเย้ายวนมากนางเอกอย่างเชิงถามว่าพ่อจะใช่แน่หรอแต่พระเอกพูดเลยว่าทุกอย่างมันบังเอิญเกินไปจนไม่ใช่เรื่องบังเอิญอีกอย่างบ้านนางเอกออกจะเรียบง่ายจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อตัวหลังนี้พ่อนางเอกวางแผนไว้นานแล้วว่าจะโบยให้ท่านอ๋องเป็นแพะไงนางเอกถามย้ำว่าพระเอกคิดจริงหรอว่าพ่อนางมีความสามารถพระเอกตอบว่าแน่นอนส่วนนางเอกเองก็ไม่ธรรมดาเช่นกันถึงมองแผนการของพระเอกออกหมดนางเอกถามว่าพระเอกเอาอะไรมามั่นใจในเมื่ออีกฝั่งก็เป็นพ่อแท้ๆของนางนะพระเอกกลับบอกแค่ว่าเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาก็แล้วกันพอพระเอกไปแล้วนางเอกก็หันไปมองทูบเงียบๆซูหงเข้ามาบอกว่าแม่เล็กโจตามหานางเอกอยู่เพื่อส่งมอบกุญแจกับสมุดบัญชีให้แม่เล็กโจตีหน้าซื่อบอกนางเอกว่ามีอะไรถามนางได้เลยนางเอกก็เลยขอตัวเถาหมัวโมทันทีเถาหมัวโมรีบคุกเข่าขอให้แม่เล็กโจช่วยแต่แม่เล็กโจสนใจที่ไหนละจ้ายกตัวนางให้นางเอกอย่างไวจ้านางเอกก็เลยสั่งให้เถาหมัวโมไปช่วยงานเฉินหมัวโมคนสนิทของแม่นางเป็นอันดับแรก ได้เวลาล้างแค้นไปทีละคนแล้วใช่ไหมคะพอนางเอกจะออกไปแม่เล็กโจก็รีบออกปากแทนลูกชายว่าต่อไปจะอบรมลูกให้ดีให้นางเอกเมตตาไม่เอาเรื่องแต่เก่าก่อนแต่นางเอกตัดบทว่านางยึดถือความยุติธรรมเท่านั้นแม่เล็กโจส่งหายากให้2พี่น้องบอกให้เอาไปให้นางเอกไปเอาอกเอาใจแต่หวี่ซันไม่ยอมไปแม่เล็กโจสอนว่าพวกเราสู้นางเอกไม่ได้ต้องเก็บตัวรอโอกาสและสั่งลูกๆห้ามพูดเรื่องคดีเก่าโดยเฉพาะต่อหน้าพ่อหวี่ซันหงุดหงิดสะบัดหน้าไปเลยโถฟังแม่เขาเถอะลูกหวี่ฉือตามมาปลอบพี่สาวว่าแม่ก็พูดมีเหตุผลอยู่นะทนไปก่อนดีกว่าหวี่ซันเถียงกลับว่ามันต้องมีสักคนที่กดหัวนางเอกได้เสะนางเอกนั่งดูบัญชีกับคนสนิทแม่โหใครสอนนางเอกมาคะอยากรู้มากหรือนางเอกแค่อ่านหนังสือตามที่โดนบังคับสมัยเด็กก็เก่งแล้วเนี่ยนางเอกจู่ๆก็ได้รับเทียบเชิญไปงานเลี้ยงเทศกาลโคมไฟแล้วก็เชิญไปทั้งแม่ทั้งลูกนางเอกอ่านแล้วสายตาเปลี่ยนทันทีว่านี่มันกับดักแต่ก็บอกซูหงว่าไม่แน่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้พระเอกกำลังจับมืออาจือสอนเขียนหนังสือที่บ้านก็ได้รับเทียบเชิญให้ไปพบจากนางเอกซะงั้นพอพระเอกมาถึงปุ๊บก็ถามนางเอกที่รออยู่ว่าเปลี่ยนใจแล้วหรอนางเอกบอกว่าใช่แต่ว่านางต้องการให้พระเอกร่วมมือบางอย่างกับนางก่อนนางเอกเอาเทียบเชิญมาให้แม่ดูบอกที่ผ่านมาคนพวกเนี้ยนินทาเราแม่ลูกมาตลอดแม่ต้องโดนเม้ามอยว่าพิการบ้างใส่ร้ายสามีบ้างวันหน้าแม่ยังไงก็ต้องออกไปจากบ้านหลังนี้เรามาตอกกลับพวกคนถอยจากงานเลี้ยงนี้กันนางจะอยู่เคียงข้างแม่เองแม่นางเอกในที่สุดก็ยอมรับปากแต่ขอให้นางเอกไปไล่เถาหมัวโมออกไปที่โหยหวนทุกวันแม่รำคาญจะแย่แล้วนางเอกยิ้มว่ารออีก 2-3 วันนางโยนเหยื่อล่อไปแล้วแม่ยังทำขำว่างั้นก็โยนเถาหมัวโมลงบ่อปลาไปซะเลยสิแม่ลูกเขาร่วมมือกันแล้วเอาแล้วนางเอกสั่งเฉินหมัวโมให้คอยจับตาดูแล้วก็จับได้ว่าเถาหมัวโมเนี่ยวิ่งไปหาหวี่ซานและหวี่ซานก็มอบผ้าเช็ดหน้าให้แม่นี่ก็ยังไม่หยุดก่อเรื่องวันงานเลี้ยงเทศกาลโคมไฟพวกสาวๆลูกคุณมาร่วมงานกันมากมายพระเอกเองก็มาเช่นกันนางเอกมาพร้อมแม่นางเอกยื่นมือให้แม่จับทำให้แม่ที่สีหน้าลังเลมั่นใจขึ้นสาวๆที่อยู่หน้าหอจัดงานนินทาแม่นางเอกก่อนเลยแต่นางเอกตอบกลับบอกแม่นางวันนั้นทำเพื่อคนบริสุทธิ์และซื้อเวลาให้คนอื่นมีชีวิตรอดพวกสาวๆเห็นนางเอกปากแจ๋วก็วิ่งหนีไปเลยนางเอกกับแม่กำลังอึ้งเพราะทางขึ้นเป็นบันไดแต่แป๊บเดียวพระเอกก็ส่งคนมาวางทางลาดให้โอ้โหแสนดีพระเอกเดินคุยกับนางเอกว่าจัดการตามที่คุยกันแล้วแต่มีความมั่นใจแค่5 ส่วนเท่านั้นดีที่สุดแล้วสำหรับตัวเองที่เสียตำแหน่งไปนางเอกน่านิ่งมากว่าถ้าคนผู้นั้นไม่มางานนี้คงไม่สำเร็จแต่พระเอกปรับใจว่าไม่เป็นไรถ้ามาค่อยทำตามแผนแล้วก็ไปดูว่าพาคนมาได้ไหมหลี่เจียฉี่ลูกสาวอัครเสนาบดีฝ่ายขวาพาสาวๆรวมทั้งหวี่ซานเข้ามาชวนแม่คุยเน็บว่าที่มางานนี้เพราะเรื่องงานแต่งของนางเอกละสิท่านางเอกเก่งกล้าสามารถแบกศพมาด้วยตัว
คนเดียวนางเอกจะเถียงแต่ว่าแม่ตอบแทนว่าในอดีตก็มีวีรสตรีมากมายที่นางเอกทำไปมันเล็กน้อยเท่านั้นคุณหนูหลี่ไม่ยอมแพ้คิดว่านางเอกไร้การศึกษาก็เลยชวนทายปริศนาโคมไฟซึ่งนางเอกก็ตกลงนางเอกคือตอบได้หมดแม้แต่ที่มาของคำถามก็บรรยายได้คุณหนูหลี่ยังไม่รู้เลยเหอเหวินเซินที่มายืนฟังปรบมือชมแบบไม่ดูตาม้าตาเรือเจอสาวๆค้อนใส่แล้วตอนที่สาวๆเดินผ่านเหอเหวินเซินได้มองนางเอกไม่วางตาพวกฮูหยินก็ร่ำลือกันใหญ่ว่าแม่นางเอกมาแล้วมโนว่าคงแก่ผมงอกไร้ความงามแง่ๆพวกสาวๆทายปริศนาโคมไฟจนมาเจอกับแม่เข้าแต่คำตอบของปริศนาอันนี้คือกระโผลกกระเพลกเหน็บแม่นางเอกแล้วหนึ่งนางเอกชักเดือดแต่แม่น่ายิ้มให้ปริศนาบ้างสาวๆไม่มีใครตอบได้เลยนางเอกก็เลยเฉลยว่าคำตอบก็คือคนถอยโอ้โหสะใจแม่กับนางเอกร่วมมือกันหลอกด่าว่าพวกสาวๆเป็นผีเจาะปากมาพูดจนคุณหนูหลี่โมโหถามว่าไม่รู้เหรอว่านางลูกใครนางเอกยุต่อว่าอย่าให้โดนคนอื่นปั่นเอาง่ายๆสิจับมือว่าเดิมนางกับคุณหนูหลี่ก็ไม่มีความแค้นต่อกันซะหน่อยเรามาเป็นสหายกันดีกว่านางเอกไม่ใช่คนที่ผลักคนอื่นมาทำเรื่องร้ายแต่ตัวเองหลบหลังคนอื่นโดยเฉพาะเบื้องหลังคุณหนูหลี่มีอำนาจอยู่อาจโดนหลอกใช้ได้พูดไปกับปลายตามองอุ๋ยซานไปไม่หยุดจ้าจนคุณหนูหลี่อ่อนลงนางเอกยังเป็นฝ่ายคำนับขอโทษก่อนจนคุณหนูหลี่ยอมรับนางเอกเป็นสหายส่วนอุ๋ยซานโดนเจดหัวเด้งจบรุ่นเล็กไปรุ่นใหญ่ก็มาหาเรื่องฮูหยินฐานเติมหน้ามาใหม่แล้วมาตามแม่นางเอกไปสนุกสนานกับรุ่นเดียวกันมีสาวใช้มาประกาศเริ่มงานแม่ก็เลยให้นางเอกไปกับคุณหนูหลี่และพวกสาวๆส่วนแม่กับเฉินหมัวมัวไปร่วมงานกับพวกฮูหยินแม่โดนฮูหยินฐานจิกให้ชงชาให้เพราะแม่เคยชื่อเสียงเรื่องลือทุกด้านแม่นางเอกยิ้มรับเหน็บกลับแบบผู้ดีว่าโอ้ยแก่บ้างละชาแก่ไม่มีความรู้ชุดน้ำชาไม่ได้เรื่องจนฮูหยินฐานหน้ามันไปเลยแต่นางไม่ยอมแพ้ค่ะแยกตัวเฉินหมัวมัวออกไปจนได้เฉินหมัวมัวโดนส่งไปเลือกใบชาใหม่แต่โดนขังไว้โอ้ยส่วนแม่นางเอกโดนคนรอบโต๊ะยกจอกชาคำนับไม่หยุดกะให้ปวดฉี่แน่ๆแหมรวมหัวกันแกล้งวอนละพวกสาวๆเล่นเกมแต่งกลอนหาคู่ซึ่งสาวๆจะเป็นฝ่ายแต่งบทกวีครึ่งแรกด้วยชื่อตัวเองแล้วถ้ามีหนุ่มๆคนไหนแต่งกวีมาพ้องกันได้ก็จะได้ดื่มชากันเหมือนเกมจับคู่นัดบอดยังไงอย่างนั้นนางเอกตามน้ำเล่นไปกับเขาพระเอกก็แต่งกลอนมาพ้องกับกลอนนางเอกอย่างไวปาดหน้าเหอเหวินเซินจ้ะเหอเหวินเซินมาไม่ทันได้แต่ยืนอ่านว่าพระเอกแต่งมาได้ไพเราะมากอุ๋ยซานที่เมาพุ่งมาดูแต่นางอ่านไม่เข้าใจเหอเหวินเซินเฉลยให้ว่ากลอนที่พระเอกแต่งใช้คำโบราณแทนคำว่ารักโอ้ยกรี๊ดหวีซานนะโมโหจัดกระชากกลอนทั้ง2แผ่นลงมาแล้วพุ่งไปหาพระเอกถามว่ามีคนในใจแล้วใช่ไหมพระเอกก็ถามกลับว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับนางด้วยหวีซานน้ำตาร่วงว่านางชอบพระเอกมาตลอดพระเอกชอบอะไรในตัวนางเอกนางพร้อมจะเปลี่ยนตัวเองแต่พระเอกไม่แม้แต่จะหยุดคุยด้วยนานๆปฏิเสธอย่างชัดเจนแล้วก็ไปเลยหวีซานได้แต่กระทืบกลอน2แผ่นรัวๆแม่นางเอกเริ่มปวดท้องแล้วแต่ก็ยังโดนกรอกชาไม่หยุดแม่จะเข็นรถไปเปลี่ยนชุดฮูหยินฐานก็ไม่ยอมมีบางคนพยายามช่วยแม่นางเอกพูดแต่ก็ไม่สำเร็จสาวใช้อีกคนของแม่ที่นางเอกให้จับตาดูหวีซานมารายงานว่าหวีซานไปที่คอกม้าแล้วนางเอกเลยให้จับตาดูต่อไปนางเอกกลับมาดูแม่ก็กระซิบบอกให้รีบพาแม่ไปทีนางเอกเหลือบมองทุกคนแล้วเข็นรถแม่จะออกมาแต่เจอด่าว่าไร้มารยาทเอาเรื่องนางกัดหูคนที่ต้านโจมมาพูดนางเอกก็ตอบกลับแบบไม่สนว่าระวังหูตัวเองเอาไว้ให้ดีเฮ้อเฉินหมัวมัวที่หนีได้ออกมาเป็นกำลังเสริมด่าทุกคนว่าเป็นคนชั่วช้าสามาน20 ปีก่อนสู้แม่นางเอกไม่ได้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เช่นกันแล้วช่างให้ชาติหน้าเกิดเป็นหมูหมากาไก่ให้พวกนางกินโอ้โหปากแจ๋วแม่นางเอกก็ไม่ยอมด่ากราดรัวๆฮู้หยินฐานชี้หน้าด่าบอกแม่แน่จริงก็ลุกยืนให้ได้สินางเอกเลยขัดขานางจนล้มแล้วก็เจอแม่นางเอกตบซ้ำก่อนจะเละเทะไปกว่านี้เหมี่ยวกุยเฟยก็เสด็จมาถึงก็ทักแม่นางเอกคนแรกอู้หู้ดีไงที่แม่บอกเคยรู้จักส่วนอุ๋ยซานเอาดอกอะไรไม่รู้ให้ม้ากินแล้วก็ปล่อยม้าออกไปนี่นางเมาแล้วก็เรื่องไม่หยุดค่ะเหมี่ยวกุ้ยเฟยให้ทุกคนดื่มน้ำแกงเรียกสติและให้ฮูหยินฐานออกไปจัดการตัวเองจากนั้นก็ลงโทษนางเอกให้คุกเข่าเป็นการสั่งสอนพวกฮูหยินเมากันไม่เลิกว่า2คนนี้แก่งแย่งกันตั้งแต่สาวยันแก่ที่จริงเหมี่ยวกุ้ยเฟยคือคนที่นางเอกขอร้องให้พระเอกช่วยเชิญมาให้ได้นางอยากให้แม่หย่าเผื่อวันหน้าถ้าพ่อโดนจับได้อีกจะได้ไม่เดือดร้อนถึงแม่แบบนี้นางถึงจะวางใจร่วมมือกับพระเอกได้นางเอกอยากให้เหมี่ยวกุ้ยเฟยมาเกลี้ยกล่อมแม่ให้หย่าจังหวะนี้นางเอกเริ่มสำนึกเสียใจแล้วว่าหรือแม่กับเหมี่ยวกุ้ยเฟย
จะเป็นศัตรูกันไม่ใช่สหายระหว่างที่เหมียวกุ้ยเฟยพูดว่าแม่ยังหัวรั้นไม่เปลี่ยนก็หยิบผ้าเช็ดหน้าแม่มาดูนางเอกเริ่มรู้แล้วว่าหวีซานทำอะไรลงไปเหมียวกุ้ยเฟยทักขึ้นว่าอบผ้าด้วยหรอนางเอกถึงนึกได้ว่าเถาหมัวมัวได้ผ้าเช็ดหน้ามาจากหวีซานอีกทีนึงมาที่หวีซานปล่อยก็โผล่เข้ามาถึงนี่พวกสาวๆวิ่งหนีตายกันใหญ่เพราะว่าม้าคลั่งม้าพุ่งเข้าหากุ้ยเฟยที่ถือผ้าเช็ดหน้าไว้ในมือทันทีนางเอกรีบคว้ามือกุ้ยเฟยให้หลบแล้วก็ขึ้นขี่ม้าตะโกนให้กุ้ยเฟยส่งผ้าเช็ดหน้ามานางเอกเคยได้ไฉจิ้งสอนหัดขี่ม้ามาก่อนแม่แทบกรี๊ดด้วยความห่วงนางเอกควบคุมม้าได้แล้วหันไปเห็นหวีซานแล้วหวีซานรีบฉากหลบหน้านางเอกส่วนนางเอกก็บังคับม้าออกไปนอกหอจัดงานแล้วขี่ออกไปพระเอกรีบขึ้นม้าตามนางเอกไปอีกคนพระเอกยื่นมือให้นางเอกจับแล้วก็กระโดดพานางเอกลงจากม้าตื่นได้อย่างปลอดภัยนางเอกแตะแขนให้พระเอกลุกกลายเป็นพระเอกล้มลงมาจูบกับนางเอกพอดีโอ้ยกรี๊ดมากค่ะรอมานานเหลือเกินค่ะจูบนี้ทั้งสองคนรีบลุกขึ้นนางเอกปัดที่หลังพระเอกให้ถึงได้รู้ว่าพระเอกมีแผลอยู่พระเอกรีบขอโทษเรื่องเมื่อกี้นางเอกก็บอกไม่เป็นไรแล้วก้มลงเก็บผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเล่าให้ฟังว่าหวีซานวางแผนทำร้ายแม่หวีซานเป็นบ้าไปแล้วมูเฟิงขี่ม้าอีกตัวมาเจอ2 คนบอกว่าเหมียวกุ้ยเฟยรออยู่เหมียวกุ้ยเฟยถามพระเอกทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกเล่าตามจริงว่ามาคลั่งเพราะโดนวางยานางเอกพูดต่อว่ามีคนต้องการทำร้ายแม่นางปลายตามองหวีซานบอกอยากขอเวลาสืบสวนเหมียวกุ้ยเฟยบอกโอ๊ยถ้าสับเปลี่ยนผ้าเช็ดหน้าได้แปลว่าเป็นเรื่องภายในบ้านถามแม่ว่าจะให้ช่วยไหมแต่แม่บอกว่าไม่กล้ารบกวนกงบอกแบบเนี้ยมันต้องลงโทษสกุลจวงนะไม่ให้ชื่อเสียงของกุ้ยเฟยต้องมัวหมองเหมียวกุ้ยเฟยก็เลยเรียกนางเอกให้มาคุกเข่าตรงหน้านางแล้วทอดกำไลหยกล้ำค่าให้บอกว่านี่คือรางวัลที่นางเคยได้จากตอนสมัยสาวๆที่แข่งขี่ม้ากับแม่นางเอกตอนนั้นแม่นางเอกจงใจออมมือให้ดังนั้นวันนี้ถือว่ากำไรส่งคืนให้เจ้าของเดิมแล้วแม่กับพระสนมก็มานั่งด้วยกัน2 คนแม่ปราณีชงชาให้เหมียวกุ้ยเฟยพร้อมรอยยิ้มจริงใจแต่ก็ถามว่าที่ให้กำไรนางเอกวางแผนอะไรไว้อะเหมือนว่าชมแต่สาบแช่งถูกไหมเหมียวกุ้ยเฟยมองบนบอกว่างานนั้นที่นางชนะอะทำให้นางเป็นจุดสนใจของฮ่องเต้แม่นางเอกไม่อยากชนะไม่อยากโดนขังไว้ในวังถึงได้ยอมอ่อนข้อหลายปีที่ผ่านมาเหมียวกุ้ยเฟยต้องเจอเรื่องราวไม่รู้ถึงตายตั้งกี่ครั้งแม้แต่ลูกนางก็โดนบีบบังคับให้ไม่มีแม่ยิ้มอ่อนว่างานนั้นคนชนะจะได้เข้าวังเป็นพระสนมทุกคนก็รู้ดีแม่ก็แค่ให้ในสิ่งที่เหมียวกุ้ยเฟยต้องการเหมียวกุ้ยเฟยยังคงโทษแม่ไม่เลิกคิดว่าแม่มีชีวิตที่ดีกว่านางแต่ที่สุดแล้วแม่ก็ยังโดนปองร้ายไม่ต่างกันแม่ยิ้มว่าเสียดายนะที่นางขาพิการก็เลยคำนับเหมียวกุ้ยเฟยไม่ได้จนเหมียวกุ้ยเฟยปรี๊ดลุกมาตบโต๊ะเหมียวกุ้ยเฟยเรียกหมอหลวงฐานที่เป็นหมอสตรีเข้ามาตรวจขาแม่ขัดไม่ได้แต่บอกเรื่องที่เกิดขึ้นไปตามตรงหมอหลวงบอกว่าหมอพวกนั้นที่รักษาแม่เมื่อ17 ปีก่อนมันลวงโลกแล้วโรคของแม่มันรักษาได้ทำเอาแม่ถึงกับน้ำตาร่วงเหมียวกุ้ยเฟยเองก็ถอนหายใจว่าแม่ฉลาดแต่กลับตกม้าตายโดนหลอกมาครึ่งชีวิตหมอหลวงบอกว่าจากการจับชีพจรดูแม่แค้นและเป็นโรคซึมเศร้ามาหลายปีไม่งั้นที่จริงแม่ควรจะเริ่มเดินได้บ้างหลังจากนี้หมอหลวงอาสาไปฝังเข็มให้ที่จวนทุกวันแต่ว่าสภาพจิตใจแม่ก็ต้องพร้อมไม่จมกับความโกรธเกลียดเหมียวกุ้ยเฟยน้ำตาคลอบอกว่าถ้ากลับมาเดินได้ก็ทวงทุกอย่างที่สูญเสียไปได้แล้วนะแล้วจากนั้นก็แววตาเคว้งคว้างเดินจากไปก่อนไปเหมียวกุ้ยเฟยยังสั่งว่าปีหน้าต้องเดินให้ได้แล้วมาคุกเข่าให้นางการแข่งขันระหว่างเราจะได้ตัดสินแพ้ชนะสักที2 คนนี้เป็นเพื่อนรักเพื่อนแค้นกันแหละรู้ใจกันและกันมากฟีลแบบว่าคนนั้นฉันทำไรที่คนเดียวคนอื่นห้ามทำอะไรอย่างเงี้ยแม่นางเอกได้แต่หัวเราะทั้งน้ำตานางเอกไปคุยกับหวีซานว่านางรู้นะว่าหวีซานอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ถ้ากล้าแกล้งแม่อีกนางจะไม่ปล่อยไปง่ายๆหรอกตอนนี้นางกำจุดอ่อนหวีซานไว้แล้วแต่ในฐานะผู้หญิงด้วยกันนางขอเตือนสักคำว่าอย่าวิ่งตามผู้ชายที่เขาไม่รักเลยนางไม่เคยคิดแข่งกับหวีซานด้วยซ้ำแต่หวีซานฟังที่ไหนคิดว่านางเอกมาเยาะเย้ยแม่นางเอกอยู่ที่งานจนดึกเพราะไม่อยากกลับไปที่บ้านลุงหวีเหวินมาเงียบๆตอนที่ไม่มีคนเอากล่องมาให้บอกเป็นของที่อยากให้แม่มานานแล้วพอเปิดมาแม่ถึงกับน้ำตาร่วงเพราะมันคือหนังสือมั่นหมายระหว่างแม่กับลุงและอื่นๆอีกมากมายสำหรับใช้ในงานแต่งงานแม่ปิดกล่องเงียบๆบอกลุงมาช้าเกินไปแต่ลุงบอกว่าถ้าไม่อยากกลับไปทำไมต้องทรมานตัวเองด้วยโลกนี้กว้างใหญ่ต้องมีสักที่ให้แม่พักพิงได้ไปค่ะแม่อย่าแล้วเดินออกมาสวยๆไปเลยลุงบอกว่าจะไม่บังคับแต่จะรอแม่ตลอดไปแล้วก็เดินจากไปเงียบๆลุงจะดีอะไรเบอร์นี้นางเอกยืนมองเหตุการณ์ทั้งหมดเงียบๆพระเอกก็เข้ามาชมว่านางเอกเดาได้เก่งมากว่าเหมียวกุ้ยเฟยจะไม่มามือเปล่าต้องพกหมอมาด้วยนางเอกก็ชมกลับว่าพระเอกก็สามารถมากที่เชิญกุ้ยเฟยมาจนได้พระเอกบอกมันไม่ยากเท่าไหร่หรอกแค่ส่งข่าวว่าแม่จะมางานนี้เหมียวกุ้ยเฟยก็มาเองถึงที่นางเอกบอกว่าที่แท้แม่กับเหมียวกุ้ยเฟยก็เหมือนกันตรงที่แต่งงานกับคนผิดจนพระเอกถามว่าแล้วนางเอกล่ะคิดยังไงกับเรื่องงานแต่งนางเอกยิ้มอ่อนสบตาบอกว่านางขอแค่มีชีวิตรอดมันก็ยากแล้วดังนั้นการแต่งงานกับใครสักคนชั่วชีวิตนางไม่หวัง
จะดีกว่าพระเอกเตือนว่าสกุลจวงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะนางเอกก็บอกว่านางไม่ได้จะไม่แต่งแค่สำหรับนางแล้วมันคือที่สำหรับนางพักพิงที่ไม่ต้องระหกระเหินนางไม่ได้คาดหวังไปมากกว่านั้นสายตานางเอกก็คือเศร้ามากตอนนี้เองที่บนฟ้าจุดพลุมากมายนางเอกยืนยิ้มมองพลุส่วนพระเอกก็เอาแต่มองนางเอกพูดว่าตัวเองสามารถให้สิ่งที่นางเอกต้องการได้กรี๊ดบอกรักแบบใดไม่ต้องมีคำว่ารักแต่ว่าเสียงพลุดังมากนางเอกได้ยินไม่ชัดพระเอกก็ไม่ยอมพูดซ้ำบอกแค่ให้นางเอกกลับบ้านดีๆอ้อยไม่กี่วันต่อมาหมอหลวงมาฝังเข็มให้ทุกวันจริงๆจนเริ่มมีพัฒนาการนอกจากฝังเข็มยังมียาและให้แม่พยายามหัดเดินด้วยบอกว่าแรกๆมันยากหน่อยแต่ว่าต้องอดทนตราบใดที่ใจสงบได้ต้องดีขึ้นแม่ขอร้องให้หมอหลวงบอกคนนอกว่าแค่มาบำรุงร่างกายเฉยๆเพื่อป้องกันเหตุด่วนเหตุร้ายหมอก็รับปากว่าเข้าใจแม่นางเอกใจสู้มากๆพยายามเดินด้วยตัวเองพอล้มก็พยายามจะลุกด้วยแรงตัวเองให้ได้นางเอกคอยดูแลใกล้ชิดด้วยความเป็นห่วงแม่ถามว่าทั้งเรื่องกุ้ยเฟยกับลุงวีเหวินเป็นแผนนางเอกใช่ไหมแล้วก็ยอมรับว่าการจะไปจากที่นี่มันไม่ง่ายหรือว่าจะให้แม่ไปแล้วก็ทิ้งนางเอกไว้ที่นี่กันเทียบเชิญถูกส่งเข้ามารัวๆทั้งหมดก็เพราะอยากดูตัวนางเอกแม่เลยหันมาถามว่านางเอกกับพระเอกมันยังไงกันแน่พระเอกช่วยนางเอกมาหลายครั้งแล้วนะมีใจหรือเปล่านางเอกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันพระเอกเดาใจยากแม่ก็เลยเปลี่ยนมาถามว่าแล้วนางเอกละมีใจไหมทีนี้นางเอกพูดไม่ออกแม่ยิ้มบอกว่าการได้อยู่กับคนที่ใจตรงกันถือเป็นวาสนาแต่อย่าฝากทั้งชีวิตไปกับความรักแม่จะไม่ไปจากนี่กับนางเอกแต่หวังให้นางเอกแต่งงานมีชีวิตเป็นของตัวเองนางเอกเข้าใจที่แม่จะสื่อส่วนที่แม่ถามว่าคิดยังไงกับพระเอกนางเอกก็บอกว่านางคงจะมีใจให้เหมือนกันแหละแต่ในนั้นมันยังมีความกลัวความโกรธแค้นอยู่ด้วยนางเอกเองก็ยังแยกแยะไม่ได้แม่บอกว่านางเอกไม่มีเวลาให้คิดแล้วเพราะทั้งที่พ่องานยุ่งจัดก็ยังอุตส่าห์แบ่งเวลามาคัดเลือกว่าที่สามีให้นางเอกพ่อนางเอกต้องอยากตัดสัมพันธ์ระหว่างนางเอกพระเอกแน่และคงจะกลัวเราแม่ลูกหาเรื่องเดือดร้อนมาให้เพิ่มอยากส่งนางเอกแต่งงานออกไปไวๆชัวร์เรื่องพ่อเราทำอะไรไม่ได้ที่เราทำได้คืออย่างเชิงว่าพระเอกคิดยังไงกันแน่โอ๊ยเสียดายที่นางเอกไม่ได้ยินที่พระเอกพูดเนอะไม่นานต่อมาพ่อนางเอกรับรองคนที่มาสู่ขอส่วนนางเอกแอบฟังอยู่หลังฉากเขาไม่ทันจะคุยกันเท่าไหร่พระเอกก็ถือกระบี่เข้ามาอ้างว่าเป็นห่วงพ่อตาเอาเรื่องคดีมาพูดว่าพ่อยังโดนสอบสวนอยู่ถ้าผิดนะจะโดนประหารไปอีก7ชั่วโคตรจนคนที่มาสู่ขอหนีไปแทบไม่ทันไม่อยากจะดองญาติแล้วจ้าส่วนพระเอกก็ตามออกไปอย่างไวมีการเหลือบมาเห็นว่านางเอกยืนอยู่ด้วยพอกลับไปบ้านมู่เหยียนก็มารายงานว่าคุณชายที่ไปสู่ขอวันนี้โม้ไปทั่วว่านางเอกตอบรับการแต่งงานแล้วแถมมีผ้าเช็ดหน้าแทนใจทำเอาพระเอกเงยหน้าเลยค่ะไม่ทันจะพ้นวันพ่อแม่คนเดิมก็มาหาถึงบ้านนางเอกเพื่อขอโทษขอโพยแทนลูกพอนางเอกโผล่มาก็ขอร้องให้ปล่อยลูกตัวเองไปเหอะนางเอกกับพ่องงจัดไอพ่อแม่คุณชายคนนั้นได้แต่บอกว่าให้ไปถามพระเอกเอาพอดีเลยพระเอกมาขอพบนางเอกเอาผ้าเช็ดหน้าที่นางเอกทำหายมาคืนให้บอกเกือบทำให้นางเอกเสียชื่อซะแล้วนางเอกงงมากบอกไม่ใช่ของนางนี่นาพระเอกก็นิ่งสุดจะกลับเลยแต่นางเอกรั้งไว้ถามว่าทำแบบนี้หมายความว่าไงกันแน่พระเอกเลยหันกลับมาบอกว่าในเมื่อนางเอกรีบแต่งงานมากเดี๋ยวพระเอกช่วยเลือกให้เองแล้วพระเอกก็หยิบเทียบเชิญของแต่ละบ้านมาไล่ข้อเสียแต่ละคนเป็นฉากๆสรุปว่าไม่มีใครดีพอสักคนมีแต่ตัวเองดีคนเดียวใช่ไหมล่ะพระเอกเนี่ยเก็บทรงไม่อยู่แล้วว่ะไม่กี่วันต่อมามูเฟิงเจินมาบอกพระเอกว่านางเอกไปไหว้พระเหอเหวินเซินแอบตามไปถึงวัดแล้วเสนอให้พระเอกใช้แผนช่วยสาวงามกันดีกว่าพระเอกบอกว่าไม่ว่างไร้สาระส่วนนางเอกพออยู่ระหว่างทางกลับบ้านจากวัดรอรถมาก็พังตามที่เหอเหวินเซินมาติดสินบนคนรถเหอเหวินเซินมาเสนอให้ไปรถมาตัวเองแต่มู่เหยียนมู่เฟิงแต่งตัวเป็นโจรโผล่มาซะก่อนแหมพระเอกเพิ่งบอกไม่ว่างเนาะแต่นางเอกรู้ทันบอกให้ออกมาเล่นละครให้จบซะดีๆพอพระเอกไม่โผล่มานางเอกก็ปาหินใส่พระเอกหนีไปถึงบ้านแบบสภาพหัวโนลูกน้องกลั้นยิ้มแทบไม่ไหวแล้วนางเอกก็ยังจะส่งยามาให้อีกว่ารู้ทัน IQ พระเอกดิ่งลงเหวไปหมดแล้วหรอคะทุกคนตกคำแม่ยิ้มบอกนางเอกว่าพระเอกมีใจชัดๆนางเอกยิ้มนิดเดียวแต่ก็พูดว่าถ้ามีใจทำไมไม่แสดงออกให้ชัดเจนตอนนี้เองที่เหอเหวินเซินมาสู่ขออีกแล้วค่ะนางเอกรีบเข้ามาดูพ่อก็บอกว่าพ่อตอบรับการมั่นหมายให้แล้วสายตาร้ายมากนางเอกไม่ทันจะพูดอะไรพระเอกก็มาอย่างไวอันนี้ก็ไวเกินพระเอกไม่มามือเปล่านะเอาสัญญามั่นหมายระหว่างสองตระกูลมาด้วยมีการคว้าสัญญามั่นของเหอเหวินเซินขยำทิ้งเหอเหวินเซินมาเหนือเมฆบอกว่านางเอกก็ถอนมาแล้วมาแต่งกับตัวเองได้นี่นะพระเอกก็เลยเดินไปนั่งรอนิ่งๆอ้าวนางเอกตกที่นั่งลำบากกลายเป็นคนต้องตัดสินใจเหอเหวินเซินนะจริงใจมากๆบอกแอบรักนางเอกมานานแล้วสัญญาว่าหลังแต่งงานจะดูแลนางเอกเหมือนเทพธิดาแน่นอนแต่นางเอกปฏิเสธว่านางเป็นแค่คนธรรมดาอ้าวนางเอกเลือกแล้วจ้าเหอเหวินเซินโมโหจัดเก็บสัญญามั่นหมายที่โดนขยำทิ้งแล้วก็เดินกลับเลยส่วนพระเอกก็จะไปเช่นกัน
นางเอกวิ่งตามมาขอคำอธิบายว่าพระเอกคิดยังไงกันแน่พระเอกเรียกชื่อนางเอกบอกว่าในเมื่อนางเอกไม่มีความคาดหวังในความรักแค่ต้องการการปกป้องเงินทองอำนาจและสถานะพระเอกสัญญาว่าจะให้สิ่งที่นางเอกต้องการได้มาแต่งงานกันแล้วภายใน1 ปีจะให้นางเอกได้เป็นสตรีสูงศักดิ์ที่สุดในเมืองหลวงโอ้ยบอกว่าชอบมันยากมากหรอแกนางเอกถึงกระถามกลับว่าแล้วทำไมต้องเป็นนางด้วย6 ปีก่อนแม่กับอารองโคเป็นคนช่วยพูดเรื่องแต่งงานกับพระเอกจนพระเอกตกลงรับปากแต่งกับหวี่ฉินลูกสาวคนโตแม่เล็กโจซึ่งหลังจากนั้น1 ปีหวี่ฉินก็จากไปเพราะยาพิษอาจือยังเป็นแค่เด็กทารกอยู่เลยพระเอกโทษว่าคนร้ายตั้งใจวางยาตัวเองถือว่าตัวเองนี่แหละที่ทำให้หวี่ฉินต้องตายตัดมาปัจจุบันพระเอกเสนอตัวเป็นกุนซือให้นางเอกบอกว่าตั้งแต่เจอกันครั้งแรกพระเอกก็รู้ว่านางเอกไม่ใช่สตรีในห้องหอซื่อๆทั่วไปแต่เป็นคนที่รับมือได้ทุกเรื่องขนาดพระเอกช่วยไว้หลายครั้งก็ยังไม่ยอมเชื่อใจง่ายๆแต่กลับมีน้ำใจให้สหายอย่างลึกซึ้งเพื่อครอบครัวแล้วนางเอกทำได้ทุกอย่างสรุปว่านางเอกมีความสามารถในการปกป้องครอบครัวนางเอกย้อนถามเลยว่าเงื่อนไขภรรยาพระเอกแปลกมากนะพระเอกบอกว่าที่พระเอกตามหาคือพันธมิตรเพราะคนคิดเอาชีวิตพระเอกมีนับไม่ถ้วนพระเอกต้องวางแผนเผื่อแม่กับอาจือไว้นางเอกน่าเศร้าเลยว่านี่พระเอกจะให้นางไปปกป้องครอบครัวต่างหากพระเอกบอกว่านี่มันคือการแลกเปลี่ยนอย่างหนึ่งและเพราะสิ่งที่นางเอกพูดในวันเทศกาลโคมไฟทำให้ตัวเองตัดสินใจได้พระเอกจะไม่บังคับถ้าปฏิเสธพระเอกจะไม่มาวอลแวร์อีกต่อไปแต่ถ้าตกลงพระเอกยินดีเป็นหินรองเท้าช่วยส่งเสริมบอกว่างานนี้เราจะวินวินทั้งคู่นางเอกนิ่งอยู่นานจนพระเอกถามว่านี่คือปฏิเสธใช่ไหมนางเอกถามกลับว่าทั้งหมดนี้พระเอกวางแผนไว้แล้วสินะด้วยสายตาผิดหวังแล้วก็เชิญพระเอกกลับก่อนนางเอกนั่งคิดคนเดียวว่าที่ผ่านมาพระเอกแค่ชื่นชมความสามารถนางจริงๆแต่ถ้านางตกลงก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจพระเอกได้แค่ไหนนางเอกมื้อยันเช้าวันต่อมาหมอหลวงที่ไปรักษาแม่บอกนางเอกว่าแม่นางเอกฝึกเดินมากจนช้ำไปทั้งตัวแล้วช่วงนี้ยาแก้ฟกช้ำขาดตลาดให้นางเอกไปลองหาดูแต่ถ้าไม่มีที่พระเอกยังพอมีเพราะพระเอกเพิ่งมาเอาไปจนหมดนางเอกก็เลยเพิ่งรู้ตอนนี้ว่าพระเอกนอกจากโดนปลดจากตำแหน่งก็โดนโบยจนสลบเมื่อ 2-3 วันก่อนงานเทศกาลโคมไฟนางเอกอึ้งเลยว่าวันนั้นที่ช่วยนางพระเอกไม่พูดอะไรสักคำนางเอกตามไปดูพระเอกที่โรงหมอที่ตอนนี้อาการแย่ลงจนหมอบ่นว่าจะติดเชื้ออยู่แล้วมูเฟิงเห็นนางเอกมานี่ก็เป็นใจมากรีบขยับที่ให้พระเอกหันหลังให้หน้าต่างจนนางเอกเห็นแผลอย่างชัดแล้วก็พูดว่าเนี่ยนะวิ่งไปมาช่วยสาวจนไม่สนใจตัวเองทำไมไม่บอกนางเอกไปตรงๆเรื่องเอาชื่อนางเอกออกก็เหมือนกันพระเอกบอกว่าพอจะลงมือถึงได้รู้ว่าแม่นางเอกลงมือไปแล้วตัวเองไม่ได้ทำอะไรซะหน่อยมูเฟิงพูดไม่หยุดว่าพระเอกคิดเผื่อนางเอกทุกอย่างเรื่องศพก็ไม่ห้ามแอบมองนางเอกเอาศพไปจนตัวเองโดนปลดแบบนี้เขาเรียกคลั่งรักค่ะมูเฟิงทำดีทำถึงจึ้งมากรับตำแหน่งหัวหน้าฝีพายไปเลยมูเฟิงยังบ่นว่าแล้วดูซิไปขอเขาแต่งงานแบบนั้นคนเขาก็เข้าใจผิดหมดไหมพระเอกบอกว่านางเอกแค้นที่ตัวเองทำลายครอบครัวถ้าพระเอกบอกไปตามตรงเท่ากับทวงบุญคุณนะสิพระเอกอยากให้นางเอกตัดสินใจเองและที่จริงพระเอกก็มีแผนจริงๆนั่นแหละมูเฟิงขยี้ว่าทำเพื่อเขาขนาดนี้จะไม่รักเลยงี้ก็เลยเจอพระเอกไล่ไปมูเฟิงรีบบอกว่าแหมจี้ใจดำละสิท่าแล้ววิ่งหนีนางเอกเองก็วิ่งไปเช่นกันซึ่งพระเอกได้ยินเสียงก็ลุกมายืนดูเห็นหลังนางเอกไวๆพระเอกเนี่ยนะรักมากแหละซ่อนไว้ก็ลึกด้วยนางเอกเหมือนได้เห็นภาพพระเอกโดนบวยกับตาจนน้ำตาคลอนางเอกกลับมาเห็นแม่ยังหัดเดินจนมืดค่ำวันนี้แม่ยืนเองได้แล้วแม่ดีใจมากแต่ก้าวต่อมาก็ล้มเพราะไม่มีแรงแม่ทุบขาตัวเองร้องไห้ไม่หยุดน้ำตาไหลว่าถ้าไม่หายจะทำยังไงแต่นางเอกเข้มแข็งมากบอกหมอบอกแล้วให้แม่ปล่อยวางความแค้นกับความโกรธให้แม่ใจเย็นๆนางเอกแบกแม่ขึ้นหลังพาแม่กลับแม่เองก็สะท้อนใจว่าไม่เคยได้อยู่กับนางเอกตอนหัดเดินเลยนางเอกยิ้มบอกว่าเรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกมากวันต่อมาแม่นางเอกเดินได้แล้วเพียงแต่ต้องมีไม้เท้าคอยช่วยนางเอกออกมาเห็นรอยเท้าแม่เดินได้ก็น้ำตาแทบร่วงนางเอกค่อยๆเดินตามรอยเท้าแม่เข้าไปกอดแม่ร้องไห้บอกว่าถือว่าแม่สอนนางหัดเดินแล้วนะเฉินมัวก็วิ่งร้องไห้เข้ามาด้วยความดีใจอีกคนทั้ง3คนกอดกันด้วยความดีใจโอ๊ยเล่นดีไม่ไหวซึ้งจัดกลับมาในห้องแม่บอกนางเอกว่าแม่ปล่อยวางความแค้นลงได้นางเอกก็ต้องได้เช่นกันแม่เหมือนเกิดใหม่ตามที่นางเอกกับเหมียวกุ้ยเฟยบอกแม่มองไปที่หนังสือมั่นหมายของลุงอีเหวินบอกนางเอกว่าถ้าพลาดกับลุงไปอีกเท่ากับแม่ทำลายลุงแล้วจริงๆนางเอกยิ้มดีใจมากที่แม่ตัดสินใจได้แล้วแม่ลุกขึ้นพูดด้วยสายตาเด็ดเดี่ยวว่าจะหย่าแล้วจะเดินออกไปจากบ้านหลังนี้อย่างผ่าเผยต่อให้พ่อไม่ยอมก็ต้องหย่าให้ได้นางเอกหน้าขรึมบอกเดี๋ยวนางจัดการให้เองให้แม่รักษาตัวให้สบายใจนางเอกบอกว่านางจะโจมตีจุดอ่อนพ่อเรื่องคดีลูกบุญธรรมของเผยกงไว้นางจะไปปรึกษาพระเอกอีกที
แม่เลยถามว่าแล้วเรื่องพระเอกจะเอายังไงต่อนางเอกยิ้มอ่อนบอกว่าอย่างน้อยพระเอกก็เป็นพันธมิตรที่ไม่เลวแม่สอนว่าคนเราความเชื่อใจสำคัญกว่าความรักความชอบนางเอกก็ยิ้มตอบแม่ว่านางยินดีจะลองเชื่อใจพระเอกสักครั้งแม่จับมือเตือนว่าต่อให้แต่งงานไปแล้วก็ต้องรักตัวเองก่อนจะเป็นเมียกับแม่ที่ดีไม่ว่าจะแต่งกับใครก็อย่าลืมตัวตนเด็ดขาดแล้วนางเอกก็นัดพระเอกมาเจอถามว่านางเชื่อใจพระเอกได้ใช่ไหมแต่พระเอกยังมีความลับกับนางอยู่เลยพระเอกบอกว่าทุกคนมีความลับอยู่แล้วมันไม่แปลกนางเอกก็เลยบอกว่านางมีเงื่อนไขแค่2ข้อแรกคือถ้านางสงสัยแล้วถามให้พระเอกตอบมาตามตรงโดยไม่ปิดบังข้อ2คือนางต้องการหนังสือหย่าของแม่กับพ่อนางเอกต้องการหลักฐานว่าพ่อเป็นลูกบุญธรรมเผยกงไปขู่นางเอกไม่เรียกพ่อแล้วนะจ๊ะเรียกชื่อจ้าพระเอกยิ้มว่าถ้าตัวเองมีก็จับพ่อนางเอกเข้าคุกไปแล้วดีนางเอกบอกว่านางรู้ว่าไม่ง่ายเลยต้องการให้พระเอกช่วยพระเอกก็เลยเสนอว่าอาจจะให้พ่อนางสารภาพเองง่ายกว่าเราว่าช่วงเวลาที่หัวหน้าสมาคมพ่อค้าได้เจอลูกบุญธรรมเผยกงมีพ่อนางเอกคนเดียวที่อ้างว่าป่วยส่วนคนอื่นมีหลักฐานที่อยู่หมดอีกเรื่องก็คือพระเอกเคยไปงานเลี้ยงบ้านเผยกงเคยได้ชิมอาหารอี้หนานชื่อดังชื่อว่าฝูโซ่เจียนที่ทำยากมากแล้วพระเอกก็ได้กินอีกครั้งที่บ้านสกุลจวงพระเอกลองไปหากินหลายที่แต่ไม่มีใครทำได้เหมือนแบบที่เคยกินสักครั้งนางเอกยืนขึ้นถามว่าหรือว่าอาหารจานนั้นมีเหล้าจินหัวหรือเปล่าเพราะเหล้านี้พ่อนางหมักเองทั้งสองคนนี้ก็เลยเตรียมกันว่าจะใช้เรื่องนี้ลากตัวพ่อออกมานางเอกกลับบ้านมาตอนเย็นแล้วเย็นนี้ที่โต๊ะอาหารก็มีฝูโซ่เจียนที่พ่อไม่ได้ทำเองจ้าพ่อเห็นแล้วก็อารมณ์ไม่ดีไล่ทุกคนออกไปพอลองเปิดหม้อดูก็เจอจดหมายน้อยนัดพบพอตกดึกพ่อนางเอกลงจากเตียงมาใส่เสื้อคลุมดันกลายเป็นเสื้อขันทีทำเอาพ่อรีบสลัดทิ้งแม่เล็กโจก็งงมากว่ามาจากไหนตกดึกมีคนใส่ชุดคลุมดำมาที่คอกม้าถามหาพ่อนางเอกพอพ่อมาเจอก็งงมากว่าใต้เท้าห่วงที่พระเอกสังหารไปที่เป็นหนึ่งในคดีของเผยกงทำไมยังมีชีวิตอยู่โอ้โหพระเอกการละครคะไว้ชีวิตคนนี้จ้าไต้เท้าห่วงเดินหน้ามาเรียกพ่อนางเอกเป็นลูกบุญธรรมเผยกงบอกซ่อนตัวซะลึกลับเลยนะวันนี้มาส่งข่าวให้ไปเจอกันที่เก่าบอกเผยกงเองก็ยังไม่ตายเหมือนกันพ่อนางเอกปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นทุกอย่างไต้เท้าห่วงก็บอกว่าที่เผยกงต้องการคือสมบัติที่พ่อซ่อนไว้ถ้าไม่ไปสงสัยเผยกงคงต้องมาด้วยตัวเองละมั้งตกดึกพ่อนางเอกก็ย่องไปที่วัดกวนตีวัดร้างแต่พอเข้าไปแล้วคนที่พ่อเจอคือพระเอกกับนางเอกด่าเลยว่าพ่อเล่นละครเก่งเสียดายที่ไม่ไปเล่นละครเนาะพ่อไม่ยอมรับง่ายๆแต่หลุดมาว่ารู้ว่าเผยกงตายแน่ทั้งที่เรื่องนี้เป็นความลับพ่อจะดึงนางเอกกลับบ้านชี้หน้าว่าพระเอกทำเพื่อยักยอกทรัพย์ของเผยกงละสิจนนางเอกหันไปมองหน้าพระเอกเลยพระเอกหาว่าพ่อพูดจาปั่นป่วนจิตใจคนแต่พ่อพูดจาคลุมเครือจนนางเอกหันไปถามว่าพระเอกยังปิดบังอะไรไว้อีกพอรีบบอกว่าพระเอกเองเนี่ยก็อยากได้เงินของเผยกงจ้าพ่อยอมรับว่าตัวเองคือลูกบุญธรรมเผยกงจริงๆแต่ว่าลูกบุญธรรมเผยกงมี2คนโดนบีบขนาดนี้พ่อเดาได้แล้วว่าพระเอกคือลูกบุญธรรมอีกคนต่างหากนางเอกถึงก็ถอยหนี2 ก้าวทวงคำสัญญาถามว่าพระเอกใช่จริงไหมพระเอกก็สบตานางเอกยอมรับว่าใช่โอ้โหพีคในพีคเมื่อ17 ปีก่อนท่านปู่เนี่ยได้รับการติดต่อให้ฟอกเงินของเผยกงแต่ปู่เป็นคนตรงจะไปฟ้องเต้พ่อพยายามห้ามก็เจอปู่ตบตีว่าอ่อนแอพ่อเลยจัดการวางยาปู่ซะเลยตามคำสั่งเผยกงแล้วเข้าไปสวามิภักดิ์ฟอกเงินให้จนกลายเป็นที่โปรดปรานจนในที่สุดเผยกงก็ยกให้พ่อนางเอกเป็นลูกบุญธรรมแต่พ่อเองเนี่ยหวาดระแวงนอนไม่หลับทุกคืนก็เลยวางยาเผยกงช้าๆจนไปปรโลกอีกคนคือพ่อเนี่ยไม่เคยกล้าเชื่อใจใครอีกเลยนางเอกหน้าเศร้าสีหน้าเคว้งคว้างว่าพระเอกขอนางแต่งงานแต่ไม่บอกเรื่องนี้พ่อรีบบอกว่าพระเอกชั่วร้ายก่อนขึ้นลานประหารพ่อเรียกพระเอกมายอมรับว่าตัวเองคือลูกบุญธรรมจริงๆแต่เผยกงยังมีลูกบุญธรรมอีกหนึ่งพ่อยินดีจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับแลกกับการไว้ชีวิตตอนนั้นพ่อเดาได้แล้วว่าพระเอกคือลูกบุญธรรมอีกคนนึงพ่อบอกว่าเพราะพ่อพูดแบบนี้แหละพระเอกถึงได้ยอมปล่อยศพท่านอ๋องออกมานางเอกน้ำตาคลอถามว่าเรื่องที่พูดที่โรงหมอนั่นน่ะแสดงว่าพระเอกหลอกนางอีกแล้วใช่ไหมพระเอกบอกว่าไม่ใช่พระเอกมารู้ทีหลังว่านางเอกมาส่วนเรื่องศพท่านอ๋องพระเอกตั้งใจให้นางเอกเอามาช่วยครอบครัวจริงๆพระเอกไม่เคยคิดร้ายนางเอกเลยแต่นางเอกก็ไม่เชื่อใจพระเอกอีกแล้วโอ้ยเป็นเศร้าเชื่อใจกันได้แค่ตอนเดียวค่ะนางเอกหาว่าพระเอกปั่นหัวนางไม่หยุดเพื่อให้พ่อนางเนี่ยรับจบเรื่องลูกบุญธรรมใช่ไหมพระเอกบอกว่าตอนแรกใช่แต่ว่าตอนนี้จริงใจกับนางเอกจริงๆพ่อเรียกนางเอกแต่นางเอกกลับเรียกพ่อด้วยชื่อบอกให้หยุดพูดพ่อเองก็สังหารปู่แล้วโทษนางให้นางแบกชื่อเสียงเป็นผีเท้าแดงตีขาแม่จนหักแล้วยังจะมีเรื่องที่สกุลรวนของแม่บ้านแตกสลายขาดอีกพ่อรีบอธิบายว่าเรื่องนางเอกพ่อแค่ผลักเรือตามน้ำแม่เล็กโจเฉยๆพระเอกถามทันทีว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วที่อุ๋ยฉินตายก็เป็นเพราะพ่อวางยาใช่ไหม
ตอนนั้นพระเอกสืบได้เกือบถึงทรัพย์สินส่วนตัวของเผยกงกงแล้วแต่สายลับพระเอกก็ตายด้วยยาพิษดังนั้นพ่อเลยมาวางยาพิษพระเอกด้วยเช่นกันพ่อน้ำตาไหลโทษว่าคนที่ควรจะตายเป็นพระเอกต่างหากนางเอกทนไม่ไหวหันหลังเรียกทั้งสองคนด้วยชื่อว่ามิน่าล่ะเมืองหลวงถึงเป็นสถานที่กินคนนางสำนึกเสียใจที่มาที่นี่แล้วจริงๆไม่งั้นถ้านางไม่มานางคงไม่โดนทั้งสองคนวางแผนใส่สารพัดแล้วก็เดินน้ำตาร่วงออกไปทิ้งให้พ่อกับพระเอกยืนจ้องตากันนางเอกไปหาไฉจิ้งแล้วทุกเรื่องไฉจิ้งถามว่าที่เสียใจเพราะโดนพระเอกหลอกหรอจนนางเอกเข้าใจว่าเพราะนางมีใจให้พระเอกถึงได้เสียใจที่โดนหลอกแต่ก็บอกว่าทุกอย่างแค่ย้อนกลับไปจุดเดิมนางยังจำได้ว่านางมาที่นี่เพราะอยากมีครอบครัวอยากมีบ้านให้กลับไฉจิ้งปลอบว่านางมีแม่แล้วนะเช็ดน้ำตาให้นางเอกบอกว่าให้ไปกับนางกับแม่เถอะและไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกต่อไปพระเอกตามมายืนมองนางเอกเงียบๆพอได้ยินถึงตรงนี้ก็ยอมจากไปนางเอกกลับไปบอกแม่เรื่องไฉจิ้งแล้วว่าพรุ่งนี้นางต้องเอาหนังสือหย่ามาให้ได้อาจื้อเห็นพระเอกนั่งเศร้าดื่มเหล้าพระเอกบอกว่าไปหลอกคนคนหนึ่งก็เลยรู้สึกไม่ดีถึงแม้ตอนต้นทำเพื่อปกป้องตัวเองก็ตามอาจือก็น่ารักมากบอกว่าไปรับผิดก็พอแล้วนี่นาแต่ถ้าพ่อยังไม่ลองขอโทษก็แปลว่าเราไม่มีความจริงใจวันต่อมานางเอกไปขู่พ่อที่ถงบรรพชนให้ยอมหย่ากับแม่ซะนางกับแม่จะได้ไปจากบ้านหลังนี้ไม่เกี่ยวข้องกันอีกขึ้นเสียงว่าพ่อขังแม่มาแล้วครึ่งชีวิตแต่พ่อไม่ยอมหาว่านางเอกอยากแยกพ่อกับแม่ออกจากกันแม่นางเอกใช้ไม้เท้าเดินเข้ามาบอกว่าไม่ต้องไปพูดดีด้วยแล้วแทนที่พ่อจะดีใจกลับทำหน้าเหมือนเห็นผีว่าแม่เดินได้เดาได้ว่าที่หมอหลวงมาเพื่อรักษาขาให้แม่นี่นะแม่นางเอกยิ้มเหี้ยมบอกให้หย่าซะดีๆถ้าพ่อไม่ยอมรับเรื่องคดีเผยกงกงงั้นมาสะสางเรื่องคดีสกุลหรวนบ้านแตกสาแหรกขาดที่พ่อนางเอกสลับคำบวงสรวงเส้นไหวจักรพรรดิจนท่านตาหรือว่าพ่อของแม่โดนลงโทษและทนไม่ไหวถึงตายเสร็จแล้วพ่อนางเอกยังวางกลอุบายให้ลุงวีเหวินออกนอกเมืองตอนนั้นแม่โดนปิดหูปิดตาเลยยอมแต่งงานด้วยแม่บอกว่าเดี๋ยวจะให้อดีตลูกศิษย์ของพ่อมารื้อคดีซะเลยพ่อบอกว่าขอแค่ไม่หย่ายอมรับได้หมดเราเคยรักกันนี่นาแต่แม่บอกว่าขนมที่แม่ทำให้กินนั่นน่ะเป็นขนมที่ลุงวีเหวินชอบแล้วแม่ก็หัวเราะทั้งน้ำตาให้นางเอกพาตัวเองออกไปคืนนั้นพ่อนางเอกตัดสินใจเขียนหนังสือหย่าให้แล้วก็ยังมีอาการน้ำตาไหลบนหนังสือหย่าด้วยวันต่อมาแม่เล็กโจมาลาแม่นางเอกถามว่าคิดดีแล้วหรอถ้าไปจากนี่ลุงวีเหวินก็ไร้ตำแหน่งแบบนี้นางเอกจะหาคนดีๆที่ไหนมาแต่งด้วยแหมในใจน่าจะอยากไล่แม่นางเอกไปจะแย่แม่นางเอกบอกว่าไม่อยากพูดด้วยแล้วที่ผ่านมาแม่ไม่เคยเกลียดแม่เล็กโจเลยแต่สงสารที่นางยอมเป็นหมักคนอื่นทั้งชีวิตแม่เล็กโจหมดทางเยียวยาแม่เล็กโจบอกว่าอย่ามายุแย่งกันดีกว่าแม่อดไม่ได้บอกว่านางเองก็เป็นคนเก่งนะแต่ยอมถอดเขี้ยวเล็บทำร้ายลูกตัวเองเพื่อผู้ชายที่เป็นไม้ผุๆมันคุ้มไหมขนาดนี้แล้วก็ยังไม่เชื่ออีกว่าตัวเองมีความสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งไม่เรียกหมดทางเยียวยาแล้วจะให้เรียกอะไรแม่เล็กโจอึ้งสีหน้าคิดหนักกลับมาเปิดดูกล่องของขวัญว่างเปล่าที่แม่นางเอกเคยให้พระเอกมาขอพบนางเอกบอกว่าขอโทษนางเอกยิ้มนิดเดียวแล้วเชิญกลับทันทีพระเอกอยากอธิบายเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงกงแต่นางเอกไม่ฟังแล้วบอกที่ผ่านมานางขอบคุณที่พระเอกช่วยเหลือแล้วก็คำนับให้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวบอกว่าเราไม่ติดค้างกันอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นบุญคุณหรือความแค้นพระเอกตามมาบอกว่าวันนั้นที่พระเอกให้ว่าวแต่ไม่ให้เชือกเพราะไม่อยากให้นางเอกถูกผูกมัดนี่คือสิ่งที่พระเอกเองก็ใฝ่หาเช่นกันพระเอกยังอวยพรให้นางเอกมีอิสระไม่ต้องเป็นห่านป่าเดียวดายอีกต่อไปนางเอกเองก็น้ำตาร่วงบอกให้พระเอกรักษาตัวด้วยแล้วออกเดินทางลุงวีเหวินเป็นคนมารับ2แม่ลูกแม่ให้นางเอกไปรับไฉจิ้งแล้วไปรวมตัวกันอีกทีพอรถม้าไปแล้วพ่อก็ออกมายืนดูจนลับตาด้วยรอยยิ้มอ่อนรถม้านางเอกมีปัญหาหยุดกลางทางท่ามกลางหิมะตกนางเอกสังเกตเห็นว่าคนขับหน้าไม่คุ้นก็เลยลงมาถามว่าแล้วคนขับรถม้าบ้านเราไปไหนคนขับบอกว่าได้รับจ้างมาอีกทีไม่รู้เหมือนกันบ้านนางเอกอาจจะมีใครเดินทางก็ได้มั้งนางเอกเอะใจรีบขอยืมม้าด่วนกลับทันทีแม่กับลุงหวีเหวินกำลังกินข้าวฉลองงานเลี้ยงเล็กๆกันเองในห้องตกแต่งบรรยากาศเหมือนงานแต่งมากแม่ยังรู้สึกกังวลใจแปลกๆลุงหวีเหวินปลอบใจแล้วบอกว่าวันหน้าจะรักนางเอกเหมือนลูกแท้ๆและชดเชยทุกอย่างให้ลุงจะเป็นที่หลบภัยให้แม่ลูกให้ไปท่องเที่ยวโลกกว้างไปด้วยกันทั้งคู่ยิ้มให้กันทั้งน้ำตาแล้วก็กินข้าวแม่เอะใจว่ารสชาติกับข้าวเหมือนที่บ้านจนหน้าเผือดสีรีบบอกลุงว่าอาหารมีพิษแม่ร้องไห้บอกว่าพวกเรากินไปไม่น้อยคงจะไม่ทันแล้วลุงวีเหวินสงบมากบอกไม่เป็นไรชาตินี้ไม่เสียใจแล้วยังไงเราก็ได้แต่งงานกันแล้วกินข้าวกันต่อทั้งน้ำตาโอ้ยพ่อนางเอกบ้ามากเร็วไม่ไหวฉันร้องไห้ตามเลยอ่ะแม่เริ่มออกอาการลุงวีเหวินมากอดแม่ไว้ทั้ง2คนรีบไหว้ฟ้าดินบอกว่าแบบนี้ต่อให้ตายก็ยังได้เดินร่วมทางกันในปรโลกข้างนอกหิมะตกหนักมากแต่มือที่กุมกันของทั้งคู่อบอุ่นสุดๆแม่กับลุงคำนับเป็นสามีภรรยากันเสร็จลุงหวีเหวินก็กระอักเลือด
แม่ร้องไห้โทษตัวเองที่ทำให้ลุงเดือดร้อนส่วนตัวเองก็กระอักเลือดเช่นกันลุงเช็ดเลือดให้บอกไม่ต้องกลัวแม่ค่อยๆหยิบจอกเหล้ามงคลมาคล้องแขนดื่มลุงบอกว่าไม่เสียใจอีกแล้วแม่บอกว่าที่ผ่านมาแม่รักลุงมาตลอดตอนนั้นเสียใจแค่แม่ไม่ได้รอให้ลุงกลับมาทั้งสองคนต่างก็บอกว่าชาตินี้ไม่เสียดายอีกต่อไปลุงจากไปก่อนทิ้งแม่ร้องไห้หนักมากส่วนเราร้องไห้เหมียนหมาแม่คว้าไม้เท้ามาเดินตะโกนเรียกให้จวงซื่อหยางพ่อนางเอกออกมาเดี๋ยวนี้พ่อนางเอกเปิดประตูเข้ามาถามว่าเจ็บมากไหมบอกชีวิตนี้พ่อไม่เคยมีใครรักเลยโดนที่บ้านโดนเพื่อนรังเกียจกีดกันมีแค่แม่นางเอกที่เคยให้เกียรติถึงได้ยึดติดกับแม่มากๆแต่ว่าแม่ก็ยืนยันจะทรยศตัวเองให้ได้แม่หัวเราะเยาะว่ามันไม่เข้าใจหรอกว่ารักแท้คืออะไรพ่อนางเอกบอกว่าแม่เองก็ไม่เคยรักพ่อเหมือนกันนี่ถ้าไม่พิการก็คงหนีตามกันกับลุงหวีเหวินไปนานแล้วพ่อนางเอกบอกว่าแม่รู้ความลับมากเกินไปแต่ถ้ายอมบอกว่ารักตัวเองสักคำยอมกลับไปด้วยก็จะมอบยาถอนพิษให้แม่ควักมีดมาจะทำร้ายพ่อนางเอกแต่พ่อนางเอกชิงไปได้แม่แค้นจัดบอกชาตินี้นางอยากให้พ่อตายไปซะบอกนางเกลียดจะแย่จนพ่อนางเอกขึ้นบีบคอแม่แล้วลงมือใช้มีดแทงแม่เลยพ่อนางเอกยังทำลายหลักฐานด้วยการเทเหล้าเผาที่เกิดเหตุก่อนเดินจากไปแบบเลือดเต็มตัวเฉินหมัวโมกับสาวใช้แม่เองก็เสียชีวิตไปแล้วแม่นางเอกยังไม่ตายขวามีดมาค่อยๆลากร่างอยากออกไปแก้แค้นแต่ก็ไปหยุดที่หน้าลานจุดพักม้านางเอกเพิ่งขี่ม้ามาถึงตอนนี้นางเอกเข้ามาประคองแม่ที่ลมหายใจรวยรินบอกจะพาแม่ไปหาหมอแต่แม่บอกว่าไม่ทันแล้วนางไปไม่ไหวแล้วสั่งเสียนางเอกว่าเราสองแม่ลูกวาสนาน้อยหลายปีมานี้แม่มีแต่ความแค้นเหมือนคนตายแต่นางเอกทำให้แม่สัมผัสได้ถึงความรักทางข้างหน้านางเอกคงต้องเดินต่อเองแม่คงไม่ได้อยู่เห็นนางเอกเติบโตแต่ขอให้นางเอกหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงก่อนจากไปโอ้ยร้องไห้หนักมากความอบอุ่นเดียวที่นางเอกตามหาแทบตายหมดไปแล้วนางเอกกลับมาบ้านพร้อมมีดในมือที่เสื้อนางเอกยังมีแต่เลือดของแม่นางเอกยืนมองพ่อที่อยู่หน้าบ้านแล้วมีเลือดเต็มตัวเช่นกันแต่จู่ๆก็มีทหารแห่มาปกป้องพ่อซะก่อนคือก่อนหน้านี้พ่อไปเผาตำราล้ำค่าแผนภาพทหารสเกลี้ยงแล้วก็ไปขอโทษฮ่องเต้อาสาเขียนขึ้นใหม่เพราะตัวเองมีความสามารถเห็นอะไรผ่านตาแล้วไม่ลืมโอ้โหพ่อวางแผนไว้ดีจัดแถมยังขอร้องให้ฮ่องเต้ออกราชองค์การส่งพระเอกมาคุ้มครองไปอีกตอนประตูจวนปิดลงนางเอกเห็นกระตาว่าพ่อเสยยิ้มให้นางเอกนี่แบบแทบจะพุ่งไปเอาชีวิตเข้าแลกแต่พระเอกเดินออกมาบอกว่าให้นางเอกพอแค่นี้พระเอกบอกนางเอกว่าถ้าก้าวมาอีกต้องโดนทำร้ายเพราะฮ่องเต้ส่งตัวเองมาคุ้มครองนางเอกแค้นเข้าตาไม่ยอมฟังจนโดนทหารลงมือพระเอกเดินมาบิดข้อมือนางเอกจนมีดร่วงนางเอกจะร้องไห้บอกนางยอมตายขอแค่ได้แก้แค้นพระเอกพูดเลยว่านี่มันไม่ใช่การแก้แค้นแล้วแต่เป็นการทิ้งชีวิตไปเปล่าๆแล้วสั่งขังนางเอกนั่งซึมกระทืออยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวจ้องปิ่นในมือพระเอกเข้ามาบอกว่าเพิ่งรู้ว่าจวงซื่อหยางหรือพ่อนางเอกทำอะไรไปนางเอกเสียงนิ่งบอกจะไม่ปล่อยให้จวงซื่ออย่างลอยนวลแน่แต่พระเอกพูดเรื่องตำราที่โดนเผาขึ้นมาบอกตอนนี้จวงซื่ออย่างชีวิตมีค่าในฐานะนักเขียนแผนที่และตำราขึ้นใหม่ทั้งหมดนางเอกขู่เลยว่านางไม่สนหรอกว่าถ้าจวงซื่ออย่างตายแล้วพระเอกจะโดนโทษแต่เอาเรื่องที่พระเอกเป็นลูกบุญธรรมเผยกงมาขู่ให้พระเอกล้างแค้นให้นางด้วยใส่ตาจิตมากๆเงื้อปิ่นในมือด้วยพระเอกขึ้นเสียงบอกคิดให้ดีก่อนว่าจวงซื่ออย่างกลัวที่สุดคือเราสองคนร่วมมือกันเลยวางแผนแบบนี้ให้เราสองคนตีกันยังไงอย่าตกหลุมพรางจนขาดสติไปง่ายๆสิไม่งั้นเราจะพ่ายแพ้หมดรูปนางเอกรับปิ่นคืนมาถามต่อว่าพระเอกกับพรรคพวกเผยกงเกี่ยวข้องกันยังไงก่อนที่แท้6 ปีที่แล้วเผยกงอยากดึงพระเอกเข้าพวกตุลาการศาลต้าหลี่คนเก่าใต้เท้าเวินก็เลยวางแผนส่งพระเอกเป็นสปายเข้าฝ่ายนั้นไปเลยเพื่อหาทางบ่อนทำลายซะโดยเรื่องนี้รู้กันแค่2 คนด้วยพระเอกเก่งมากวรยุทธสูงจนองครักษ์เผยกงทำอะไรแทบไม่ได้พระเอกค่อยๆเดินไปทีละก้าวจนได้รับความเชื่อใจกลายเป็นลูกบุญธรรมระหว่างทางก็แอบเก็บหลักฐานไม่หยุดแต่ตอนที่เกือบสำเร็จเผยกงกลับรู้แผนใต้เท้าเวินว่าใต้เท้าเวินสืบตัวเองอยู่ใต้เท้าเวินก็เลยโดนเก็บทีนี้ก็ไม่มีใครพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พระเอกได้แล้วพระเอกตั้งใจจะรีบส่งหลักฐานทั้งหมดที่มีให้เต้เพื่อแสดงจุดยืนและโค่นล้มเผยกงแต่ก่อนจะส่งหลักฐานไปเผยกงดันยื่นมือไปควบคุมการสืบทอดราชบัลลังก์พอเต้รู้ก็สั่งยัดเผยกงเข้าคุกทันทีพระเอกได้แต่เสี่ยงไปขอใต้เท้าเหยียนตุลาการศาลต้าหลี่คนใหม่ทำคดีสำนักดาราศาสตร์กวาดล้างพรรคพวกที่เหลือให้หมดทั้งทำเพื่อตัวเองทั้งทำเพื่อกวาดล้างคนชั่ว
แล้วระหว่างสอบสวนนี้เองที่เรื่องลูกบุญธรรมซุกเงินมันแดงออกมาพระเอกก็เพิ่งรู้ว่ามีอีกหนึ่งนอกจากตัวเองดังนั้นเพื่อเอาตัวรอดพระเอกต้องหาตัวคนนี้ให้เจอให้ได้แต่ทำไงก็หาไม่เจอหลังจากนั้นนางเอกก็รู้เรื่องแล้วว่าพระเอกตามรอยไปถึงต้านโจวเจอตัวหัวหน้าสมาคมพ่อค้าถึงเราได้ว่าลูกบุญธรรมคนนั้นคือจวงซื่อหยางพระเอกพานางเอกมาไหว้หลุมศพแม่เล่าเรื่องไปเรื่อยว่าตัวเองก็ยืมมือนางเอกชักใยกะเก็บจวงซื่อหยางให้ตายแต่ผิดแผนเพราะศพท่านอ๋องนางเอกอดพูดไม่ได้ว่านางไม่น่าทำเรื่องนั้นบางทีปล่อยให้แม่ได้ตายไปกับจวงซื่อหยางสมใจแม่อาจจะดีกว่าแต่พระเอกบอกว่าหลังจากนั้นค่ะแม่หายดีและได้อยู่กับคนที่รักนั่นอาจเป็นความสุขเดียวในรอบหลายปีเลยก็ได้นะนางเอกหันมาบอกว่าต้องรีบจับกลุ่มจวงซื่อหยางให้ไวที่สุดแต่คนเลวมันกลับอายุยืนแล้วถามว่าข้อตกลงที่พระเอกเคยเสนอเรื่องแต่งงานยังมีผลอยู่ไหมในเมื่อจวงซื่อหยางยืดชีวิตตัวเองด้วยวิธีนี้นางเอกก็ต้องปกป้องตัวเองเช่นกันหรือว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่พระเอกต้องการแต่แรกในที่สุดพระเอกก็ตกลงแล้วยังบอกจะจัดงานแต่งพรุ่งนี้ตามที่นางเอกบอกไปอีกค่ะแต่ตอนนี้นางเอกโดนลบชื่อออกจากบ้านแล้วพระเอกต้องไปจัดการเรื่องนี้ก่อนไม่งั้นนางเอกคือคนไร้บ้านพระเอกบอกว่าได้และเตือนว่าห้ามบุ่มบามอีกให้ปรึกษาตัวเองทุกเรื่องเพราะหลังจากนี้ความรุ่งเรืองหรือล่มสลายเราสองคนโดนผูกกันไว้แล้วพระเอกคำนับไปวิญญาณแม่นางเอกที่ไม่มีตัวหนังสือส่วนนางเอกคิดในใจว่าทวงแค้นได้เมื่อไหร่จะมาสลักป้ายให้แม่อย่างแน่นอนนางเอกกลับมาบ้านได้ยินเสียงจวงซื่อหยางกับแม่เล็กโจนั่งกินข้าวคุยกันพอเห็นหน้านางเอกปุ๊บก็ทำเป็นรักใคร่แต่นางเอกพูดตรงว่าพ่อคงอยากให้นางลงมือกับพ่อมากกว่ามั้งจะได้หาเรื่องจับนางได้พอไล่แม่เล็กโจออกไปนางเอกก็พูดต่อว่านางจะแต่งงานกับพระเอกพรุ่งนี้ให้เตรียมสินเดิมให้นางให้ดีบัญชีแค้นของแม่กับสกุลรวนเรามาค่อยๆสะสางกันวันหลังพอนางเอกไปปุ๊บพ่อถึงกระทรงตัวไม่อยู่นางเอกเรียกซูหงมามอบสัญญาไขตัวคืนให้บอกให้ไปจากที่นี่นางรู้ดีว่าซูหงเป็นคนของแม่บอกซูหงน้ำตาไหลว่าทุกคนไปที่สงบแล้วซูหงขอติดตามนางเอกแม้ว่าทางข้างหน้าจะอันตรายก็ตามนางเอกก็เลยหันมากอดซูหงเอาไว้อย่างแน่นพออีซานรู้เรื่องนางเอกจะแต่งกับพระเอกก็กรี๊ดจนจะเผาบ้านแม่เล็กโจต้องส่งเบ่ามาจับตัวห้ามลูกสาวหวีฉือมาช่วยพี่แต่แม่บอกว่าเรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในแน่ๆหวีซานฟังที่ไหนด่าว่านางเอกเป็นนางแพทย์สยามและจะไม่ยอมให้นางเอกได้สมหวังหวีฉือเองก็ไม่ชอบพระเอกเช่นกันแต่สงสารพี่อยากให้แม่ช่วยพี่อีกคนแต่แม่เล็กโจไม่ใจอ่อนจวงซื่อหยางอ้างว่าจะออกไปธุระมูเหยียนก็ตามไปติดตามคำสั่งพระเอกส่วนพระเอกก็กลับไปบอกแม่เรื่องแต่งงานใหม่แม่ดีใจมากแต่อารองโคไม่ค่อยปลื้มนางเอกเท่าไหร่อยากให้เปลี่ยนคนมูเหยียนรีบมารายงานว่าจวงซื่อหยางไปหาแม่สื่อที่ปกติแต่งอนุเมียรองสงสัยจะลงมือกับนางเอกคืนนี้พระเอกกลับรู้ว่าที่จริงจวงซื่อหยางน่าจะทำทีให้แต่งออกแต่หลอกเอานางเอกไปเก็บมากกว่าแล้วก็สั่งทันทีว่าให้เตรียมลงมือชิงตัวเจ้าสาวหวีฉือมาปลอบให้พี่สาวเลิกยึดติดแต่หวีซันปรีดว่านางยึดติดจะมีอะไรไหมบอกว่าหวีฉือหมดสิทธิ์เป็นขุนนางก็เป็นคนไร้ค่าคนหนึ่งช่วยอะไรนางไม่ได้สักนิดแล้วไล่น้องชายไปทั้งน้ำตาพระเอกยกขบวนมากลางดึกพอพ่อนางเอกได้ยินว่าพระเอกมาส่วนแม่สื่อหายตัวไปก็ตะโกนว่าโจรมาแล้วระดมทหารมาคุ้มครองโจรทันทีซูหงเอาชุดแต่งงานมาให้นางเอกลองซึ่งนางเอกก็ใส่ได้พอดีเป๊ะชุดงดงามดูแพงมากๆนางเอกปักปิ่นห่านป่าสีดำแล้วก็ได้ยินเสียงบ่าวตะโกนให้ทุกคนมาหน้าจวนแต่ว่านางกับซูหงกลับโดนขังไว้นางเอกได้ยินเสียงขบวนแต่งงานแล้วก็บอกซูหงให้มาหาทางปีนออกไปกันเถอะลูกน้องพระเอกอยากเปิดประตูหน้าให้แต่พ่อนางเอกสั่งห้ามพระเอกไม่ได้มามือเปล่าเอาไม้มากระทุ้งประตูจวนสกุลจวงจ้าเป็นงานแต่งที่พีคเหลือเกินพอพระเอกเข้ามาได้ก็เปิดว่ามารับตัวเจ้าสาวทางด้านนี้เขายันกันอยู่พระเอกประกาศเลยว่างานแต่งหรืองานศพไม่เกี่ยวกับหน้าที่เราแล้วเอาสัญญาแต่งงานยัดใส่หน้าส่วนทางด้านนางเอกวีฉือบุกเข้ามาหาถึงในเรือนนางเอกเห็นแววตาแล้วก็ให้ซูหงรีบไปตามคนด่วนวีฉือหาว่านางเอกทำลายอนาคตตัวเองยังไม่พอยังจะมาแย่งคนรักวีซันไปอีกสั่งให้นางเอกถอดชุดแต่งงานให้พี่แล้วไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้วีฉือเปิดฉากลงไม้ลงมือกับนางเอกได้แต่พยายามป้องกันตัวแต่สุดท้ายวีฉือตกมาตายพลาดไปเสียบกับแท่งเหล็กเชิงเทียนที่ตัวเองฟันเองไปปักกับกรอบประตูโดยที่นางเอกไม่ได้ทำอะไรเลยเวรกรรมนี่ก็เร็วติดนรกมากแม่เล็กโจกับจวงซื่อหยางวิ่งมาเห็นภาพนี้ก็มาประคองลูกแต่หวีฉือก็จากไปพระเอกเข้ามาเห็นฉากนี้ก็เอาผ้าแดงคลุมหัวนางเอกแล้วอุ้มออกไปเลยเป็นงานแต่งที่แดงเดือดเลือดสาดไปหมดส่วนหวีซานก็เข้ามาทันแค่ลมหายใจสุดท้ายของน้อง
พระเอกพานางเอกไปกราบไหว้ฟ้าดินที่บ้านนางเอกยังมีน้ำตาอยู่เลยอาจือวิ่งมากอดนางเอกดีใจที่นางมีแม่แต่นางเอกห่างเหินมากบอกนางอาจไม่ใช่แม่ที่ดีก็ได้จนอาจือน้ำตาหยดแหมะว่าคนอื่นเขามีแม่กันหมดแต่แม่นางเป็นแค่แผ่นไม้เย็นเยียบพระเอกมาปลอบลูกสาวเสียงละมุนว่านางเอกชอบอาจือนะแค่ให้เวลานางเอกอีกนิดตกลงไหมพออยู่กัน2 คนพระเอกบอกว่าเชื่อเรื่องที่นางเอกเล่าว่านางไม่ได้ทำนางเอกเหม่อว่าแบบนี้แม่เล็กโจคงยิ่งพยาบาทนางแน่พอพระเอกถามว่านางเอกติดต่อไฉจิ้งไปหรอนางเอกก็บอกว่านางแค่บอกว่านางจะอยู่ต่อไม่ได้เล่าอะไรเลยนางไม่อยากให้ไฉจิ้งไม่สบายใจพระเอกเลยเอาจดหมายตอบที่ไฉจิ้งส่งมายื่นให้ไฉจิ้งเขียนมาว่าเคยฝันว่าจะได้ออกทะเลไปด้วยกันแต่ช่วงนี้ไฉจิ้งคิดหนักว่าสมควรจากไปเพราะนางปกป้องนางเอกไม่ได้แล้ววันนี้ไฉจิ้งได้เห็นแล้วว่านางเอกมีคนอื่นปกป้องไฉจิ้งจะขอกลับไปทะเลเร่ร่อนตามที่ที่ควรนางเอกอ่านจบก็วิ่งไปตามหาไฉจิ้งทันทีที่จริงไฉจิ้งเคยบอกไว้ว่าจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนางเอกวิ่งไปทันเรือไฉจิ้งที่เพิ่งออกจากท่าไฉจิ้งดีใจมากแต่ก็หันหลังให้นางเอกทั้งน้ำตาและจัดการจุดพลุอันงดงามกลางทะเลตามที่ไฉจิ้งเคยสัญญาว่าจะจุดให้ในวันที่นางเอกแต่งงานไฉจิ้งเองก็น้ำตาอาบหน้าอวยพรให้นางเอกในใจส่วนนางเอกก็มองส่งไฉจิ้งไปแบบรับสายตาพระเอกเอาเสื้อคลุมมาห่มให้นางเอกเบาๆแบบทนุถนอมวันต่อมาบ้านสกุลจวงจัดงานศพแม่เล็กโจไม่หลับไม่นอนขัดเลือดลูกชายไม่หยุดรับความจริงไม่ได้ว่าลูกตายไปแล้วแม่เล็กโจเข้ามาแย่งป้ายวิญญาณจากหวีซานแล้วถามจวงซื่อหยางว่าจะชดใช้ให้นางยังไง2 คนนี้ตีกันยับว่าใครจะชดใช้ใครหวีซานสะบัดมือแม่ว่าเลิกเอานางมาอ้างแล้ววิ่งหนีไปเลยแม่เล็กโจเอาเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงมาพูดเลยถามผัวว่าคิดว่านางไม่รู้เรื่องจริงหรอที่นอนละเมอนางได้ยินหมดแหละจนจวงซื่อหยางสายตาเปลี่ยนแม่เล็กโจขู่ว่านางเนี่ยไร้สามีก็ไร้หลักนางจะไม่บอกใครหรอกจนจวงซื่อหยางคลายจิตสังหารคลายหมัดที่กำแน่นยิ้มเหี้ยมว่าเข้าใจสิ่งที่นางต้องการแล้วไม่นานแม่เล็กโจก็ได้โปรโมทเป็นฮูหยินใหญ่จ้าหวีซานได้เลื่อนขั้นเป็นลูกเมียเอกแต่หวีซานก็ยิ้มบอกน้องก็ไม่ได้ตายเปล่านี่แลกฐานะที่แม่ต้องการมาจนได้แม่สอนพวกนางแต่เรื่องผิดมาตลอดชีวิตที่น้องต้องตายแม่กับนางมีส่วนจนแม่เล็กโจตบจนหน้าหันบอกนางเอกต่างหากที่ทำน้องขอแค่หวีซานแต่งเข้าสกุลใหญ่ไปก็สู้นางเอกได้แล้วหวีซานหัวเราะทั้งน้ำตาบอกว่าแม่เอาความหวังทั้งชีวิตมาฝากไว้กับนางแทนละซี่นางไม่อยากแพ้นางเอกก็จริงแต่ไม่อยากเป็นเดิมพันการแย่งอำนาจของแม่ยิ่งกว่าบอกให้แม่เป็นฮูหญินใหญ่ไปให้ดีก่อนเดินจากไปนั่นไงลูกคนนึงตายอีกคนก็เอาใจออกห่างนางเอกไม่ได้นอนทั้งคืนพระเอกเอายาแก้หวัดมาให้นางเอกไม่ดื่มก็ไม่ว่าบอกแค่ให้นางเอกช่วยเปลืองสมองเล่นละครต่อหน้าครอบครัวให้หน่อยนางเอกยอมรับว่าได้แล้วเล่าว่านางได้เจอลุงอีเหวินวันก่อนออกเดินทางลุงอีเหวินเล่าว่าหลายปีมานี้หาทางเอาจวงซื่อหยางลงและเอกสารรวบรวมความผิดทั้งหมดน่ะลุงเก็บไว้ที่สำนักตรวจการตอนแรกกะจะสู้กับจวงซื่อหยางให้ถึงตายไปข้างแต่ว่าลุงก็ยอมปล่อยวางอยากพาแม่กับนางเอกจากไปนางเอกพูดต่อว่าของสิ่งนี้อาจยังอยู่ที่นั่นให้พระเอกไปช่วยสืบพระเอกถอนหายใจบอกว่ามันก็ยากอยู่นะแต่จะลองดูสักตั้ง2-3 วันต่อมามีคนส่งห่านป่าที่ตายแล้วมาเป็นของขวัญอารองโครีบมาบ่นกับแม่พระเอกว่านางเอกเป็นผีเท้าแดงนะแม่บอกให้หยุดพูดแต่นางเอกเข้ามาได้ยินและเห็นทั้งหมดพอดีนางเอกไม่กลัวจนอารองบอกแหมช่างสมกระโตมาจากบ้านป่าเมืองนอกนางเอกกลับยิ้มไล่เมนูจากห่านป่าเก๋ๆมารัวๆจนแม่ชมว่านางเอกเข้มแข็งมากแต่ว่าแม่ยังคงคลื่นไส้ขอเข้าไปพักนางเอกก็เจออารองโควางอำนาจใส่ทันทีบอกให้รับหน้าที่ดูแลเรือนซะเดี๋ยวอาจจะสอนให้นางเอกกลัวคนที่ไหนรับคำท้าคำสั่งทันทีค่ะด่านแรกเป็นการดูแลการกินของแม่พระเอกซึ่งนางเอกก็รับมือได้ด่านต่อไปเจอให้คำนวณบัญชีนางเอกคือดิดลูกคิดไวมากจนอารองโคพยายามแรปอ่านรายการไม่หยุดนางเอกรำคาญไม่ไหวเอาขนมยัดปากบอกเป็นห่วงกลัวอาจจะเหนื่อยโอ๊ยตลกนางเอกถามตามตรงว่ากลัวนางแยกอำนาจการดูแลเรือนสินะนางไม่สนใจหรอกอารองโคได้ทีบอกว่างั้นเดี๋ยวจะให้พระเอกรับอนุนางเอกบอกว่าก็ยิ่งดีแต่พระเอกเดินมาขัดหาว่าอารองไม่รู้ขอบเขตไม่ให้เกียรตินางเอกแล้วและประกาศว่าชาตินี้จะมีนางเอกเป็นภรรยาคนเดียวไม่รับอนุใดๆทั้งสิ้นจนนางเอกอดเหลือบมองพระเอกไม่ได้พระเอกยังบอกอาว่าไม่รบกวนให้มาเผื่อเรื่องของเราอีกจนอารองงอนจะหนีกลับบ้านส่วนนางเอกทำหน้าไม่ถูกเบาๆอุ๊ยมีคนเกินนางเอกกลับเข้ามาก็บอกพระเอกว่าอารองหาเรื่องนางไม่หยุดพระเอกกลับถามว่านางเอกยอมให้รับอนุจริง
ริงๆนางเอกหน้านิ่งบอกแค่ว่านางไม่มีสิทธิ์และนางไม่มีใจจะคิดด้วยพระเอกเปลี่ยนมาพูดเรื่องงานว่าไปสำนักตรวจการมาแล้วแต่ไม่สามารถจะค้นได้ส่วนที่บ้านลุงอุ๋ยเหวินก็ไปค้นมาแล้วแต่ไม่เจออะไรนางเอกบอกว่างั้นเราคงต้องเดินทางอ้อมคืนที่แม่ตายนางก็คิดได้แล้วว่าอยากจะเป็นสตรีสูงศักดิ์ก็ต้องคบหาชนชั้นสูงหรือว่าเหมี่ยวกุ้ยเฟยพระเอกเตือนว่าเหมี่ยวกุ้ยเฟยเคยเป็นศัตรูกับแม่อยู่นะแต่นางเอกยิ้มว่าโลกนี้ไม่มีมิตรแท้หรือศัตรูที่ถาวรมีแค่ผลประโยชน์ตรงหน้าเท่านั้นได้ข่าวว่าเหมี่ยวกุ้ยเฟยกำลังลำบากอยู่พอดีให้พระเอกช่วยสืบมาหน่อยสิประกาศว่าต่อให้เป็นน้ำโคลนหรือน้ำทะเลนางก็จะย่ำไปวันต่อมาซูหงหน้าตื่นมาเล่าว่าในจวนเมาส์กันว่านางเอกไม่ใช่สาวบริสุทธิ์เพราะไม่มีรอยเลือดในคืนแต่งงานนางเอกรีบไปหาแม่พระเอกตอนที่อารองโคกำลังฟ้องเรื่องนี้อยู่พอดีอารองโคหาว่านางเอกไม่บริสุทธิ์แล้วแต่นางเอกยืนยันตัวเองแถมยังเชิญหมอหลวงฐานมาเสร็จสับแต่หมอหลวงฐานฉลาดมากรู้ทันว่าต่อให้ตรวจจริงอารองโคก็หาเรื่องว่าเราเตรียมกันอารองโครีบบอกว่าไม่นะนางเชื่อใจหมอหลวงฐานก็พูดเลยว่านางเอกฉลาดจะตายไปถ้านางเอกคิดจะหลอกลวงแค่ปลอมผ้ามาสักผืนก็ได้แล้วไหมอีกอย่างโลกนี้มีผู้หญิงตั้งมากมายที่ไม่มีรอยเลือดในคืนแต่งงานและต้องตกเป็นผู้ต้องหาของสังคมแม่พระเอกลุกมาขอบคุณหมอหลวงที่ช่วยสั่งสอนให้หมอหลวงฐานจบงานแล้วก็ขอตัวกลับตอนนางเอกออกไปส่งหมอหลวงยังถามถึงแม่นางเอกน่าเสียไปหน่อยนึงก่อนจะบอกว่าแม่สบายดีแล้วถามกลับว่ากุ้ยเฟยมีเรื่องลำบากใจอยู่ไหมแต่หมอหลวงฐานไม่กล้าพูดพระเอกรีบร้อนกลับมาเอาคำสอนสำหรับพระสนมที่อดีตฮองเฮาเขียนไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่มาให้ดูบอกว่ามีคนคัดลอกเอาไปเผยแพร่ไปทั่วเพื่อหาเรื่องเหมี่ยวกุ้ยเฟยคือหลังงานเทศกาลโคมไฟเหมี่ยวกุ้ยเฟยทำเรื่องจะเอารัชทายาทมาเป็นลูกบุญธรรมพวกขุนนางเลยร่อนดีกาหาว่าเหมี่ยวกุ้ยเฟยอยากเป็นฮองเฮาจะให้ประหารชีวิตและมี5ขุนนางใหญ่กำลังจะส่งดีกาเข้าวังไปเพิ่มเดิมฮ่องเต้ไว้หน้าเหมี่ยวกุ้ยเฟยอาจจะทานไม่ไหวแล้วพระเอกพูดต่อว่าเป็นแบบนี้นางเอกยังจะเข้าทางเหมี่ยวกุ้ยเฟยอีกไหมนางเอกก็ยิ้มเลยว่านี่แหละคือหมากทำลายสถานการณ์ของพวกเราขอแค่ส่งเหมี่ยวกุ้ยเฟยกลับไปที่สูงส่งที่เดิมได้พวกเราก็สามารถถอดยันครองชีพจวงซื่อหยางออกพระเอกอดเตือนไม่ได้ว่าทำไม่สำเร็จก็แพ้ทั้งกระดานเลยนะแต่นางเอกก็ไม่ลังเลสักนิดจนพระเอกยิ้มว่าคิดไม่ผิดจริงๆรถมาพระเอกเตรียมพร้อมแต่แรกแล้วพระเอกก็พานางเอกไปดูสกุลเติ้งที่สูญเสียทายาทไปไวเมียเป็นม่ายอยู่หลายปีจนได้รับป้ายชมเชยจากราชสำนักว่าเป็นสตรีดีมีคุณธรรมพระเอกบอกว่าคืนนี้สกุลเติ้งมีงานเลี้ยงและเฉลยว่าขุนนางใหญ่ทั้ง5ที่จะถวายดีกาเป็นความลับนะแต่พระเอกสืบเจอว่าคนหนึ่งในนั้นคือใต้เท้าเติ้งท่านผู้เฒ่าคนนี้ดังนั้นวันนี้พวกเราจะเข้ามาอย่างเชิงและตามหาจดหมายลับรายชื่อขุนนางใหญ่ทั้ง5จนนางเอกชมว่าพระเอกพร้อมมากเวอร์พระเอกบอกว่าต่อให้หาเจอแล้วก็ยังต้องเกลี้ยกล่อมทั้ง5ให้ได้อีกนางเอกกล้าหรือเปล่านางเอกก็ตอบด้วยสายตาเด็ดเดี่ยวว่าทำไมนางจะไม่กล้าพระเอกส่งนางเอกเข้างานเลี้ยงนางเอกเข้ามาคารวะใต้เท้าเติ้งที่ตั้งการเลยหลังได้ยินว่านางเอกได้กำไลหยกจากเหมี่ยวกุ้ยเฟยส่วนพระเอกไปแอบค้นหาจดหมายลับนางเอกได้เจอเติ้งฉานที่งานคนนี้ก็คือคนที่เคยตามนางเอกตอนนางเอกระดมม็อบที่กงสีอี้หนานยังจำกันได้เปล่านางเอกได้ยินแล้วว่าเติ้งฉานกำลังจะแต่งงานกับคุณชายเจิ้งเติ้งฉานกับแม่นางเนี่ยดูระทมทุกข์มากทั้งที่แม่นางหรือว่าสะใภ้ท่านผู้เฒ่าเติ้งเพิ่งได้ป้ายเชิดชูคุณธรรมมาฝั่งพวกผู้ชายเริ่มดื่มกันจนเมานางเอกเห็นปู่เติ้งเดินหลบไปก็รีบตามดีที่นางเอกรู้สึกตัวว่าเติ้งใจเย่หลานปู่เติ้งก็ตามนางมานางเลยหลบทันนางเอกไปแอบฟังปู่เติ้งรำลึกถึงลูกชายที่ตายไปหลายปีเติ้งใจเย่รีบมาฟ้องปู่ว่านางเอกทำตัวลับๆล่อๆพระเอกดึงตัวนางเอกหลบออกมาได้แล้ว2คนนี้ก็เห็นบัณฑิตชื่อเฉิงเลยย่องมาเหมือนทำลับๆล่อๆอีกคนนึงพระเอกเลยส่งนางเอกไปดูแล้วซัดคนสลบก่อนชิงของมาแต่พอวิ่งไปดูบนรถม้ากลายเป็นว่าเฉิงเลยคนเนี้ยติดต่อกับเติ้งฉานผ่านทางนิยายที่เติ้งฉานเป็นคนแต่งเริ่มต้นเป็นแค่การบังเอิญเก็บนิยายได้แต่คุยกันไปมาก็กลายเป็นความรักแต่ว่าเติ้งฉานต้องตัดใจเพราะนางมีพันธะมั่นหมายแล้วพระเอกนางเอกกลับมาถกกันว่าปู่เติ้งต้องเดือดเป็นไฟแน่มูเฟิงก็มารายงานว่าสกุลเติ้งเกิดเรื่องเพราะปู่เติ้งจับตัวเฉิงเลยที่สลบไว้ได้พระเอกนางเอกโผล่มาสาดน้ำมันลงบนกองไฟด้วยนิยายที่ทำตกท่านปู่นี่คือปรี๊ดจนหนวดกระดิกพระเอกนางเอกบอกจะช่วยปิดเป็นความลับแลกกับรายชื่อขุนนางใหญ่ทั้ง5ที่ร่างดีกาเหมี่ยวกุ้ยเฟยขิงแก่ก็เลยด่ากราดนางเอกทันทีที่ไปคบหากับเหมี่ยวกุ้ยเฟยเจอพระเอกยันกลับเบาๆบอกไม่รบกวนให้มาอบรมสั่งสอนเมียปู่เติ้งไม่ยอมโดนขู่หันไปสั่งให้หลานสาวหรือว่าเติ้งฉานถอนมั่นแล้วแต่งกับเฉิงเหลยให้ไวที่สุดแต่แม่นางวิ่งมาห้ามบอกว่าแต่งกับเฉิงเหลยไม่ได้นะเพราะเฉิงเหลยมีชาติกำเนิดเป็นแค่พ่อค้าไม่ฟังที่ลูกสาวบอกเต็มใจจะแต่งเลยปู่เติ้งไม่ยอมและเป็นคน
คนตัดสินด้วยตัวเองแล้วก็ไล่พระเอกนางเอกออกไปบอกจะให้เติ้งฉานกับเฉิงเลยแต่งงานกันแน่นอนพระเอกนางเอกกลับมาคุยกันวันต่อมาว่าระหว่างเติ้งฉานกับเฉิงเลยดูไม่เห็นจะพอใจกับการจับคู่นี้เลยนี่นาแล้วก็ส่งมู่เหยินมู่เฟิงไปจับตาดู2 วันต่อมาพระเอกมาบอกนางเอกว่าพรุ่งนี้ทั้งคู่ต้องแต่งงานกันแล้วแต่ต่างคนต่างแอบออกจากบ้านพระเอกนางเอกก็เลยแยกย้ายไปแอบดูสรุปคือเฉิงเลยรักกับแม่เติ้งฉานแม่นางต่างหากคือคนแต่งนิยายส่วนเติ้งฉานรักกับคนที่มีสัญญามั่นหมายกันแต่เดิมเติ้งฉานหนีมาบอกลาคนรักส่วนแม่นางก็มาไล่เฉิงเลยให้ไปจากเมืองซะ OMG มากจ้าแต่ว่าปู่เติ้งก็ตามมาอย่างไวตามมาจับตัวลูกสะใภ้กับเฉิงเลยจับได้ก็จะจับเฉิงเลยไปส่งทางการแต่นางเอกมาขวางถามว่าทำไมสามีตายแล้วเมียต้องครองตัวเป็นม่ายด้วยปู่ชี้หน้าว่านางเอกนิสัยไม่ดีแล้วก็จะสั่งสอนด้วยการลงไม้ลงมือแต่พระเอกมาปกป้องพร้อมพาเติ้งฉานมาด้วยท่านปู่ตบเติ้งฉานทันทีแต่แม่นางเข้ามาดูลูกบอกว่านางไม่อยากให้ลูกต้องมาแบกชื่อเสียงอะไรไว้แล้วยืนขึ้นบอกว่านางลืมหน้าตาอดีตสามีไปชาติเศษเพราะสามีไร้ความสามารถบทความทั้งหลายนางก็เป็นคนเขียนทางหนึ่งสามีก็ขโมยบทความอีกทางก็กดข่มนางตลอดเพราะอิจฉาที่นางเก่งนางทนมาเกินพอแล้วท่านปู่ก็ด่าไปเฮ้อวันนี้นางไม่เอาแล้วจ้ะชื่อเสียงอันจอมปลอมพวกนี้นางขอกลับไปเป็นตัวเองสักทีนางทำเพื่อทุกคนมา17 ปีแล้วนางเอกฟังจนน้ำตาคลอส่วนปู่เติ้งก็ให้คนลาก2 แม่ลูกกลับบ้านประกาศจะจัดงานแต่งงานตามเดิมบอกใครมาขวางมีเรื่องแต่วันต่อมาคนที่มารับตัวเจ้าสาวหรือว่าเติ้งฉานก็คือคนรักของนางจ้าระหว่างที่ปู่ส่งตัวหลานออกมานางเอกก็จัดการเผาเรือนหลังพร้อมราชองค์การในมือปู่เติงรีบมาดูแล้วช็อกมากว่านางเอกแอบปล่อยสะใภ้ตัวเองไปได้เมื่อไหร่พระเอกเดินหล่อเข้ามาบอกเรื่องแค่นี้จิ๊บแต่งเรื่องมาให้เสร็จสับว่าสะใภ้ปู่เผาตัวตายไปแล้วไงนางเอกบอกว่าคนไม่อยู่ก็เผาราชองค์การทิ้งไปเลยละกันเนาะแต่ว่าปู่นี่คือห่วงชื่อเสียงมากรักราชองค์การยิ่งชีพและล่ำละลักยอมบอกว่าใน5 คนที่ยื่นดีกาเหมียวกุ้ยเฟยคนที่เป็นหัวโจกคือเหย่าจือต้งมหาบัณฑิตสำนักราชเลขาพระเอกนางเอกนี่นะร่วมมือกันได้โหดมากค่ะเติ้งฉานมาส่งแม่ออกจากเมืองด้วยความช่วยเหลือของพระเอกนางเอก2 แม่ลูกกอดกันแน่นแล้วก็ร่ำลากันอย่างเศร้านางเอกเสนอให้แม่ไปที่บ้านเดิมคุณชัยเจิ้งสิอย่างน้อยแม่ลูกจะได้เจอกันปีละครั้งตอนที่คุณชัยเจิ้งพาเติ้งฉานกลับบ้านเดิมเฉิงเลยกับ2 แม่ลูกก้มลงคำนับพระเอกนางเอกด้วยความขอบคุณตอนที่มองส่งแม่เติ้งฉานจากไปนางเอกเหมือนเห็นท่านแม่ตัวเองเลยนางเอกคือยิ้มแบบอิ่มเอมใจมากพอขึ้นรถมาค่ะกลับพระเอกรู้ว่าเมื่อกี้นางเอกคิดถึงแม่แล้วก็บอกว่าขอแค่จัดการเหย่าจือต้งได้ก็เข้าใกล้กันเอาคืนจวงซื่ออย่างพ่อนางเอกได้อีก9นางเอกเลยขอให้ไปจวนสกุลเหย่าทันทีบอกว่านางมีแผนแล้วพระเอกก็รู้ทันว่านางเอกจะไปลงมือกับพระชายาของอ๋องฉีพระเอกนางเอกไปเผชิญหน้ากับใต้เท้าเหย่าซึ่งก็รู้ตัวจ้ะมาถึงก็พูดเลยว่าตัวเองทำเพื่อความเป็นธรรมแต่ว่าพระเอกนางเอกมาขวางจนใต้เท้าเติ้งถอนตัวไปแล้วรายรัวว่าเหมียวกุ้ยเฟยครองความโปรดปรานจนเป็นภัยกับแคว้นเหมือนในอดีตนางเอกลุกมาตอบว่าสตรีเดิมก็คุมชีวิตตัวเองยังไม่ได้โดนพ่อแม่พี่น้องขุนนางส่งตัวเข้าไปในวังพูดเป็นนายจนใต้เท้าเหย่าหน้าถอดสีถามว่าหรือพระเอกนางเอกมาเพื่อช่วยลูกสาวคนเดียวของตัวเองที่แต่งเข้าจวนอ๋องฉีไปแบบไม่เต็มใจนางเอกบอกเลยว่านางมีวิธีช่วยให้พระชายาอ๋องฉีหลุดพ้นจากอ๋องฉีที่มีนิสัยประหลาดชอบใช้อำนาจบาดใหญ่ได้นะแต่ใต้เท้าเหย่าไม่อยากแลกเปลี่ยนกับการไม่ยื่นฎีกาเชิญพระเอกนางเอกกลับไม่ทันจะเดินพ้นโถงบ่าวก็มาส่งข่าวใต้เท้าเหย่าว่าลูกสาวแทบจะไม่ไหวแล้วพระเอกนางเอกได้ยินก็เลยตรงไปจวนอ๋องฉีทันทีคุณหนูเหย่าหรือว่าเหย่าว่างซูกำลังโดนตบตีทำร้ายให้ชงชาให้ทำตัวให้เหมือนอดีตพระชายาแท้เผยทุกกระเบียดนิ้วนางทำไม่ได้ก็โดนทำร้ายจับกรอกน้ำมนต์พระเอกนางเอกมาขอพบแต่อ๋องฉีไล่กลับไม่ยอมให้เข้าแม้แต่ประตูหน้าพระเอกนางเอกกลับมานั่งคุยกันว่าจะเจาะเข้าจวนอ๋องฉียังไงดีอาจือก็วิ่งมาอ้อนพ่ออยากขอไปเรียนหนังสือที่สำนักศึกษาสกุลเจิ้งเหมือนเด็กผู้ชายคนอื่นบ้างพระเอกนางเอกตกลงพาอาจือไปดูถึงที่นั่นอาจือได้เจอพวกเด็กผู้ชายกำลังทะเลาะกันมีหัวหน้าโจกบูลลี่เพื่อนจนอันธพาลน้อยเป็นฝ่ายตกน้ำซะเองเพราะทะเลาะกับอาจือพอบ่าวด่ากระจากไปอาจือก็หันมายิ้มแฉ่งว่าพ่อกับนางเอกเข้าจวนอ๋องฉีได้แล้วนะเพราะอันธพาลน้อยคนนั้นคือลูกชายอ๋องฉีจ้าโอ๊ยอาจือฉลาดมากเลยลูกพระเอกนางเอกก็เลยมาขอโทษอ๋องฉีถึงที่พออ๋องฉีเห็นนางเอกก็ตาเป็นประกายนางเอกเอาชุดชามาขอโทษบอกว่าแม่ของนางมีฝีมือชงชาชั้นเลิศอ๋องฉีเนี่ยเดินวนรอบตัวนางเอกก่อนพาไปศาลาพอพระชายาไม่ยอมโผล่มาก็จะไปลงไม้ลงมืออีกแล้วแต่พระเอกนางเอกช่วยกันพูดว่า2 คนนี้เป็นฝ่ายบุ่มบ่ามมาขอพบนางเอกขอเป็นคนไปเชิญพระชายามาเองจนอ๋องฉีตกลงนางเอกเข้าไปก็เห็นเหย่าว่างซูกำลังเผาถ่านรมควันตัวเองอยากจะขิดก็รีบไปเปิด
ปิดม่านเปิดหน้าต่างบอกว่าทำแบบนี้พ่อจะเสียใจนะเหยาวังซูดีใจมากคิดว่าพ่อส่งนางเอกมารีบเล่าว่าอ๋องฉีบีบให้นางเป็นเหมือนเมียเก่าให้ได้เพราะนักพรตต้วนบอกอ๋องฉีว่าขอแค่ดื่มน้ำมนต์ครบตามกำหนดก็สามารถยืมร่างคืนวิญญาณเมียเก่ากลับมาได้เหยาวังซูทนแทบไม่ไหวแล้วนางเอกบอกว่านางมาเพื่อช่วยไหนเหยาวังซูก็ไม่กลัวตายลองมาสู้สักตั้งไหมเหยาวังซูมองนางเอกหัวจรดเท้าบอกว่านางเอกยังจะเหมือนเผยอิ่งเย่เมียเก่าอ๋องฉีมากตรงที่ให้ฟิลเย็นชาพอๆกันนางเอกก็เลยบอกว่านางมีแผนแล้วนางเอกกลับมาที่ศาลาบอกว่าเหยาวังซูไม่รับฟังไม่รู้จักใช้ชีวิตเอาซะเลยแล้วก็ถามเรื่องเมียเก่าพูดเรื่องดีๆมากมายว่าอ๋องฉีเนี่ยเป็นคนดีไม่ลืมภรรยาคนแรกแสะพระเอกอีกจ้าว่าไปวิญญาณพี่สาวนางที่เป็นเมียเก่าเนี่ยฝุ่นจับไปนานแล้วก็พูดซะจนพระเอกขอตัวกลับที่หน้าจวนนางเอกยังเล่นละครอีกค่ะจนอ๋องฉีที่ยืนส่งทั้งคู่ยิ้มสมใจสั่งลูกน้องให้ไปสืบความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกทันทีบนรถมาพระเอกถามเลยว่าละครนี้คือนางเอกเนี่ยแกล้งทำเป็นเหมือนไม่พอใจตัวเองหรือนางเอกคิดจะแต่งเข้าจวนอ๋องฉีสลับตัวกับเหยาวังซูนางเอกยิ้มบอกว่ามันก็เป็นแค่เล่นละครเท่านั้นเดี๋ยวตาต่อไปนางจะให้เผยอิ่งเย่เป็นฝ่ายออกโรงไม่นานอ๋องฉีก็วิ่งไปดูเหยาวังซูที่พยายามจบชีวิตตัวเองหน้าป้ายวิญญาณเผยอิ่งเย่แล้วก็เอาน้ำมนต์มากรอกบอกอีกแค่ครั้งเดียวก็จะได้เมียเก่าคืนมาแล้วพอเหยาวังซูฟื้นมาอีกทีนางก็กลายร่างเป็นเผยอิ่งเย่จริงๆคำพูดคำจาท่าทางเหมือนเดิมเป๊ะขนาดบทกลอนที่เคยต่อกันระหว่างอ๋องฉี2 ต่อ 2ก็ท่องได้ทำให้อ๋องฉีดีใจมากอ๋องฉีรีบเล่าว่าเมียเนี่ยจากไป3 ปีแล้วแต่ว่าได้นักพรตต้วนมาช่วยแนะนำจนนางได้ย้อนคืนมาอ๋องฉีกับเหยาวังซูมีความสุขกันมากแม้กระทั่งเรื่องบนเตียงแต่ไม่นานอ๋องฉีก็ไปกอดเบาหญิงคนอื่นจนคืนหนึ่งลุกมากลางดึกก็เจอเหยาวังซูปล่อยผมสยายเหมือนผีบอกว่าเราไปครองรักกัน2 ต่อ 2ในปรโลกดีกว่าเอาปิ่นที่เป็นของแทนใจมาเสนอให้จบชีวิตด้วยสิ่งนี้จนอ๋องฉีร้องวักวิ่งหนีไปเลยตอนอยู่นอกจวนก็มีหมอพเนจรมาทักทายเรื่องดวงอ๋องฉีว่าระวังนะว่าคนเก่าจะก่อเพศภัยคนใหม่ย่อมดีกว่าพอกลับจวนมาบ่าวก็แจ้งมารายงานว่าพระเอกนางเอกทะเลาะกันจะหย่าเพราะนางเอกไม่ยอมให้พระเอกรับอนุแล้วนางเอกก็มาขอพบพระชายาด้วยอ๋องฉีก็เลยยิ้มสมใจเชิญนางเอกเข้ามาแต่สั่งขังเหยาวังซูเอาไว้อ๋องฉีเดินเข้ามาในศาลาที่นางเอกชงชายอยู่ก็มองไม่ยอมวางตาแล้วก็อ้างว่าพระชายาป่วยพูดเป็นในว่าทำไมนางเอกไม่เปลี่ยนกิ่งไม้พักพิงเสนอว่าจะหย่าพระชายาแล้วแต่งนางเอกเข้ามาเองเสร็จแล้วอ๋องฉีก็รีบวิ่งไปเขียนหนังสือหย่าเลยเพราะว่าเหยาวังซูมาแบบสภาพผีบ้าบุกจะมาหากรีดว่าคิดถึงสามีพอเขียนหนังสือหย่าจบปุ๊บก็ให้บ่าวรีบไล่เหยาวังซูออกไปพ้นเหยาวังซูแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองแล้วรีบจากไปอย่างไวจนอ๋องฉีก็รู้สึกได้แล้วว่ามันแปลกเหยาวังซูวิ่งมาคำนับพระเอกนางเอกที่รออยู่พระเอกเห็นบ่าวอ๋องฉีวิ่งตามมาก็จัดการล็อกประตูก่อนเลยนางเอกขอรับหนังสือหย่าไปเก็บตามข้อตกลงบอกเหยาวังซูว่าไปเจอกันที่บ้านสกุลเหยาแล้วนางจะเข้าใจเองเหยาวังซูก็ยอมยื่นให้แล้วทั้ง3ก็ตรงไปบ้านสกุลเหยา2 พ่อลูกพอเจอหน้ากันก็กอดกันด้วยความดีใจเหยาวังซูเล่าว่าได้2 คนนี้ช่วยไว้แต่นางเอกเป็นฝ่ายรับคำขอแต่งงานอ๋องฉีแทนเดี๋ยวพระเอกนางเอกต้องเป็นฝ่ายเดือดร้อนแน่ใต้เท้าเหยาถึงจะดีใจแต่ก็ถามเลยว่าทั้ง2 คนทำไปเพื่อดีการเหมี่ยวกุ้ยเฟยใช่ไหมนางเอกมองหน้าพระเอกแล้วพูดว่าให้ลองเอาใจเขามาใส่ใจเราดูเหมี่ยวกุ้ยเฟยก็มีครอบครัวเช่นกันเพียงแค่โลกนี้สตรีไม่มีใครคิดจะปกป้องเหมือนบุรุษก็เท่านั้นใต้เท้าเหยาฟังแล้วคำนับขอบคุณบอกว่าละอายใจแล้วที่ก่อนหน้านี้ตัวเองไม่กล้าแตกหักกับอ๋องฉีเพื่อลูกสาวแต่วันข้างหน้าถ้าอ๋องฉีทำให้ทั้งคู่ลำบากจะยอมบุกน้ำลุยไฟแน่ส่วนเรื่องเหมี่ยวกุ้ยเฟยใต้เท้าเหยาก็จะยอมเลิกราชั่วคราวแต่ถ้าในอนาคตเหมี่ยวกุ้ยเฟยยังหวังอำนาจอีกก็จะไม่ยอมเลิกราแน่ 2-3 วันผ่านไปพระเอกมาบอกนางเอกว่าเรื่องเหมี่ยวกุ้ยเฟยเงียบไปแล้วและพระเอกก็ให้ขันทีส่งข่าวให้เหมี่ยวกุ้ยเฟยว่านางเอกลงแรงอยู่เบื้องหลังเรียบร้อยส่วนเทียบเชิญอ๋องฉีไม่ต้องไปสนบอกเหมือนเดิมว่านางเอกป่วยก็พอแล้วถ้าเหมี่ยวกุ้ยเฟยเป็นแบ็คให้เมื่อไหร่อ๋องฉีก็ทำอะไรนางเอกไม่ได้ด้านอ๋องฉีก็เดือดจัดว่าพระเอกนางเอกรวมหัวกันมาหลอกตัวเองก็เลยคว้ากระบี่บุกมาถึงบ้านจ้ามาถึงก็ชี้หน้าพระเอกบอกให้หย่ากับนางเอกเดี๋ยวนี้พระเอกยิ้มนิ่งๆบอกว่าเรา2 คนทะเลาะกันเสร็จแล้วก็ดีกันแล้วไงไม่เขียนหนังสือหย่ามีอะไรไหมนางเอกก็เดินมาขยี้ว่าคนอะไรมาบีบให้คนอื่นเขาหย่ากันแล้วพระเอกก็ชิงกระบี่มาชี้หน้าอ๋องฉีแทนจนอ๋องฉีด่าว่าวันนี้แหละจะเป็นวันตายของทั้งคู่พระเอกจับมือนางเอกแน่นแล้วถามอ๋องฉีว่าจะไม่เกรงใจกฎหมายกันเลยงี้แต่ก่อนที่จะโดนรุมเฟิงกงก็เข้ามาถ่ายทอดคำสั่งเหมี่ยวกุ้ยเฟยเรียกตัวนางเอกไปพบบัดเดี๋ยวนี้นางเอกนะหันไปมองพระเอกแล้วก็แอบยิ้มสมใจเลยทุกคน
นางเอกปักปิ่นดำที่ไฉจิ้งทำให้เข้าวังจนพระเอกยังทักนางเอกหันมายิ้มบอกว่าปิ่นนี้ปกป้องนางจากอันตรายเสมอก่อนเดินเข้าไปก็บอกว่าหวังว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับมาพระเอกมองตามด้วยแววตาเป็นห่วงพอนางเอกเข้ามาในตำหนักเหมี่ยวกุ้ยเฟยก็ให้นางกำนันออกไปหมดแล้วหยิบผ้าขาวให้นางเอกดูว่านางเตรียมตัวตายไว้นานแล้วที่นางเอกช่วยชีวิตไว้คิดละสิว่าจะให้นางชื่นชมตกรางวัลแต่นางเอกกลับบอกว่าสตรีอย่างเราล้วนลำบากกันทั้งนั้นเล่านิทานเป็นในว่านางเข้าใจว่าเหมี่ยวกุ้ยเฟยแค่อยากหาทางรอดให้ตัวเองในวันที่ฮ่องเต้ไม่อยู่ถึงได้รับรัชทายาทมาดูแลเหมี่ยวกุ้ยเฟยตวาดเสียงดังแต่นางเอกไม่กลัวบอกให้เหมี่ยวกุ้ยเฟยสั่งให้พระเอกตรวจสอบเรื่องที่มีคนขัดลอกคำสอนอดีตของเฮาเผยแพร่ได้นะถึงใต้เท้าเหย่าจะวางมือฮ่องเต้ก็ไม่ว่าแต่ก็ดีกว่าปล่อยไปง่ายๆให้คนอื่นกล้าก่อเรื่องบ่อนทำลายนางอีกเหมี่ยวกุ้ยเฟยอดไม่ได้ถามว่านางเอกทำขนาดนี้ต้องการอะไรกันแน่นางเอกคำนับบอกอยากให้ช่วยสั่งให้พ่อนางเขียนตำราให้เสร็จใน10 วันไม่งั้นจะยกเลิกทหารคุ้มกันแต่ไม่ยอมบอกเรื่องภายในมากไปกว่านี้เหมี่ยวกุ้ยเฟยไม่ยอมจนกว่านางเอกจะพูดเพราะนางก็ต้องเสี่ยงไปขอร้องเต้นางเอกกลับลุกขึ้นมาเอาปิ่นจี้เหมี่ยวกุ้ยเฟยเลยเหมี่ยวกุ้ยเฟยก็ใจเด็ดมากไม่หลบไม่กลัวใดๆส่วนพระเอกที่อยู่หน้าวังคิดไปคิดมาก็เดาได้แล้วว่านางเอกตั้งใจจะทำอะไรแต่ก็ฝ่าเข้าวังหลังไปไม่ได้นางเอกตาแดงบอกเหมี่ยวกุ้ยเฟยว่าถ้าจะไม่รับปากนางก็ตะโกนเรียกคนมาเลยอย่าลืมช่วยเล่นละครให้ดีๆหน่อยจนเหมี่ยวกุ้ยเฟยเข้าใจแล้วว่านางเอกเล็งเป้าไปที่จวงซื่ออย่างจริงๆคือถ้านางเอกลงมือกับเหมี่ยวกุ้ยเฟยพ่อนางก็ไม่มีทางรอดแน่เหมี่ยวกุ้ยเฟยก็เลยรีบถามถึงแม่ขึ้นมานางเอกน้ำตาคลอบอกแม่โดนแทงหลายแผลจนเหมี่ยวกุ้ยเฟยสุดลงร้องไห้นางคิดมาตลอดว่าแม่นางเอกหนีจากกรงขังไปใช้ชีวิตแต่แม่นางเอกกลับตายไปแล้วเล่าว่านางไม่รู้เลยว่าการแข่งม้าคราวนั้นเบื้องหลังคือการคัดเลือกสนมเข้าวังวันนั้นเหมี่ยวกุ้ยเฟยพยายามทำทุกอย่างแค่อยากให้แม่นางเอกมองนางด้วยความชื่นชมกลอนที่แม่เคยแต่งเหมี่ยวกุ้ยเฟยก็ยังท่องได้นางแค่อยากเป็นคนเก่งเหมือนแม่นางเอกเท่านั้นแล้วก็ยังโทษว่านางเอกดูแลแม่นางได้ไม่ดีแล้วก็เช็ดน้ำตาจับมือนางเอกว่าปิ่นนี้ไม่ใช่ของที่สมควรจะชี้มาที่นางโอ้ยในที่สุดเหมี่ยวกุ้ยเฟยก็ยอมช่วยนางเอกเดินออกมาหาพระเอกที่หน้าประตูวังด้วยสายตาสมใจมากน่ากลัวสุดแต่พอทั้งสองคนอยู่ด้วยกันพระเอกก็หันไปบีบคอนางเอกนางเอกยิ้มเหี้ยมถามว่ารสชาติการโดนหลอกเป็นยังไงรู้ซึ้งแล้วไหมพระเอกที่เดาทางนางเอกได้แล้วก็ขึ้นสุดๆว่าการทำแบบนี้ถ้าพลาดคือตายไปด้วยกันทั้งหมดแต่นางเอกก็บอกทีตอนพระเอกขอนางแต่งงานก็ไม่เคยเปิดเผยว่าตัวเองเป็นลูกบุญธรรมเผยกงเช่นกันนางเคยเป็นเบี้ยพระเอกมาตลอดพอเปลี่ยนสถานะกันบ้างหรือว่าพระเอกจะรับไม่ไหวพระเอกได้แต่บอกว่านางเอกบ้าไปแล้วแต่นางเอกก็บอกนางทำสำเร็จนี่แล้วก็ไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายด้วยแล้วยังบอกว่าอีก10 วันพระเอกก็หมดงานปกป้องจวงซื่ออย่างแล้วจากนั้นฐานะของพระเอกก็จะไม่มีใครรู้แต่พระเอกแทบจะผลักนางเอกตกจากกำแพงสูงบอกว่าก็ยังมีนางเอกอีกคนที่รู้ความลับนี้นางเอกหัวเราะเยาะว่าหรือจะเก็บนางไปอีกคนดีไหมแต่พระเอกทำไม่ลงค่ะนางเอกเตือนให้พระเอกมีสติตอนนี้นางคือพันธมิตรของพระเอกที่เก่งที่สุดแล้วถ้าฉลาดก็มาช่วยนางซะดีๆจนพระเอกได้แต่ถามว่าแล้วจะให้ตัวเองทำอะไรอีกนางเอกบอกว่าเหมี่ยวกุ้ยเฟยให้พระเอกไปสืบเรื่องใครเผยแพร่คำสอนพระเอกจะได้ใช้โอกาสนี้ไปหาหลักฐานที่ลุงวีเหวินทิ้งไว้ที่สำนักตรวจการเพื่อจะมีประโยชน์ใช้กำจัดจวงซื่ออย่างได้พระเอกเตือนว่าทำแบบนี้วันหน้านางก็จะโดนอำนาจกักขังให้ดูแลตัวเองให้ดีเหอะโอ๊ยหัวจะปวด2 คนนี้จะรักกันได้กี่โมงใต้เท้าเหยียนเรียกพระเอกมาบอกเรื่องคดีเผยแพร่คำสอนว่าฮ่องเต้บอกว่าให้ทำเป็นสืบไปงั้นไม่ต้องเอาจริงแล้วก็มีป้ายตัวแทนฮ่องเต้มาให้ด้วยบอกว่าพระเอกสามารถเข้าออกได้ทุกพื้นที่พระเอกรับไปปุ๊บก็มุ่งไปที่สำนักตรวจการก่อนเลยจ้าอ๋องฉีได้รับจดหมายจากเหมี่ยวกุ้ยเฟยให้ปล่อยนางเอกกับพระเอกไปก็โมโหขยำจดหมายทิ้งเรียกบ่าวมาบอกให้ไปเชิญแม่สื่อมาเดี๋ยวนี้บ่าวนี่ตัวสั่นลงคุกเข่าบอกว่าไม่มีใครกล้าแต่งเข้ามาที่นี่จนอ๋องฉีปรี๊ดหนักมากบอกว่าจะไม่ยอมเป็นตัวตลกที่โดนหลอกลวงเอาเมียไปเด็ดขาดแม่เล็กโจมากระซิบเล่าเรื่องที่นางเอกทำกับอ๋องฉีเพื่อช่วยเหย่าว่างซูและได้รับเชิญเข้าวังไปเจอเหมี่ยวกุ้ยเฟยให้จวงซื่ออย่างฟังจวงซื่ออย่างยังคิดไม่ทันว่านางเอกทำอะไรก็มีขันทีมาสั่งให้ทำงานให้เสร็จใน10 วันจวงซื่ออย่างเงยหน้ามาก็เห็นนางเอกยิ้มเหี้ยมรอพบอยู่อีกคนนางเอกเข้ามาก็ไม่พูดเยอะบอกวันนี้มาเพื่อเตือนให้แม่เล็กกับหวี่ซานรีบจากไปซะจะได้ไม่สูญเสียกันทั้งหมดจวงซื่ออย่างมารินชาให้นางเอกแต่นางเอกปล่อยถ้วยชาตกแตกลงพื้นบอกอีก10 วันที่นี่ก็จะเป็นแบบชาถ้วยนี้แหละแล้วก็จะไปเลยจวงซื่ออย่างรีบวิ่งตามมาแงว่าขอโทษงนงี้งั้นให้นางเอกยกโทษให้บอกการที่แม่นางเอกจากไปตัวเองก็เสียใจไม่ต่างแต่จวงซื่ออย่างก็เจอมู่เฟิงขวางไว้พูดง่ายๆก็คือกักบริเวณไม่ให้ออกจากบ้านจนกว่าจะ
ขียนตำราแผนที่เสร็จในอีก10 วันนางเอกหันมาบอกว่าก็หาเหาใส่หัวเองอะเนาะแล้วยิ้มจากไปแบบคนชนะจงซื่อหยางไม่ยอมแพ้ง่ายๆเดินกลับมาบอกให้แม่เล็กโจส่งจดหมายไปจวนอ๋องฉีให้หน่อยพอกลับมาที่บ้านนางเอกก็ชักมีดมาดูสายตาโหดเหี้ยมแต่พออาจือเข้ามาก็รีบเก็บแล้วยิ้มอ่อนโยนให้บอกนางเคยทำผิดในอดีตและอาจทำเรื่องร้ายแรงถึงอาจือได้แล้วก็ไม่ยอมเรียกอาจือเป็นลูกอาจือร้องไห้แล้วที่นางเอกไม่ยอมเป็นแม่แต่ก็ไม่โวยวายให้นางเอกรำคาญพูดแค่ว่าเราสองคนไม่มีแม่เหมือนกันเลยคิดว่าเราจะสามารถอบกอดกันและกันได้โอ๊ยทำไมน้องถึงฉลาดน่ารักแบบนี้นางเอกก็ฟังจนน้ำตาคลอหันไปกอดอาจือแน่นบอกจากวันนี้ไปให้เรียกนางเป็นแม่เถอะจนอาจือยิ้มกว้างทั้งน้ำตาดีใจที่ในที่สุดนางก็มีแม่แล้วชวนนางเอกเล่นซ่อนหาเลยบอกว่านางยังมีของขวัญจะให้แม่พระเอกเชิญนางเอกมาพบเพราะมีหลายสกุลส่งเทียบเชิญมาเพียบบอกนางเอกให้เลือกว่าจะไปที่ไหนคือเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครอยากคบค้ากับพระเอกเลยแต่ตอนนี้เพราะเหมียวกุ้ยเฟยทำให้ฮูหยินทั้งหลายรีบอยากเอาอกเอาใจนางเอกกันหมดแต่อารองโคก็ยังคงไม่ค่อยจะพอใจเบ้ปากมองวนตลอดนางเอกไปตามนัดพวกฮูหยินตอนขากลับอยู่บนรถม้ายังได้เห็นว่าเหอหวนเซินสอบได้ตำแหน่งจองหวนเหอหวนเซินหันมาสบตานางเอกก็พยักหน้ายิ้มให้เงียบๆพอรถม้าไปต่อสู้หงปลอบนางเอกที่น่าเครียดว่าพวกเราทำเรื่องไม่ละอายใจก็พอนางเอกตอบแค่ว่าถึงยังไงนางก็ล่วงเกินคนไปมากแล้วแต่บุญแต่กรรมก็แล้วกันอ๋องฉีมาหาจวงซื่อหยางตามคำเชิญถึงบ้านด่านนางเอกไป1 กลุ่มแล้วถามว่ามีอะไรเรียกมาทำไมจวงซื่อหยางทำเป็นอ่อนน้อมบอกว่านางเอกเลอะเลือนไปเข้ากับเหมียวกุ้ยเฟยตอนนี้ก็ดูรุ่งเรืองอยู่แต่อาจโดนพวกขุนนางดึงลงมาได้ง่ายมากอยากให้อ๋องฉีช่วยนางเอกหน่อยอ๋องฉีด่ากลับทันทีว่าถึงตัวเองจะเคยชอบนางเอกแต่โดนนางเอกหลอกต่างหากเว้ยจวงซื่ออย่างเนียนเลยบอกตัวเองก็มีลูกสาวอยู่แค่2 คนเท่านั้นอ๋องฉีเลยปิ้งถึงอุ๋ยซันบอกว่าตัวเองจะฆ่านางเอกส่วนเหมียวกุ้ยเฟยก็จะไม่ปล่อยไว้ถ้าจวงซื่ออย่างอยากเกาะตัวเองก็คิดให้ได้แล้วกันพูดเป็นในแต่ก็คือให้ส่งอุ๋ยซันเข้าไปเป็นพระชายานั่นแหละแม่สมใจจวงซื่ออย่างละจ้าแม่เล็กโจตามเข้ามาดีอกดีใจเรื่องนี้จงซื่อหยางก็ทำเป็นหน้าเครียดบอกว่าอ๋องฉีชื่อเสียงไม่ดีแต่งเมียมากี่คนไม่ตายก็หนีไปแต่แม่เล็กโจอาสาจะไปดีลกับลูกให้เองพออุ๋ยซันรู้ก็ไล่แม่ออกจากห้องแต่แม่เล็กโจปลอบว่านางก็อายุเยอะแล้วหาคนแต่งด้วยยากแต่งกับอ๋องฉีเนี่ยถือว่าเอาชนะนางเอกได้เลยนะหรือว่าอยากแต่งกับคนอื่นเป็นแค่อนุไงอีกอย่างแต่งไปแล้วผัวเมียจะดีร้ายมันขึ้นกับฝีมือภรรยาว่าจะทำให้สามีรักได้หรือเปล่าพออุ๋ยซานเริ่มฟังแม่เล็กโจก็บอกว่านางเอกกำลังกดดันพ่อสุดๆที่เรามีทุกอย่างในวันนี้ก็เป็นเพราะพ่อนะให้อุ๋ยซานคิดดูให้ดีอุ๋ยซานเลยไปหาพ่อถามว่าอยากให้นางแต่งกับอ๋องฉีไหมจวงซื่ออย่างกระซิบหน้าเสียว่าไม่เลยชื่อเสียงนั้นมันไม่ดีอุ๋ยซานก็ไม่ได้รักทำท่าน่าสงสารว่าเหลือนางเป็นแค่ลูกสาวคนเดียวแล้วปัดน้ำตาว่าจะขัดขวางทุกทางไม่ยอมส่งนางออกไปจนในที่สุดอุ๋ยซันก็ตกลงแต่งพอจะได้ไม่ตกที่นั่งลำบากโถอุ๋ยซันเอ้ยคิดว่าพ่อรักนางทำเพื่อนางซะงั้นทุกคนในโจรนี้โดนไอ้นี่หลอกกันหมดตกค่ำอุ๋ยซันมาปล่อยม้าตัวโปรดไปทั้งน้ำตาบอกให้ม้าไปใช้ชีวิตอิสระแล้วก็เอาทุกอย่างเกี่ยวกับการขี่ม้าที่นางรักและสะสมมาตลอดมาเผาทิ้งอ๋องฉียกขบวนมารับตัวเจ้าสาวอย่างยิ่งใหญ่หวี่ซานใส่ชุดแดงแต่งออกไปด้วยสายตาว่างเปล่าจวงซื่อหยางกับแม่เล็กโจมายืนส่งด้วยสายตาเป็นห่วงเฮ้ยห่วงตัวเองละไม่ว่า2 คนเนี่ยอ๋องฉีเปิดผ้าคลุมหน้าหวี่ซานนัดเทรนมาดีเรียกตัวเองด้วยชื่อเมียเก่าเผยอิ่งเย่นางเอกรู้เรื่องก็เก็ตเลยว่าจวงซื่อหยางโผล่ไปหาอ๋องฉีให้ปกป้องนางเอกรีบไปถามว่าพระเอกรู้เรื่องไหมตอนนี้จวงซื่อหยางวางแผนอะไรกันแน่แต่พระเอกตอบอย่างเย็นชาว่าไม่รู้ไม่ว่างกำลังสืบคดีเผยแพร่คำสอนส่วนเรื่องลุงอีเวินก็ไม่มีความคืบหน้าเหมือนกันทั้งที่พระเอกค้นไปหมดทุกที่แล้วนางเอกถอนหายใจจะเดินหนีพระเอกก็เรียกไว้บอกว่าให้ทำหน้าที่เป็นแม่อาจือด้วยการรักและปกป้องนางด้วยแล้วพระเอกก็มาแอบดูตอนที่หวี่ซันกลับบ้านเดิมกับอ๋องฉีตอนกินข้าวแม่เล็กเห็นแล้วว่าลูกสาวต้องปรนนิบัติท่านอ๋องแต่หวี่ซันก็ใช้โอกาสนี้ฟ้องอ๋องฉีว่านางเอกแค้นที่บ้านก่อกวนทุกวันจนบ้านไร้ความสงบแล้วก็ยังมีเอี่ยวเรื่องที่น้องชายของนางต้องตายตอนนี้ก็ยังขังพ่อไว้ในบ้านพ่อทำเป็นคนดีจ้าบอกว่าไม่เป็นไรแต่อ๋องฉีตาร้ายบอกได้เลยเดี๋ยวจัดให้พระเอกมาหานางเอกแต่ซูหงบอกว่านางเอกออกไปหาเหมียวกุ้ยเฟยก่อนพระเอกจะไปซูหงตัดสินใจยื่นหนังสือหย่าให้พระเอกดูบอกว่านางเอกเตรียมหนังสือหย่าไว้ตั้งแต่วันแต่งงานให้นางเก็บไว้เพราะนางเอกรู้ดีว่านางกำลังเสี่ยงครั้งใหญ่นางไม่อยากให้สกุลฟู่ทั้งบ้านต้องเดือดร้อนไปด้วยซูหงทนดูพระเอกนางเอกทะเลาะกันไม่ไหวแล้วนางเอกแค่เคืองที่โดนพระเอกหลอกก็เลยอยากจะเอาคืนบ้างแต่ไม่เคยคิดร้ายอาจือกับแม่พระเอกหรือคนอื่นๆเลยนางอยากจะเห็นพระเอกนางเอกร่วมมือร่วมใจกันนะพระเอกก็เลยรีบขี่ม้าตามนางเอกไปจนทันพอเจอหน้ากันนางเอกก็งงถามว่ามีอะไรไหมนางเข้าวังเพราะใกล้ครบกำหนด10 วันแล้วนางต้องไปวางแผนกับเหมียวกุ้ยเฟยต่อ
พระเอกรีบบอกว่าตัวเองส่งมู่เฟิงไปสืบได้ยินว่าอ๋องฉีช่วยจวงซื่ออย่างจริงแต่ไม่รู้ว่าอ๋องฉีทำอะไรลงไปแล้วจู่ๆพระเอกนางเอกก็ได้ยินเด็กๆร้องเพลงเด็กที่มีความหมายเป็นในว่าเหมียวกุ้ยเฟยอยากเป็นฮ่องเต้คิดชิงบัลลังก์ขึ้นเป็นอู่เจอเทียนหรือว่าบูเช็คเทียนคนต่อไปโอ้โหมูเฟิงรีบมารายงานว่าคนจากหอดูดาวหลวงเพิ่งเข้าเฝ้าเต้เป็นการลับเมื่อคืนนี้สงสัยเหมียวกุ้ยเฟยจะลำบากเหมียวกุ้ยเฟยเองก็ได้ข่าวจากขันทีแล้วเช่นกันนางเอกก็น่าเครียดหนักมากส่วนพระเอกนางเอกปรึกษากันว่าเรื่องนี้จวงซื่อหยางต้องช่วยลงมือลับหลังแน่นางเอกบอกว่านางจะเข้าวังไปหาเหมียวกุ้ยเฟยไปช่วยชีวิตพระเอกก็ไปเป็นเพื่อนแต่ว่าทั้งคู่ได้แต่รออยู่หน้าวังแล้วพระเอกนางเอกก็เห็นพ่อแม่เหมียวกุ้ยเฟยก็โดนเรียกตัวเข้าวังมาทั้งน้ำตานางเอกเลยเนียนๆตามเข้าไปด้วยอีกคนฮองเต้ค่ะไม่ยอมเสี่ยงกับการโดนแย่งบัลลังก์เลยจัดการออกราชองค์การว่าเหมียวกุ้ยเฟยสมคบกับเผยกงกงลงโทษให้นางจบชีวิตตัวเองซะนางเอกเข้ามาถึงก็ช่วยเหมียวกุ้ยเฟยไม่ทันแล้วที่จริงในใจเหมียวกุ้ยเฟยไม่โทษนางเอกเลยนางรู้ดีว่าชีวิตในวังหลังสักวันก็ต้องจบลงแบบนี้นางเอกกลับห้องมาคว้ามีดจะเอาไปบุกพระเอกมาขวางเอาหนังสือหย่านางเอกมาเผาทิ้งต่อหน้าบอกว่านางเอกแต่งกับตัวเองแล้วก็คือครอบครัวอีกคนดังนั้นจะไม่ยอมปล่อยให้นางเอกไปทำเรื่องโง่ๆเด็ดขาดแต่นางเอกเลือดเข้าตาบอกให้พระเอกหลบไปจนเผลอแทงพระเอกไป1 ดอกนางเอกน่าเสียแต่ยังบอกว่าที่นางแพ้ตานี้เพราะนางผิดเองลืมไปว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านางจะไปเก็บจวงซื่ออย่างซะให้จบๆไปพูดไปก็ร้องไห้ไปด้วยแต่พระเอกสบตาขึ้นเสียงว่านางเอกควรดีใจที่นางยังรอดอยู่นะแล้วพระเอกก็สุดลงกระอักเลือดนางเอกได้ยินเสียงคนหลบอยู่ก็ถือมีดเดินไปดูปรากฏว่าเป็นอาจือที่มาซ่อนตัวเพื่อเล่นซ่อนหากับนางเอกอาจือร้องไห้ขอร้องนางเอกว่าอย่าฆ่านางได้ไหมพระเอกรีบเข้ามาปลอบนางเอกก็เดินหนีแต่อาจือวิ่งตามนางเอกไปกอดขาขอร้องว่าอย่าไปแต่นางเอกทำเสียงเย็นชาบอกนางไม่ได้เลี้ยงดูอาจือมาซะหน่อยอย่ามาเรียกนางเป็นแม่นางจำเป็นต้องไปล้างแค้นแต่อาจือยังคงร้องไห้ไม่หยุดบอกนางก็แค่ต้องการแม่เหมือนกันเอาไว้นางโตแล้วนางจะช่วยนางเอกล้างแค้นให้เองนางเอกถึงกับอึ้งว่าอาจือก็ไม่ต่างจากนางตอนที่นางกลับเข้าบ้านมาใหม่ๆแล้วถามหาความรักจากแม่อาจือพูดต่อว่าวันแรกที่นางเอกเข้าเมืองหลวงมาก็ได้เจอกันนับตั้งแต่วันนั้นอาจือก็เหมือนได้เจอแม่แล้วถึงนางเอกไม่ได้เลี้ยงนางมาแต่ว่าอาจือกับนางเอกยังมีวันเวลาข้างหน้าอยู่อีกเยอะอาจือกอดนางเอกไม่หยุดบอกเรา2 คนคือเด็กไม่มีแม่มาอยู่ด้วยกันนะแล้วก็ถอดสร้อยให้ว่านี่คือของขวัญที่นางอยากจะให้นางเอกซึ่งสร้อยเนี้ยนางได้มาจากแม่นางเอกอีกทีนึงบนสร้อยสลักชื่อนางเอกไว้ด้วยนางเอกปล่อยมีดรับมาดูด้านหลังแม่นางเอกสลักไว้ว่าไร้กังวลชั่วชีวิตซึ่งสร้อยเนี้ยนะเป็นสร้อยสำหรับเด็กเพื่อให้ความปลอดภัยให้อายุยืนคราวนี้นางเอกร้องไห้หนักมากก้มลงกอดอาจือแน่นเหมือนที่แม่เคยกอดนางโอ้ยฉันร้องไห้ตามเลยอะอาจือแสดงดีมากเลยอะลูกหนูเล่นเก่งมากๆคืนนั้นนางเอกนั่งจ้องโคมไฟมู่เฟิงก็เข้ามาขอโทษนางเอกเรื่องที่โรงหมอบอกว่าตัวเองเห็นนางเอกมาก็เลยชงเข้มแต่พระเอกไม่เห็นนางเอกจริงๆและคำพูดที่พระเอกพูดมาก็เป็นคำพูดจากใจบอกว่าพระเอกทำเพื่อนางเอกมาตลอดที่นางเอกพาศพท่านอ่องเข้าเมืองไปช่วยครอบครัวได้ก็เพราะหลังจากนางเอกสลบไปพระเอกก็อุ้มนางเอกมานั่งเฝ้าแล้วตัดสินใจเปลี่ยนแผ่นทั้งกระดานเพื่อนางเอกส่วนจวงซื่ออย่างที่พูดนั่นนะเชื่อถือไม่ได้หรอกสาบานว่าพระเอกจะโหดเหี้ยมแค่ไหนก็จริงใจกับนางเอกจริงๆจนนางเอกยอมรับว่าที่นางหลอกใช้มาตลอดก็คือความจริงใจของพระเอกเช่นกันแล้วนางเอกก็มาช่วยพระเอกทายาที่นางเอกเอามีดปักอกรักกันแบบใดเอาแต่แทงมีดใส่กันไม่หยุดโอ้ยนางเอกบอกพระเอกว่านางจะไม่ปล่อยจวงซื่ออย่างไปแน่แล้วตอนนี้ก็ยังมีหนี้เลือดของเหมียวกุ้ยเฟยมาเพิ่มพระเอกหันมาบอกว่าถึงจะแค้นยังไงนางเอกก็ไม่ควรบุกไปลอบสังหารทวงสัญญาว่านางเอกตกลงจะช่วยพระเอกปกป้องครอบครัวไว้นางเอกถามว่าแล้วทำไมต้องยึดติดกับนางขนาดนี้ในเมื่อพระเอกก็ทำเองได้แต่พระเอกไม่ยอมพูดบอกนี่คือสัญญาระหว่างเราแหมพูดคำว่ารักมันจะตายไหมล่ะพ่อนางเอกตกลงบอกว่าที่ผ่านมาเราต่างคนต่างหลอกใช้แต่หลังจากนี้ไปมันจะเป็นความจริงใจพระเอกถามกลับว่าบ้านสำหรับนางเอกคืออะไรกันแน่นางเอกก็บอกว่าบ้านคือที่ที่มีคนมีความผูกพันทางสายเลือดไงเหมือนพระเอกกับบ้านหลังนี้พระเอกเลยบอกว่าตัวเองเป็นเด็กกำพร้าที่บ้านหลังนี้รับมาเลี้ยงแต่พ่อแม่กับอารองโคมอบความรักให้มากมายจนที่นี่กลายเป็นบ้านดังนั้นที่นี่ก็สามารถเป็นบ้านให้นางเอกได้เช่นกันอ้อยฉันจะถือว่าเขาบอกรักกันแล้วนะทุกคนพระเอกยิ้มอ่อนโยนมากแต่พอดีแม่มาดูพระเอกซะก่อนถามว่าได้ยินเรื่องเหมียวกุ้ยเฟยหรือยังด้วยความเป็นห่วงทั้งคู่พระเอกนางเอกผลัดกันปลอบว่าไม่มีอะไรจนแม่วางใจนางเอกออกไปส่งแม่พระเอกกลับมาก็เห็นพระเอกยืนรออยู่นางเอกสะท้อนใจว่าเหมียวกุ้ยเฟยสูงสักแค่ไหนก็ต้องตายไปแบบนี้
พระเอกเปลี่ยนมาบอกว่าเรื่องหลักฐานของลุงหวีเหวินที่เราตามหากันอยู่มู่เหยียนเหมือนจะเจออะไรบางอย่างพรุ่งนี้พระเอกจะไปดูแล้วกลับมาบอกวันต่อมาพ่อนางเอกเขียนตำราเสร็จแล้วเต้โปรโมทให้2 คันเพื่อนร่วมงานมาอวยพรกันใหญ่แต่พ่อทำเป็นถ่อมตัวเหมือนเคยค้าสายตาพ่อนี่คือพอไม่มีใครเห็นเนี่ยร้ายมากๆอ๋องฉีเซ็งที่พระเอกนางเอกไม่เป็นไรเลยหวีซานยกชามาให้บอกนางมีแผนก็เจออ๋องฉีตบว่าเป็นแค่ชะนีไม่ต้องมายุ่งถ้าเป็นย่เมียเก่าไม่มีทางทำตัวแบบนี้หวีซานแค้นจัดแต่ก็ทำท่าเชื่อฟังขอโทษแล้วก็เชิญท่านอ๋องกลับบ้านนางไปงานวันเกิดท่านย่าด้วยกันอ๋องฉีไม่ไปบอกยอมให้นางไปได้แต่กำหนดเวลาไว้แค่2 ชั่วยามส่วนมู่เหยียนมาบอกพระเอกว่าหลักฐานของลุงหวีเหวินเราหาไม่เจอเพราะมันถูกซ่อนไว้ที่ห้องชันสูตรศพโอ้โหลุงพระเอกไปเอาด้วยตัวเองไปเจอนักชันสูตรซุนที่เป็นเพื่อนสนิทกับลุงพระเอกฟันกุญแจทิ้งทันทีแล้วเปิดอ่านเอกสารลายมือลุงหวีเหวินพระเอกยังบอกนักชันสูตรซุนว่าลุงตายไปแล้วเอกสารพวกนี้กับของที่ลุงฝากไว้อีกชิ้นอาจช่วยล้างมลทินให้ลุงได้พระเอกส่งคนไปตามนางเอกมาส่วนตัวเองก็เปิดโหลที่ปิดผนึกในนั้นมีโครงกระดูกอยู่ไว้พระเอกกับนักชันสูตรซุนช่วยกันจัดเรียงพอนางเอกมาพระเอกก็ให้ดูว่านี่คือกระดูกของปู่นางแต่ห้ามนางเอกแตะต้องเพราะอาจจะมีพิษโอ้ยลุกขึ้นปรบมือให้ลุงหวีเหวินเลยเหอะเก่งโคตรในอดีตตอนจวงซื่อหยางลงมือกับปู่ทัญญาเองก็มาเห็นเข้าแต่ทัญญารักตัวกลัวตายกลัวโดนลูกชายเก็บเป็นคนต่อไปรีบยกให้จวงซื่อหยางเป็นคนดูแลสกุลบอกว่าจะเชื่อฟังลูกชายทุกอย่างอ๋อนี่เองสินะที่ทำให้ทัญญาปิดหูปิดตามาตลอดกลัวตายนี่เองพระเอกยื่นเอกสารการสืบสวนการตายท่านปู่ของลุงหวีเหวินให้นางเอกดูและยังมีบันทึกว่าแม่นางเอกเคยไปอย่างเชิงทัญญาพบว่าทัญญาน่าจะรู้แต่ว่าปิดปากสนิทมากนางเอกสีหน้าเด็ดเดี่ยวบอกพระเอกว่างั้นนางจะไปจัดการทัญญาในงานวันเกิดญาติที่จะถึงเองเพราะนางรู้จุดอ่อนทัญญาดีพอถึงวันเกิดทัญญาแม่เล็กโจนั่งเล่นไพ่นกกระจอกกับหวีซานและฮูหยินอีก2 ท่านแม่เล็กหน้าบานมากที่ได้ตำแหน่งฮูหยินใหญ่ลูกสาวก็เป็นพระชายาอ๋องฉีแต่พอนางแตะมือหวีซานก็ชักมือกลับ2 แม่ลูกตึงกันอยู่ลึกๆแต่พอนางเอกมาก็ร่วมมือกันกดหัวนางเอกหวีซานเหน็บว่านางเอกชอบกินของเหลือแต่นางเอกเหน็บกลับแรงกว่าว่าก็ดีกว่าหวีซานที่กินอาหารในจานเป็นคนที่4ที่5แล้วยังจะเชิดหน้าชูตาอยู่ได้จนหวีซานปรี๊ดบีบคอนางเอกหาว่ามินเกียรติอ๋องฉีแม่เล็กโจรีบเข้ามาห้ามหวีซานให้นางระวังกิริยาจนแม่ลูกเกือบจะตีกันนางเอกเลยถามว่าหวีซานโดนบังคับให้แต่งหรือเปล่าว่างๆก็ไปหาเหย่าว่างซูหน่อยไหมแต่หวีซานหูตามืดบอดด่าว่านางเอกแอปเป็นคนดีนางเอกก็เป็นสตรีสูงศักดิ์แบบนางเอกได้เช่นกันนางเอกยิ้มว่าคำเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กับตำแหน่งจ้าแต่ใช้กับคนที่กล้าหาญเพื่อตัวเองเหมือนเหย่าว่างซูตั้งหากเหย่าว่างซูเอาชีวิตเขาแลกเพื่อหนีออกมาจากที่นั่นส่วนหวีซานไม่ได้สักนิ้วของคำว่าสตรีสูงศักดิ์หรอกหวีซานจะบังคับให้นางเอกดื่มชาจากแก้วของคนอื่นให้ได้แต่พระเอกเอากระบี่มาปัดทิ้งแล้วจูงมือนางเอกออกไปเลยหวีซานมองตามแบบสุดจะแค้นนางเอกไปหาทัญญาพูดว่าปู่ไม่ได้ตายแบบปกติใช่ไหมหรือว่าย่าไม่อยากกำจัดโรคภัยความกลัวทั้งชีวิตนี้ทำเรื่องที่ถูกต้องสักครั้งทัญญาปฏิเสธแต่นางเอกเหนือมากบอกว่าอย่างนั้นก็ได้นะงั้นนางจะมาหาย่าทุกวันแน่นอนว่าจวงซื่อหยางต้องระแวงย่าแน่นอนแล้วนางเอกก็เอาชามเงินตะเกียบทองมากล่อมบอกนางเองก็ดูแลทัญญาไปได้ทั้งชีวิตทัญญาไม่ยอมบอกจะไปฟ้องลูกชายนางเอกก็เลยยิ้มโกหกว่านางมีจดหมายที่ท่านแม่เขียนเองว่าสงสัยทัญญาจะเป็นคนวางยาท่านปู่และแม่เคยมาลองอย่างเชิงดูถ้านางส่งจดหมายให้ทางการย่าคิดว่าพ่อจะช่วยย่าหรือว่าผลักเรือตามน้ำให้ย่าเป็นแพะรับบาปล่ะจนทัญญาอึ้งหนักนางเอกบอกว่านางแค่ต้องการให้คนผิดรับโทษบอกจะให้เวลาย่าคิดทั้งหมด3 วันไม่นานทัญญาก็ให้หมัวส่งกล่องใส่ขึ้นช่าย1 ต้นมาให้นางเอกบอกพระเอกว่านางเห็นในแปลงผักพ่อปลูกสิ่งนี้มาตลอดทั้งปีพระเอกเอะใจรีบปัดทิ้งแล้วพลิกมือดูนางเอกบอกนี่คือพืชมีพิษที่หน้าตาคล้ายกันต่างหากที่แท้ทัญญาจับได้เพราะว่ากระต่ายของหลานสาววิ่งมากินแล้วก็เดทคาที่ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนนู่นวันต่อมาพระเอกใส่เครื่องแบบซานต้าหลี่พาคนไปจับตัวจวงซื่อหยางถึงในครัวตอนกำลังทำกับข้าวอยู่แล้วก็เรียกหมอมาดูว่าอันไหนคือขึ้นช่ายพิษแม่เล็กโจเองก็แอบได้ยินทั้งหมดแล้วพระเอกพาตัวจวงซื่อหยางไปที่ศาลนักชันสูตรซุนพาโครงกระดูกเข้ามาต่อหน้าใต้เท้าเหยียนบอกว่านี่คือพ่อจวงซื่อหยางนางเอกกับซูหงเองก็แอบฟังอยู่ที่ข้างพระเอกมอบหลักฐานเอกสารเก่าของลุงหวีเหวินให้ใต้เท้าเหยียนมู่เฟิงก็เอาขึ้นช่ายพิษมาวางต่อหน้าพระเอกรายงานว่าพิษตรงกับโครงกระดูกของพ่อจวงซื่ออย่างจริงๆจวงซื่ออย่างยอมรับแต่โทษว่าโดนแม่เล็กโจบงการแม่เล็กโจเนี่ยนะกำลังเร่งพาเถาหมัวจะไปปรึกษากับหวีซานแต่เจอมู่เหยียนมาเชิญไปสั่นต้าหลีก่อนจ้านางเลยให้เถาหมัวไปบอกหวีซานด่วนแม่เล็กโจคืองงมากมาถึงก็เจอผัวโบยความผิดให้จวงซื่อหยางยั้งจะให้ตามนักพรตต้วนที่อยู่ในคุกมาไต่ถามอีกคนนักพรตต้วนมาถึงก็สารภาพว่าแม่เล็กโจ
ให้ตัวเองใส่ร้ายนางเอกว่าเป็นผีเท้าแดงแล้วก็ยังสงสัยว่าแม่เล็กโจเป็นคนวางยาท่านปู่แหมไอ้นี่มันเปลี่ยนสีไวยิ่งกว่าจิ้งจกจังหวะนี้หวี่ซานก็มาถึงที่นี่แล้วทุกคนคำนับหวี่ซานกันหมดเพราะนางมีฐานะเป็นพระชายาอ๋องหวี่ซานมาถึงก็ให้พ่อกับแม่ลุกแม่เล็กโจรีบพูดเลยว่าตอนนั้นหวี่ซานโตพอรู้เรื่องเป็นพยานให้แม่ได้ใช่ไหมส่วนพ่อนางเอกเหงื่อออกเต็มหน้าไปหมดพ่อแม่โทษกันไปมาไม่หยุดจวงซื่อหยางเห็นจวนตัวก็แอบรับผิดเหมือนจะรับแทนนางซะอย่างนั้นหวี่ซานก้าวมาบอกว่านางเห็นกระตาว่าแม่นางเป็นคนปลุกขึ้นชายพิษและเป็นคนวางยาซูหงเห็นนางเอกหน้าเสียก็ถามว่าแผนล่มแล้วจะทำยังไงดีแต่นางเอกยิ้มเฮี้ยมว่าไม่หรอกนี่เรียกว่าประสบความสำเร็จต่างหากแล้วก็ไปเลยแม่เล็กโจสุดน้ำตาร่วงหวี่ซันก็ร้องไห้บอกว่าแม่สอนให้นางหน้ามืดตามัวกลายเป็นแบบทุกวันนี้ไงเล่าโอ้โหแกแค้นแม่โดยวิธีนี้ไปเลยส่วนจวงซื่อหยางก็การละครทำเป็นจะปกป้องเมียบอกให้หวี่ซันหยุดพูดแม่เล็กโจเลยยอมรับผิดบอกยอมรับก็แล้วกันในเมื่อลูกสาวนางก็พูดถึงขนาดนี้แล้วพระเอกกลับบอกว่าตอนนั้นหวี่ซันยังเด็กคำพูดเชื่อถือไม่ได้สองผัวเมียนี่ก็โทษกันไปมาขอเวลาหาหลักฐานเพิ่มก่อนซึ่งใต้เท้าเหยียนก็ตกลงคือสมัยเด็กแม่เล็กโจสอนนางมาตลอดว่าเราแม่ลูกได้แต่พักพิงพึ่งพิงพ่อเท่านั้นพ่อคือท้องฟ้าของเราต้องคอยเอาใจพ่อเพื่อให้ได้ในสิ่งที่เราแม่ลูกต้องการดังนั้นหวี่ซันก็เลยยึดถือว่าต้องเชื่อฟังพ่อเท่านั้นพอพวกพระเอกจากไปแม่เล็กถามเลยว่าหรือทุกอย่างมันจะสายเกินแก้หวี่ซันก็ยังไม่เหลือบแลแม่แม้แต่น้อยแต่ประคองพ่อให้ลุกขึ้นแล้วจากไปเป็นไงล่ะพีคมากพอสองผัวเมียสกุลจวงกลับบ้านไปจวงซื่อหยางก็จะขายนางทิ้งให้หอนางโลมแม่เล็กโจเลยคว้าปิ่นจากบนหัวมากรีดหน้าตัวเองทันทีแบบตาไม่กระพริบโอ้โหฉากทำดีเกินนางน้ำตาคลอหัวเราะถามว่าจะขายนางไปไหนได้ออกไปนางก็ตายสินางไม่ยอมไปหรอกต่อให้ตายก็จะตายเป็นผีสกุลจวงซื่อหยางเดินมาริบปิ่นแล้วให้คนลากไปซะแล้วก็สั่งแม่เราที่มาว่าให้ส่งนางไปที่ดีๆหน่อยคนที่ซื้อแม่เล็กโจต่อจากแม่เล้าพานางไปขุดหลุมจะฝังทั้งเป็นอย่างโหดแต่พระเอกนางเอกเป็นคนมาเซฟนางจ้าแม่ช็อตที่นางเงยหน้ามาเจอพระเอกนางเอกเนี่ยนะยังก็ยมมาบานมาทวงหนี้นางเอกพูดเสียงอ่อนว่ากะแล้วว่าแม่เล็กโจต้องโดนแบบนี้ก็เลยแอบส่งคนคอยจับตาดูอยู่ตลอดแม่เล็กโจร้องไห้ไม่หยุดบอกไม่คิดเลยว่านางเอกจะเป็นคนมาช่วยนางไว้แล้วนางเอกก็พานางไปที่หลุมศพแม่บอกว่าทุกคนจากไปหมดแล้วไม่อย่างนั้นนางจะย้อนกลับไปที่บ้านหลังนั้นทำไมแม่เล็กโจรู้เลยว่าเป็นฝีมือสามีตัวดีนางเอกขยี้ว่าลูกคนโตของแม่เล็กโจอดีตภรรยาพระเอกก็ตายเพราะจวงซื่ออย่างเช่นกันทำเอาแม่เล็กโจสุดลงด้วยความแค้นนางเอกยังพูดต่อว่าหวี่ฉือตายเพราะอุบัติเหตุนางไม่ได้ทำจริงๆแต่นางก็รู้สึกผิดมากแม่เล็กโจลุกมาถามว่านางเอกอยู่เบื้องหลังคดีขึ้นใช่ผิดใช่ไหมนางเอกรับว่าใช่นางก็พอเดาได้เหมือนกันว่าแม่เล็กโจจะต้องกลายเป็นแพะรับบาปแม่นางกับลุงหวี่เหวินเองก็รู้เรื่องแต่ตั้งใจจะปล่อยไปธัญญาก็รู้เรื่องนี้เช่นกันจนแม่เล็กโจหาว่านางเอกอยากให้นางไปรับใช้ละสิท่านางเอกบอกว่านางอยากช่วยแต่แน่นอนว่าต้องการข้อมูลจากแม่เล็กโจมาแลกเปลี่ยนธัญญายังร่วมมือกับนางแล้วหรือว่าแม่เล็กโจจะยังดื้อด้านต่อไปตลอดชีวิตนางโดนจวงซื่ออย่างหลอกใช้มาตลอดแม่เล็กโจน้ำตาคลอบอกนางพยายามทั้งหมดแต่ก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งในมือจวงซื่อหยางนางทำเพื่อลูกๆแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ว่างเปล่าไม่ต่างกับกล่องของขวัญที่แม่นางเอกเคยให้นางจริงๆนางเอกบอกว่าความสูงสักคือการที่มีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตั้งหากไม่ใช่ฐานะอำนาจอะไรทั้งนั้นบอกนางเอกก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้นางเคยเกลียดแม่เล็กโจจริงแต่นางเลือกปล่อยวางเข้าอกเข้าใจยื่นมือถามว่าเรามาร่วมมือกันกำจัดคนชั่วเอาไหมแม่เล็กโจยอมจับมือนางเอกแล้วจ้านางเอกพูดต่อเลยว่าธัญญาบอกว่าหลักฐานที่แท้จริงอยู่กับแม่เล็กโจแม่เล็กรีบบอกว่ามันคือสัญญากู้ยืมเงินฉบับหนึ่งระหว่างสกุลจวงกับชาวนาหมู่บ้านสืออย่างคนหนึ่งที่ชื่อหลี่ซานตอนนั้นแม่เล็กระแวงว่าหรือว่าจวงซื่อหยางเอาเงินไปเลี้ยงผู้หญิงนอกบ้านบวกกับอยากหาเงินส่วนตัวก็เลยปลอมสัญญาไปให้จวงซื่อหยางว่าแม่บ้านเผลอซักจนเปื่อยแต่นางเก็บสัญญาตัวจริงไว้พอผ่านมานางถึงสงสัยว่าสัญญาเนี่ยอาจเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินให้เผยกงก็ได้แม่เล็กโจเสนอว่านางจะให้เถาหมัวมัวเอาออกมาให้พระเอกเองก็ยืนฟังทุกอย่างด้วยสายตาชื่นชมอมยิ้มมองเมียเถาหมัวมัวแอบย่องเอาข้าวของมาให้จริงแม่เล็กโจยัดเงินให้บอกว่าให้หนีไปคืนนี้ซะแล้วแม่เล็กโจก็รีบเอาสัญญามาให้พระเอกนางเอกดูส่วนตัวนางบอกว่าเงินกับทรัพย์สินพวกเนี้ยนางอยู่ได้อีก3 ปี 5 ปีแต่นางยังไปไม่ได้เพราะเป็นห่วงหวี่ซานอยากไปบอกความจริงกับอยากอยู่ดูจุดจบหลัวชั่วพระเอกก็เลยเสนอให้ที่พักพิงที่ร้านเหล้าของเพื่อนพอพระเอกนางเอกกลับมาซูหงก็รีบบอกว่าอารองโคไปทำความสะอาดห้องหนังสือพระเอกเจอหนังสืออยากก็เลยแจ้งไปบอกแม่พระเอกกับอาจือบ้านแทบแตกแล้วนางเอกงงมากแต่พระเอกให้นางเอกไปหาอาจือส่วนตัวเองจะไปหาแม่พระเอกไปบอกแม่กับอารองโคว่านี่แค่เราเล่นกันอารองโคยัดหนังสืออยากคืนให้แล้วให้พระเอกไปดูอาจือส่วนอาจือก็กำลังถามนางเอกว่าจะหย่ากันจริงไหม
หรือเป็นเพราะว่านางเอกไม่ชอบพระเอกบ้างเลยนางเอกตอบว่านางเคยโกรธเคยระแวงพระเอกแต่ตอนนี้นางยินดีเชื่อใจพระเอกบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยนะมันมีค่ามากกว่าความชอบซะอีกอาจือเด็กน้อยไม่เข้าใจถามว่านั่นแปลว่าชอบมากๆใช่ไหมอ่ะงองแงให้นางเอกพูดว่าชอบพ่อนางให้ฟังหน่อยพระเอกแอบฟังก็ยิ้มไม่หยุดเลยอาจือก็คือชงเข้มตลอดนางเอกสัญญากับอาจือว่านางกับพระเอกจะอยู่คอยดูอาจือเติบโตแน่นอนพระเอกฟังถึงตรงนี้ก็น่าขรึมพอนางเอกออกมาพระเอกก็เอาหนังสือหย่ายื่นให้บอกว่าวันแต่งงานตัวเองก็เขียนหนังสือหย่าเช่นกันเพื่อให้นางเอกมีอิสระว่าจะจากไปเมื่อไหร่ก็ได้นางเอกยื่นคืนบอกนางไม่ต้องการหย่าทำไมพระเอกถึงยังพูดว่าเราสองคนแลกเปลี่ยนกันอยู่นั่นแหละนางไม่เชื่อหรอกว่าพระเอกจะไม่หวั่นไหวบ้างเลยพระเอกไม่ยอมพูดอะไรทั้งนั้นขอโทษที่ทำให้นางเอกเข้าใจผิดจนนางเอกเริ่มสงสัยว่าพระเอกมีอะไรปิดบังนางกันแน่พระเอกกลับไปก็กินยาอะไรไม่รู้สงสัยว่าพระเอกน่าจะโดนยาพิษพ่อนางเอกตอนโน้นนั่นแหละแล้วก็ยังถอนพิษไม่หมดแง่เลยวันต่อมาพระเอกนางเอกอยู่บนรถมาด้วยกันพระเอกใส่ใจเอาขนมมาให้นางเอกกินระหว่างทางแต่นางเอกเย็นชาบอกว่าเราแค่แลกเปลี่ยนกันต่างคนต่างทำหน้าที่ไปเหอะพระเอกก็เลยหลับตาไม่คุยต่อเป็นเศร้าคนดูเนี่ยเศร้าสุดพอพระเอกนางเอกมาถึงหมู่บ้านก็คือยากจนมากๆพระเอกนางเอกตามหาจนเจอตัวหลี่ซานเอาสัญญาเงินกู้มาถามหลี่ซานเห็นก็น่าถอดสีอุ้มลูกวิ่งหนีไปเลยค่ะพอทั้งคู่ตามไปก็เจอชาวบ้านมาก้มหัวขอร้องให้ผ่อนปรนให้หน่อยพวกเรานะช่วยกันผ่อนดอกเบี้ยจนจะหมดตัวกันอยู่แล้วพระเอกนางเอกอึ้งมากรีบบอกว่าเราทั้งคู่ไม่ใช่เจ้าหนี้ตกค่ำหลี่ซานนั่งลงเล่าว่าตัวเองกับชาวบ้านน่ะกู้เงินเมื่อ5 ปีก่อนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นคนดีแต่กลายเป็นหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยสุดโหดหลี่ซานก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าหนี้เป็นใครเพราะตอนลงชื่อบนสัญญาไม่มีชื่อเจ้าหนี้เหมือนจะเป็นจวงเย็นอะไรสักอย่างว้ายตายแล้วพ่อนางเอกใช้ชื่อนางเอกฟอกเงินสมบัติเผยกงมาตลอดอะไรจะวางแผนได้ล้ำลึกขนาดนี้โคตรเลวพระเอกนางเอกเข้าใจแล้วว่าต้านโจรนั้นเป็นแค่ทางผ่านเงินจวงซื่ออย่างเอาเงินของเผยกงมาปล่อยกู้ในชื่อนางเอกวันไหนตัวเองโดนจับได้ก็รอดปลอดภัยส่วนนางเอกรับเคราะห์ไปแทนหมู่บ้านที่โดนบีบคั้นแบบนี้ไม่รู้มีอีกเท่าไหร่นางเอกโมโหมากที่คนเดือดร้อนจริงๆคือชาวบ้านพระเอกบอกว่าที่จริงนอกจากพวกชาวนาน่าจะมีอีกหลากหลายอาชีพที่กู้เงินกับเจ้าหนี้ในชื่อนางเอกแน่นอนเพราะทรัพย์สมบัติเผยกงนับ10 ปีมีมากมายเหลือขนานับนางเอกเพิ่งเก็ตว่าจวงซื่ออย่างวางนางเป็นแพะรับบาปตั้งแต่ต้นเพราะนางโดนไล่ออกไปนอกบ้านโดนใส่ร้ายโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งใช้ชื่อนางคือสะดวกโยทินที่สุดแล้วพระเอกรีบบอกว่าไม่เป็นไรนะเรื่องนี้ยังมีช่องโหว่ตรงที่นางเอกเป็นลูกที่แท้จริงของจวงซื่อหยางแต่นางเอกบอกว่าเดี๋ยวก่อนจวงซื่อหยางอาจจะโบยว่าพระเอกต่างหากที่เป็นลูกบุญธรรมเผยกงและนางเอกช่วยพระเอกฟอกเงินไงเล่าพระเอกอึ้งไปแล้วบอกว่ามือขวาของจวงซื่อหยางน่าจะเป็นเถาหมัวมัวแน่นอนเลยโอ้ยตายแล้วกรี๊ดเถาหมัวมัวกำลังดีดาที่ได้กลับมาเป็นคนสนิทในครัวอีกครั้งโอ้โหเดิมนางก็ทำงานในครัวทุกคนจำได้ปะแล้วนางก็รู้ทุกเรื่องของจวงซื่อหยางด้วยบอกจวงซื่อหยางว่าอย่าไปเสียดายเงินเผยกงเลยถ้าเรื่องนี้เก็บพระเอกกับนางเอกไปได้ถือว่าคุ้มค่าพระเอกได้ยินเสียงทหารมาก็ให้นางเอกหนีไปบอกว่าเราจะโดนจับทั้งคู่ไม่ได้นางเอกละล้าละลังมากแต่ก็ยอมวิ่งไปใต้เท้าเหยียนมาจับพระเอกด้วยตัวเองบอกว่าพระเอกคือพรรคพวกของเผยกงโอ้ยพลิกในพลิกไปมาไม่หยุดพระเอกยอมปลดอาวุธให้จับง่ายๆแต่ก็อดเหลือบมองไปทางนางเอกที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ได้พระเอกโดนทรมานอยู่ในคุกซานต้าหลี่พระเอกบอกหัวหน้าว่าตัวเองโดนจวงซื่อหยางใส่ร้ายแต่ใต้เท้าเหยียนก็บอกว่าก่อนพระเอกนางเอกออกจากเมืองได้จดหมายสนเทมาแจ้งเบาะแสว่าพระเอกคือลูกบุญธรรมเผยกงและใต้เท้าเหยียนยังค้นเจอหนังสือกู้เงินที่บ้านพระเอกเป็นเงิน10 ล้านตำลึงลงชื่อนางเอกด้วยแปลว่านางเอกก็ต้องโดนเช่นกันแต่พระเอกรับจบเสียงอ่อนแอมากบอกว่านางเอกเป็นแค่ตัวตายตัวแทนของตัวเองวันที่บนใบสัญญาเงินกู้พวกนั้นทำตอนนางเอกเด็กมากจะมีปัญญาอะไรเอาเงินมากมายแล้วยังกระจายเงินไปได้ทั่วอีกอ้างว่าตัวเองมีสัญญามั่นหมายกับนางเอกก็เลยทำเรื่องนี้ใต้เท้าเหยียนด่าพระเอกว่าเหลวไหลแล้วก็ไล่ลูกน้องออกไปถามว่าพระเอกทำจริงหรอพระเอกบอกว่าเรื่องนี้มันมีลับลมคมในเดิมพระเอกก็รอดยากเพราะหาหลักฐานคดีลูกบุญธรรมเผยกงแทบไม่ได้ตอนนี้ยังจะมีเรื่องนี้มาซ้ำเติมอีกอย่างน้อยคงไม่ต้องให้นางเอกที่เป็นเมียต้องมารับเคราะห์ไปด้วยอีกคนแต่เท้าเหยียนบอกว่ารู้ดีว่านิสัยพระเอกไม่มีทางทำเรื่องนี้แน่นอนดีนะพระเอกที่หัวหน้าเชื่อใจพระเอกขอร้องว่าจบคดีนี้ใต้เท้าเหยียนต้องได้เลื่อนขั้นแน่ขอร้องให้ตอบแทนด้วยการปกป้องครอบครัวตัวเองหลังจากไปได้ไหมใต้เท้าเหยียนก็ตกลงมู่เหยียนมู่เฟิงมาแอบดูจากนั้นก็มาหาใต้เท้าเหยียนในออฟฟิศ
ส์บอกว่านางเอกมาแล้วพอนางเอกเข้ามาไม่ทันจะคุกเข่าคำนับใต้เท้าเหยียนก็ให้นางเอกประทับตรา10 นิ้วก่อนเลยซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ตรงกับหนังสือสัญญาสักฉบับใต้เท้าเหยียนบอกนางเอกว่าให้นางเอกกลับก่อนเพราะพระเอกรับจบแล้ววันหลังใครมาถามเรื่องนี้ให้บอกไปว่าไม่รู้ไม่เห็นก็พอแต่นางเอกยืนยันว่าพระเอกเป็นคนบริสุทธิ์นางอยากขอเจอหน้าสักครั้งใต้เท้าเหยียนถอนหายใจว่าพระเอกยอมตายคงไม่ยอมเจอหน้านางเอกหรอกแค่นางเอกรอดได้ก็โชคดีแล้วมีคนเข้ามารายงานว่าพระเอกสลบไปแบบลมหายใจรวยรินใต้เท้าเหยียนเลยรีบดิ่งไปดูแต่ว่านางเอกกลับวิ่งตามมาบอกความจริงว่าพระเอกเป็นสายแทรกซึมเข้าไปเพื่อหาหลักฐานตั้งนานแล้วแต่ว่านางกับพระเอกก็ไม่มีหลักฐานจะยืนยันคนที่รู้แค่คนเดียวก็ตายไปนานแล้วคือใต้เท้าสารต้าหลี่คนเก่านางเอกขอร้องให้พานางเข้าวังไปบอกเต้ให้หน่อยใต้เท้าเหยียนคิดแป๊บเดียวบอกว่ามันเสี่ยงไปถ้าเรื่องนี้ทำได้จริงพระเอกก็คงบอกตัวเองไปนานแล้วและยังคงไม่ยอมให้นางเอกได้เจอหน้าพระเอกอยู่ดีนางเอกกลับบ้านสกุลฟู่ไปแบบจิตใจหนักอึ้งแม่พระเอกกับอารองโคและอาจือมาถามหาพระเอกกันใหญ่นางเอกน้ำตาร่วงแล้วว่าพระเอกคิดแต่จะตายยอมโดนขังคุกอารองถึงกับคุกเข่าร้องไห้ขอให้นางเอกช่วยทั้งน้ำตาบอกว่าขอแค่ช่วยพระเอกออกมาได้นางจะยอมไปอยู่บ้านนอกเลยนางเอกก็เลยเปลี่ยนเป็นเข้มแข็งบอกว่านางสาบานว่าจะต้องพาพระเอกกลับมาแน่แล้วก็หันหลังกลับออกไปเลยมูเหยียนมูเฟิงที่สแตนบายรอรับคำสั่งก็พานางเอกไปโจรสกุลเติ้งแต่ไร้คำตอบไปโจรสกุลเหย่าก็ได้แต่ตั๋วเงินกลับมามากมายไปบ้านไหนก็ไม่สำเร็จสุดท้ายนางเอกไปถึงจวนอ๋องฉีมู่เหยียนมู่เฟิงพยายามห้ามแล้วแต่นางเอกก็ยังเข้าไปหวี่ซานให้นางเอกคอยอยู่ตั้งนานแต่พอมาถึงนางก็จิกให้นางเอกรินชาอีกบอกนางไม่ช่วยพระเอกหรอกนะนางเอกบอกว่านางแค่อยากเจออ๋องฉีเพื่อแก้ไขความเข้าใจผิดและหาทางให้ได้พบหน้าพระเอกก็เท่านั้นนางเอกยอมถึงขั้นคุกเข่าให้หวี่ซานเลยนะหวี่ซานทำท่าจะไม่ช่วยนางเอกก็เลยบอกว่าแม่เล็กโจเกือบโดนพ่อเก็บนางกับพระเอกไปเซฟไว้แล้วก็มอบที่พักที่ปลอดภัยให้บอกพ่อหลอกพวกนางแม่ลูกมานานแล้วอย่าให้พ่อที่เป็นลูกบุญธรรมเผยกงหลอกลวงอีกต่อไปเลยแต่หวี่ซานสะบัดชาใส่หน้านางเอกทันทีหาว่านางเอกโกหกแล้วก็ไล่นางเอกไปเลยเฮ้อนางเอกเดินออกมาเศร้ามากคิดในใจว่าพระเอกคงเลือกคนผิดแล้วเพราะนางปกป้องครอบครัวพระเอกไม่ได้นางเอกได้เจอสาวๆเหย่าว่างซูเติ้งฉานสองคนนี้นางเอกเคยมีบุญคุณไงแต่ว่าหลี่เจียฉีลูกสาวอัครเสนาบดีก็มาอีกคนสามสาวบอกว่าตามหานางเอกทั้งวันนางเอกร้องไห้แล้วก็ก้มลงขอบคุณทุกคนทันทีนางเอกบอกว่าที่เขาลือกันว่าพระเอกเป็นสายไปเข้าพวกกระเผยกงเป็นเรื่องจริงแต่ตอนนี้นางเข้าไปหาพระเอกในคุกยังไม่ได้เหยาวังซูบอกให้นางเอกแอปเป็นตัวนางเข้าไปเยี่ยมญาติที่โดนขังคุกบอกว่าพวกเราสาวๆยินดีเต็มใจจะช่วยเพื่อนหญิงพลังหญิงมากจุดนี้ฉันชอบวันต่อมาสาวๆมาส่งนางเอกเข้าคุกไปด้วยความเป็นห่วงนางเอกเนียนเข้าไปได้สำเร็จก็ไปเห็นพระเอกโดนขังไว้ในคุกน้ำนางเอกรีบเข้าไปประคองพระเอกเรียกชื่อเลยถามว่าทำไมพระเอกยังโดนทรมานแบบนี้พระเอกยิ้มอ่อนให้นางเอกกลับไปนางเอกกลับพูดว่านางจะพาพระเอกไปด้วยแต่พระเอกรู้ดีว่านางโกหกนางเอกถามเลยว่าตกลงพระเอกกลัวอะไรกันแน่นางเสียแม่กับไฉจิ้งไปแล้วอย่าให้นางต้องเจ็บปวดแบบเดิมอีกเลยพระเอกกระท่อนกระแท่นยอมบอกว่าตัวเองโดนพิษอยู่ได้อีกไม่นานพิษเดียวกันกับที่สังหารอุ๋ยฉินพี่สาวนางเอกเพราะวันนั้นพระเอกเองก็ดื่มไปครึ่งจอกยานี้ไม่มีทางรักษาได้พระเอกตามหาคนที่มาปกป้องครอบครัวมาตลอดและนางเอกคือคนนั้นที่ผ่านมาพระเอกพยายามห้ามใจตัวเองแล้วแต่ก็ไม่เคยทำได้หลอกตัวเองว่าตัวเองหลอกใช้นางเอกมาตลอดพระเอกยอมรับผิดไว้เองเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยคราวนี้ฮองเต้เองก็จะยอมสืบเรื่องลูกบุญธรรมเผยกงต่อเพื่อตามหาสมบัติที่เหลือนางเอกฟังไปก็น้ำตาร่วงไปพระเอกพูดต่อว่าแอบเก็บทรัพย์สินไว้ก้อนหนึ่งที่จวงซื้ออย่างฟอกเงินไม่ทันให้นางเอกเอาเงินก้อนนี้กับทุกคนหนีไปให้ไกลและไม่ต้องหาทางช่วยตัวเองอีกแล้วนางเอกบอกแค่ว่านางกะแล้วว่าพระเอกมีเรื่องปิดบังนางแต่คิดไม่ถึงเลยว่าพระเอกจะโหดร้ายหลอกให้นางหลงรักคนที่ใกล้ตายได้พระเอกได้แต่บอกขอโทษนางเอกก็บอกว่านางจะสงเคราะห์พระเอกที่ตั้งใจจะตายด้วยการพาทุกคนในบ้านหนีไปพร้อมเงินก้อนนั้นแล้วออกจากคุกไปเลยโอ้ยสงสารใครดีคะสงสารตัวเองก่อนแล้วกันนะทุกคนนางเอกกลับไปค้นช่องลับก็เจอตัวเงินมากมายแต่แล้วก็ได้แต่นั่งลงร้องให้ไม่หยุดแม่เล็กโจมาเห็นก็ไม่ได้พูดอะไรตกดึกแม่เล็กมาขอโทษว่านางตั้งใจจะช่วยแต่กลายเป็นทำร้ายพระเอกนางเอกซะได้นางเอกเหมือว่าความรักที่แท้จริงที่นางเคยคิดว่าไม่สำคัญแต่นางเพิ่งจะรู้ตัวว่านางหวั่นไหวกับพระเอกนานแล้วปัดน้ำตาว่านางกับแม่ไร้วาสนาแต่นางจะไม่ยอมปล่อยพระเอกไปง่ายๆนางจะช่วยพระเอกออกมาด้วยการไปเป็นพยานว่าพระเอกเป็นสายลับแม้นางจะไม่มีหลักฐานก็ตามนางจะไปตีกลองร้องทุกข์ต่อให้ต้องพ่ายแพ้ยับเยินต่อให้พระเอกต้องตายแต่อย่างน้อยนางก็สามารถนอนหลับในชีวิตที่เหลือได้ว่านางทำเต็มที่แล้วแม่เล็กโจยิ้มว่าอิจฉานางเอกมาก
ที่นางเอกได้เจอคนที่ทำให้นางทำได้ถึงขั้นนี้ซูหงพาฮูหยินเวินภรรยาหัวหน้าศาลต้าหลี่คนเก่าเข้ามาที่จริงครอบครัวสกุลเวินหลังใต้เท้าเวินตายก็แยกย้ายกันไปหมดฮูหยินเวินมอบกล่องไม้ใบเล็กให้บอกว่าสิ่งนี้อาจช่วยนางเอกได้นางเอกรีบเปิดดูเห็นเป็นจดหมายลับที่ใต้เท้าเวินเขียนไว้ก่อนตายเรื่องที่ตัวเองส่งพระเอกไปเป็นสายบอกว่าให้พระเอกส่งจดหมายนี้ไปให้เต้เพื่อยืนยันตัวเองนางเอกเอามาให้สาวๆดูแม่เล็กโจชี้ว่าประเด็นไม่ใช่จดหมายนี้แต่เป็นคำพูดที่ใต้เท้าเวินบอกว่าแอบรายงานเรื่องนี้ผ่านทางดีกากับเต้ไปแล้วดีกาพวกนั้นตั้งหากที่จะช่วยพระเอกได้แต่เราต้องหาให้เจอก่อนไม่งั้นถ้าบุ่มบ่ามยื่นไปก็จะเจอข้อหาแจ้งความเท็จแม่เล็กโจบอกจวงซื่ออย่างเคยพูดว่าดีกาทุกอันที่ส่งให้เต้จะมีการคัดลอกไปเก็บไว้ที่สำนักสารบัญกลางซึ่งตอนนี้เหอเหวินเซินที่ได้ตำแหน่งจอยหงวนเป็นคนดูแลนางเอกอึ้งเลยว่าครั้งก่อนที่มาขอนางแต่งงานนางก็ปฏิเสธซะจนมองหน้ากันไม่ติดเติงฉานรีบบอกว่านางช่วยได้เพราะปู่นางเคยสอนเหอเหวินเซินมาก่อนไม่นานเหอเหวินเซินก็มาตามจดหมายนัดจากสกุลเติงแต่คนที่มาพบคือนางเอกเหอเหวินเซินหยิ่งจัดไม่ยอมรับชายที่นางเอกเทให้นางเอกขอโทษที่นางเคยล่วงเกินก็แล้วเหอเหวินเซินรู้ทันว่านางเอกทำไปเพื่อช่วยสามีนางเอกยอมรับว่านางต้องการคัดลอกฎีกาฉบับหนึ่งที่หอสารบัญกลางเหอเหวินเซินจิกให้นางเอกคุกเข่านางเอกก็ก้มลงกับพื้นเหอเหวินเซินมองแรงบอกเดี๋ยวจะยอมช่วยนางเอกสักครั้งก็แล้วกันเอาคืนได้แบบใจดำโคตรวันต่อมาตอนดึกเหอเหวินเซินพานางเอกเข้ามาได้จริงๆแต่ไม่นานก็เข้ามาจะร้องจับโจรแหมเลวโคตรนางเอกที่หาดีกาที่ว่าเจอแล้วแบบว่าฉลาดมากหลอกล่อให้เหอเหวินเซินพาคนไปที่อื่นส่วนนางวิ่งหนีออกมาทางประตูหน้าเหอเหวินเซินพาทหารตามมาเกือบทันมูเหยียนมูเฟิงชักดาบจะปกป้องนางเอกแล้วแต่สามสาวก็ก้าวเข้ามาประกาศฐานะถามว่ากล้าเรียกพวกเราเป็นขโมยได้ไงแน่จริงก็จับเลยเซ่มูเฟิงก็ขยี้ว่าก่อนจะเรียกคนอื่นว่าเป็นโจรแกเองสิเป็นโจรที่ร้องจับโจรเนี่ยเหอเหวินเซินสั่งให้ทหารลงมือพวกสาวๆรีบให้นางเอกหนีไปส่วนสาวๆอยู่รับหน้านางเอกคว้ากล่องมาวิ่งหนีไปในบ้านของเสี่ยวเซินกับอาหลานสองคนนี้ดีมากไม่ทำอะไรรีบให้นางเอกซ่อนตัวพอทหารของเหอเหวินเซินตามมาอาหลานที่เป็นทนายก็พูดเลยว่าบุกรุกชาวบ้านยามวิกาลผิดกฎหมายนะทหารไม่ฟังจะเดินไล่หาแต่เจอเสี่ยวเซินไม่ยอมให้เข้าคนไปมากกว่านี้นางเอกรอดมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดนางเอกคำนับขอบคุณแล้วก้มลงเก็บดีกาอาหลานช่วยเก็บแล้วไปเจอดีกาที่นางเอกต้องการอยู่พอดีในนั้นตัวแรกของอักษรแต่ละแถวอ่านรวมกันได้สั้นๆว่าพระเอกเป็นสายลับเข้าพักเผยกงให้ห้องเต้ตรวจสอบด้วยนางเอกน้ำตาร่วงโผล่เข้าไปกอดอาหลานแล้วว่านางจะเอาหลักฐานนี้ไปตีกลองเฝ้าเต้เพื่อหาทางออกให้คนในครอบครัวสองคนนี้รีบชี้ทางแล้วก็ให้นางเอกรีบไปในที่สุดนางเอกก็วิ่งไปตีกลองร้องทุกทันก่อนที่จะโดนคนของเหอเหวินเซินจับได้เก่งมากค่ะสู้ไม่ถอยซึ่งเสียงกลองของนางเอกนะดังก้องไปถึงพระเอกที่อยู่ในคุกน้ำเลยทุกคนนางเอกได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้ในที่สุดไม่นานเหอเหวินเซินก็ได้รับโทษปลดจากตำแหน่งและเนรเทศไปรับตำแหน่งลอยๆที่เมืองแสนไกลส่วนพระเอกฟื้นมาที่จวนสกุลฟู่ในอีกไม่กี่วันต่อมาโอ้ยลุกขึ้นปรบมือให้นางเอกกันค่ะพอพระเอกฟื้นแล้วนางเอกรีบเล่าว่านางได้รับความช่วยเหลือจากคนมากมายแค่ไหนเอาจดหมายลับของใต้เท้าเวินมาให้ดูเล่าว่าใต้เท้าเวินให้เมียเอาจดหมายไปส่งแต่นางไม่รู้ต้องส่งไปที่ใครจนเรื่องพระเอกลือไปทั่วเมืองนางถึงได้เก็ตนางก็เลยเอาจดหมายมาให้นางเอกแล้วนางเอกก็เอาดีกาฉบับสำเนาให้พระเอกดูเล่าว่าเหอเหวินเซินพยายามจะเอาคืนนางแต่ว่ารับกรรมไปแล้วเรียบร้อยตอนเนี้ยเต้ยังรอให้พระเอกฟื้นไปช่วยสืบคดีลูกบุญธรรมต่อพระเอกลุกมาจับมือนางเอกเลยถามว่าช่วยตัวเองเอาไว้ทำไมนางเอกยิ้มอ่อนบอกว่าหายกันกับที่พระเอกช่วยไฉจิ้งไว้ส่วนเรื่องอื่นๆเรามาค่อยๆสะสางกันนะแล้วก็น้ำตาคลอบอกว่านางไม่ได้บอกกับเต้เรื่องที่จวงซื่อหยางคือลูกบุญธรรมที่แท้จริงเพราะชีวิตพระเอกยังอยู่ในกำมือมันพระเอกบอกว่าต่อให้ได้ยาแก้พิษมาก็ไม่รู้ว่าพระเอกจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานไหมนี่มันเป็นโอกาสดีนะที่นางเอกจะทวงแค้นนางเอกตัดบทน้ำตาร่วงบอกนางไม่ดูแลครอบครัวให้พระเอกแล้วให้พระเอกดูแลเอาเองถ้าพระเอกกล้าตายนางจะหอบเงินหนีไปแต่งงานใหม่กับคนอื่นเลยหนังสือหย่านางก็มีพร้อมพระเอกหัวเราะเบาๆแต่ไม่ทันพูดอะไรบ่าวก็มารายงานว่าจวงซื่อหยางมาขอพบจวงซื่อหยางเข้ามาก็บอกเลยว่าจะมอบยาถอนพิษให้แลกกับให้พระเอกบอกเต้ไปว่าพระเอกต่างหากที่เป็นคนดูแลทรัพย์สินแต่มันมีเยอะจนพระเอกทำอะไรไม่สะดวกกลัวถึงแก่ชีวิตและพระเอกกำลังหาทางส่งมอบคืนอยู่แต่พอดีเรื่องแดงซะก่อนส่วนยาถอนพิษจวงซื่อหยางจะมอบให้หลังพระเอกทำเสร็จแล้วพระเอกบอกแค่ว่าจะให้คำตอบใน
วันพรุ่งนี้พอจวงซื่อหยางไปพระเอกก็ยื่นมือไปแตะมือนางเอกเบาๆอ๋องฉีพอรู้ว่านางเอกมาแต่หวีซานไล่ไปก็บีบคอด่าเลยว่าโง่เง่าทำลายโอกาสที่ตัวเองจะบีบให้นางเอกแต่งงานเข้ามาจนหวีซานน้ำตาไหลว่าอ๋องฉีก็ชอบนางเอกอีกคนนึงนางกรี๊ดใส่จนเจออ๋องฉีทำร้ายร่างกายอีกแล้วเนี่ยตกค่ำนางเอกเอาเสื้อคลุมมาห่มให้พระเอกนางเอกรู้ใจกันว่าจวงซื่อหยางเนี่ยไม่ยอมมอบยาแก้พิษมาง่ายๆหรอกนางเอกรีบบอกว่างั้นเราก็หายาแก้พิษมาเองดีไหมต่อให้อยู่ได้อีกไม่นานยังไงก็ควรลองดูพระเอกจับมือบอกขอบคุณมากแต่นางเอกบอกว่าถ้าอยากขอบคุณก็ให้พระเอกมีชีวิตอยู่ต่อให้ดีส่วนจวงซื่อหยางก็สั่งลูกน้องให้ไปจับตาดูจวนพระเอกกับสำนักสารบัญกลางให้ดีที่จวนอ๋องฉีหวี่ซานโดนตบตีสาดชาร้อนๆใส่หน้าด่านางมากมายส่วนที่จวนสกุลฟูพระเอกมายืนดูนางเอกหลับเงียบๆแล้วในที่สุดพระเอกก็ตัดสินใจได้พระเอกเรียกมู่เฟิงมาหาให้ส่งจดหมายลับไปให้ฮ่องเต้ผ่านทางที่ปรึกษาหูที่สำนักสารบัญกลางพระเอกคิดจะรายงานเรื่องจวงซื่อหยางให้เต้รู้เพราะยังไงคำพูดจวงซื่อหยางเนี่ยเดี๋ยวก็พูดจริงเดี๋ยวก็โกหกเชื่อถือไม่ได้มู่เฟิงโมโหมากว่าจะเอาชีวิตคนสัวๆแบบนั้นมาแลกกับพระเอกมันไม่คุ้มแต่พระเอกยิ้มอ่อนบอกว่าจะใช้เวลาที่มีน้อยนิดที่เหลืออยู่เพื่อให้พื้นที่ปลอดภัยและที่พักพิงให้กับแม่อาจือและนางเอกต่างหากปากซีดมากบอกว่าถ้าบอกนางเอกไปนางเอกก็ต้องห้ามตัวเองแน่นอนวันต่อมานางเอกกับซูหงต้มยาอยู่ในครัวอาจือก็วิ่งมาฟ้องว่าท่านย่ากับอารองโคหนีไปไหว้บรรพบุรุษแต่ไม่พานางไปด้วยขอให้นางเอกพานางไปบ้างนางเอกก็ใจดีตกลงจะพาอาจือไปครึ่งวันกระซิบบอกซูหงว่าถ้าพระเอกมีความเคลื่อนไหวให้รีบมาบอกนางด่วนพ่อส่งหนูมาใช่ไหมลูกอาจือพอนางเอกออกไปแล้วพระเอกก็มายืนมองจวงซื่อหยางมาหาถึงบ้านพระเอกก็เรียกให้เข้ามาและปิดประตูคุยกันซูหงแอบฟังได้ยินพระเอกบอกจวงซื่อหยางว่าไม่ต้องการยาถอนพิษแต่ต้องการชีวิตของจวงซื่อหยางหรอกซูหงรีบวิ่งหนีไปเลยส่วนพระเอกพูดต่อว่าจะเข้าวังไปบอกฮ่องเต้แล้วยังจะแถมเรื่องที่จวงซื่อหยางสมคบกับอ๋องฉีจนเหมียวกุ้ยเฟยจากไปซูหงส่งคนให้ขี่ม้าเร็วไปบอกนางเอกด่วนส่วนหวีซานก็แอบหนีออกจากจวนอ๋องฉีกลับไปที่บ้านหวีซานนี่สภาพโดนตีช้ำน่วมเลือดออกไปทั้งตัวจวงซื่อหยางรีบไปหาอ๋องฉีที่จวนเลยไม่ทันเจอลูกพอเจอหน้าอ๋องฉีก็ด่าก่อนเลยจ้าว่าหวีซานหนีไปแล้วจวงซื่อหยางกลับกระซิบว่าพระเอกกำลังจะเข้าวังไปฟ้องว่าอ๋องฉีลงมือจนเหมียวกุ้ยเฟยถึงตายแล้วพระเอกก็ท่าทางมั่นใจมากด้วยอ๋องฉีนิ่งสุดๆคิดว่าพระเอกคงอยากสู้กับตัวเองเรื่องนางเอกแบบเอาถึงตายแล้วก็บอกว่าก็แค่เก็บพระเอกทิ้งก่อนเข้าวังก็ได้แล้วนี่ส่วนนางเอกตัวเองก็จะไม่เก็บไว้แต่อย่าลืมส่งตัวหวีซานกลับมาบ้านด้วยนะพอจวงซื่อหยางกลับมาเห็นสภาพลูกสาวก็แอบโทษตัวเองว่าผิดเองที่ส่งนางเข้าไปเป็นพระชายาหวีซานกอดพ่อร้องไห้บอกให้ช่วยส่งนางหนีไปทีจวงซื่อหยางก็ตกลงหวีซานเก็บของยังไม่ทันจะเสร็จก็มีคนของอ๋องฉีบุกมาจะจับตัวหวีซานวิ่งหนีสมซานไปเจอพ่อก็เลยวิ่งไปให้พ่อช่วยแต่เจอพ่อผลักกลับไปค่ะขอร้องว่าที่พึ่งของพ่อมีแค่อ๋องฉีคนเดียวแล้วตาสว่างได้ยังคะซิสพอหวีซานโดนลากตัวไปจวงซื่อหยางก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นเย็นชาตามเดิมโอ้โหรักแค่ตัวเองคนเดียวแค่นั้นจวงซื่อหยางไปนั่งกินขนมกับแม่บอกว่าบ้านหลังนี้เงียบเหงาเกินไปแล้วอยากแต่งเมียคนใหม่เข้ามาท่านย่าแต่ก็พูดตามหลังว่าอย่าไปทำร้ายใครอีกเลยขอร้องล่ะนางเอกพาอาจือไปคำนับท่านแม่ที่หลุมศพบอกนางใกล้แก้แค้นสำเร็จแล้วแต่ต้องเอาชีวิตคนอื่นมาแลกตอนนี้เองคนที่ซูหงส่งมาก็มาถึงนี่พอนางเอกได้ยินก็รีบพาอาจือกลับด่วนพระเอกมองซ้ายขวาแล้วขึ้นรถม้าซูหงมาคุกเข่าพยายามรั้งให้พระเอกรอนางเอกก่อนแต่ก็ไม่สำเร็จอ๋องฉีเองก็เข้ามาปัดผมให้หวีซานที่โดนจับมัดกลับมาบอกว่าส่งคนไปสังหารทางพระเอกนางเอกแล้วหวีซานได้ยินชื่อนางเอกก็กรอกตามามองอ๋องฉียังบอกไม่ต้องหึงหวงอีกต่อไปนะดีใจเปล่าแล้วให้คนแก้มัดนางให้ลุกมาต้มชาให้เหมือนเมียเก่าพอหวีซานลุกได้ก็เอาเตาเผาฟาดอ๋องฉีหัวแตกได้เลือดแล้วนางก็วิ่งหนีออกมาปะเข้ากับม้าสุดรักตัวเองพอดีก็เลยขึ้นขี่ออกจากเมืองไปเลยค่ะนางยังเคลื่อนชุดพระชายากับปิ่นทิ้งไว้ข้างหลังจนในที่สุดนางก็ยิ้มได้เต็มหน้าสักทีพระเอกเจอมือสังหารล่อไปที่เปลี่ยวแล้วก็ทั้งเผาทางทั้งยิงธนูใส่แต่ว่าพระเอกพร้อมกว่ามีแผนมาตลบหลังอีกทีจับเป็นพวกมือสังหารได้หมดด้วยองครักษ์หลวงพระเอกกระชากหน้ากากมือสังหารว่าพวกแกเป็นคนอ๋องฉีนี่สมใจพระเอกเลยจ้าในจดหมายลับที่พระเอกส่งหาฮ่องเต้เมื่อคืนพระเอกบอกทุกอย่างรวมทั้งแผนนี้พระเอกตั้งใจจะแหวกยาให้งูตื่นกะจะได้จับอ๋องฉีไปเลยทีเดียวแบบนี้ถึงจะตัดไฟแต่ต้นลมได้แบบหมดจดและเพราะแบบ
แบบนี้เต้ถึงได้ส่งราชองครักษ์มาช่วยดักล้อมรถม้านางเอกเจอเข้ากับคนของอ๋องฉีแต่ว่ามู่เหยียนมู่เฟิงเข้ามาปกป้องนางเอกกับอาจือจ้านางเอกเป็นห่วงพระเอกรีบขี่ม้านำไปมู่เหยียนเลยอยู่คุ้มครองอาจือส่วนมู่เฟิงก็รีบตามจะไปปกป้องนางเอกเจอมือสังหารมาลอบทำร้ายอีกจนนางเท้าแพลงแต่คนที่มาช่วยนางเอกไว้กลับเป็นหวี่ซานโอ้โหพลิกจัดหวี่ซานพานางเอกขึ้นหลังม้าแล้วขี่พานางเอกกลับมาหน้าประตูวังนางเอกวิ่งลงไปหาทหารหน้าประตูแต่แม่เล็กโจลงมาจากรถม้าที่จอดอยู่บอกนางเอกว่าพระเอกรายงานทุกอย่างกับฮ่องเต้และออกจากวังไปแล้วแต่ว่าพระเอกให้แม่เล็กมาคอยนางเอกอยู่ที่นี่ให้นางเอกกลับบ้านไปรอส่วนนางเอกก็เข้าวังไปเป็นพยานมาเหมือนกันตอนนี้พระเอกน่าจะกำลังเคลื่อนย้ายกำลังพลแล้วนางเอกก็เลยยิ้มม้าหวี่ซานไปหาพระเอกทันทีแม่เล็กโจรีบจับมือแตะผมลูกสาวว่าลำบากแล้วโทษว่านางผิดเองทั้งหมดนางไม่ได้โกรธหวี่ซานเลยเรื่องที่หวี่ซานทำลงไปสองแม่ลูกได้ปรับความเข้าใจกันต่างคนต่างร้องไห้แม่เล็กโจบอกว่านางจะใช้ทุกอย่างต่อให้เป็นชีวิตก็ต้องช่วยหวี่ซานออกมาจากจวนอ๋องฉีให้ได้หวี่ซานโผกอดแม่ร้องไห้ว่าทุกอย่างยังไม่สายเกินจวงซื่อหยางรอจดหมายตอบกลับจากอ๋องฉีแต่ว่าไรวี่แววมันเลยชักคิดได้ว่าไม่ได้การแล้วส่วนนางเอกก็ไปที่หน้าศาลต้าหลี่แต่โดนขวางไม่ให้เข้าไปเพราะว่าพระเอกไม่อยู่ออกไปจับคนนางเอกเครียดมากว่าพระเอกไปจับใครก็มีทหารมาตัวอ๋องฉีเข้ามานางเอกก็เลยร้องไห้เลยว่าพระเอกไปจับจวงซื่อหยางแล้วมูเหยียนมู่เฟิงไปสมทบกับพระเอกที่หน้าจวนสกุลจวงบอกว่าอาจือกลับจวนเรียบร้อยถามว่าแล้วนางเอกล่ะพระเอกก็ไม่ตอบแต่ยิ้มอ่อนจวงซื่อหยางหอบผ้าผ่อนจะวิ่งหนีมีพระเอกตามมาติดพระเอกให้ตามรอยเท้ากลางหิมะไปพร้อมกับปิดประตูเมืองจวงซื่อหยางหนีไม่รอดโดนจับตัวกลับมาท่ามกลางหิมะตกหนักจริงๆจวงซื่อหยางทำเป็นแอปเดินไม่ไหวอยากจะขอขี่ม้าพระเอกเลยถามแม่จะขี่ม้าตัวเองหนีไปว่างั้นแล้วบอกตัวเองยังไม่โง่เนาะจวงซื่อหยางจะพูดเรื่องยาถอนพิษแต่เจออุดปากพระเอกหันมาอีกทีก็เห็นนางเอกยืนอยู่ข้างหน้าพระเอกได้แต่บอกว่าให้ไปพักนางเอกก็ปาดน้ำตาด่าเลยว่าหลอกนางอีกแล้วต่อไปนี้พระเอกจะเป็นจะตายอะไรนางจะไม่สนใจอีกต่อไปโถนางเอกงอนที่พระเอกเสี่ยงชีวิตไม่เอายาถอนพิษแต่รับจบอเกนพระเอกบีบจะให้จวงซื่อหยางสารภาพแต่มันก็ไม่ยอมรับง่ายๆนางเอกนั่งอยู่ในห้องน้ำตาไหลเงียบๆจู่ๆก็มีคนเปิดประตูเข้ามาไม่นานนางเอกก็ใส่ชุดคลุมเฟอร์สีดำเหมือนของพระเอกเป๊ะถือป้ายประจำตัวพระเอกเข้ามาในคุกเอาเหล้ามาเลี้ยงผู้คุมแล้วไปหาจวงซื่อหยางนางเอกให้จวงซื่อหยางเขียนยาถอนพิษมาซะดีๆแล้วนางจะช่วยให้หนีออกไปได้จวงซื่อหยางกลับต่อรองให้พาตัวเองหนีไปให้ได้ก่อนค่อยว่ากันนางเอกก็พาหนีมาจริงแต่จวงซื่อหยางแอบหยิบมีดติดมือมาด้วยระหว่างทางนางเอกกับจวงซื่อหยางได้ยินเสียงพระเอกตามมาเพราะว่าป้ายประจำตัวหายไปทั้งสองคนก็เลยรีบหนีพระเอกเกือบตามมาเจอจุดซ่อนตัวแล้วแต่มู่เหยียนมารายงานก่อนว่าไรวี่แววพระเอกก็เลยพาคนไปคนที่อื่นต่อจวงซื่อหยางถามว่าจะพาไปไหนนางเอกก็ยิ้มเหี้ยมแล้วพาไปที่จวนเก่าของเผยกงกงชี้ว่าให้จวงซื่อหยางกลับไปซ่อนที่บ้านตามทางลับรับรองว่าพระเอกอะที่ไปค้นทุกที่ไม่ไปค้นที่จวนสกุลจวงแน่นอนโอ๊ยฉันละกลัวสายตานางเอกมากค่ะแต่ว่าพอจวงซื่อหยางเข้ามาก็เจอว่าสุดปลายทางลับสองข้างโดนล็อกนางเอกบอกว่าให้มอบสุดยาถอนพิษมาระหว่างที่ยังรักษาพระเอกไม่หายก็คอยอยู่ในนี้ไปดีๆถ้าไม่มีคำสั่งนางรับรองว่าจวงซื่อหยางหนีไปจากที่นี่ไม่รอดจวงซื่อหยางจะขอเวลาอีกหน่อยนางเอกก็เลยบอกจะให้เวลา1 วันก็ได้ตอนที่นางเอกหันไปเรียกให้ซูหงเปิดประตูจวงซื่อหยางก็ชักมีดพุ่งเข้าใส่แต่นางเอกฉันมีปืนเอามาจากไหนคะนางเอกเอาจ่อหน้าผากจวงซื่อหยางจนบีบได้ยาถอนพิษมาแล้วโอ๊ยนางเอกเก่งมากเวอร์นางเอกเดินออกมาก็เจอพระเอกมารออยู่ที่แท้2 คนนี้เขาวางแผนกันไว้แล้วค่ะคนดูพวกเราแหละที่โดนหลอกไม่หยุดหย่อนผัวเมียนี้เขาโหดกันบรรยายอย่าให้ได้ร่วมมือกันเหอะคือตอนที่นางเอกนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านพระเอกเข้ามาขอโทษก็เจอนางเอกทุบตีไปชุดใหญ่บอกจะให้พระเอกไปตายสมใจซะเลยจนพระเอกต้องกอดนางเอกไว้อย่างแน่นบอกว่าได้ยินจากแม่เล็กโจหมดแล้วว่านางเอกรักตัวเองสารภาพว่าตัวเองก็ไม่ต่างพระเอกได้รู้จักความรักได้กลัวตายก็เพราะได้พบกับนางเอกแล้วบอกว่าที่จริงตัวเองขอพระราชโองการพิเศษจากฮ่องเต้มาได้ว่าสามารถทรมานจวงซื่อหยางจนได้ยาถอนพิษมาแล้วค่อยประหารแต่ว่าจวงซื่อหยางปากแข็งมากง้างปากไม่ออกพระเอกคิดว่าร่างกายตัวเองคงจะรอไม่ไหวแล้วตอนนี้เองที่นางเอกคิดแผนนี้ทั้งหมดออกมาโอ๊ยนางเอกฉลาดไม่ไหวค่ะน่ากลัวกว่าพระเอกไปอีกนะนางเอกน้ำตาคลอยื่นกระดาษให้พระเอกบอกว่าได้ยาถอนพิษมาแล้วพระเอกกำลังจะยื่นมือไปรับก็กระอักเลือดล้มลงซะก่อนพระเอกพยายามจะแตะหน้านางเอกแต่ก็สลบไปในอ้อมกอดของนางเอกโอ๊ยเครียด
นางเอกให้หมอหลวงฐานหมอเทวดาหมออัจฉริยะมาช่วยดูยาถอนพิษแล้วก็เอาไปต้มให้พระเอกกินจนพระเอกฟื้นมาจนได้รอดแล้วทุกคนพระเอกออกมาเห็นนางเอกต้มยาอยู่ก็เอาเสื้อคลุมตัวให้นางเอกเลยนางเอกพอหันมาเห็นเป็นพระเอกก็กอดพระเอกแน่นทั้งน้ำตานางเอกมาปล่อยตัวจวงซื่อหยางที่ทางลับเรียกเป็นพ่อพร้อมอาหารเต็มโต๊ะนางเอกดื่มก่อนเลยโชว์ว่าอาหารพวกนี้ไม่มีพิษจวงซื่อหยางรู้ว่าพระเอกน่าจะหายดีแล้วนางเอกถามว่าชีวิตนี้เคยเชื่อใจใครบ้างปะจวงซื่อหยางก็ตอบว่าแม่นางเอกเพราะนางขาพิการที่จริงจวงซื่อหยางรักแม่นางเอกมากๆเรื่องขาแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจตอนแม่นางเอกตายก็เสียใจที่สุดนางเอกฟังไปก็น้ำตาไหลไประหว่างคุยมันก็เนียนแตะอาหารในจานแล้วเอามือมาดมนางเอกรู้ทันว่าจวงซื่อหยางระแวงนางบอกคนแบบนี้ไม่มีทางสร้างครอบครัวหรือรักใครได้หรอกบอกนางหมดคำจะพูดแล้วแต่นางจะยอมปล่อยจวงซื่อหยางไปตามที่สัญญากันไว้ส่วนคนอื่นจะปล่อยไหมนางก็ไม่รู้พอนางเอกไปจวงซื่อหยางก็รีบมูมามกินอาหารทันทีนางเอกเดินออกมาเห็นแม่เล็กโจยืนอยู่ก็เตือนแค่ว่าเราไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยมือเปล่านะจวงซื่อหยางวิ่งหนีออกมาก็หาใครไม่เจอสักคนเห็นแค่เถาหมวมัวโดนมัดไว้จวงซื่อหยางก็ไม่ช่วยนะวิ่งหนีไปประตูหน้าไปเจอนางเอกยืนยิ้มอย่างโหดเหี้ยมให้นางเอกปิดประตูใส่หน้าเราช่วยล็อกประตูบ้านทันทีจวงซื่อหยางไปหาแม่ตัวเองแต่ธัญญาก็เอาแต่สวดมนต์ไม่หยุดไม่สนไม่เปิดประตูให้เอามือปิดหูร้องไห้ชุดใหญ่จวงซื่อหยางก็เปิดฉากด่าแม่รัวๆเสร็จแล้วก็เห็นแม่เล็กโจโปรยกระดาษสำหรับคนตายเข้ามาแล้วใส่ชุดที่เปื้อนเลือดหวี่ฉือเงื้อมีดใส่จวงซื่อหยางก็เลยวิ่งหนีแม่เล็กโจมาเจอหวี่ซันนั่งยิ้มอยู่บนม้าตัวโปรดมันก็รีบพลิกลิ้นว่ารักลูกให้นางช่วยหน่อยแต่หวี่ซันสนที่ไหนเล่าจวงซื่อหยางตะกายหนีไปถึงโถงบรรพชนแม่เล็กโจตามมาบอกว่าไม่ต้องห่วงเห็นแก่ไมตรีที่ผ่านมานางจะยอมให้จวงซื่อหยางเหลือศพครบถ้วนร้องไห้ว่าพวกนางแม่ลูกทำเพื่อมันขนาดนี้ดูสิมันทำอะไรบ้างจวงซื่อหยางหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปในห้องลับแต่กลับไปเจอแม่นางเอกรออยู่กับสาวใช้คนสนิทและหมัวรวมทั้งลุงหวี่เหวินด้วยคือจวงซื่อหยางหลอนไปหมดแล้วในที่สุดแม่เล็กโจก็เดินออกมาจากทางลับด้วยสายตาว่างเปล่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกแต่เลือดท่วมไปทั้งตัวปิดฉากชีวิตจวงซื่อหยางไปแบบนี้แหละแม่เล็กโจใส่ชุดแดงไว้ทุกข์ให้สามีและจัดงานศพด้วยรอยยิ้มก่อนจะหันไปปิดประตูบ้านที่จวนสกุลฟู่หมอหลวงฐานบอกว่าพระเอกดีขึ้นมากแล้วแต่ยาพิษยังขจัดออกไม่หมดพระเอกก็ไม่ติดใจเลยบอกว่าทุกวันนี้คือกำไรพระเอกโอบบ่านางเอกไว้บอกเรายังได้อยู่ด้วยกันนะนางเอกก็ซบที่ไหล่พระเอกเบาๆแทนคำตอบอารองโคตั้งใจทำบะหมี่แต่พอนางเอกมาถึงครัวอารองก็รีบบอกว่านางจะไปจากที่นี่เร็วๆนี้นางผิดเองนางจะเป็นฝ่ายจากไปแต่นางเอกจับมือว่าอารองลำบากดูแลทุกคนมานมนานแล้วจะไปทำไมนางเข้าใจพระเอกกับแม่เองก็เข้าใจเช่นกันอารองโคน้ำตาร่วงด่าตัวเองว่านางเป็นคนเลวจนนางเอกรีบรั้งไว้บอกว่านางเอกเป็นคนนอกอารองโคแค่กลัวนางจะมาแย่งที่พึ่งไปก็เท่านั้นแต่ว่าที่นี่คือบ้านคือครอบครัวของอารองตลอดไปจนอารองแทบจะลุกไปคุกเข่านางเอกกอดอารองเพื่อคืนดีกันจนแม่พระเอกที่ยืนดูอยู่ปลื้มปริ่มมากพระเอกกับนางเอกมายืนดูอาจือเล่นกับซูหงอยากเป็นสตรีสูงศักดิ์พระเอกบอกว่าเราแค่คอยปกป้องอาจือให้ดีก็พอแล้วซูหงเอาเทียบจากงานศพจวงซื่อหยางจากสกุลจวงมายื่นให้นางเอกดูพอเปิดอ่านในนั้นเขียนว่าจวงซื่อหยางจบชีวิตตัวเองเพราะรู้สึกผิดนางเอกอ่านจบก็เผาทิ้งเลยบอกแหมคนอย่างจวงซื่อหยางเนี่ยรักตัวกลัวตายที่สุดแล้วก็บอกซูหงว่านางจะไม่ไปงานนั้นเพราะนางมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำพระเอกเดินเข้ามาคลุมเสื้อให้จับมือบอกจะไปกับนางเอกเองคือวันนี้นางเอกมาเพื่อแกะสลักป้ายชื่อที่หน้าป้ายหลุมศพให้แม่กับลุงหวี่เหวินด้วยมือมีพระเอกสีซออยู่ข้างๆพระเอกวางดอกไม้สาบานกับป้ายหลุมศพแม่ว่าต่อไปจะเชื่อฟังแต่นางเอกเท่านั้นและเราจะเป็นบ้านที่อบอุ่นให้กันและกันแล้วก็จับมือแล้วก็โอบนางเอกต่อหน้าแม่ตอนนางเอกกลับมาที่บ้านก็หิมะตกนางเอกเห็นภาพตัวนางที่เป็นขอทานเข้าเมืองมาถามตัวเองในวันนี้ว่าหาบ้านเจอหรือยังนางเอกในวันนี้ยิ้มพยักหน้าให้บอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นก็คือบ้านแล้วก็น้ำตาไหลอย่างสุขใจพระเอกก็ตามมาโอบอีกแล้วจ้าส่วนไฉจิ้งเองก็ดูหิมะตกอยู่บนเรือด้วยสีหน้าแสนสงบธัญญาเลิกดื่มเลิกกินยาบำรุงทุกขนาดแล้วบอกบ่าวว่านางขจัดโรคทางใจออกไปได้ตามที่นางเอกเคยบอกจริงๆส่วนวีซันกับแม่เล็กโจก็จุดธูปสงบวิญญาณที่หน้าป้ายจวงซื่อหยางก่อนจูงมือกันยิ้มออกไปจากโถงบรรพชนแล้วก็ล็อกประตูประมาณว่าคงจะไม่เหยียบเข้าไปอีกแล้วล่ะ
ตกค่ำนางเอกมองดูปิ่นห่านดำแล้วเอาเก็บใส่ในกล่องก่อนจะออกมายืนดูหิมะตกพร้อมกับพระเอกมีอาจือวิ่งเล่นดอกไม้ไฟนางเอกเห็นภาพว่าแม่กับสองคนสนิทและลุงหวีเหวินก็มาร่วมเล่นด้วยกันอย่างมีความสุขมีแม่เล็กโจกับสองพี่น้องด้วยนะนางเอกหันไปบอกพระเอกว่านางมีเรื่องหลอกลวงพระเอกเรื่องนึงแต่พระเอกไม่สนแล้วบอกว่าพวกเรามีแต่อนาคตที่งดงามรออยู่ข้างหน้าก่อนจะก้มลงมาจูบนางเอกค่ะในที่สุดทุกคนโอ้ยจูบนี้ที่พวกเรารอคอยเนาะแล้วภาพที่ทุกคนเล่นไฟเย็นด้วยกันมันก็สดใสมีความสุขสุดๆตัวละครเนี่ยนะคืนกลับมาครบเลยยกเป็นจวงซื่ออย่างเนาะตอนจบมีการแบ่งฝั่งการยืนแล้วให้พระเอกไปยืนข้างคนตายไปหมดแล้วคืออะไรก่อนคะแหมต้องให้พวกเราคิดมากอีกนะแต่ว่าฉันว่าพระเอกไม่ไปยืนข้างนั้นเพราะไม่มีชุดสีแดงเลยเนาะนอกจากชุดคุณนางไงพอเข้าใจได้อยู่พระเอกไม่ตายหรอกจ้าฟันธงเพราะหมอหลวงฐานขนาดขาพิการของแม่ยังรักษาได้เลยจ้าสรุปว่าเรื่องนี้นะจบดีหลังจากที่แทงกันมาทั้งเรื่องค่ะที่แทงกันก็คือพระเอกนางเอกแหละนะขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะขึ้นหิ้งจบดีเป็นเรื่องสืบสวนที่ตามติดไม่หยุดไปอีกเรื่องนึงไว้รอนะคะว่าเรื่องหน้าจะมีเรื่องไหนมาเล่าให้ฟังอีกคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะทุกคนกุ๊กไก่อยากจะขอแนะนำแปรงคาบุกิที่เอาไว้เกลี่ยรองพื้นของ Eve and Boy คือได้มาแล้วมันใช้ดีมากเวอร์โยนไอฟองน้ำที่ใช้รองพื้นอันเก่าทิ้งไปเลยทุกคนซื้อหาก็ง่ายกดตามลิงก์ช้อปปี้ไปได้เลยจ้ะมันน้ำหนักเบาพกพาง่ายขนก็นุ่มมากเวอร์เกลี่ยแล้วแบบว่ารูขุมขนเนียนกิ้งไปลองกันเลยทุกคนเชิญตามด่วน